พัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่66197074775ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่661-9-70747-5ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี79800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางใกล้ทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกเช่นเคยก็เป็นประจำนะโยมนะทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้30 นาทีโดยประมาณวันนี้ก็เช่นเดียวกันก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาต่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนที่ได้มอบปันเวลาแก่อาตมาได้นำธรรมะออกมาเผยแพร่อนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนทุกสารทิศล้วนได้เป็นมิตรในทางธรรมที่ให้กำลังใจติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอดขอบใจนักขอบใจหลายๆต่อไปเรามาปูชาพระรัตนตรัยนะแล้วก็สวดมนต์เพื่อเป็นมงคลต่อชีวิตเอาละตั้งอกตั้งใจนึกอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
กราบพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตังอะวะมังคลัญจาโยจะมะนาปุสะกุณัสสะสัตโตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอกิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติยันตุนิมิตังอะวะมังคลัญจาโยจะมานาโพสะกุณัสสะสัทโธปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติยันตุนิมิต
ตังอะวะมังคลัญญาโยจามะนาปุสกุณัสสะสัทโธปะปักขะโหตุสุปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุพระองค์สังอาสมะปินิมิตาสาบุทันตังกริเมอะลังอุทิตะโคลาสาสีนะมาลังทานาติตัมมาปิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิมาราติเลกัมมาปิโยจิตัสสะปะรัตรัตเตรัตตังโอลัมปันนารวะกัมมักขมาตัทะยักขังคันติสุตันตวิธินาจิตวะมุนินโตตันเตชะสาภวะตุเตชะยะมังคลานินาราคิริงคัจฉวะลังอัตติมัตตะโพธังทวักกิจักกัมมะสันนิวสุทารุนันตังเมตตาภูเสกาปิตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชะยะมังคลานิอุกิตะขะขะมาติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิติปิสังกัตตมโนชิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิกัตตัวนากัตถมุตลังอิวะคัพพินิยาจินจายาตุทวะจันนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมะวิตินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิสัจจังปิอายะมัตติสัจจกวัฏเกตุงวัฏปิโลปิตัมมะนังอติอันตะปูตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวะมุนินโตตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานินันโตปันนันทปุชคังวิปุตังมาอิติงปุเตนะเทละปุชเคนะธรรมะปยันโตอิตุปฏิสวิธินาจิตวะมุนินโตตันเตชะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิทุกขะอติติปุชเคนะสุตัตตะอัตตังพระมังวิสุทธิจุติมิติภกาปิทานังญาณคเทนะวิตินาจิตวะมุนินโตตันเตสะสะภวะตุเตชะยะมังคลานิเอตปิพุทธชยะมังคลาอัฏฐคถาโยวัจจโนตินะติเนสรเตมัตตันติอิตาวานะเนกวิวิตานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอติขมยนะโรสปัญโยมหากัลลุนิโกนาโตอิตาญาสัพพปานินังปุเรตวะปะละมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโอตุเตชะยะมังคลัง
ชัยยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันติวัตตโนเอวังตวังวิชัยโยโหอิชัยยัสสุชัยยะมังคะเลอาปัลลาจิตะปังลังเกสีเสปัตถวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคัลังสุปปะตังสุโอติตังสุขันโนสุมุตโอโตจะสุญิตังพระมัจจาลิสุปัฏฐกินังกัญญคัมมังวัจจคัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนคัมมังปณิติเตปัฏฐกินาปัฏฐกินานิกัตตวานัลละพันตติปัฏฐกิเนภวัตุสัพพะมังคันลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพะมังคันลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพะมังคันลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์โดยจิตอันตั้งมั่นอาตมาภาพขอบรรจุบรรจัยเพื่อแก่ทหารทุกคนที่รักษาแผ่นดินไทยตามชายแดนจงมีชัยชนะจงเกลี้ยกล่อมจากภัยอันตรายต่างๆนานาอย่ามาไกลอย่ามาขายปลอดภัยและมีความสุขรักษาอธิปไตยของประเทศไว้ขอจำเริญพรแก่ญาติแก่โยมท่านผู้ฟังบ่ว่าหญิงบ่ว่าชายและตนข้าพเจ้าขอมีสุขภาพกายใจอันแข็งแรงแม่นบ้าตะลงโลกาเบียธิโรคภัยไข้เจ็บชนิดไหนชนิดใดจะเบาจะหนักก็ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญญาบารมีต่างๆจงกำจัดโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นวินาศสันตุอันตรธานหายไปตั้งแต่บัดนี้และที่จะเกิดมาไปหน้าเป็นมาไปหน้าจะได้มากำมากายพออยู่ปราศจากซึ่งเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะมาลับเมื่อตื่นมายืนมาเตียวเลี้ยวซ้ายและขวาอย่าได้มาถูกต้องกัญญาแห่งตนตัวข้าพเจ้าและญาติโยมทุกท่านทุกคนนับแต่นี้ไปขอมีความสุขกายสบายใจประกอบด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามแม้นว่าเดินทางไปเหนือใต้ตกออกไกลและไกลขอเดินทางด้วยความปลอดภัยไปก็มีโชคมีใจกลับมามีใจมีโชคมีสติปัญญาบัดตั้งตัวตั้งตนอยู่ในความประมาทจำเริญบริกิจการงานและจำเริญด้วยหน้าที่ยิ่งขึ้นไปอายุวันโนสุขังพลังกรมอุตุได้ประกาศบอกตักเตือนมาแต่ละเนื้อลูกใหม่บล่มบึ้มเลยน้ำหลากน้ำท่วมหลายที่ละหลายจังหวัด
ตั้งเฮาก็นักที่เคยท่วมก็ร่วมละเพิ่นว่าจะนักนะเป็นบางที่เราจะปานกลางเป็นบางแห่งจะเบาบางเป็นที่เป็นแห่งแต่อย่างใดก็ตามเตรียมพร้อมต่อสถานการณ์อย่างนั้นถ้าเอาบ่เตรียมพร้อมสมาเถอะเพิ่นว่าก็ขี้ล้นหาคอนมันจังบัดตันอะไรอย่างนับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้24 ชั่วโมงโอ้อาตมาและโยมทุกคนก็โชคดีผ่านอุปสรรคผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่าง24 ชั่วโมงญาติโยมขอพวกเราอยู่ต่อไปมืนนานๆกับอาตมาภาพจะได้เผยแผ่พระธรรมจะได้ช่วยกันจนลงไปซึ่งพุทธศาสนาต่อไปแต่วันนี้ญาติโยมกินของงายเจ้าแล้วทางวัดได้ทำพิธีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะมาได้นิมนต์พระสงฆ์สวดพุทธมนต์10 รูปสดับประกรณ์นิมนต์พระสงฆ์4 รูปสวดธรรมกถาและสดับประกรณ์เทศน์1 รูปก็สดับประกรณ์ก็คือถ้าเป็นธรรมดาก็ว่าบังสกุลนี่ต้องใช้คำว่าสดับประกรณ์ก็คือบังสกุลนั่นเองมีการถวายวัตถุไทยธรรมคือแก่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์แต่วันนี้ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าพระสังฆาธิการไปร่วมมากพอสมควรภายนอกมีท่านนายอำเภอหางดงเป็นประธานปลัดโดยงานราชการทั้งโรงพยาบาลทั้งเทศบาลทั้งอบต.ถึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนองค์กรต่างๆพร้อมกันที่มณฑลวัดหนองจองนอกนั้นอดีตสส.สุรพลเกตชัยกรก็มาร่วมญาติโยมมีทุกหน่วยงานมีถึงตำรวจทหารแต่วันนี้คนมากพอประมาณบ่แออัดแต่ก็นั่งได้เต็มหมดก็มีญาติโยมนำเข้าป่าอาหารไปเลี้ยงหลังจากที่เสร็จพิธีเรียบร้อยก็มีทั้งเทศบาลกันแก้วเทศบาลหนองตองนำอาหารและญาติโยมนำอาหารไปวัดบ้านควรก็นำเย็นตาโฟไปแต่ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนอกจากนั้นก็ได้เหมาอาหารเลี้ยงพระเลี้ยงเน้นญาติโยมเมื่อเสร็จพิธีบนวิหารก็เลี้ยงเข้าปาอาหารแก่ญาติแก่โยมทุกคนตลอดจนพระสงฆ์องค์เด่นจุตนจุองค์หันแล้วเป็นที่สุขใจมีความสุขกันทั้งหลายงานอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะให้มันเต็ม100%มีในสังคมนี้มันจะต้องมีจุดบอดจุดอ่อนบางครั้งเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถึงเกิดจากสถานที่เกิดจากตัวบุคคลทั้งงานแล้วมันก็จะมีคนเ
โจทนากันว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นฉะนั้นอาตมาภาพผ่านสิ่งเหล่านี้มามากแต่มาก็อุเบกขา ไม่ต้องไปใส่อารมณ์กับสิ่งเหล่านั้นปล่อยวางปล่อยวางเพราะธรรมชาติของสังคมมันเป็นเช่นนั้นแต่ทุกอย่างก็ดีและเรียบร้อยนะดีเรียบร้อยฉะนั้นญาติโยมงานการใดถ้าใจไม่รับก็เสียสละมันก็ทำไม่ได้แต่ว่านั้นหลังจากฉันเพลแล้วก็เปิดสอบธรรมสนามหลวงมีท่านเจ้าคุณวัดสังกัจจายกรุงเทพรองแม่กองธรรมสนามหลวงกับพระมาจากวัดธาตุทองมีพระติดตามมาเยี่ยมสนามสอบมาเปิดมหโอวาทก็นับว่าเป็นโชคดีของสนามสอบเพราะคณะกรรมการบอกว่าจังหวัดบอกว่าที่ในส่วนกลางมานะโยมมาเพื่อให้เป็นกำลังใจมาเพื่อให้ข้อคิดไม่ได้มาจับผิดจับถูกมาดูกำลังอกกำลังใจแก่พระสงฆ์องค์เด่นที่สอบแต่วันนี้สอบนักธรรมโทธรรมเอกจำนวน79รูปแต่ขาดไป2รูปที่ขาดนั้นเพราะลาสิกขาบทเพราะลงสมัครสอบแล้วแต่ว่าดันไปลาสิกขาบทสิกออกไปเป็นปีน้อยไปเลยเหลือ77นักธรรมโทนักธรรมเอกสอบเมื่อวานนี้เลิกสอบประมาณ16 นาฬิกาหรือ4 โมงแต่ว่านี่ปลอดภัยฝนไม่ตกแดดออกอยู่ตลอดเวลาญาติโยมจนว่าหมดเวลาสอบธรรมาตว่าก็อยู่วัดเข้ามาก็ไปไหนพักผ่อนจนตราบจนถึงเวลาปัจจุบันประเดี๋ยวนี้เราจะหันได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นโยมการทำงานอย่างใดก็ตามงานของหน่วยงานของราชการในหน่วยงานใดก็ตามบอกว่างานของพระบอกว่างานของโยมถ้าเราทุกคนมีความตั้งใจทำมีความฮักที่จะกระทำงานนั้นมันจะไม่มีปัญหาถ้ามันมีก็ดังที่กล่าวไว้บ่อยครั้งว่าปัญหานั้นมีไว้ให้แก้แต่ถ้าเราทำเราก็ต้องทำดีที่สุดพลาดน้อยที่สุดฉะนั้นการงานนี้มีอีกอย่างจะทำคนเดียวไม่ได้ต้องพึ่งพระอาศัยซึ่งสังกันและกันคนเป็นหัวหน้าต้องฟังคนอื่นอย่าเอาทิฏฐิอย่าเอามานะอย่าเอาตัวเป็นใหญ่อย่าเอาความคิดของตัวเป็นใหญ่บางท่านบางคนบางตนคนนั้นเพิ่นบอกว่าเนี่ยอย่างอีดีก้าหลวงพ่อเนี่ยอีดีก้าครับจะเอาอย่างเงี้ยจะเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างใจมันคิดฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องฟังต้องดูความคิดของคนอื่นแล้วต้องเอามาเปรียบเทียบกับความคิดของตัวเอง
ท่านทั้งหลายเมื่อเปรียบเทียบแล้วคิดแล้วต้องละทิฏฐิมานะคนละทิฏฐิมานะจะคิดว่าของเขาดีกว่าเราคิดเขาก็แก้ไขทำคือต้องใช้สติปัญญาอยู่ตลอดเวลาถ้าคิดแล้วมันก็พอกันก็บอกเอาเหมือนเดิม ถ้าหากว่าเขาแย่เอาก็ว่าขอบใจนะเอาเหมือนเดิมแต่ขอบใจที่มาบอกฉะนั้นงานทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยความราบรื่นแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปคล้องอย่างมีมันเราเดินทางถนนลาดยางเทคอนกรีตจัดดีวิ่งไปจะไกลยังไปเจอโม่งอยู่ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฝากกับญาติกับโยมเวลาทำการทำงานอยู่กับส่วนรวมอยู่กับคนหมู่มากต้องทำใจนะต้องทำใจและต้องเห็นใจเขาแล้วเขาจะเห็นใจเราอันนี้เป็นคำปากของพระเจ้าวัดหนองตองเอาละญาติโยมท่านผู้ฟังพอสมควรแก่เวลาอายุวันโนสุขังพลังสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้แบ่งปันชวนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมไม่กลับมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นภัยเป็นอันตรายผมเกษตรเพชรสำเร็จวิทยากรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านผู้ฟังซึ่งมีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณานำเสนอแนวทางสิ่งดีๆช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งวันนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าหากันที่จะมาช่วยกันคิดพิจารณาสิ่งดีๆงามๆโลกนี้ก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่น่าชมเชยไม่ต้องมาตึงเครียดกับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคที่พระองค์ก่อนจะตรัสรู้ก็แสวงหาโมฆะธรรมเป็นสิทธัตถะราชกุมารเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่กรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะและพระมารดารวมไปถึงพระญาติวงศ์ทั้งหลายก็มุ่งหวังจะให้พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองบ้านครองเมืองเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแต่ในบุญญาบารมีของพระองค์ได้ปรารถนาโพธิญาณที่จะขนสัตว์หรือสัตว์ออกจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายไปในวัฏสงสารน้อยใหญ่มายาวนาน20ประสงค์ไขแสนมหากัปทั้งที่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็คือพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รอการเวลาสร้างบารมี30ทัศจนเต็มเปี่ยมสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างบารมีในส่วนของปัญญาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ยังมีส่วนที่สองก็คือศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธา40ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตและสุดท้ายก็คือวิริยาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณสร้างบารมี80ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตบุคคลที่สร้างพุทธบารมีเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังจะต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดหมุนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นจะเป็นใน31ภพ31ภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานในอบายภูมิทั้ง4มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา6ชั้นชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิตวสวดีสวรรค์6ชั้นแล้วก็รูปภพ16ชั้นอรูปภพอีก4ชั้นก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดแล้วก็ตายคือบางภพบางภูมินั้นที่เกิดโดยโอปปาติกะไม่มีแก่
ไม่มีเจ็บนะครับมีแต่ตายเกิดตายอย่างเช่นสวรรค์เนี่ยเกิดก็เป็นทิพย์ตายก็เป็นทิพย์ฌานที่เป็นรูปพรหมก็หมดฌานเสื่อมก็ตายจุติคือตายปฏิสนธิคือเกิดตามศัพท์ภาษาของชาวอินเดียคือภาษามคธแต่มนุษย์เราชายหญิงบนโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายให้เห็นอยู่ในเวลานี้เราเห็นคนเกิดก็คือเด็กหญิงเด็กชายที่มารดาตั้งครรภ์แล้วก็สูตินรีแพทย์ทำคลอดก็เกิดส่วนคนแก่ก็เห็นผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวที่มีอยู่ปรากฏที่มีอายุวัยมากขึ้นจะเป็นหญิงเป็นชายก็แก่คนเจ็บก็เจ็บป่วยกันมาในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นโรคตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงปลายเท้าภายในร่างกายเราไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้การเยียวยาในยุคอดีตก็เป็นหมอแพทย์แผนโบราณต้นตำรับในอินเดียก็คือหมอชีวกโกมารพัฒน์เป็นแพทย์ประจำสำนักแพทย์สำนักพระพุทธเจ้าดูแลรักษาเยียวยามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเราอริยสงสาวกในยุคอดีต 2,500 กว่าปีก็มีหมอชีวกโกมารพัฒน์ถือว่าจบสูตรแพทย์แผนโบราณหมอชีวกโกมารพัฒน์จึงเป็นต้นแบบของหมอทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันที่เยียวยารักษาคนเจ็บป่วยไข้ไม่สบายไม้ในป่าทุกชนิดเป็นยาทั้งหมดที่จบหลักสูตรแพทย์แผนโบราณของหมอชีวกโกมารพัฒน์ส่วนคนตายนั้นก็ตายให้เราเห็นตายช้าตายเร็วเรียกว่ามรณะความตายมาถึงมาเยือนกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นคนฐานะปานกลางยากจนยาจกวันนี้พกขอทานก็ตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าก็เป็นสิ่งที่เป็นวงจรชีวิตที่เหมือนการเดินทางของคนนั้นไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนคำว่าวงจรชีวิตก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏฏะตัวนี้ก็คือเวียนวนเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวเกิดเป็นคนเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์อบายเปรตอสุรกายเกิดเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นพรหมก็แล้วแต่หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าสังสารวัฏที่เป็นวงจรชีวิตก็เหมือนคนเรานั้นเกิดมาก็เป็นคนรวยก็ได้รวยแล้วก็จนได้คนจนก็รวยได้ดังนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรียกว่าวงจรชีวิตก็เหมือนคนเราที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์นั้นก็เดินทางไปสู่คำว่าอัสดงก็คือตกไปแต่ความจริงนั้นก็ตกไปซีกโลกหนึ่งแล้วก็เป็นแสงสว่างอีกมุมหนึ่งของโลกก็เรียกว่าเป็นวงจรของพระอาทิตย์เป็นกลางวัน12ชั่วโมงเป็นกลางคืน12ชั่วโมงพระอาทิตย์ไม่ได้ดับแต่ว่าอยู่คนละมุมโลกก็เป็นกลางคืนเป็นอยู่คนละมุมโลกเป็นกลางวันอย่างนี้ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์ที่เราคิดว่าตกดินแต่ความจริงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ตกดินก็ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์มีวินาทีที่หายไปจากสายตาเรานั่นเองที่เราเรียกว่ากลางคืนไปอีกมุมหนึ่งฝากหนึ่งของมุมโลกก็กลายเป็นกลางวันอีกมุมหนึ่งมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนมุมที่มีเจอแสงสว่างก็เป็นกลางวันมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมิติหนึ่งของการเวียนว่ายตายเกิดชีวิตเราก็เช่นนี้แหละธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแยกกันไปตามธรรมชาติเราจะร้องเสียอกเสียใจเมื่อความตายมาถึงก็ดินน้ำลมไฟแตกแยกไม่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์ตายลงก็ดินไปทางน้ำไปทางลมไปทางไฟไปทางก็เรียกว่าเป็นมิติของคนตายคนเราที่กำลังหัวเราะดีใจ
ในการต้อนรับชีวิตใหม่ก็คือเด็กที่เกิดขึ้นว่าเราดีใจเราได้ลูกชายลูกสาวที่เกิดก็เหมือนคนเรานี่กำลังเกิดขึ้นเทียบกับเปรียบกับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นก็จะมีแสงอุทัยแสงเงินแสงทองขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความจริงที่เป็นระบบของสุริยะจักรวาลและระบบของชีวิตก็คือเด็กที่เกิดใหม่หญิงชายที่เกิดใหม่พ่อแม่ก็ประคบประหงมสูตินรีแพทย์พยาบาลก็ดูแลเยียวยาเมื่อคลอดจากครรภ์ของแม่จากท้องของแม่จะโรงพยาบาลหรือทำคลอดที่สถานที่ใดก็แล้วแต่ดังนั้นชีวิตใหม่ของเด็กที่เกิดขึ้นก็เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาทางด้านตะวันออกก็เป็นแสงเงินแสงทองที่เป็นแสงอาทิตย์ที่สว่างไสวเหมือนชีวิตของเด็กๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาโดยเฉพาะคลอดจากท้องของแม่ก็เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ดังนั้นชีวิตความเป็นใหญ่ที่เกิดขึ้นความเป็นอิสระที่เกิดขึ้นเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็คือที่สุดจุดหมายปลายทางที่จะไปสู่จุดจบก็คือการไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่เมื่อไม่แก่ก็ไม่เจ็บเมื่อไม่เจ็บไม่ตายก็ไม่ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่แหละที่ทางที่จะไปสู่พระนิพพานโลกุตระหลุดพ้นไปเป็นคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บังเกิดขึ้นในโลกทุกๆพระองค์ที่ล่วงมาแล้วกำลังเกิดขึ้นและจะตรัสรู้ในการภายภาคหน้าก็คงสอนเรื่องของวิมุตติความหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายแท้จริงแล้วอิสรภาพที่สำคัญก็คือการพ้นจากบ่วงแห่งมารก็คือกิเลสตัณหาที่พาให้เราเกิดเราตายไม่ว่าจะอวิชชาความไม่รู้แล้วก็ตัณหาความทยานอยากเหล่านี้นะทำให้เป็นบ่วงให้เราไม่มีอิสระอะไรก็เป็นบ่วงคล้องคอเป็นบ่วงคล้องชีวิตของเราต้องเกิดแก่เจ็บตายมีเป็นสามีเป็นมีภรรยามีลูกมีหลานมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองก็มนุษย์เราเมื่อเกิดมาสู่โลกนี้ก็นึกว่าเป็นที่อยู่ของเราเป็นเจ้าของความจริงก็ไม่ใช่มาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวอายุขัยเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นก็เมื่อเกิดมาบนโลกใบนี้ก็อาจจะมีการแข่งแย่งแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แย่งกันทำมาหากินยึดครองยึดมั่นครอบครองที่ดินทรัพย์สมบัติเคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ว่าเป็นของตนความจริงตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ทั้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ตกทอดไปยังลูกหลานญาติมิตรและผู้ที่เป็นทายาทโดยธรรมที่รับมรดกก็เรียกว่ามนุษย์เราก็ยึดติดกันกับโลกทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็เอาไปไม่ได้นอกจากความดีคือบุญกุศลคุณงามความดีที่เป็นศีลสมาธิปัญญาที่จะติดตัวตามตนเป็นนิสัยที่ดีต่อไปในภพหน้าชาติหน้าถ้ายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกุตระที่เรียกว่าพระนิพพานดับทุกข์พ้นทุกข์วันนี้เกิดมาเราจะบอกว่าสมหวังนั้นก็ไม่เคยนะครับไม่เคยสมหวังในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้สิ่งนี้ก็ไม่สมหวังผิดหวังอีกสิ่งหนึ่งได้สิ่งหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเรียกว่าไม่สมหวังเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่พึงปรารถนาสิ่งที่เรามีอยู่ก็ไม่สมหวังถูกโกงถูกธรรมชาติดินน้ำลมไฟพายุทำลายก็มีจากเหตุเพศภัยต่างๆความสมหวังกับผิดหวังนั้นจึงเป็นของคู่กันเมื่อมีอยู่ก็เราก็กำไว้แน่นเมื่อหลุดจากมือเราไปก็ถือว่าปล่อยไปตามวิถีแห่งชีวิตดังนั้นเมื่อได้กำไรก็ดีใจขาดทุนก็เสียใจอย่างนี้เป็นต้นสำหรับนักธุรกิจนักการเมืองก็เรียกว่าไขว่คว้ากันจะทะเยอทะยานเป็นใหญ่เป็นโตอย่างไรซึ่งวงการนักการเมืองจึงพูดที่ขาดสัจธรรมว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรสำหรับเป็นนักการเมืองก็เพราะว่าความกระร่อนป้อนปิ้น
เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นเรียกว่าอะไรที่ได้ก็ไขว่คว้ามาทั้งจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือศีลธรรมหรือตามทำนองครองธรรมหรือไม่ดังนั้นก็เลยมองนักการเมืองเป็นคนที่ไม่สะอาดคนที่สกปรกแม้จะพูดถึงประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยของประชาชนคนยังมีกิเลสอยู่จะทำให้เราสงบสุขก็ไม่ได้จะหาความร่มเย็นก็ไม่ได้แผ่นดินร้อนทั้งแผ่นดินเพราะความทุกข์ยากลำบากของประชาชนในการทำมาหากินค่าครองชีพยิ่งในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็มีเรื่องของโรคโควิด -19 ระบาดทั่วโลกก็ทำให้เราสะเทือนใจเรื่องของการกินอยู่หลับนอนสะท้อนดวงใจไม่พอกินไม่พอใช้คนที่เหลือกินเหลือใช้เป็นเศรษฐีก็ยากจนได้เพราะว่าประชาชนไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะไปอุดหนุนนายทุนก็รู้สำนึกเสียบ้างว่านายทุนนะถ้าไม่มีคนรากหญ้าที่เป็นประชาชนคนยากจนไปอุดหนุนจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งสินค้าที่เป็นของกินของใช้ท่านก็อยู่ไม่ได้วันที่ท่านร่ำรวยท่านอาจจะลืมตัวลืมตนไม่ได้ลงไปเหลียวแลคนยากจนที่เคยค้ำชูค้ำจุนท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใดอย่างในอินเดียวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสมมุติกันเป็นว่าเป็นวรรณะสูงวรรณะต่ำความจริงแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันพระสงฆ์นิกรที่ยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่างประเทศที่เคยมีในยุคอินเดีย 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันหรือในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามก็ยกย่องกันเป็นสถาบันพระราชามหากษัตริย์เป็นที่เชิดชูสิ่งที่ถูกยกย่องเชิดชูนั้นก็เป็นความจริงที่เขายอมรับก็เป็นระดับของประชาชนนั่นแหละยกย่องขึ้นถ้าเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือแต่ถ้ามีความประพฤติไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมสำหรับพระราชามหากษัตริย์ประชาชนก็ขาดใจที่จะยกย่องขาดใจที่จะนับถือขาดใจที่จะเทิดทูนวันนี้เราอย่าลืมว่าเราอยู่ได้เพราะใครเราสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรเนี่ยมีส่วนบางครั้งเราอย่าลืมว่าบุญคุณของชาวนาก็คือการทำนามีการทำเกษตรกรรมได้ข้าวมาเป็นการทำหุงหากินทำมาหากินปลูกผักสวนครัวทำเกษตรกรรมพาณิชยกรรมการค้าขายก็เช่นเดียวกันวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะเป็นรายใหญ่รายย่อยลืมนึกถึงคนที่จะอุดหนุนก็คือผู้ที่เป็นมาอุดหนุนก็คือมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าการค้าขายก็สะดุดไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดมาหรือไม่มาวันนี้เราลืมข้าวแดงแกงร้อนของใครเหมือนพระคุณเจ้าพระเถระครูบาอาจารย์ที่โคจรไปรับอาหารบิณฑบาตที่เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นปฏิฆาหกเดินไปรับอาหารบิณฑบาตทุกวันหรือรับนิมนต์ไปในที่นิมนต์หรือเขามาทำบุญที่วัดวารามก็ตามวันนี้กาสาวพัฒธงชัยของพระอรหันต์ผ้ากาสาวพัฒเราก็ยกย่องเชิดชูพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมมีศีลมีธรรมมีผ้ากาสาวพัฒพันกายแล้วก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่อุปถัมภ์อุปการะในส่วนของการทำบุญใส่บาตรปัจจัยสี่ในเสนาสนะที่อยู่อาศัยจีวรรวมไปถึงเภสัชยารักษาโรคได้รับการอุปถัมภ์อุปการะจากทายกทายิกาก็อย่าลืมข้าวแดงแกงร้อนของศรัทธาประชาชนที่เป็นพี่น้องชาวพุทธหรือศาสนิกในต่างศาสนาก็อย่าลืมในผู้นำที่เป็นศาสนาของตนที่ตนยอมรับนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนิกในศาสนาใดๆแม้พี่น้องชาวพุทธเราก็มีการเทิดทูนในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกมีพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาที่เป็นนิสิตนักศึกษาก็อย่าลืมครูบาอาจารย์ที่สถาบันการศึกษาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการต่างๆวันนี้
ประชาชนก็ไม่ลืมบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคยลงมามองลงมาเหลียวแลประสบนิกรที่มีความเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากอย่างไรก็มาช่วยแก้ไขในช่องทางต่างๆจากทุกข์คลายทุกข์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยก็ช่วยเหลือกันไปดังนั้นที่พึ่งที่เราเห็นกันอยู่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อย่าไปมองข้ามนะครับสิ่งเล็กน้อยที่เราเคยพูดถึงกันอยู่พระราชาทรงพเยาว์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก็มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่จะสั่งเป็นสั่งตายสั่งมีโทษประหารได้มีสั่งอะไรต่างๆในสมัยที่พระมหาราชาพระมหากษัตริย์ในยุคอดีตที่ปกครองโดยอำนาจสิทธิ์ขาดจากพระราชาก็อย่าไปมองว่าพระราชาเป็นผู้ทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็สามารถเมื่อรวมตัวไฟเชื้อเล็กน้อยก็ก่อเหตุเป็นเพลิงไหม้ลุกไหม้ลุกรามทำให้อาคารสถานที่อยู่อาศัยหรือป่าไม้ต่างๆถูกไฟไหม้ก็เรียกว่าลุกลามไปเสียหายไปมากทีเดียวแม้ไฟเพียงหัวไม่ขีดที่ติดไฟเพียงหัวเดียวก็ทำลายสิ่งที่เกิดความเสียหายมากมายดังนั้นงูพิษก็เช่นเดียวกันตัวเล็กๆงูเขียวหางไหม้หรืองูตัวเล็กๆที่มีพิษกัดคนและสัตว์ก็ตายเช่นเดียวกันดังนั้นรวมไปถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่ทรงศีลทรงธรรมเราต้องแสดงความเคารพนับถือบูชาไปกล่าวร้ายว่าร้ายพระคุณเจ้าที่ทรงศีลทรงธรรมก็จะเป็นโทษกับทายกทายิกาคฤหัสถ์ชายหญิงเราเพราะมองข้ามเป็นตัวน้อยมองข้ามภิกษุหนุ่มยังอายุพรรษาไม่มากเราแสดงความเคารพในความเป็นผู้ทรงศีลของท่านดังนั้นจะเป็นพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยก็ตามวันนี้ก็เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมสิ่งเล็กๆน้อยๆทั้งหลายเหล่านี้ที่เรากล่าวถึงเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาพระราชาทรงพเยาว์ไฟเล็กน้อยงูพิษแล้วก็รวมไปถึงผู้ทรงศีลทรงธรรมเหล่านี้เราจะต้องแสดงความเคารพอย่ามองข้ามเราเห็นสามเณรตัวน้อยที่ถือศีลเป็นสามเณรเดินออกไปโคจรออกไปรับอาหารและบิณฑบาตตามถนนหนทางต่างๆเราอย่าไปล้อไปเรียนไปหยอกล้อกระเจ้าเย้าแย่เหมือนลูกเนนข่าวลูกข่าวหลานแต่ท่านมีศีลมีธรรมในยุคสมัยพุทธกาลสามเณร7 ขวบก็บรรลุพระอรหันต์หมดสิ้นจากอาสวะกิเลสได้ดังนั้นพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุหนุ่มก็เช่นเดียวกันรวมไปถึงพระเถระมัชฌิมะหรือเป็นพระมหาเถระก็ตามนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสเราก็แสดงความเคารพนับถือก็คงไม่ต้องไปพูดถึงผู้ที่อาศัยผ้าเหลืองหากินเป็นอรัชชีเป็นโจรผ้าเหลืองเราก็คงไม่พูดถึงไม่วิพากษ์วิจารณ์เพราะใครทำใครได้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเศร้าหมองในแวดวงศาสนาที่มีเรื่องมนทินเกิดขึ้นมาเป็นข่าวที่เป็นปัจจัยให้เราต้องเศร้าหมองขาดความเคารพขาดความนับถือก็อย่านำมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์พระที่ทุศีลสามเณรที่ทุศีลหรือคนที่ทำดีทำชั่วไปเรายกย่องคนดีก็คนที่ทำผิดในกฎหมายและศีลธรรมบ้านเมืองก็มีกบินบ้านกับบินเมืองมีศาลสถิตยุติธรรมมีสิ่งที่จะต้องลงโทษผู้กระทำความผิดเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เรามารับความจริงว่าเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนวันนี้เราเห็นภาพที่คนเจ็บป่วยติดเชื้อโควิดก็ดีหรือเจ็บป่วยไข้ไม่สบายอยู่ตามโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลของเอกชนสถานพยาบาลคลินิกหมอต่างๆไปรอเยียวยาหมอก็ตายพยาบาลก็ตายเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ตายเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองก็ตายญาติพี่น้องเราก็ล้มหายตายจากให้เราเห็นไม่มีใครอยู่คำฟ้าความจริงเหล่านี้ก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรายอมรับความจริงว่าเราเจ็บป่วยวันนี้
จะเล็กๆน้อยๆแต่เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทรักษาศีลปฏิบัติตามธรรมเราก็จะได้สิ่งที่สุขกายสุขใจอย่ามุ่งหวังว่าจะหอบหิ้วจะแบกหามจะกอดจะกำเหนี่ยวรั้งทรัพย์สมบัตินั้นไม่สามารถที่จะติดตัวตามตนเราไปได้เราเปลี่ยนแปลงจากทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในวันนี้ท่านก็จะสุขกายสุขใจทำชีวิตให้เบาอย่าได้แบกภาระจากการมีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติมีความรู้ปริญญาตรีโทเอกก็เดี๋ยวก็ตายก็เป็นใบกระดาษที่ถูกเผาไหม้ไปไม่มีอะไรทุกชีวิตนั้นเป็นอย่างนี้เมื่อเรายอมรับความจริงในการเกิดแก่เจ็บตายก็มีเรื่องราวที่เราเข้าใจความจริงแล้วเราก็จะได้เบาใจว่าเราเกิดมาก็เป็นทุกข์จริงเราแก่ก็เป็นทุกข์จริงๆเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์จริงๆตายไปก็ทุกข์จริงๆเพราะเรายังไม่พ้นจากวัฏสงสารเราก็ยังไม่ทราบว่าเราจะไปเกิดกี่ภพกี่ชาติจะไปเกิดในสุคติภูมิที่ดีหรือไปเกิดในทุกขติภูมิที่มีความทุกข์ทรมานที่เป็นอบายภูมิสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานเราเห็นสัตว์นรกเมืองคนก็คือแต่เดรัจฉานหมูหมากาไก่ที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่นี่ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์อบายหาความเจริญไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้แม้สัตว์เหล่านั้นจะรู้ภาษาจะแสดงออกเข้าใจแต่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานเจริญกรรมฐานคือฟังธรรมเราจะเห็นได้ว่าหมาแมวหรือสัตว์เดรัจฉานบางชนิดเข้าไปในบริเวณวัดเข้าไปในศาลาเข้าไปในวิหารไปฟังเทศน์ฟังธรรมเขาฟังธรรมด้วยจิตใจที่เป็นกุศลก็ได้คุณงามความดีเหมือนค้างคาว500ตัวฟังพระสาธยายสวดอภิธรรม7 คัมภีร์ในถ้ำตกมาตายก็ไปดังแดนสวรรค์ได้เพราะจิตใจที่อยู่ในคุณงามความดีเราอย่าไปมองข้ามคนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมดังนั้นวันนี้วิทยุกระจายเสียงทีวีและสื่อออนไลน์มีมากมายทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานได้ยินได้เห็นสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลก็จะได้สิ่งที่เป็นมิ่งมงคลที่ดีการเกิดแก่เจ็บตายเราไหนๆเราก็เกิดแก่เจ็บตายเราจะได้ทรัพย์ภายในแปลทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในที่เป็นศีลเป็นคุณงามความดีของเราอย่างไรวันนี้ผมเกษตรเพชรสมิทธวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆให้ท่านได้สร้างสมคุณงามความดีอย่ามัวเมาประมาทในการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติธรรมดาที่ทุกคนจะต้องเกิดแก่เจ็บตายทุกรูปทุกนามสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ธรรมะเป็นธรรมะพื้นเมืองแสดงโดยพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะอะติวันนันนะนาเพติอิทังกปิลวัตถุอุปาณิสัยะนิโคทาลาเมวิหาลันโตอโปคาวะลัตอาสังอาลัปนาภากเทสีสัทธาวะโหนายโกภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราตนมีตนเป็นนายนำหมู่สัตว์เข้าสู่อมตะมหาเนรปานเมื่อพระยังสถิตสำลานสลายยังเมืองกปิลวัตถุทลาสถานีเป็นนาติโคจรกรรมจะอ่านละอ่านเดินนามบินทบาทยัง
อาลิยะบทตั้งสี่เป็นไปในนิโคทารามแก้วอัตลามแล้วก็ปรากฏซึ่งกะลิยาอันตกลงมาแห่งฝนบกขลัมพัดเป็นเหตุแก่ญาติแก่ญาณพยาแล้วจริงปวัติเตสนามหาเวสสันตละชาดกอันนานี้อันนามีคาถาบัตตนว่าพุทธสติวันละวันนาเพอุปัฏติอนิทานเหตุอาการอันพระพุทธเจ้าจักอันใดเทศนาผู้มีปัญญาเปิงรู้ดังนี้อันเตอพระพุทธเจ้าแห่งเรากันว่าดำมากันว่าดำลัดตัดพยาสัพปัญญูเป็นครูแก่โลกแล้วพระพันแผ่วก็ไปเทศนายังธรรมจักกับปวัตตนสูตรในป่าอิสิปตนะมิขันธายวันอันมีในเมืองพลานาสีออกวัดสาแล้วก็เข้าไปสู่เมืองราชกนครยังอยู่เสียงฤดูหนาวเจ้ากาลุทายีก็ ขออาราธนาพระสัทธามีหมู่ขีนาสวัสชาติอัลละหันตามยิบมือนันตนแวดล้อมเป็นบริวารพระก็เข้าไปสู่เมืองกบิลละวัตถุเพื่อหามสังฆญาติกาพี่น้องด้วยเจ้ากาลุทายีเถระอันนั้นแหละในกาลนั้นเต้าพญาเจ้าสากัญญาราชก็ปากันลีลาสุมนุมกันว่าเราจักได้หารเจ้าสิทธาตอันเป็นลูกอันหลานญาติกาอันประเสริฐแห่งเราแล้วเขาก็พิจารณา หาที่อยู่อันกวนกู้อันที่สำลานแห่งพระพุทธเจ้าก็แขวดกฎหมายว่าสวนอุทยานแห่งพญาตนป้ออันชื่อว่านิโคทาสักงามกะควรถูกเนื้อเปิงใจว่าอันแล้วกันแล้วก็กวาดเพียวประดับประดามีมือถือกันถ้ามาลานดอกไม้จักไปต้อนรับพระพุทธเจ้าจริงใจเด็กน้อยเจ้าเมืองประดับประดาด้วยเครื่องตั้งมวลไปก่อนแล้วก็ใจกุมารละกุมารลีหนุ่มน้อยประดับประดาจื่นจ้อยดีงามไปต้อนรับพระพุทธเจ้า
อ่าถัดเด็กน้อยลูกเจ้าเมืองส่วนตนเต้าพญาตั้งหลายไปติไปเมื่อไปลูนปูจาด้วยขันทะมาลาดอกไม้แล้วนำพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิโคทลามอันนั้นแลพระพุทธเจ้ามีหมู่อรหันตาแวดล้อมเป็นบริวารก็นั่งเหนืออาสนะอันเต้าพญาหากปูไว้ในนิโคทารามที่นั่นแลเต้าพญาสักกัญญาลาชมีมานะกัดดังแข็งด้วยเจื้อจาดมหาสมันตะราชลงมาจากกันว่าเจ้าสิทธาตุนี้ยังหนุ่มน้อยยังหนุ่มน้อยท่านเป็นหลานน้อยแห่งเราจริงจากกันจริงจากกับบุตรตีบุตรตาลูกเจ้าว่าลูกเจ้าจุงไว้ว่าสู่เจ้าจุงไว้พระพุทธเจ้าเตอนาส่วนตูข้าจักนั่งอยู่ไปหลังว่าแล้วเขาก็บอกไว้พระพุทธเจ้านั่งอยู่กันสันนั่นแลพระพุทธเจ้าก็เล็งดูอัศใสใจแห่งเต้าพญาตั้งหลายจริงลำเปิงในใจว่าญาติพี่น้องบอกไว้กูกวนตัถาคตญาติตั้งหลายวัยควรจะแลว่านั้นแล้วความตูนแก้วก็เข้าสู่จะตุทัสสานาอันเป็นเหตุแห่งอภิญญาแล้วก็ออกจากยานสยองขึ้นสู่พื้นประตูอากาศเลี่ยลายภายลงยังผงอันติดแปดพระบาทตั้งกู้ตกลงสู่หัวเต้าพญาตั้งหลายแล้วก็อภัยสำนันแดงอัศริยะอันเป็นลำน้ำไฟเป็นกู้กันไปเหมือนปังเมื่อกระทำในเมืองสาวัตถีที่อากายต้นสีที่ไก่ต้นมะม่วงชื่อว่ากันดามะลุกขะวันนั้นแหละในกาละนั้นพระอาญาสลีสุทโธธนะตุนป้อเลงพอหันอัศจรรย์อันนั้นจริงกาว่าข้าแห่งเจ้ากูในเมื่อแม่นมอุ้มเจ้ากูไปป้อจักไหวปัทธะเจ้าฤาษีตนชื่อว่ากัปปิลละในวัน
เจ้ากูเกิดป้อก็อาหารพระบาทตังกูกับขึ้นขึ้นขี่อยู่เหนือหัวเจ้าละสีป้อก็ไว้พระบาทเจ้ากูตีนึ่งแล้วกะลิยาป้อไว้เจ้าแก้วเป็นปัธรรมะวันตาในวันปลูกข่าวป้อก็เอาเจ้าไปนอนอยู่เหนืออาสนะอันมีสีสวัสดิ์ดีใต้ล้มไม้ชมพูเสียงวันค่ำล้มไม้อันนั้นก็บ่พัดผ่านหนีไปป้อหันอัศจรรย์ใจเหลือขนาดป้อจริงไว้พระบาทเจ้ากูเป็นเป็นตติยะทวนตติยะวันตาทวนสามเมื่อพญาสลีสุโธทนะไว้ปัทภะแห่งพระพุทธเจ้าตนวิราชเต้าพญาสากยราชตั้งหลายก็บ่สมัทธาอยู่ได้จริงไว้พระพุทธเจ้าเสียงจุโตนพระทศพลยังยังญาติพี่น้องทองแถวเลือดอันเดียวมาจุมนุมกันในนิโคทารามบนน้อยเป็นยอดซอยจอมซอยญาติตั้งหลายส่วนว่าบริษัทมวลหมู่อันมาอยู่ที่อันนั้นก็ตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวกันเพื่อจักฟังธรรมวันนั้นแหละในกาลนั้นท่านในกาลนั้นหาฝนโซนเมฆทลาไหลหลังทางตกลงมาสะสูเป็นฝนบกคันลพัดอยู่ปุ่นอัศจรรย์น้ำฝนนั้นมีวันอันแดงเหมือนดังนำข้างมีเสียงอันร้องข้างแล้วก็ไหลหลังลงมาภายใต้แผ่นดินคนตั้งหลายฝูงอันใดบ่มีใจใครจุ่มใครล้ำดังอันไข่จุ่มไข่อันลำดังอันมาตาว่าต่อมาน้ำนึ่งก็บอดตังอยู่ในตนเหมือนดังต่อมน้ำบอดตังอยู่เหนือใบบัวนั่นแหละเหตุดังอันป้อเหตุดังอันฝนอันนั้นชื่อว่าบุคคลพัฒนาบริษัทตั้งหลายหันอัศจรรย์นั้นเกิดเป็น
อันนาเงิดนามากอันหนักอันนาภิกขุทั้งหลายก็บังเกิดอาจนะบังเกิดยังคำนาจาในธรรมสภาอังกะสาลาอันสาลาและอันนี้และอันนั้นนี้ดูลาอาวุโสหาฝนบุคลพัดตกลงมาในที่สุมนุมญาติอากาแห่งพระพุทธเจ้าก็ด้วยอนุภาวะบุญแห่งพระพุทธเจ้านั่นแหละควรเงิดอัศจรรย์ใจนักแลที่นั้นพระพุทธเจ้าได้ยินด้วยหูทิพย์ด้วยได้ยินคำจากเจ้าภิกขุทั้งหลายด้วยทิพสุตวิญญาณแห่งงานโตนมักปุงลงยังหาฝนแก้วคือธรรมเทศนาพระจริงลีลาลีลาออกจากพระคันธกุฎีภาคลงมาด้วยพุทธลีลาองค์อาจเหมือนในไกรสอนลาดออกจากคูหานั่งเหนือจะนั่งเหนือสะอันนางามองค์อาจแล้วจริงปาสัตมาภิกขุตั้งหลายในภิกขุภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายมาประชุมจุมนุมกันด้วยคาถาอันใดไปตันนั้นแล้วบัวละมวลพระตัทธากัตตะมาจวนต้านต่างหลายนั้นท่านต่างหลายนันจาเมื่อนั้นเจ้าภิกขุต่างหลายจริงขานว่าขานแด่พระพุทธเจ้าผู้อาคาตั้งหลายมาจุมนุมกันด้วยกันด้วยคำจาเรื่องอันนี้แล้วพระตุนแก้วสัมปันอยู่กล่าวว่าดูลาภิกขุตั้งหลายหาฝนบุคลปัตตกลงมาในที่สุดจุมนุมญาติกัตตาที่หนุ่มญาติกะตามกันละกิริยาอันนั้นมาจริงมาอุคลปัตติจุมนุมญาติกาพระตัทธากัตตะในอติในชาตินี้ชาติในชาตินี้ตีเตียวนี้บ่มีเลยแม้ในชาติก่อนตันก่อตัน
ในจิตในจติก่อนหาฝนบกขลับพัดก็ตกลงในญาติจุมนุมญาติกาพี่น้องพระตัดทางกันตะบังปางเมื่อเป็นพญาเวสสันตละวันนั้นแลพระพุทธเจ้ากล่าวเต้านั้นแล้วตูนแก้วก็โออากาศอลาตนาขอภิกขุตั้งหลายจริงโยอัญชุลีไว้ว่าปันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าหาฝนบกขลับพัดตกลงมาในญาติชุมนุมญาติอากาแห่งเจ้ากูบ่อหอนปรากฏแก่ผู้ปรากฏแก่ผู้ขาตั้งหลายขอเจ้ากูจงภายโพธเทศนาแจ้งแก่แจ้งแก่สุดเหตุเทศนานี้เทศนาแจ้งแก่สุดผู้ขาตั้งหลายแต่ที่นั้นพระพุทธเจ้าจริงเอาจริงนำเอามายังมหาเวสสันตละชาดกอาจารย์ตกะธรรมมเทศนาว่าดังว่าอติเตภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายกูพระตถาคตาอติเตภิกขเวสีวิลัตเถเชตุทะนะกะเลสีวิมหาลาจานามะธรรมเมนะลัตสังพระเชภากาเลสิดังนี้เป็นอันตนว่าภิกขุเขาเวดูลาภิกขุทั้งหลายในอติตะอาการล่วงคามมาแล้วเสียงจินลการมีพญาตนหนึ่งชื่อว่าศรีวิราชมหาราชาสาตาจาเสวยราชการบ้านเมืองโดยชอบโดยราชธรรม10 ประการในเมืองเชตุตะละนครอันมีในเมืองในคงเขตเมืองศรีวิราชพญาตนนั้นหากอันใดหากใดลูกชายคนหนึ่งว่าสันอันสายยันราชกุมารเมื่อนั้นถึงกาละกวนราชาพิเศษอันเต้าเต้าบรมเอกอธิดาก็นำมาหายังราชธิดาลูกสาวพญามัทธราชโตชื่อว่าพุทธดีแล้วก็เวนคนราชสมบัติตั้งมวลแก่สันไสกุมารตั้งยังพุทธดีเป็น
อักกะมเหสีแห่งอันสันใจยราชนาวันนั้นแหละที่นี่จักจะยังพระบุญเรืองสมปานมหาจยาราชนั้นทั้งหลายอันนาปิตาทิราชแห่งพญาแห่งพระเจ้าวิปัสสิเสวยราชการบ้านเมืองชื่อพันธมตินกรในเมื่อพระเจ้าวิปัสสีอาศัยพันธุมตินกรเป็นที่โคจรคามสำลานนั้นด้วยอิริยาบถตั้งสี่ก็ในที่ป่าจือมิกทายวันอันเป็นที่อภัยแก่เนื้อตั้งหลายดังอ่านยามนั้นมีพญาตุนนึงก็ใจมายังตกมายังดอกไม้กวนนางกามได้แสนคามกันกับแก่นจันแดงแก่ลูกสาวพญาจมปูมติผู้ปี้และดอกไม้คำนั้นแก่นางผู้น้อง2 ปีน้องจริงจากกันว่าสันนี้เราตั้งบอกควรบริโภคบรรดาการอันนี้ควรเอาไปบูชาพระพุทธเจ้าก็บอกแก่พญาตุนป้อพญาเจ้าก็ว่าดีราชธิดาตุนพี่ก็บทแก่นจันแดงนี่ออกอ่อนสุขุมานแล้วเจือจันนั้นด้วยสุขันโทตกะแก้วส่วนราชธิดาผู้น้องลาก็จ้างคำผู้สลัดแต่งแปลงเป็นดอกไม้คำแล้วนางตั้ง2ก็ได้ไปถวายพระพุทธเจ้านางผู้ปี้ก็บูชาพระพุทธเจ้าด้วยต้นกันทะจวนจันนั้นเหลือแก่นั้นก็อันใดลาภาสขันนันทะกุดีราชแล้วก็ตั้งคำพาทนาว่าด้วยเตจะเอาละมันปล่อยบอกให้ได้เอาแล้วเนาะได้กี่สรุปได้วันนี้เอาได้ตีกระป๋อก่อนเนาะเทศนาธรรมเนี่ยไอ้ทศพรนี่แหละอันนี้เกี่ยวกันนะธรรมทศพรทศพรหิมทศพรเนี่ยเป็นกันแรกเนี่ยก็ได้เอาเทศนามาอย่างว่าบางทีมันก็ฉันเข้าตอนแล้วใหม่ๆนะรู้สึกว่ามันก็ง่วงพองแล้วก็วันนี้ก็เต็ดบางอีกับปอก่อนเนาะขออนุโมทนากับคุณสมพรเจ้าหน้าที่สถานีและท่านผู้ฟังทั้งหลายข
ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขออนุโมทนา ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาพื้นเมืองจากพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมเมตตาแสดงธรรมเทศนาพื้นเมืองก็ติดตามรับฟังกันได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมเมตตากล่าวธรรมะดังนี้อยู่ในท้องแล้วร่างกายลูกไม่สมบูรณ์เห็นไหมเป็นทุกข์กังวลใจเนี่ยว่าเกิดก็เป็นทุกข์พวกเราทั้งหลายแก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์เกิดแต่คำว่ากังวลใจตลอดเวลาผู้ที่มีสติผู้ที่มีปัญญาจึงรู้ความจริงจะให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยสัมผัสรู้สึกกับคำว่าเกิดกับคำว่าแก่กับคำว่าตายให้เข้าใจให้อยู่กับมันให้ได้สิ่งที่เราควรรู้ก็รู้เรื่องศีลสมาธิปัญญาพวกเราทั้งหลายกายของเราต้องอาศัยศีลจิตของเราต้องอาศัยสมาธิทั้งกายทั้งจิตต้องอาศัยปัญญาเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้จิตกับกายต้องอาศัยปัญญาเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เกิดความดีงามให้เกิดความงอกงามยิ่งขึ้นไปนะพวกเราต้องพิจารณาว่าสติปัญญานั้นเป็นสิ่งสำคัญบุคคลที่มีสติบุคคลที่มีปัญญาเช่นพ่อและแม่ย่อมเข้าใจลูกแต่ละคนย่อมรู้อุปนิสัยสันดานพฤติกรรมของลูกแต่ละคนแม่จะรู้เมื่อแม่มีสติมีปัญญาแม่ก็อยู่เหนือสิ่งที่แม่รู้ยามที่ลูกโมโหหงุดหงิดเกิดอาการสำแดงอาการไม่พอใจพ่อกับแม่ก็จะอยู่เหนือสิ่งที่ลูกแสดงออกจึงเกิดคำว่ารู้อยู่เหนือรู้นั่นแหละพ่อแม่จะไม่โต้ตอบไม่ตอบสนองสิ่งที่พ่อแม่รู้ว่าลูกโมโหลูกหงุดหงิดลูกไม่พอใจเรานี่แหละพวกเราทั้งหลายสติปัญญาเนี่ยมันอยู่ที่ในร่างกายแม่จึงเท่าทานอารมณ์ของลูกแม่จึงสติปัญญาจึงเท่าทานอารมณ์ของลูกโมโหลูกหงุดหงิดแม่ก็จะหยุดแม่จะไม่โต้ตอบไม่ตอบสนองอารมณ์ของลูกที่ลูกรู้สึกว่าไม่พอใจร้องไห้เสียใจต่างๆนานาในพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีสติผู้ที่มีปัญญาจะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความดีงามไปสู่ความงอกงามก็หมายถึงไปอยู่กับความสงบจะให้ชีวิตนั้นเกิดแต่ความสงบเราไม่ต้องให้หลุดพ้นหรอกขอให้มันสงบรู้ก็พอแล้วเกิดมาชาตินี้ขอให้คนทุกคนสัมผัสกับความสงบเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเมื่อคนทุกคนสัมผัสกับความสงบแล้วทุกคนจะพากันนั่งสมาธิทุกคนจะพากันแสวงหาความสงบอัญมณีที่อยู่ในดินเพชรพลอยหาได้ง่ายแต่หาความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจนั้นหาได้ยากในพวกเราทั้งหลายที่มันยากเพราะเราขาดสติที่มันยากเพราะเราขาดความอดทนที่มันยากเพราะเราขาดวิริยะภาคเพียรที่มันยากเพราะเราขาดปัญญาแต่มันยากเพราะเราขาดปัญญาเราไม่เคยเห็นจิตตัวเองเราไม่เคยหาจิตตัวเองจิตของเรามันเป็นลักษณะแบบไหนเราก็ไม่เคยรู้ลักษณะของจิตนิสัยของจิตคือไม่สงบนิสัยของจิตลักษณะของจิต
คิดตลอดเวลาคิดตลอดเวลาปรับปรุงเรียกว่าปรุงแต่งตลอดเวลารู้สึกตลอดเวลาปรุงแต่งตลอดเวลาไม่มีวันจบสิ้นดังคนอายุ80ก็คิดอีกอย่างคน60ก็คิดอีกอย่างคน40อายุ40ก็คิดอีกอย่างคนอายุ30 20ก็คิดอีกอย่างพวกเราทั้งหลายเพราะเราขาดสติขาดปัญญาจึงมีเหตุจึงมีผลเอาเหตุเอาผลนอกกายมาไว้ในกายทั้งที่เหตุผลมันเกิดขึ้นที่ในกายของเราก็คือผู้ไม่รู้เหตุก็คือเป็นผู้ไม่รู้จิตเราเป็นผู้ไม่รู้มันจึงทำให้เกิดคำว่าเศร้าโศกเสียใจจิตเราเป็นผู้ไม่รู้มันจึงเกิดอาการคำว่าสุขกับทุกข์ตลอดเวลาเราจะสังเกตได้ว่าทุกคนอยู่ภายใต้สุขกับทุกข์ทุกลมหายใจไม่สุขก็ทุกข์ไม่ทุกข์ก็สุขอยู่แค่สองคำนี่แหละจนเราตายเราออกจากสุขไม่ได้ออกจากทุกข์ไม่ได้เพราะเราขาดปัญญาเมื่อเราขาดปัญญาเราจึงเหมือนหนูติดกาวเมื่อเราขาดปัญญาเหมือนควายถูกขังไว้ในคอกเมื่อเราขาดปัญญาก็เหมือนถูกงัวควายเหมือนถูกงัวควายถูกผูกไว้กับคอกพวกเราทั้งหลายเหมือนช้างถูกล่ามโซ่เหมือนม้าถูกขังมัดคอไว้ในคอกในพวกเราทั้งหลายบรรทุกไหมเมื่อเรามีปัญญาเมื่อไหร่แล้วพวกเราทั้งหลายเมื่อเรามีปัญญาเมื่อเราเป็นเมื่อเรามีปัญญาเมื่อจิตเกิดปัญญาแล้วมันก็เหมือนควายและช้างม้าสัตว์นานาชนิดที่อยู่ในป่าเป็นอิสระปราศจากเครื่องพันธนาการปราศจากบุคคลที่กำกับกำหนดควบคุมนั่นแหละแต่ถ้าเราขาดปัญญาอารมณ์อวิชชาเป็นผู้กำกับกำหนดควบคุมเราเดี๋ยวให้เราสุขเดี๋ยวให้เราทุกข์เดี๋ยวให้เราร้องไห้เดี๋ยวให้เราเสียใจนี่แหละอวิชชามันครอบงำมันหลอกล่อมันหลอกเรามันหลอกล่อเราให้เราร้องไห้ให้เราเสียใจให้เราดีใจท้ายสุดมันก็ให้เราเสียใจอีกมันก็ผัดเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แหละอวิชชามันหลอกเราตลอดมันหลอกเราเหมือนเด็กมันกระทุกอย่างเด็กสุขมันกระทุกมันก็สุขแบบเด็กหนุ่มสาวกระทุกแบบหนุ่มสาวสุขแบบหนุ่มสาวคนมีลูกก็ทุกข์แบบคนมีลูกสุขแบบคนมีลูกคนแก่ก็สุขแบบคนแก่ทุกข์แบบคนแก่นี่แหละพวกเราทั้งหลายเพราะเราขาดปัญญาแล้วมันจึงตกอยู่ใต้อำนาจความสุขความทุกข์ตลอดเวลาถ้าเรามีปัญญาความสุขไม่มีค่าความทุกข์ไม่มีค่าเพราะเรารู้ว่าสุขกับทุกข์มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นสิ่งที่แปรสภาพตลอดเวลาผู้ที่มีปัญญาจึงเข้าใจสิ่งต่างๆที่มันปรากฏเกิดขึ้นที่จิตมันรู้สึกตามันรู้สึกหูมันรู้สึกจมูกมันรู้สึกจิตมันรู้สึกลิ้นมันรู้สึกกายมันรู้สึกเรียกว่าอายตนะเรารู้สึกเราจะอยู่เหนือความรู้สึกที่เรารู้สึกผู้มีสติผู้มีปัญญาจะไม่ใช้ความคิดผู้ที่มีปัญญาจะใช้สมาธิผู้ที่มีปัญญาจะอาศัยสมาธิเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายคนที่ขาดปัญญาอาศัยความคิดพึ่งพาความคิดพาให้เราหลงคิดว่ามีลูกแล้วจะสบายใจเห็นไหมทุกคนก็ได้คำตอบบอกว่าไม่ใช่คิดว่ามีบ้านอยู่แล้วจะสบายใจพอถึงมีแล้วมันก็ไม่ใช่คิดว่าลูกมันจบมหาวิทยาลัยแล้วเราจะสบายใจมันก็ไม่ใช่อีกลูกมีงานทำคิดว่ามันจะใช่มันก็ไม่ใช่เห็นไหมมันไม่มีคำว่าจบสิ้นมันหลอกเราตลอดเวลานี่แหละความคิดมันเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยมมันหลอกล่อหลงไหลเรา
มันหลอกล่อเราให้เราหลงไหลมันหลอกเราไม่มีวันจบสิ้นเพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาจึงละความคิดระงับความคิดกำจัดความคิดมาพึ่งพาอาศัยสมาธิเอาสมาธิมาเป็นผู้จัดการความคิดเอาสมาธิเป็นผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างสมาธิก็เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่วัสดุนั่นแหละเจ้าหน้าที่วัสดุคลุภัณฑ์วันนี้จะใช้วัสดุคลุภัณฑ์อะไรบ้างเจ้าหน้าที่วัสดุคลุภัณฑ์ก็เตรียมวัสดุคลุภัณฑ์ให้เจ้าหน้าที่พนักงานเอาวัสดุคลุภัณฑ์ไปจัดการบริหารงานในวันนี้นั่นแหละคือสมาธิจัดการอารมณ์จัดการความคิดจัดการความรู้สึกในพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีปัญญาจึงให้ความสำคัญกับสมาธิจึงให้ความสำคัญว่าสมาธิเป็นสิ่งที่งดงามเรียกว่าสมาธิเป็นอาหารของปัญญาสมาธิเป็นอาหารของปัญญาปัญญามันจะพึ่งพาอาศัยสมาธิตลอดสมาธิกับปัญญาอยู่คู่กันจึงเกิดคำว่าสุขใจสุขกายจึงเกิดคำว่าเบิกบานผ่องใสเมื่อสติกับสมาธิอยู่ร่วมกันแล้วกายบุคคลผู้นั้นก็สงบใจบุคคลผู้นั้นก็เบิกบานผ่องใสในพวกเราทั้งหลายกายก็สงบจิตก็เบิกบานผ่องใสเหมือนต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปุ๋ยเวลาออกดอกออกผลออกลูกก็งดงามนั่นแหละสติและปัญญาก็เป็นเช่นนั้นในพวกเราทั้งหลายสมาธิและปัญญาเกิดคำว่าสมบูรณ์สมดุลดังต้นไม้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปุ๋ยด้วยน้ำพอเติบใหญ่ก็ออกดอกออกผลลูกโตลูกใหญ่รสชาติดีสวยงามนั่นแหละบุคคลที่มีสมาธิมีปัญญาแล้วก็มีสมาธิจะเกิดคำว่าความดีงามความงอกงามเกิดขึ้นกับชีวิตของเราผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวแต่ผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวตาเห็นรูปก็ไม่หวั่นไหวหูได้ยินเสียงก็ไม่หวั่นไหวจมูกสัมผัสกับกลิ่นก็ไม่หวั่นไหวในพวกเราทั้งหลายลิ้นสัมผัสกับอาหารรสชาติอาหารก็ไม่หวั่นไหวกายสัมผัสกับร้อนกับหนาวของแข็งของอ่อนมาทิ่มมากระทบก็ไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวจิตของเราก็เป็นเช่นนั้นไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวเพราะจิตเรามีปัญญาเข้าใจแต่มันไม่หวั่นไหวจิตนั้นจะมั่นคงเมื่อจิตนั้นรับรู้สิ่งต่างๆจิตนั้นจะมั่นคงตลอดเวลาเพราะจิตเจริญด้วยปัญญาจิตงอกงามด้วยปัญญาจิตนั้นไม่มีสิ่งใดจะมาหลอกจิตได้ไม่มีสิ่งใดที่จะมาหลอกล่อจิตให้หลงไหลไม่มีเพราะจิตเป็นจิตผู้รู้จิตผู้รู้จะอยู่เหนือสิ่งที่จิตรู้มันก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาหลอกจิตเราได้แต่ถ้าจิตเราเป็นผู้ไม่รู้เมื่อไหร่สิ่งไหนปรากฏจิตก็ไปยึดติดสิ่งไหนมาสำแดงจิตก็ออกอาการนั่นจิตเป็นผู้ไม่รู้ไปตอบสนองไปออกอาการไปต้อนรับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตาเห็นรูปตาก็ไปยึดติดในรูปมันเราก็จะเห็นได้เช่นนี้นั่นแหละคือจิตที่มันเป็นจิตผู้ไม่รู้หูของเราก็เช่นเดียวกันไปสัมผัสกับเสียงก็ไปยึดติดในเสียงไปหลงในเสียงนั่นแหละคือจิตเราไปหลงจิตของเราเป็นผู้ไม่รู้มันไปออกอาการต้อนรับหมดจมูกของเราสัมผัสรู้สึกจมูกเราก็ไปยึดติดในกลิ่นจะชอบใจก็ช่างไม่ชอบใจก็ช่างเป็นสิ่งที่เราไปยึดติดมันเป็นสิ่งที่เราหลงทั้งสิ้นในพวกเราทั้งหลายจมูกก็เป็นเช่นนั้นลิ้นก็เป็นเช่นนั้นกายก็เป็นเช่นนั้นใจเราก็เป็นเช่นนั้นให้เราเข้าใจว่าจมูกตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันเป็นต้นเหตุมันเป็นต้นกำเนิดในพวกเราทั้งหลายต้นเหตุในต้นกำเนิดจะไปเป็นชั่วก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
จะดีก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจคนดีก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจคนชั่วก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราในท่านทั้งหลายจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจะเป็นโจรก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราจะเป็นยาจกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเป็นคนหมดเนื้อหมดตัวก็อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเรียกว่าอายตนะเนี่ยมันเป็นประตูและเป็นหน้าต่างเปิดต้อนรับสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีบุคคลที่มีสติก็สามารถควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจเปิดต้อนรับความดีงามพระธรรม84,000พระธรรมขันธ์มันจะปรากฏขึ้นที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่จิตของเราถ้าเราขาดสติสิ่งที่เป็นอธรรมสิ่งที่เป็นอกุศลได้แก่ความโลภความโกรธความหลงความอยากสารพัดความอยากความคิดสารพัดความคิดความรู้สึกสารพัดความรู้สึกมันก็ปรากฏที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราไม่มีวันจบสิ้นดังคนจำนวนมากก็เป็นเช่นนี้ในพวกเราทั้งหลายผู้ที่มีสติกับผู้ที่ขาดสติก็ย่อมแตกต่างกันจิตของผู้รู้กับจิตของผู้ไม่รู้ก็ย่อมแตกต่างกันนะพวกเราทั้งหลายจิตของผู้รู้ก็จะอยู่เหนือสิ่งที่เรารู้จิตของผู้ไม่รู้ก็อยู่ใต้สิ่งที่เรารู้มันแตกต่างกันขอให้พวกเราได้มีสติในการดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวันต้องใช้ปัญญาเรียกว่าสติปัญญาใช้คำว่าสติใช้คำว่าปัญญาสมาธิปัญญาเมื่อเรามีปัญญาและมีสมาธิเนี่ยเราจะคิดสิ่งใดก็สำเร็จพูดสิ่งใดก็สำเร็จทำการใดๆก็สำเร็จในพวกเราทั้งหลายชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงคนที่ขาดปัญญาเหมือนคนมีเงินแสนอยู่ในกระเป๋านะมันหนักต่างกันอย่างไรใช่ไหมต่างกันยังไงมีเงินเหมือนกันแต่ว่าคนหนึ่งมีบัตร ATM คนหนึ่งมีเงินแสนเป็นก้อนอยู่ในกระเป๋ารักษาก็ยากเห็นไหมเห็นนะมันรักษาก็ยากหนักก็หนักกังวลใจก็กังวลใจกลัวคนจะขโมยสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋า100,000 บาทกับคนที่มีบัตร ATM มันแตกต่างกันยังไงคนที่มีปัญญาก็เหมือนคนที่มีบัตร ATM นั่นแหละที่เรามีบัตรรูดนั่นแหละมันง่ายมันสะดวกกันนั่นแหละคนที่ขาดปัญญาทำอะไรก็ยากกังวลใจตลอดเวลาดังมีเงินแสนอยู่ในกระเป๋านั่นแหละกังวลใจไปตลอดเวลากลัวเงินมันหายกลัวคนจะมาขโมยเงินนั่นแหละพวกเราคนที่ขาดปัญญาจะกังวลใจตลอดเวลาในพวกเรามีทรัพย์มีสมบัติแล้วขาดปัญญามีทรัพย์มีสมบัติแล้วมีปัญญามันย่อมแตกต่างกันในพวกเราทั้งหลายมันก็มีปัญญาเบื้องต้นคือคนที่มีทรัพย์ก็คือคนที่มีปัญญาแต่สมันก็บ่งบอกว่าปัญญามีหลายขั้นตอนมีหลายระดับนะมีหลายระดับคนที่มีปัญญามากก็เอาเงินไปฝากแบงค์เห็นไหมไม่ต้องกังวลใจมีคนรับผิดชอบคนที่ขาดปัญญากังวลใจแบงค์มันจะล้มบ้างคิดอีกนะสารพัดคิดไม่ยอมเอาเงินไปฝากแบงค์มีเหตุมีผลแล้วก็ทุกข์กับเหตุกับผลกังวลใจเพราะเหตุเพราะผลแต่ผู้ที่มีปัญญาไม่มีเหตุผลเอาเงินไปไว้ในแบงก์ก็ไปไว้ในแบงก์ไม่มีเหตุไม่มีผลอยู่กับความเป็นจริงแต่คนที่ขาดปัญญาอยู่กับความเป็นจริงไม่ได้พวกเราทั้งหลายมีเงินก็ทุกข์ใจคนส่วนมากมีทรัพย์มีสมบัติก็ยังทุกข์ใจแต่คนที่มีปัญญาจะมีเงินไม่มีเงินความว่าทุกข์ใจไม่มีค่าจะมีมากมีน้อยสำหรับคนที่มีปัญญาก็ไม่มีค่า
เพราะรู้ว่ามีเงินมีทรัพย์มีสมบัติมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้บอกว่าคนมีเงินแล้วจะรักษาโรคแล้วมันหายเจ็บและจะอยู่อายุได้เป็นหมื่นปีมันก็ไม่ได้บอกคนที่มีปัญญาจึงเข้าใจความจริงอยู่กับความเป็นจริงเราจะมีสตางค์โรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดเราไม่มีสตางค์โรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดเราโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดเป็นปกติของมันจะไปหาหมอไม่ไปหาหมอโรคภัยไข้เจ็บมันก็เกิดในพวกเราทั้งหลายจะไปหาหมอไม่ไปหาหมอเนี่ยมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ตายเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาจะอยู่กับความเป็นจริงตลอดเวลามันจะไม่กังวลใจโดยเฉพาะคนอายุ60เนี่ยกังวลใจเรื่องความตายอันดับแรกเพราะความตายเริ่มแสดงอาการเป็นระยะเนี่ยพอความตายแสดงอาการเนี่ยมันเกิดจิตมันก็สะเทือนจิตมันก็หวั่นไหวบางครั้งก็ทำให้เราได้อยู่ไม่เป็นสุขกินไม่เป็นสุขนอนไม่เป็นสุขนี่แหละเพราะเราไปอยู่ภายใต้อำนาจของความจริงเรารู้แล้วเราไม่ละความจริงรู้ความจริงต้องละความจริงเมื่อเราละความจริงแล้วเราก็กายก็สงบใจก็สงบเราต้องเข้าใจความจริงมันจะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็ตายให้เราเข้าใจความจริงอย่างนี้จะเป็นโรคมันก็ตายไม่เป็นโรคมันก็ตายจะรักษามันก็ตายไม่รักษามันก็ตายจะรักษามันก็หายไม่รักษามันก็หายมันเป็นเช่นนี้ของมันให้เราเข้าใจไม่ควรหลงนะบางคนได้หลงมากหลงความเจ็บนะหลงความเจ็บหลงความตายกลัวพ่อแม่ตัวเองตายสมบัติที่พ่อแม่หามาได้เอาไปรักษาพ่อแม่หมดจนหมดเนื้อหมดตัวหอบ้านพักกี่หลังบ้านกี่หลังก็เอาไปจำนำเพื่อจะมารักษาแม่ท้ายสุดก็รักษาชีวิตแม่ไม่ได้ท้ายสุดแม่ก็จากเราไปพอแม่จากเราไปเกิดความทุกข์มากกว่าเก่ามีหนี้มีสินบ้านก็ไม่มีที่อยู่บ้านก็ถูกยึดเพราะหลงในความเจ็บความแก่ของพ่อของแม่เพราะเราขาดปัญญาเมื่อเราขาดปัญญาแล้วพวกเราทั้งหลายจะเบียดเบียนทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ถ้าเรามีปัญญาแล้วใจมันจะเป็นกลางใจมันจะเป็นกลางดังที่บอกจะเป็นโรคไม่เป็นโรคมันก็ตายจะเป็นโรคไม่เป็นโรคจะรักษามันก็หายไม่รักษามันก็หายนี่คือผู้ที่มีปัญญาจะพิจารณาเช่นนี้จะไม่หลงจะไม่ติดพวกเราทั้งหลายจะไม่ยึดติดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงจะอยู่กับความเป็นจริงตลอดเวลาพวกเราทั้งหลายที่เราต้องมีสติอยู่กับความเป็นจริงโดยเฉพาะคำว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแต่คนอายุ60มาแล้วต้องรู้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายคนที่ต่ำกว่าอายุ60ต้องไปรู้เรื่องความโลภความโกรธความหลงจะได้ครอบงำจิตใจคนที่อายุต่ำกว่า60ลงมาถึง30เนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องเราจะต้องละความโลภความโกรธความหลงไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงครอบงำเมื่อความโลภความโกรธครอบงำจิตใจของเราแล้วจะทำให้เราหลงทางหลงผิดมีเมียแล้วก็ไปมีผู้หญิงคนอื่นต่ออย่างนี้ก็เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงมันเกิดขึ้นไปยึดติดไปหลงไหลในอาชีพเช่นเราไปหลงไหลในสิ่งที่เขาพูดไปทำตามที่เขาพูดหลงในคำพูดที่เขาพูดเงินเมืองนอกจะมาแล้วเงินมาแล้ว500 ล้านเงินต่างประเทศอย่างนี้ในถูกเขาหลอกทั้งสิ้นเอาเงิน500 ล้าน600 ล้านมาหลอกเรา1,000 ล้านมาหลอกเงินนอกมาจากต่างประเทศจะเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วนี่มันเป็นไปได้ยากนะพวกเราทั้งหลายจะไปหลงนะคนอื่นคนที่มันฉลาดมันก็เอาเงินพันมาแลกแล้วว่าเงิน1,000 ล้านมาแลกเงิน1,000 บาทเราก็อยากเอาเงิน1,000 บาทมาแลกเงิน100 ล้านเห็นไหมนี่แหละมันหลงกันหมดมันโลภมันโกรธมันหลงมันก็หลงทางกันหมดแต่พวกเราทั้งหลายคนที่อายุต่ำกว่า60ต้องแก้ไขความโลภความโกรธความหลง
ไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตถึงแม้เกิดขึ้นต้องมีสติที่จะแก้ไขหากขาดสติไม่แก้ไขดังเราเห็นแม่ครอบครัวแตกแยกหย่าร้างกันเห็นได้ครอบครัวแตกแยกหย่าร้างกันทำให้ลูกอยู่ไม่มีความสุขทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขพวกเราทั้งหลายเราต้องมีสติพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากตัวเราทั้งนั้นเกิดจากตัวเราทั้งนั้นเราต้องฝึกจิตถึงบอกแล้วว่าลักษณะของจิตมันจะคิดไม่มีวันจบสิ้นมันมีความรู้สึกไม่มีวันจบสิ้นลักษณะของจิตนิสัยของจิตเอกลักษณ์ของจิตคือไม่สงบมันจะคิดตลอดเวลาคิดก็คือหลอกเราเหมือนมันจิตของเราก็เหมือนบุคคลเล่นละครหนึ่งเรื่องตั้งแต่เป็นพ่อแม่พระเอกตั้งแต่เป็นพ่อเป็นแม่พระเอกเป็นลูกพ่อแม่มีลูกมีลูกเป็นพระเอกมีลูกพ่อแม่มีลูกพ่อแม่มีลูกเป็นโจรอย่างนี้เห็นไหมมาแสดงละครเป็นนายจ้างลูกจ้างเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ไม่ดีนั่นแหละคือจิตมันก็เหมือนละครหนึ่งเรื่องมันเป็นไปหมดทุกอย่างเป็นลูกจ้างก็ได้นั่นก็คือจิตเป็นนายจ้างก็คือจิตเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือจิตเป็นรัฐมนตรีก็คือจิตเป็นปลัดกระทรวงก็คือจิตทั้งสิ้นพวกเราทั้งหลายจิตมันแปรสภาพไปตลอดเวลาเมื่อไม่ได้เป็นนายกก็เป็นนิสัยอีกอย่างหนึ่งพอเป็นนายกแล้วนิสัยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนี่แหละจิตมันเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพจิตนั้นไม่สามารถอยู่กับความเป็นจริงได้จิตมันจะแปรสภาพตลอดเวลาตอนไม่เป็นนายกพูดได้สารพัดพูดคิดว่าเป็นความจริงคิดว่ามีความสามารถจะแก้ปัญหาเขมรได้เป็นอย่างดีพอเป็นนายกเราไม่สามารถแก้ปัญหาเขมรที่ลุกลามประเทศไทยเราได้ตอนมันไม่เป็นนายกเราก็คิดว่ามันเป็นนายกแล้วมันจะสามารถแก้ปัญหาของการลุกลามประเทศเราได้พอเป็นนายกแล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาการลุกลามดินแดนเราได้นี่แหละมันจึงเกิดคำว่าตอนมันไม่จริงคิดว่ามันจริงพอเป็นจริงๆมันก็ไม่จริงแต่พวกเราทั้งหลายนี่คือจิตมันหลอกเราตลอดเวลาจิตมันหลงให้เราหลงพวกเราทั้งหลายถึงบอกเราว่าจิตมันแปรสภาพจิตมันไม่อยู่กับความไม่เป็นจริงจิตมันแปรสภาพอยู่ตลอดเวลาเหมือนเพื่อนอยู่ด้วยกันสองคนถึงเวลากินข้าวมันก็ออกไปซื้อข้าวให้เพื่อนมันกินแต่เพื่อนที่ออกไปซื้อข้าวไปเจอเพื่อนที่เราไปซื้ออาหารอีกไปต่ออีกเห็นไหมทิ้งเพื่อนที่อยู่ข้างหลังไม่ได้กินข้าวไอ้เพื่อนอีกคนก็ไปกับเพื่อนอีกข้างหน้านี่แหละจิตมันเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพตลอดเวลามันก็เหมือนชายผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วก็ไปหลงผู้ชายคนอื่นต่อผู้ชายมีครอบครัวแล้วก็ไปหลงผู้หญิงคนอื่นต่อนี่แหละจิตมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแปรสภาพตลอดเวลาว่าจิตเป็นผู้ไม่รู้มันก็จะอยู่กับความไม่เป็นจริงถ้าจิตเป็นผู้รู้จิตนั้นจะมั่นคงต่อสิ่งที่จิตรู้จิตเป็นผู้รู้จิตจะไม่สะเทือนไม่หวั่นไหวเมื่อจิตรู้เมื่อจิตเป็นผู้รู้จิตนั้นจะสงบตลอดกาลเวลานะท่านทั้งหลายถ้าจิตเป็นผู้รู้จิตนั้นจะสงบรู้ตลอดเวลาก็อยากฝากให้ท่านทั้งหลายได้อยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความเป็นจริงกายวาจาใจเราสงบพวกเราทั้งหลายสิ่งที่เราควรรักษาก็คือจิตของเราสิ่งที่เราควรดูแลก็คือจิตของเราสิ่งที่เราควรนำมากำกับจิตก็คือสติกับปัญญาเมื่อจิตมีสติมีปัญญาจิตกับจิตมีสติมีปัญญาจิตก็เบิกบานผ่องใสจิตก็เบิกบานผ่องใสเรียกว่ากายก็สงบใจก็เบิกบานผ่องใสตลอดกาลเวลาก็ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายมีสติปัญญา
อยู่กับความเป็นจริง รู้ความจริงอยู่กับความเป็นจริง ชีวิตเราก็จะปกติตลอดกาลขอเจริญพร ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนี เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับรบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนวันนี้กินเวลาเท่าไหร่แล้ว ได้เหรียญกล้าหาญ เลยก็หากี่เดือนแล้วตอนนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ 2 สัปดาห์ ครับ อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาพี่เรียกว่ารบเลยนะนี่คือรบ ครับ อะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกมารบกับสตช.คืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์จะบานปลายเป็นขนาดนี้นะครับคือจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมาต้องมามาออกรายการทุกวันเลยนะฮะ ค่ะ แต่ว่าเส้นทางมันพามาคือเริ่มตั้งแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ ค่ะ พอมีการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เชิญผมไปสัมภาษณ์เยอะเพราะว่า ค่ะ เห็นว่าผมเคยทำงานเรื่องนี้เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะครับนะผมก็ไปแค่อธิบายเฉยว่าเนี่ยปัญหาทุกวันนี้มันลุกลามจนถึงขยายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็คือเขาก็ถามว่านักการเมืองอะไรผมก็หลุดปากไปว่านักการเมืองชื่อย่อแล้วกันเอาชอช้างนะพอผมหลุดปากไปชอช้างเท่านั้นแหละ แผ่นดินไหวเล เละ ย เลยทีนี้ ค่ะ พอหลุดปากไปชอช้างปั๊บนักข่าวก็พยายามถามผมว่าชอช้างใครบอกได้ไหมผมก็บอกว่าบอกไปก็โดนฟ้องก็ดิถูกไหมบอกว่าถัดมาจากนั้นไม่กี่วันคุณอัจฉริยะไปเปิดเลยเต็มที่ใช่ไหม ค่ะ พอคุณอัจฉริยะเปิดปั้งปั๊บคุณอัจฉริยะก็ขยายต่อไปอีกว่ามันมีการกลับคำให้การ ค่ะ ของตำรวจชุดPCT4 ค่ะ นะครับพอขยายความไปอย่างนั้นนักข่าวก็ย้อนมาถามผมอีกว่าผมเนี่ยทราบไหมว่าเป็นคนนี้ตรงกันไหมผมก็บอกว่าก็ตรงกันก็ตามที่คุณอัจฉริยะพูดเพราะว่าผมเป็นรองผบ.ตร.ที่รับผิดชอบงานความมั่นคงแต่ว่าผมไปทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าผบ.ตร.ต่อศักดิ์เขาห้ามผมไปยุ่งเรื่องการจับกุมสืบสวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากสงขลาเป็นบ้านเกิดผมเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยคนบ้านนอกนะครับเขาก็พูดกันหมดนะว่า จะรู้กันทั้งเมือง เขา ว่า รู้ เกิ กั ด น อะไร ทั้งเมือง ขึ้น นะเขาแล้วก็คนในย่านนั้นเขาก็บอกเล่าให้ผมฟังว่าเรื่องเนี้ยมีการจ่ายไป100 โลนะครับทีนี้จ่ายใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่นี่ผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็รอว่าไม่เป็นไรผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นปีเดียวปีหน้าผมอาวุโส1ผมก็ต่อเขาผมค่อยกวาดล้างแล้วกันใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจว่าผมต้องกวาดให้เรียบเพราะสงขลามันบ้านเกิดผมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไล่ไปนิดนึงฮะถ้าไปไล่ดูนะครับวันนี้นายกอบจจังหวัดสงขลาผมนะฮะไม่ได้ว่าท่านนะแต่นายกอบจจังหวัดสงขลา3 คนอดีตนะครับตอนนี้อยู่เรือนจำสงขลาหมดนะเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ต้องการให้บ้านผมดีถูกไหมครับถ้าเกิดมีสสแบบนี้มันเสียชื่อถูกไหมครับทีนี้ถามว่าคุณกฤษเนี่ยรู้จักกันไหมก็รู้จักกันหมดแหละนะแต่ว่าวันหนึ่งที่นักข่าวก็ถามผมว่าผมมีการสืบสวนเรื่องนี้ไหมผมก็บอกว่าผมมีการสืบสวนนะสมัยก่อนก็ไปพบว่ามีการไปเช่าตึกที่ปอยเปต3 ชั้นแล้วก็ไปทำเว็บพนันแล้วก็ไปทำสแกมนะครับผมก็ไล่ไปจนกระทั่งมีการจับกุมแล้ว ผมก็ประสานกับพี่ห้วนนี่แหละเพราะว่าพี่ห้วนที่ต่อสายให้ยุอิงคุยกับนายกพี่ห้วนเพราะว่าอะไรครับผมไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องการเมืองแต่ว่าถ้าจะทำงานในกัมพูชาต้องบอกพี่ห้วนเพราะพี่ห้วนเนี่ยใหญ่กว่าผบ.ตร.อีกนะฮะทีนี้ผมก็ต้องผมหวังผลสำเร็จของงานนะสื่อก็ถามผมอย่างนี้ผมก็บอกว่าผมก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลต่อมาก็มีคำสั่งว่าให้ผมหยุดนะแล้วผมก็โดนออกจากราชการมาก็ไม่ได้ทำต่อนะครับทีนี้ยุคผบ.ตร.ศักดิ์ก็เปลี่ยนหน้างานผมว่าห้ามผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมทั้งสิ้นวันนี้ยังมีชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าก็คุณเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยทำไมคุณไม่มีอำนาจเลยในการไปจับกุมอันนี้ผมก็ต้องกราบเรียนประชาชนนะครับว่าระบบราชการนะครับนะการไปรองเนี่ยถ้าผบ.ตร.ไม่มอบอำนาจให้เนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคือรู้ว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับกุมด้วยตัวเองทั่วราชอาณาจักรแต่ถามว่าเราจะไปจับกุมขบวนการใหญ่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าเดินไปจับคนเดียวได้เราต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้ว
ไปประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้เขา ให้ข้อ ถ้า มูล เรา ได้ไหมฮะให้ข้อมูลได้ไหม เราให้ข้อมูลได้ ให้ข้อมูลได้ เราให้ข้อมูลได้ แต่พี่เนี่ยว่าคำว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นมรรคเป็นผล เพราะว่าอะไรครับมันไปแล้วไม่มีใครทำไม่มีใครทำเห็นไหมครับเหมือนผมยกตัวอย่างว่าเหมือนวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับพอผมพูดเยอะๆก็เห็นแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาเมื่อวานใช่ไหมใช่ไหมครับชอบเช็ดแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาใช่ไหมครับที่นายออกมาด่าผมเช็ดเลยนะว่า เผาบ้าน ผมนี่เผาบ้านตัวเองผมนี่ทำลายบ้านตัวเองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็เคารพพี่วินัยนะครับแล้วผมถามว่าพี่วินัยเนี่ยแม้จะเกลียดผมไงก็ตามนะแต่ว่าจะเกลียดผมโกรธผมพี่เอกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่ต้องเห็นตรงกันคือเรื่องปราบปรามตำรวจทุจริตเรื่องปราบปรามตำรวจรับเงินเว็บพนันวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้ง200,000 กว่าเลวครับคำว่าแก๊งอาชญากรรมของผมหมายว่าตำรวจในไซเบอร์ส่วนเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนเดียวที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเดือนละ300-400 ล้านนะเพราะว่าข้อมูลคุณอัจฉริยะซึ่งใครก็มีข้อมูลเว็บพนันในแผ่นดินไทยมีประมาณ 50,000 กว่าเว็บนะครับมีการเก็บเงินเว็บละ 30,000 ถึง 50,000 ต่อ1เว็บต่อ1เว็บต่อ1เดือนต่อ1เดือนเดือนนึงประมาณ400 ล้านคูณเข้าไป4,800 ล้านต้องถามว่าผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าเราตั้งกองบัญชาการไซเบอร์เมื่อก่อนผมไม่เคยมีกองบัญชาการไซเบอร์ผมเป็นคนตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นคนแรกปี 60แล้วผมก็จับปราบจนกระทั่งผมไปจับนอกประเทศได้ 9-10 ประเทศแล้วอาชญากรรมมันลดลงจริงนะครับเห็นผลได้ชัดไม่ใช่มาชมตัวเองแต่ว่าพอผมโดนเด้งไปสำนักนายกมันก็ไม่มีใครทำไอ้พวกนี้จีนดำจีนเทาคนผิวสีกลับมาใหม่ผมเปรียบเทียบเหมือนรัฐมนตรีขิงเห็นไหมครับถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ปราบโรงงานเหล็กจริงจังจีนดำจีนเทาเห็นไหมครับพอท่านไม่อยู่ผมไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่ไม่ทำแต่ว่ากลับมาใหม่นะเห็นไหมครับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมไล่ยึดทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นเคสตู้ห่าวเนี่ยผมกล้าท้านะครับว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแต่ตำรวจที่ยึดทรัพย์เงินผู้ต้องหามากที่สุดในแผ่นดินน่าจะเป็นผมเฉพาะตู้ห่าวผมยึดไป 6,000 กว่าล้านนะเฉพาะทัวร์ศูนย์เหรียญยึดไป 20,000 กว่าล้านนะครับนะแต่แน่นอนผลคดีตู้ห่าวยกนะซึ่งผมก็ได้ถูกผบ.ตร.จำนวนศักดิ์สั่งห้ามว่าผมห้ามไปยุ่งคดีนี้นะครับแต่ผมก็อธิบายท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีศาลท่านหนึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับคือบังเอิญว่าไปเจอท่านบดีท่านก็ถามผมเลยว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยโจ๊กเป็นคนทำหรือเปล่าผมก็บอกว่าท่านผมไม่ได้ทำนะท่านก็บอกว่าสำนวนมันแย่มากนะจะให้ศาลมาฟอกขาวให้หรือไงผมก็เลยไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ว่าแต่เวลาผมไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ผมไม่ได้บอกว่าท่านบอกผมนะผมบอกที่เรื่องนี้ศาลจะยกนะมีโอกาสนะพี่ท่านก็ไม่ได้ฟังผมนะแต่ท่านสั่งห้ามผมยุ่งคดีนี้นะเดิมทีผมเป็นคนออกหมายจับตู้ห่าวจับกลุ่มตู้ห่าวและผมทำควบคุมกับสำนวนสอบสวนตอนหลังผมถูกบอกห้ามทำนะก็ไปให้ผู้จัดการตำรวจนครบาลทำนะก็สุดท้ายยกจริงอันนี้ผมว่านะแต่ว่าเงินของตู้ห่าว 6,000 กว่าล้านยังถูกยึดอยู่โดยผมร่วมยึดกับปปส.นะทีนี้เงินส่วนนี้ผมต้องเรียกว่าถ้านายกอนุทินนะเป็นมวยรู้งานนะครับไม่ต้องอะไรมากไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวเนี่ยครับคดียกก็ยกไปนะครับแต่เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวผมสืบเส้นเงินจนรู้เลยว่ามีเส้นเงินส่วนหนึ่งไปเชื่อมโยงกับคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมสืบไว้แล้วเพราะนั้นสมัยก่อนผมคุยกับเลขาธิการปปส.นะครับว่าพี่ไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านเนี่ยเราจะเอาตกเป็นของแผ่นดินได้ไหมเราเอาเงินเนี่ยมาเฉลี่ยทรัพย์คืนประชาชนเพราะที่เขาเดือดร้อนเลขาธิการปปส.ก็เห็นด้วยกับผมตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะสุดท้ายพอผมถูกออกก็สูญสนิทไม่มีใครทำเห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะการเอามาเฉลี่ยทรัพย์มันทำยากในแง่ไหนมันต้องไล่ความเชื่อมโยงเส้นเงินซึ่งผมไล่ไว้หมดแล้วนะครับแล้วมันต้องไปประสานอัยการเพื่อให้ศาลมีคำสั่งแล้วเอาไปเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเนี่ยถ้านายกอนุทินทำแบบนี้นะครับเนี่ยได้ใจประชาชนอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เห็นไหมครับกลับกลายเป็นว่าวันนี้ผมเห็นนะครับนายกอนุทินเรียก
ประชุม ทุกหน่วยงานเลย ทำอะไรครับ เซ็น MOU มันหมดเวลาทำ MOU แล้ว ใช่ฉัน ถูกไหม ก็ยังงงเลยไปเซ็น อา MOU ทำไม ผมก็ต้องบอกว่า เอางี้สมัยก่อนเรียนพี่นะฮะผมเนี่ยข้ามไปจับนอกประเทศแบบนะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเพราะคือพวกนี้ต้องเข้าใจว่าพอหัวหน้าแก๊งเบอร์ 1ถูกจับไอ้เบอร์ 2เบอร์ 3ขึ้นมาแทนอีกนะทีนี้ถามว่าอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เนี่ยเราไม่สามารถทำให้หมดไปจากโลกได้หรอกแต่เราทำได้คือทำไม่ให้หลอกลวงคนไทยในดินแดนไทยได้ ค่ะ โดยการหลอกลวงคนในประเทศไหนต้องเอาคนประเทศนั้นมาหลอกเพราะพูดภาษาได้ ในแผ่นดินไทยมีสแกมเมอร์ไหม ในประเทศไทยวันนี้หนักกว่ามีสแกมเมอร์ มี แผ่นดินไทยเป็นศูนย์ฟอกเงิน ศูนย์ฟ้องเงินเลย เป็นศูนย์ฟอกเงิน ทีนี้ผมต้องกลับเรียนว่า วันนี้พี่หนูเนี่ยไปประชุมที่ต่างประเทศ ผมเคารพท่านนะฮะแล้วก็รู้จักกับท่านนะเคารพท่านด้วย แต่ผมเนี่ยงงมากว่าพี่หนูไปประชุมที่ล่าสุดไปเกาหลีไหม ครับใช่ใช่ แทนที่พี่หนูจะเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นรัฐที่เป็นผู้นำในการปราบสแกมเมอร์กลับกลายเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นผู้เป็นเจ้าภาพในการประชุม คือผมเนี่ยโอ้โหคือเอางี้สมัยก่อนผมทำเรื่องทิปรีพอร์ต ครับ ผมเนี่ยทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเล้าก่ายทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเมียนมานะครับแล้วผมทำงานกับหลิวจงอี้นะครับจนกระทั่งช่วยคนไทยกลับมาได้เยอะแยะแล้วผมก็ไปแถลงผลการปฏิบัติงานที่อเมริกากับวุฒิสมาชิกของ US Congress นะเชื่อไหมครับว่าผมทำทิปรีพอร์ตจากเทียร์3ขยับมาเทียร์ 2.5 และเป็นเทียร์ 2 จนปัจจุบันด้วยไม่ใช่ผมเก่งคนเดียวนะด้วยการทำงานที่ผมเป็นผอ.ศูนย์นะครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้การปราบปรามสแกมเมอร์พี่หนูมีแต่การประชุม MOU นะครับทีนี้ถามว่า MOU วันนี้พี่หนูไม่ต้องเรียกมาประชุมที่ทำเนียบเพราะว่าการประชุม MOU สมัยก่อนเนี่ยผมนั่งหัวโต๊ะเองแล้วเอาพาร์ทเนอร์มาทำงานร่วมเช่นอะไรครับเครือข่ายโอเปอร์ DAS DTAC True Move นะ NT นะ2กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์กระทรวงแรงงานนะแล้วก็แบงค์ทุกแบงค์นะแบงค์ไทยพาณิชย์ทุกแบงค์เลยนะครับแล้วก็อะไรครับกสทชนะวิธีการนะครับไม่ยากวันนี้นะครับผมทำแบบนี้แล้วผมนั่งหัวโต๊ะนะครับแบงค์ทุกแบงค์เชื่อไหมครับว่าเขารู้หมดแหละว่าอันไหนเป็นบัญชีม้าอันไหนเป็นบัญชีผิดปกติแต่เขาไม่กล้าอายัดเพราะอะไรแบงค์กลัวถูกฟ้องทีนี้สมัยก่อนผมบอกว่าเอาทำยังไงจะอายัดเร็วได้เขาบอกเอางี้ก็ให้พี่โจ๊กเซ็นหนังสือมาเลยนะว่าบัญชีนี้สืบสวนแล้วให้อายัดเพราะเวลาฟ้องจะไปฟ้องพี่โจ๊ก ฟังพี่โจ๊ก ผมไม่กลัวนะผมเซ็นเองเลยแล้วผมส่งแฟกซ์สมัยก่อนผมทำ60มีแค่แฟกซ์ส่งแฟกซ์ปั้งอายัดเลย มันก็จะเหลือเงินคืนประชาชนได้ทันที ครับ เห็นไหมครับเพราะว่าการหลอกเนี่ยมันหลอกต้องภายใน24 ชั่วโมงนะต้องอายัดเงินให้ทันอันนี้คือเบื้องต้น ครับ ทีนี้ต่อไปนะครับวันนี้ถามว่าพี่หนูเรียกประชุม MOU มันเกิดอะไรเพราะว่าพี่หนูยังไม่เข้าใจเลยแล้วผบตรก็ไม่เคยผ่านงานด้านนี้ต้องพูดตรงกันนะแล้วนั่งงงๆกันอยู่ใช่ไม่ได้ผบตรบอกว่าทั้งหมดเราต้องใช้ฮิริโอตปะทีนี้ผมถามต่อนะเอางี้วันนี้นะครับผมทำงานกับกสทชจนมันอยู่ในหัวหมดแล้วคือวิธีการง่ายๆการหลอกเห็นไหมครับวิธีการหลอกมันจะโทรผ่าน VoIP คือระบบการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่า VoIP เนี่ยคือระบบโทรศัพท์ทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตเลข10 กว่าตัวเลยซึ่งราคาถูกคนไทยคนต่างประเทศใช้เพราะมันคนไปเรียนเมืองนอกไปอยู่ต่างประเทศใช้อันนี้มันถูกเขาเรียกว่าโทรผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแต่ในเดียวกันเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวหน้าอาชญากรมันก็ใช้เทคโนโลยีคู่ขนานกันไปอาชญากรก็ไปใช้อันเนี้ยนะแล้วแปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์นี่ฟังชัดเจนนะฮะเรามาดูเลยว่าผมเนี่ยทำงานร่วมกับโอเปอร์5โอเปอร์6โอเปอร์เนี่ยนะกับสสชเรามาการดูเลยว่าผมรวบรวมข้อมูลมาได้ไอ้เคิร์ฟที่มันโทรเนี่ยมันมี02อยู่พ่วงหนึ่งผมก็คุยกับโอเปอร์กับกสชว่าเอางี้กสชกับโอเปอร์โอเปอเรเตอร์ก็คือ AS2 DTAC EN นะเอางี้ไอ้เคิร์ฟระหว่างนี้ที่มันหลอกประชาชน 90% เนี่ยทำให้โชว์เบอร์ให้หมดมันก็จะโชว์เป็นเบอร์ทางไกลเลยถูกไหมครับมันไม่ใช่เบอร์02ใช่
เพราะอย่างนี้ชาวบ้านก็จะไม่รับแล้ว ครับเบอ ถู ร์ กไหม แป ค ล รับ ก เบอร์มันแปลกถูกไหมครับ ครับ เห็นไหมครับ มันทำได้ วันนี้นะครับ call center ผมทำเมื่อ 60 เนี่ยนะครับ ผมดีใจที่วันนี้ประชาชนสังคมเห็น ผมทำ 60 เนี่ย ชาวบ้านไม่รู้เลยว่านายไม่รู้เลยว่าไอ call center คืออะไร ค่ะ แต่ผมเนี่ยจับที่แหลกลานหมดแล้วนะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยตะลุยจับได้ยินว่าทั้งหมดเลยเนี่ยใครถูกห้ามอยู่2 ครั้งคือ1คุณดำรงศักดิ์ห้ามครั้งหนึ่งคุณเศรษฐาห้ามครั้งหนึ่ง ใช่ อะไรเป็นสาเหตุที่เกิดการห้าม อย่างนี้นะครับ คือที่ผบ.ตร.ดำรงศักดิ์เนี่ยนะคือท่านก็ตำหนิผมอยู่สองสามเรื่องนะก็ขออนุญาตด้วยแล้วกัน คืออย่างนี้วันนี้ท่านเกษียณมาแล้วก็ต้องพูดเรื่องจริงกัน คือเรื่องตู้ห่าวก่อนผับจิ้นหลิงพอผมเข้าไปจับกลุ่มนะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้จับตู้ห่าวนะก็ไล่ไปก่อน ก็พบว่ามีการปล่อยรถของกลางไป รับเงินจากคนจีนไปนะ6 ล้าน 7 ล้านนะผมก็ดำเนินคดี ใครรับตำรวจรับ ผู้กับสน.ยานนาวา ผู้กำกับสน.ยาน รอง นาวา ผู้การนะที่มารักษาการผู้กับสน.ยานนาวานะมีหลักฐานชัด ก็ดำเนินคดี แล้วก็ผู้จัดการนครบาลมีคำสั่งให้ออกจากราชการ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้ว ผมงงมากเลยทีนี้ต่อมาก็มีรองผู้กับจราจรท่านหนึ่งช่วยคนจีนหลบหนีนะช่วยคนจีนเพราะคนจีนเนี่ยเอาไปฝากขังที่ศาลไอ้รองผู้กับจราจรคนนี้ไม่ได้อยู่สน.ยานนาวา ครับ ข้ามมาจากอีกสน.หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พาคนจีนหนีเลย จากศาล จากศาลฝากขังศาล มันสมควรจะเป็นอาชญากรรมศูนย์กลางแห่งอาชญากรรมจริงๆนะ ทีนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาดนตรีต่อ พร้อมมาก ทีนี้อย่างนี้ ผมก็เอาหมด ผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจด้วยทีนี้บังเอิญว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยเคยเป็นหน้าห้องของผบ.ดำรงศักดิ์สมัยท่านเป็นรองผบ.ตร.ท่านก็คุยกับผม แล้วก็ส่งคนมาคุยกับผม ผมก็เรียนว่าพี่มันละเว้นไม่ได้เลยพี่มันชัด ถ้าผมละเว้นสักคนนะมันจะย้อนกลับมาหาผมก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้โกรธผมแต่ในใจผมไม่รู้ แต่ก็บอกว่าให้หยุดเดิมท่านก็ถามผมว่ามันเกี่ยวข้องไหมไม่ความหมายคือท่านส่งคนมาคุยกับผมว่าไม่จับได้ไหมเว้นสักคนได้ไหม ตู้ห่าวเนี่ยนะคดีไอ้ร้องกับจราจรที่พาคดีตู้ห่าวเนี่ยแต่ผมคือเว้นตำรวจคนนี้สักคนได้ไหม ท่าน แต่ว่ามันพาตู้ห่าวหนีนะใช่มันไม่ได้พาตู้ห่าวมันพาคนจีนอีกคน ที่เอายาเสพติดมาขายในผับจี้หลิงเข้าใจไหมฮะอันนี้ก็ผิดนะผิดอยู่แล้วแล้วคุณดำรงศักดิ์ก็ยังให้คน เรา ไม่ ไม่ ได้ ได้ ดำรงศักดิ์ก็มาคุยกับผมแต่เขาไม่คือพี่เด่นเนี่ยเขาก็โทรกับผมแบบอ้อแอมแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นรองผู้จัดการเนี่ยมาคุยกับผมว่าโจ๊กมึงเว้นสักคนได้ไหมอย่าไปเว้นผมบอกว่ามันเว้นโอ้โหพี่ผมตายเลยแล้วสุดท้ายคือตู้ห่าวก็หลุดตู้ห่าวเนี่ยผมเป็นคนจับเองนะครับตู้ห่าวเนี่ยถามว่าเอางี้กับเรียนพี่นะครับผมกับตู้ห่าวกินข้าวกันประจำถามว่าทำไมกินข้าวประจำเพราะว่าตู้ห่าวเป็นญาติกับท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบ.ตร.ครับแต่ไม่ได้หมายว่าพี่เฉลิมเกียรติจะทำผิดด้วยนะครับแต่พี่เฉลิมเกียรติเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักนะเพราะฉะนั้นผมอยู่หน่วยปราบใช่ไหมผมก็ไปจับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญก็ไปค้นผมก็ไปค้นบริษัทตู้ห่าวด้วยใช่ไหมทีนี้แต่เขาไม่ได้มีอะไรถามว่าผิดไหมผิดแต่เขาไม่ได้ผิดเยอะแยะนะทีนี้ผมก็กินข้าวกับเขาเวลากินข้าวก็จะมีท่านรองเฉลิมเกียรติอยู่นะก็เราก็ไม่เป็นไรแต่หลักการของผมคือถึงแม้ว่ากินข้าวโต๊ะเดียวกัน แต่ถ้าทำผิดก็ต้องขออนุญาตจับและห้ามโกรธกันแล้วตอนนี้ตู้ห่าวอยู่ไหนตอนนี้ตู้ห่าวก็คดีจบก็อยู่ข้างนอกแล้วฮะคดีจบไปแล้วคดีจบไปแล้วแต่เป็นแต่ว่าไอ้เงินที่ผมยึดไว้เนี่ยเงินนั้นยังอยู่ถูกไหมครับเงินเนี่ยตู้ห่าวเขาชี้แจงไม่ได้เงินต้องถูกยึดครับคือการชี้แจงเรื่องเงินมันชี้แจงยากอยู่แล้วแต่ตู้ห่าวไม่มีความผิดอะไรเลยไม่มีเลยก็เหมือนที่ทิพดีศาลก็บอกผมว่าโจ๊กสำนวนมันอ่อนทำหรือเปล่าให้ศาลนะสำนวนมันอ่อนผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำถูกไหมครับแต่ทีนี้ผมจะไปว่าใครก็คงจะไม่ได้เพราะว่าใครทำอะไรก็ต้องในวงการตำรวจเนี่ยตำรวจทั้งหมดมี200,000ครับพี่โจ๊กวันดีคืนนี้พี่โจ๊กก็บอกว่าเนี่ยมองเข้าไปในสตชเนี่ยนี่คือศูนย์กลางของอาชญากรรมซึ่งวันนี้ตำรวจทุกคนเนี่ยคุณบิ๊กต่ายบอกว่าตำรวจทุกคนเจ็บปวดมากเสียใจมากที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเผาบ้านครับคืออย่างนี้คือวันนี้ผมเข้าใจนะครับว่า
ผมก็ถึงฝากบอกแก๊งผู้เฒ่านะครับ เมื่อวานฝากบอกผบตรว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งตำรวจมันเกลียดผมคือไม่มีผลนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตำรวจ200,000 กว่าเนี่ยผมไม่เคยไปว่าตำรวจ200,000 กว่านั้นเป็นโจรแต่ผมบอกว่าไอ้ตำรวจเว็บพนันไอ้ตำรวจปราบปรามเว็บพนันเนี่ยที่มันรับเงินเว็บพนันอยู่เนี่ยเว็บพนันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยมันมีไม่ถึง 1% มีแค่1 หรือ 2%เพราะฉะนั้นตำรวจเหล่านี้แหละนะเป็นตำรวจที่น่ารังเกียจแล้วถือว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมเพราะอะไรครับผมต้องเรียนนะส่วนตำรวจอื่นเนี่ยเขาไม่รู้อิโนเนผู้กับโกลกผู้กับเชียงใหม่ผู้กับไอ้พวกนี้เขาไม่รู้เรื่องตำรวจพวกนี้คือตำรวจที่รับเงินจากธุรกิจสีเทาถูกแต่ตำรวจอื่นๆอีกเป็นหลายอีกเป็นแสนเขาไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องมาเสียชื่อกับพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับวันนี้ถามว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำผมก็พูดเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนะว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำเนี่ยตกต่ำเพราะอะไรเพราะตำรวจไปเป็นโจรเพราะโจรกับตำรวจแยกกันไม่ออกแล้วผู้บังคับบัญชาเนี่ยอ่อนแอเพราะผู้บัญชาอ่อนแอเพราะอะไรเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะผู้บังคับบัญชาไปรับด้วยมันไปบำรุงความสุขเป็นสวัสดิการของผู้บัญชาถูกไหมครับสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยใช่หมายถึงว่าบอลซ่องค้ามนุษย์แกมเมอร์พนันออนไลน์พวกนี้เป็นสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยเหรอคืออย่างนี้ต้องเรียนพี่ตรงว่าเอางี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมขาวสะอาดนะพี่คือผมเป็นผู้กับโรงพักผมผ่านมาผมก็เจออะไรมาเยอะบ่อนวัดบ่อนงานวัดบ่อนผ้าถุงบ่อนพวกนี้ผับบาร์เปิดเกินเวลาบางทีเขาก็ขอบคุณเก็บสวยเป็นรายเดือนนะแต่ถามว่ามันไม่ได้หนักขนาดทุกวันนี้ทุกวันนี้คือสแกมเมอร์การพนันออนไลน์คาสิโนเก็บเดือนหนึ่ง300-400เดือนหนึ่งต่อรายเหรอตายไหมครับถามว่า300-400 ล้านเนี่ยเหมือนคุณอัจฉริยะพูดนะครับมันตายถูกไหมครับปัจจุบันมีเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่มี50,000 กว่าเว็บ50,000 กว่าเว็บครับแล้วเราเก็บเดือนเท่าไหร่ให้ตำรวจเดือนเท่าไหร่ข้อมูลคุณอัจฉริยะเก็บเดือนหนึ่ง30,000 ถึง 50,000 ต่อประเทศเดือนหนึ่งเนี่ย50,000 กว่าเว็บเนี่ยก็ประมาณ4-500 ล้านก็เป็นสวัสดิการของตำรวจของผู้บัญชาของผู้บังคับบัญชาไอ้ลูกน้องไอ้ตำรวจ100,000 กว่าเนี่ยทุกวันนี้อยู่อย่างลำบากยากเย็นแต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่เพราะฉะนั้นการบอกว่าที่สตชเนี่ยมันคือศูนย์กลางของอาชญากรรมเนี่ยก็คือว่าผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บัญชาคนไหนที่รับเรื่องพวกนี้นะก็คือคนนั้นแหละแล้วรับกันมากี่สิบปีแล้วก็ถามว่าเว็บพนันเนี่ยนะมันเพิ่งรับกันเมื่อไม่กี่ปีเพราะว่าอะไรครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้ถูกไหมครับเว็บพนันต้องเรียนตรงว่าสมัยก่อนอะไรครับมันก็แค่อาบอบนวดผับบาร์มันไม่มีอะไรมากบ่อนการพนันถูกไหมครับบ่อนการพนันบ่อนงานวัดบ่อนบ้านกระจอกมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแบบแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหพี่บ่อนออนไลน์คือบ่อนผ้าถุงบ่อนงานวัดตายหมดถูกไหมครับเพราะเว็บพนันมันเข้ามาและถามว่าเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายถ้าเราไปรับซื้อเองเนี่ยนะครับมันคืออะไรครับเงินที่เขาหลอกประชาชนมาแล้ววันนี้มันลามไปถึงผู้ที่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีผมยังบอกลูกน้องตลอดเวลาว่าวันหนึ่งที่มึงไม่ปราบเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยนะมันจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชามึงนะมันจะขึ้นมาเป็นนโยบายตำรวจสสรัฐมนตรีมันจับมือกันถูกวันนี้ถ้ามึงไม่ปราบนะต่อไปเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาเป็นเจ้านายมึงเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะเหยียบหัวเราทีนี้วันหนึ่งเนี่ยที่นายกเศรษฐาสั่งให้หยุดเนี่ยทำไมนายกเศรษฐาสั่งให้หยุดคือนายกเศรษฐาท่านไม่ได้สั่งให้ผมหยุดแต่ว่าอย่างนี้ฮะคืออย่างนี้นายกเศรษฐาท่านมีประเด็นกับผมนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์ร้องว่านายกเศรษฐาเนี่ยไม่จ่ายภาษีอะไรต่างๆสมัยนั้นนะก็ผบ.ตร.เขามอบผมตรวจสอบผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยนะก็สอบไปเยอะแล้วแหละนะจนกระทั่งก็มีโทรศัพท์จากทางไกลจากผู้หญิงคุณยิ่งรักแหละโทรหาผมขอให้ผมหยุดนะผมก็เรียนว่าไม่มีปัญหาผมหยุดได้เลยท่านแต่ท่านสั่งผบ.แล้วกันว่าให้ผบ.เนี่ยถอนเรื่องจากผมไปแล้วคุณยิ่งรักก็โทรหาผบ.ก็ผมก็หลุดมือจากผมไปถูกไหมผมไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเป็นประเด็นเหล่านี้ที่ทำให้เป็นประเด็นที่ผมเข้าใจไปเองนะว่าประเด็นเหล่านี้ท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจผมเมื่อท่านเป็นนายกแต่ประเด็นต่อมาคือว่าสิ่งที่ผมกับผู้จัดการตม.ค้านท่านก็คือว่าท่านเนี่ยเปิดฟรีวีซ่าผมก็บอกว่าคือผมก็ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการตม.ว่าเปิดฟรีวีซ่าเนี่ยมันคือการเอาโจรเข้าประเทศมันไม่ใช่เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศ
ท่านก็ไม่ค่อยพอใจนะก็ตำหนิผ่านผบไปถึงฝากจูบไปถึงผู้จัดการตมแล้วก็ผมนะสุดท้ายท่านก็เปิดโดยที่ผมเป็นอดีตผู้จัดการตมเก่าผมก็สู้เรื่องการทุจริตไบโอเมตริกระบบไบโอเมตริกทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้เพราะมันมีการทุจริตนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆในปปชนะครับเมื่อระบบการคัดกรองมันใช้ไม่ได้นะครับคนร้ายเดินเข้ามาประเทศไทยมันเดินเข้าออกสบายนะครับคือถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดฟรีวีซ่าได้สิงคโปร์เปิดได้เพราะเขามีAI ไบโอเมตริกเขาตรวจสอบได้เขาเก็บข้อมูลภาพใบหน้าเขาเรียกว่าข้อมูลชีวภาพใบหน้าม่านตาต่างเขาเก็บได้เพราะฉะนั้นเขามีระบบคัดกรองที่ดีเราเนี่ยศูนย์ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดว่าวันนี้คนร้ายถึงมาอยู่ในประเทศเต็มไปหมดรัฐบาลสหรัฐถึงบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการฟ้องเงินเพราะว่าคนร้ายเต็มไปหมดเห็นไหมครับทีนี้บอกว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีระบบการเคลียร์ได้โดยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคนให้ไปตั้งสำนักงานที่เมืองนอกแล้วถ้าเกิดใครมีอะไรให้ไปเคลียร์กันวันนั้นอัจฉริยะพูดบอกว่าไม่ใช่ทักษิณเป็นอดีตนายกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอีกวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กมาบอกว่าก็ไม่ใช่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยเป็นคนปราบปรามสุดท้ายมันก็เหลือเศรษฐากับอุ้งอิงอย่างนี้คือปักหมุดเดี๋ยวนี้หมุดเดี๋ยวนี้อย่างนี้คือเอางี้ถ้าเรื่องปราบปรามพวกนี้นะฮะผมก็ยังศรัทธาชื่นชมในตัวนายกประยุทธ์และในตัวของพี่ป้อมเพราะว่าท่านเป็นทหารอาชีพพวกนี้ไม่เอาแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นแต่ว่าคนที่รับเรื่องประเภทนี้เนี่ยและไปตั้งฐานราชการอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชายยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันไม่ยิ่งรักโทรทั้งวันแหละไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่าผมพูดให้ฟังแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่าก็ข้อมูลก็ตรงกับคุณอัจฉริยะแหละนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะก็คงจะเปิดนะเปิดชื่อมาอัจฉริยะบอก 3-4 ปียิ่งรักไปตั้งหลายปีแล้วเขาพูดผิดครับคือจริงๆข้อมูลคุณอัจฉริยะคือข้อมูลพี่โจ๊กก็ไม่เราข้อมูลกันแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ออกคู่กันน่ะคืออย่างนี้ผมก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปออกแบบอย่างนี้ผมไม่ได้ไปสมคบร่วมคิดกับคุณอัจฉริยะนะไม่ได้สมคบกันแต่เพียงแต่ว่าสื่อก็เลยเอาเรียกมาทั้งคู่เลยถูกไหมเพื่อเอามาเช็คมารายการแรกก็มารายการของอะไรของคุณเมย์ใช่ไหมมันเช็คว่าข้อมูลตรงกันไหมก็เรียกมาทั้งคู่อะไรเงี้ยนะฮะก็คือข้อมูลตรงกันเพราะว่าตำรวจน่ะตำรวจบ้านเราเนี่ยหากินกับสิ่งสกปรกใช่ผู้บังคับบัญชาหากินสิ่งสกปรกทีนี้พอเราพุ่งเป้าที่ผู้บังคับบัญชาหากินกับสิ่งสกปรกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะเรื่องใหญ่ใช่เพราะว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาแต่วันนี้บิ๊กต่ายเนี่ยกับนั่งนิ่งแล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องธรรมะชาวพุทธนะธรรมะชาวพุทธเราต้องให้อภัยฮิริโอตปะฉันก็งงเหมือนกันถ้าบิ๊กต่ายมาแนวนี้แล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปแนวไหนอ่ะก็มาแนวชาวพุทธแล้วนะคือพระเจ้าวาดมาเองแล้วคืออย่างเงี้ยฮะคือวันนี้ผมต้องเรียนนิดนึงว่าคือผมกับบิ๊กต่ายอาจจะไม่ถูกกันอะไรต่างๆนะครับนี่ไปถูกเขาด้วยเหรอก็เขาเป็นคนไล่ผมออกไงแล้วผมก็ฟ้องเขาอยู่รับบิ๊กต่อกันด้วยนะนี่ไม่ถูกกับใครไม่เนี่ยบิ๊กต่ายไม่ถูกบิ๊กต่อด้วยดำรงศักดิ์ด้วยคืออย่างนี้ผมก็อธิบายนิดหนึ่งว่าสาเหตุที่ผมโดนให้ออกราชการเนี่ยมีการเป็นคดีผมเนี่ยเพราะผมไปทำคดีอยู่2คดีก็คือคดีเรื่องเป้รัฐผู้การเท่าไหร่จ่าย140 ล้านแล้วก็เรื่องคดีเรื่องกำนันนกพอไล่เส้นเงินไปก็ปรากฏว่าเส้นเงินเนี่ยมันไปเข้าภรรยาของบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าบิ๊กภรรยาบิ๊กต่อเต่ากับพี่ชายพี่ชายของพี่สาวบิ๊กต่อเต่าพี่ชายบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าทั้งคู่ทั้งพี่ชายและพี่สาวแล้วก็เส้นเงินมันก็ไปเข้าสู่ลูกน้องรอบตัวบิ๊กต่อเต่าในเวรบิ๊กต่อเต่านะทีนี้ช่วงนั้นบิ๊กต่อเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ผมก็เป็นรองผบ.ตร.นะผมกำลังไล่เพื่อจะดำเนินคดีให้ครบบิ๊กต่อเลยเรียกผมไปพบที่ห้องไปคุยกันว่าที่โรงแรมเพรสิเดนต์นะป่ะไม่อินเตอร์คอนไม่ไปตอนแรกเรียกไปคุยที่ห้องทำงานท่านก่อนที่สตชว่าทำนองว่าให้ผมหยุดตรงนี้ได้ไหมเพราะมันกระทบลูกน้องท่านผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะฮะเสร็จแล้ว
ต่อมาผมเป็นคนสงขลา ค่ะ ก็มารู้คือคดีของสสกฤษเนี่ยนะ อืม เพราะพี่ธรรมนัฐเอากฤษเนี่ยมาอยู่กับพี่ป้อมที่พรรค อืม พลังประชารัฐ ค่ะ ต่อมาผบ.วงศักดิ์เขาก็สั่งพลตรีไตรรงค์ขนาดนั้นลงไปจับเลยนะครับ จับสสกฤษออกข่าวใหญ่โตนะ เห็นอยู่ นะครับ เสร็จแล้วก็พอออกข่าวใหญ่โตปั๊บสสกฤษก็มาวิ่งพี่ธรรมนัฐก็พาไปขอพี่ป้อม พี่ป้อมก็โทรถามผมว่าเอ้ยโจ๊กมึงไปดูตรงนี้สินะพี่ป้อมแกก็เมตตาใครมาขอแกผมก็บอกพี่ป้อมว่านายห้ามไปยุ่งนะเรื่องนี้ อันนี้มันเรื่องจริงนะก็หยุดพี่ป้อมก็ไม่ยุ่งนะพอไม่ยุ่งก็ไปทำมีท่าไหนไม่รู้จนกระทั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องยกหมดนะครับยกหมดก็ผมก็รู้แล้วว่าทำอะไรกันสำนวนอ่อน สำนวนอ่อนเพราะผมอยู่สงขลานี่นะผมก็รู้แล้วว่าโอ้โหมึงทำกันได้ยังไงขนาดนี้วะถูกไหมฮะแต่ว่าผมก็รู้เรื่องนี้นะครับพอรู้เรื่องนี้พอรู้3 เรื่องผบ.ต่อก็เลยคุยกับคนใกล้ชิดว่าไอ้โจ๊กเนี่ยปีหน้ามันต้องเป็นผบ.ตร.ต่อกูไม่ได้ถ้ามันเป็นต่อกูเนี่ยเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวไอ้สงขลาใครรับเว็บพนันใครสั่งไม่ฟ้องใครกลับคำให้การไอ้โจ๊ก ใครขายน้ำมันเถื่อนใครไอ้กำนันนกไอ้เป้นะใครยิงตำรวจอยู่ในนั้นไอ้โจ๊กเอาตายหมดนะเพราะฉะนั้นหลักการคือไอ้โจ๊กต้องเป็นผบ.ตร.ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็พลโทไตรรงค์นะก็มาเป็นหัวหน้าชุดเลยในการให้คนไปขอหมายจับผมให้คนทั้งที่การขอหมายจับผมเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ทุกวันนะอยู่ๆไปขอหมายจับผมศาลก็ไม่ให้ศาลก็ถามว่าเฮ้ยเขาทำงานทุกวันคุณไปขอหมายจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ชาคุณก็เรียกเขาไปสิหรือคุณออกหมายเรียกเขาก่อนแล้วเขาก็เลยไปบุกที่บ้านเขาก็เลยไปออกหมายเรียกผมต่อมาก่อนจะบุกบ้านก็ไปออกหมายจับลูกน้องผมนะลูกน้องผมยศผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรผู้การกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บมินนี่ใช่แต่ไอเกี่ยวพันก็ว่าไปก่อนแต่สำคัญกว่านั้นก็คือไปอะไรครับไปโกหกศาลว่าขอมั่นออกหมายจับนายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพรับจ้างแทนที่จะระบุยศพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจถามว่าทำไมต้องไปเขียนแบบนี้เพราะว่าถ้าเขียนว่าพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจศาลจะไม่ออกหมายจับให้เพราะว่าเขายังทำงานอยู่รับราชการอยู่ก็เลยไปเขียนว่านายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพค้าขายไม่มีหลักแหล่งศาลก็ออกหมายจับสิพอศาลออกหมายจับก็ทำเป็นข่าวใหญ่โตว่าออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพอเข้าค้นบ้านผมนะก็ไปบอกศาลว่าตรวจสอบแล้วเป็นบ้านของนายกหลักการของศาลเนี่ยเขาต้องแสดงว่าผู้พักอาศัยในบ้านผู้ครอบครองบ้านคือใครแต่ก็รู้แล้วว่าผมอยู่พอจะบอกชื่อผมไปศาลก็ไม่ได้มัดหมายค้นถูกไหมครับก็ไปบอกว่าเป็นชื่อญาติผมนะก็ไม่เป็นไรก็ค้นก็ไม่เจอพยานหลักฐานอะไรนะแล้วก็สุดท้ายพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับก็เป็นคนไปขอหมายจับผมศาลไม่อนุมัติก็ไปออกหมายเรียกจนกระทั่งศาลอนุมัติทำเรื่องบิ๊กต่อหน่อยก่อนที่จะไปทะเลาะกันถึงขนาดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับบิ๊กต่อครับตอนนี้บิ๊กต่อก็เงียบไปเนาะทราบว่าตอนนี้ปปชก็คืออย่างนี้ผมเนี่ยเคยขึ้นไปคุยกับพี่ต่อเขาเพราะว่านายกทักษิณเรียกผมไปพบแล้วบอกผมว่าไอ้โจ๊กมึงไปคุยกับต่อสัตว์ตอนที่อยู่ชั้น14ใช่ไหมใช่มึงไปคุยกับต่อดินะว่าหยุดรังแกหยุดกันแก้มือกันแล้วเพราะว่านายกเศรษฐาเขาปวดหัวนะผมก็บอกนายบอกเองเลยนะมึงไปบอกมึงอ้างคำสั่งกูเนี่ยนะผมก็ไปบอกผมก็ไปบอกพี่ต่อว่าพี่ต่อนายกทักษิณให้มาบอกแบบนี้แล้วผมก็ดีพี่ต่อว่าพี่ต่ออย่าแกล้งผมเลยเพราะว่าคนรับเว็บพนันมันไม่ใช่ผมพี่ต่อรู้อยู่แล้วว่าใครรับเว็บพนันนะถ้าพี่ต่อแกล้งผมนะเรื่องมันจะย้อนไปหาพี่ต่อยผมพูดแบบนี้ก็หายไป2 วันหยุดตอนหลังไปฟังคุณน้องยุอีกนะกลับมาใหม่นายกทักษิณจนทั้งนายกทักษิณทนไม่ไหวก็โทรศัพท์บอกผมว่าโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยก็เลยนัดกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่ผมก็บอกว่านายแล้วผมจะไปเกี่ยวอะไรก็ผมไม่มีอำนาจก็เขามาแกล้งผมไม่รู้โจ๊กไปคุยแล้วกันนะผมก็นัดพี่ต่อเขามาคุยโรงแรมรามาการ์เด้น2บอกพี่ต่อ
ท่านบอกแล้วนะว่า ถ้าคุณไม่จบไปทั้งคู่นะ อ้าวพี่ต่อรู้เลยว่ากลัวมากนะกลัวออกอาการนะก็พอคุยจบคืนนั้นบอกโอเคจบรุ่งขึ้นผมก็โทรบอกให้วสิทธิ์อ้าวเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนายวุฒิบอกว่าเอ้ยไม่เอาโจ๊กพี่ตัดสินใจแล้วไอ้ต่อมันชอบอ้างอ้าง อ้างเจ้า อ้างไอ้ต่อมันชอบอ้างต้องสั่งสอนมันนะเดี๋ยวให้ไปก่อนเอ้าแล้วนายแล้วผมเกี่ยวอะไรก็โจ๊กก็ไปกับมันนั่นแหละนะไปพบนายกเศรษฐาท่านบอกให้ไปพบตอนเที่ยงผมก็ไปพบตอนเที่ยงพอนั่งจากนายกเศรษฐามีพี่วิจิตรชื่นบานนั่งนายกเศรษฐาก็รับออเดอร์มาแล้วก็ด่าต่อศักดิ์อยู่คนเดียวเลยไม่ด่าผมสักคำคุณเนี่ยรับปากผมแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องจบนะภายใน1 เดือนแล้วไม่จบอีกแล้วผมจะตอบคำถามประชาชนได้ยังไงนะแล้วคุณเนี่ยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ผมไม่พอนะผมก็ช่วยคุณแล้วตั้งคุณเป็นผบ.ข้างอาวุโสผมถูกท่านเสรีดำเนินคดีอยู่ที่ปปชนะผมยอมเจ็บตัวให้คุณนะด่าเอางี้ผมจะเอาคุณทั้งคู่มาช่วยสำนักนายกท่านต่อศักดิ์ก็บอกท่านเมื่อคืนผมคุยจบหมดแล้วกลัวมากเนี่ยเดี๋ยวผมกับโจ๊กจะกลับไปแถลงข่าวที่ตร.เลยท่านต่อศักดิ์ก็ไม่อยากมาช่วยเพราะเหลือไม่กี่เดือนจะเกษียณกลัวมากเลยนะแต่แล้วพอเดินออกมาทั้งคู่นะเดินมาท่านนายกก็เดินตามมาอีกบอกว่าไปคุยดีๆนะอย่าให้มีปัญหาแล้วอย่าให้ออกโซเชียลมีเดียนะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็หมายว่าอย่าให้ออกทางลบนะแล้วเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งแล้วผมบอกพี่ชายคุณแล้วนะท่านสถิตพงศ์ผมบอกพี่ชายคุณแล้วท่านต่อศักดิ์เนี่ยก็ยังนึกว่าคงไม่กล้าก็กลับมาแถลงข่าวคู่กับผมพอแถลงข่าวจบคำสั่งออกเลยก็ไปทั้งคู่ไปทั้งคู่ไม่เป็นไรพอไปทั้งคู่ก็เกิดกระบวนการลูกน้องยุพี่เหลือ6 เดือนเกษียณนะพี่เดี๋ยวเอาผมว่าตายขึ้นเลยถ้าไอ้โจ๊กมันขึ้นต่อพี่นะเพราะมันอาวุโส1พวกผมตายหมดแน่นอนนะเพราะนั้นแล้วทีนี้พรบ.ตำรวจฉบับใหม่มันเขียนไว้เลยว่าจะต้องขึ้นจากอาวุโส1เท่านั้นผมอาวุโส1เพราะฉะนั้นหลักการคือทำยังไงให้ผบ.ตายเป็นหลังเดียวมันเป็นอื่นไม่ได้ต้องเอาไอ้โจ๊กมันออกจากราชการว่าต้องหาคดีให้มันคดีผมมาเริ่มจากอะไรครั้งแรกผมเนี่ยกรณีที่บอกนะผมเนี่ยเริ่มจากเมฆลามาผมเนี่ยรู้จักกับตุลาการศาลปกครองท่านหนึ่งนะดีกันเขาบอกโจ๊กพี่เนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมของเมฆลามาโจ๊กเป็นประธานงานแต่งให้ลูกบุญธรรมพี่หน่อยผมไม่รู้จักเมฆลามานะสาบานจริงผมก็บอกโอเคพี่ผมง่ายอยู่แล้วพี่ว่าเลยเดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆลามาก็พิมพ์การ์ดเลยลูกน้องท่านต่อศักดิ์กำลังหาความผิดผมพอดีก็เอานี่เลยไปคือมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เมฆลาวาไอ้เมฆรามาทำเว็บพนันรายใหญ่นะก็ค้นบ้านเมฆรามานะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเมฆรามาโทรศัพท์ก็ยึดโทรศัพท์แล้วซักไอ้เมฆรามาว่ามึงเนี่ยจ่ายเงินในโจ๊กจ่ายเงินบิ๊กโจ๊กใช่ไหมมึงเคลียร์บิ๊กโจ๊กเดือนเท่าไหร่เอาโทรศัพท์มาดูดปั๊บไอ้เมฆรามาบอกไม่เคยรู้จักเลยแล้วไม่เคยโทรคุยก็จบรอดไปนะรอดไปอันแรกมาที่2ไอ้มินนี่ไอ้มินนี่เนี่ยผมน็อกไอ้มินนี่เพราะอะไรลูกน้องผมกินข้าวผมที่ลาวแล้วบอกว่าทำธุรกิจหนึ่งนะแล้วไอ้มินนี่มันก็เล่าระบายนะระบายว่าเนี่ยรั้วบ้านที่ปากช่องทุกรั้วเลยตั้งแต่รอบบ้านเลยนะจับมินนี่รอบแรกนะเห็นไหมรอบหลังมีจับอีกเห็นไหมจับมินนี่รอบหลังนะทิ้งช่วงมา 4-5 เดือนนะใช่แล้วจับอีกยึดโทรศัพท์ไล่เส้นเงินเพราะอะไรนึกว่าจะมีหลักฐานมาถึงไอ้โจ๊กนึกว่าเป็นช่วงที่ผมถูกออกผมไม่มีตังค์ใช้จะไปใช้ตายมินนี่ก็ไปไล่ปุ๊บก็ไม่เจออะไรก็ไม่ให้ประกันตัวไอ้มินนี่นะขังอยู่เรือนจำครับไม่ให้ประกันตัวแล้วไปบอกมินนี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ให้การยืนยันว่าไอ้โจ๊กรับเงินจะให้ประกัน แต่ต้องชมนะว่าเด็กคนนี้เจ๋งบอกว่าหนูไม่ให้เพราะหนูไม่ได้เคยให้ตังค์เขานะสุดท้ายทำไง
ก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกัน เข้าไปคุยกับมินนี่ในเรือนจำ สมศักดิ์ ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์นะบอกว่า เดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้นะเอางี้หน่วยที่จับคือกองบัญชาการไซเบอร์นะแล้วจะช่วยเคลียร์ให้นะเสร็จแล้ว วันนี้มินนี่ได้ออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ใช่ได้โดยการประกันตัวนะโดยพนักงานสอบสวนไซเบอร์ทำสำนวนไม่ทันเป็นเหตุให้ขาดฝากขังเป็นเหตุให้ศาลปล่อยตัวเข้าใจหรือยังพี่ถ้าไม่อ่อนก็คือไม่ทันเข้าใจยังมันมีอะไรที่มีน้ำหนักทำให้อ่อนเข้าใจยังทำให้อ่อนได้ก็ต้องอ่อนทำให้ช้าได้ก็ต้องช้าไอ้มินนี่ลงหลุดแล้วมินนี่ก็เลยเป็นเหตุว่าศาลต้องปล่อยตัว เพราะว่าสอบสวนไม่ทันเป็นเหตุให้ต้องศาลต้องปล่อยตัวไอ้มินนี่เลยย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้วไอ้มินนี่เพ่นแนบแล้วไปแล้วกูไปละเพราะว่าอะไรแต่ตอนเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยมินนี่ไปก็ไม่เห็นเส้นทางของต่อเต่าเหรอไม่เห็นเหรอเส้นทางของต่อเต่ามินนี่ถึงต่อเต่าเห็นแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเส้นเงินพี่โจ๊กไม่มีก็อย่างนี้เส้นเงินต่อเต่ามันเห็นทุกอันอยู่แล้วแต่ก็จะเล่นไอ้โจ๊กคนเดียวไงก็ไม่เล่นต่อเต่าไงต่อเต่ามีเว็บพนันมียาเสพติดใช่แต่ถามว่าสแกมเมอร์มีค้ามนุษย์ต่อเต่าน็อกเพราะใครน็อกเพราะทนายตั้มถูกไหมฮะเพราะทนายตั้มเป็นคนไปยื่นร้องที่กรตรแต่ว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าทนายตั้มทำเพราะโจ๊กสั่งไม่ใช่คืออย่างนี้ช่วงหลังก็ต้องเรียนกันตรงว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับทนายตั้มแล้วเพราะว่าผมรู้ว่าเป็นอะไรนะทีนี้เมื่อก่อนผมเอ็นดูเขาเหมือนเขาเป็นเด็กที่ดีสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ตอนหลังพอเขาเดินสไตล์เขาผมก็ไม่อยากยุ่งนะครับทีนี้ถามว่าตั้มไปทำเพราะอะไรเพราะตั้มอยากกู้เสียงคืนมาตั้มอยากได้แสงคืนมาก็เลยตั้มเดินแหลกเลยนะก็เลยไปยื่นคณะกรรมการร้องทุกข์ที่มีพี่เรวัตเนี่ยอยู่คณะกรรมการร้องทุกข์ก็สอบดึงกันไปเรื่อยนะอันนี้ต้องใช้ว่าดึงจริงนะดึงเสร็จแล้วผมก็ไลฟ์สดทีนี้นิดเดียวคดีผมกับคดีต่อศักดิ์ก็เข้าไปที่ปปชทั้งคู่อนุปปชเนี่ยมีมติ 12-0 ผมพูดผิดว่า90 12-0 ยุติเรื่องผมว่าผมนี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมีมูลต่อศักดิ์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะความจริงแล้วเรื่องนี้มันจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ผู้ใหญ่ในปปชกรรมการปปชบางท่านก็บอกว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเนี่ยมันยังจบไม่ได้นะถึงแม้ว่าไม่มีพยานหลักฐานเพราะว่าต่อศักดิ์เขาเส้นใหญ่ถ้าโจ๊กจบต่อศักดิ์ไม่จบนะตายเลยผมก็บอกว่าเอาพี่ถ้าอย่างนี้ผมถูกเนี่ยจะเอาผมไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดมันยุติธรรมตรงไหนอ่ะแล้วผมจะได้กลับราชการเมื่อไหร่ถูกไหมกรรมการเขาบอกว่าไม่ได้โจ๊กเดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยต่อศักดิ์ให้จบก่อนนะก็ไปหาวิธีการไปสั่งให้เจ้าที่ให้ไปสอบให้กลับคำให้การต่างๆอันนี้ที่ผมรู้ข้อมูลนะจากคนในไอ้เจ้าที่ก็ไม่กล้านะไม่กล้ากลัวกลัวก็ดึงกันไปเรื่อยนะดึงไปเรื่อยจนกระทั่งอะไรครับผมก็ไลฟ์สดนะผมบอกว่าผมก็เอาเส้นเงินขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดนะพี่บอกผมก็บอกว่าถ้ากรตรยังไม่ทำผมก็จะดำเนินคดีกับกรตรทุกคน157สักพักไม่เท่าไหร่ประมาณ2 อาทิตย์ก็มีมตินะเอกฉันท์ว่าชี้มูลผบ.ต่อศักดิ์และตำรวจอีก200 กว่านายแต่อะไรครับไม่เหมือนอย่างของผมไงปกติถ้ากรตรชี้มูลเนี่ยจะต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและให้ออกแต่ว่าไม่มีผบ.ตายกูไม่ทำแต่ที่ของไอ้โจ๊กนะทำทันทีเลยขนาดไม่มีพยานหลักฐานเส้นเงินนะทำตั้งกรรมการให้ออกเลยแต่ของผบ.ศักดิ์ชี้มูลแล้วก็ให้ชี้แจงอีก3ตอนนี้คุณต่อศักดิ์ยังอยู่ในเมืองไทยไหมทราบว่าอยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่กูไก่ด้วยทราบว่าอย่างนั้นทั้งครอบครัวอยู่ต่างประเทศทราบว่าอยู่อังกฤษมึงแนวโน้มไม่กลับก็คงจะไม่กลับแล้วดูการแล้วเพราะว่าผมวุ่นหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องเรียนว่า
มันก็ย้อนมาที่องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวันนี้มันเสียหายมากแล้วก็เสียหายรุนแรงอย่างหนักนะครับนะวันนี้ผู้กำกับต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งผู้เฒ่าหรือว่าผบ.ตร.เนี่ยจะต้องทำความโปร่งใสเรื่องแรกคือเรื่องคดีสงขลาไม่ยากก็ไปเอาสำนวนมาดูลูกน้องมันกลับคำให้การจริงไหมถ้ากลับจริงก็ต้องดำเนินคดีไล่ออกปลดออกนะครับดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าไม่กลับคำก็ต้องแถลงข่าวให้ประชาชนเขาหายสงสัยนะเหมือนกันกรมการไซเบอร์คุณรับเงินจริงไหมจากเว็บพนันนะถ้ารับจริงนะก็ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าไม่รับจริงผบ.ตร.ต้องตั้งโต๊ะแถลงเลยไม่มีหรอกแต่วันนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรนะครับมีแต่มาด่าผมอย่างเดียวนะว่าผมทำลายองค์กรบ้างผมทำลายจำนวน200,000เผาบ้านคือถามว่าวันนี้พี่ปองผมเนี่ยรักองค์กรนี้วันนี้เห็นไหมตำรวจมันเสื่อมศรัทธาประชาชนเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งสภามีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ตำรวจเราเนี่ยโอนไปอยู่กับผู้ว่าเห็นไหมเห็นอย่างทำหน่วยงานต่างๆตม.ไปอยู่กระทรวงมหาดไทยดีอะไรไซเบอร์ไปอยู่กับกระทรวงดีตำรวจโรงพักไปขึ้นกับผู้ว่าผมก็ถามโรงว่านะเมื่อกี้ว่าท่านโรงแล้วผบ.ตร.จะไปทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็ใช่เขาบอกก็เปลี่ยนเป็นเลขาผมถามว่าผมรักองค์กรนี้แต่ผมอยากให้องค์กรนี้อยู่ยั่งยืนยงเพื่อผมเหลือ5 ปีเกษียณรุ่นน้องๆจบจากโรงเรียนล้อมหลวดมันจะได้มีที่ยืนแต่ถามว่าคุณทำแบบนี้มันจะเหลืออะไรไม่ให้รุ่นหลังล่ะมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพังถูกไหมครับเวลาผมพูดเนี่ยโอ้ไปเอาตำรวจ200,000มาเกลียดผมคือตำรวจ200,000มาเกลียดผมเฉยๆเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่ว่าผมพูดเนี่ยอยากให้องค์กรมันดีแต่ว่าวันนี้เห็นไหมพี่ปองพรบ.อุ้มหายอยู่ๆออกมาได้ยังไงไม่รู้เห็นไหมครับออกมาได้เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจมันถึงออกพรบ.อุ้มหายมาโดยเป็นมติเอกฉันท์วันนี้ก็อีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวก็เรียบร้อยหมดนะตำรวจไปอยู่ผู้ว่านะแล้วผบ.ตร.ไม่มีการเป็นเลขามันจะเหลืออะไรให้คนรักตำรวจถามว่าตำรวจที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียดายแล้ววันนี้แก๊งผู้เฒ่าเนี่ยทำไมไม่คิดแบบผมคือวันนี้แก๊งผู้เฒ่าจะเกลียดผมไม่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเห็นตรงกับผมบ้างนะครับนี่ผมเป็นข้อเท็จจริงพี่ปองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กต้องไปที่หนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวสาระธรรมเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะมาฝากให้ท่านผู้มีสติปัญญาเรียกว่ามีปัญญาบารมีอยู่แล้วช่วยส่งเสริมเติมแต่งให้ท่านได้นำไปสู่การปฏิบัติมากยิ่งขึ้นในเวลานี้คนเราไม่ว่าหญิงชายเด็กหรือผู้ใหญ่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็เรียกว่าตามกระแสโดยกระแสโลกกระแสข่าวออนไลน์กระแสต่างๆที่เป็นภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนไวรัสโคโรนาก็ดีหรือโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะมีเข้ามาเรียกว่าเบียดเบียนให้มนุษยชาติเกิดการเจ็บป่วยตายไปเป็นจำนวนมากแม้ว่าสถานการณ์ไวรัสโคโรนา2019หรือว่าโควิด -19 กำลังระบาดอยู่หรือระบาดผ่านพ้นไปแล้วด้วยการแก้ไขปัญหาให้เจือจางลงไปจะเป็นไปตามสภาวะธรรมที่ปรากฏที่เรียกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ย่อมตั้งอยู่สิ่งนั้นก็ย่อมดับไปทั้งรูปธรรมนามธรรมไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนวันนี้เราติดตามข่าวสารแล้วเราก็อาจจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงก็แต่ละประเทศนั้นมีการเจ็บป่วยไม่สบายตายแล้วก็รอดชีวิตบ้างเรียกว่าเยียวยารักษาหายบ้างไม่หายบ้างเรียกว่าตายกันเป็นเบื่อทีเดียวนับเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับอาจจะเป็นล้านต่อไปก็ถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นโรค
ร้ายที่เยียวยาไม่ทันแก้ไขไม่ทันก็ถึงแก่ความตายเรียกว่ามรณะความตายเพราะว่าเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกระแสข่าวเหล่านั้นเป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจริงๆเป็นจริงๆเจ็บป่วยจริงๆเยียวยารักษาหายจริงๆแล้วก็ตายจริงๆครับเป็นความจริงแต่ในโลกของกระแสสื่อที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือข้อมูลต่างๆที่ออกมาเรียกว่าโกหกหน้าตายเป็นข้อมูลเท็จอย่างเป็นข้อมูลหลอกลวงข้อมูลบิดเบือนข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้ข้อมูลที่เป็นจริงก็มีอยู่โลกออนไลน์ที่เราได้รับสื่อสารผ่านมือถือก็ดีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์สื่อสารใดๆก็ถือว่าเป็นอันตรายนะครับการที่เราอ่านข่าวติดตามข่าวไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอผ่าน YouTube Facebook หรือในช่องทางต่างๆช่องทางเหล่านี้เราติดตามกันมากก็อาจจะจริงบ้างเท็จบ้างอะไรจะมากกว่าระหว่างข้อมูลที่เป็นจริงข้อมูลที่เป็นเท็จก็เราตามกระแสไปเราก็จะเห็นบางครั้งความน่าเชื่อถือของสื่อที่ออกมาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปไม่ได้เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือหน้าเรียกว่าจากหน้าเป็นหลังจากหลังเป็นหน้าหรือจากความจริงที่ปรากฏอยู่ดังนั้นวันนี้หลายท่านก็อาจจะมีสื่อสารที่เป็นอิทธิพลการอ่านข้อความทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศหรือภาพหรือคลิปต่างๆตัดต่อเติมแต่งพรบคอมพิวเตอร์จึงเกิดขึ้นให้เกิดขึ้นมาเพื่อป้องกันสื่อสารที่เป็นเท็จลวงซึ่งหน้าลวงลับหลังลวงกันในช่องทางออนไลน์ก็ถ้าเราติดตามไม่ทันรู้ไม่ทันก็จะหลงไปกับกระแสโลกที่หลอกลวงกลลวงหลอกลวงนะครับเรียกว่าลำบากใจที่สุดที่จะเชื่อถือสื่อสารใดๆก็ขอให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เราเคยพูดถึงเรียกว่ากัลยาณมิตรมิตรที่ดีจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรืออุปชาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขากัลยาแปลว่างามเป็นมิตรดีมิตรงามก็จะช่วยบอกกล่าวแนะนำเราในสิ่งที่ดีๆทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่เกิดโทษไม่เรียกว่าไม่หลงทางไม่เดินทางผิดดังนั้นกัลยาณมิตรวันนี้ที่จะช่วยชี้ทางเรียกว่าชี้คุณบอกโทษบอกประโยชน์เราทุกท่านนะครับท่านที่รับฟังก็ดีท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องทางต่างๆก็ขอให้ท่านทำใจเป็นกลางๆเรียกว่ามีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับความปรารถนาดีจึงก่อเกิดในดวงจิตดวงใจของผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะเป็นบรรพชิตคฤหัสถ์หรือเป็นพี่น้องชาวพุทธหรือพี่น้องชาวต่างศาสนาที่เป็นศาสนิกในต่างศาสนาก็ตามถ้าเขามีความเป็นมิตรที่ดีเรียกว่ากัลยาณมิตรก็คลายปัญหาเบาใจโล่งใจแต่ถ้าเป็นมิตรชั่วเป็นปาเปมิตรคิดชั่วคิดร้ายต่อตนเองต่อประเทศชาติหรือต่อโลกใบนี้ก็ตามความเมตตาก็ไม่เกิดขึ้นเรียกว่าเมตตาธรรมไม่ค้ำจุนโลกแล้วขาดเมตตาก็เป็นจิตใจที่ละโมบโลภมากมีความโลภเกิดขึ้นในใจก็แสดงออกบางท่านก็มองไปที่เศรษฐีหาเงินหาทรัพย์ด้วยช่องทางทุจริตที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบธรรมผิดต่อกฎหมายแล้วก็ศีลธรรมไม่ว่าจะประเทศใดๆในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามวันนี้หลายท่านอาจจะมองข้ามเรื่องของกัลยาณมิตรไปมิตรที่
เป็นป่าเป็นมิตรนั้นมากขึ้นที่เราหลายท่านได้ศึกษาแล้วก็ได้เข้าใจในคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่ได้สอนไว้นับพันปีเรื่องของโจร5 ข้อ 5 อย่างว่าโจรพระราชาเป็นโจรนะครับข้าราชการหรือข้าราชบริพารเป็นโจรในส่วนของโจรที่เป็นโจรที่หากินโดยชาวบ้านโจรป่าโจรบ้านแล้วก็โจรผ้าเหลืองก็คือบรรพชิตที่เป็นนักบวชโจรเหล่านี้มีมาทุกยุคทุกสมัยอย่างเช่นถ้าเราจะกลับมามองในเรื่องของโจรในเครื่องแบบโจรที่แต่งตัวเป็นข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เราเชื่อว่าเขาเป็นข้าราชการปฏิบัติหน้าที่นะครับตามหน้าที่แต่ว่าอาจจะใช้เครื่องแบบนั้นไปทำมาหากินคอร์รัปชันในช่องทางต่างๆจะเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการที่ปรากฏอยู่ตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็เรียกว่าคราบของโจรรวมไปถึงโจรป่าอันนั้นเป็นโจรที่ออกจี้ปล้นสะดมแล้วก็ทั้งในป่าเดี๋ยวนี้ป่าไม่มีแล้วก็โจรเป็นโจรในบ้านในเมืองโจรที่อดอยากโจรที่ลำบากจากเรียกว่าเศรษฐกิจเป็นพิษหรือว่าทุพพิกภัยไม่มีจะกินไม่มีจะใช้โจรจากภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ถือว่าใครก็ตามที่ปรากฏว่าเป็นโจรนักเศรษฐกิจเรียกว่าใช้ความทุกข์ยากของประชาชนเรียกว่าทำนาบนหัวคนหลังคนหรือว่าเอาเปรียบเป็นการเป็นโจรในเรื่องของการที่ไม่เสียภาษีหลบเลี่ยงการเสียภาษีโจรในคราบของนักธุรกิจช่องทางการไม่เสียภาษีหรือภาคประชาชนที่หลบเลี่ยงบริษัทห้างร้านหน่วยงานต่างๆที่เป็นโจรไม่ยอมเสียภาษีเพื่อนำเงินรายได้เข้ารัฐเพื่อบริหารรัฐบาลในแต่ละรัฐบาลไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศสำหรับพี่น้องชาวพุทธเราก็มองไปที่พระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุสามเณรที่อยู่ตามวัดวารามต่างๆธงชัยของพระอรหันต์ก็คือผ้ากาสาวพัสนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเครื่องบ่งบอกของผู้ที่ออกบวชแล้วปวัชชะก็เว้นจากความประพฤติชั่วทางกายทางวาจาฝึกจิตฝึกใจให้อยู่ในศีลในธรรมในกรอบของพระธรรมพระวินัยดังนั้นเราได้เห็นผู้ที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรในปัจจุบันหรือในอดีตนั้นก็มีภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีสิกขมานาแล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นฝ่ายคารวะเข้มแข็งช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรียกว่าพุทธศาสนาเจริญในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันแต่ความเจริญกับความเสื่อมนั้นเป็นของคู่กันเราก็เห็นได้จากโบราณสถานพุทธสถานวัดวารามต่างๆที่เป็นวัดร้างวัดห่างหรือวัดที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์คืนมาก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบ่งบอกถึงจิตใจของผู้ที่เจริญในทางศีลธรรมในเรื่องของผู้ที่ถือเพศนะครับเพศเป็นนักบวชเว้นออกจากเรือนแล้วก็เว้นนะครับเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรที่เหลืออยู่ในปัจจุบันครับก็ส่วนอุบาสกอุบาสิกาคารวะชายหญิงเราก็ยังเป็นกำลังสำคัญของฝ่ายบรรพชิตช่วยสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนากันไม่ว่างเว้นนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเรามาคิดพิจารณากันเราไม่ได้ไปจ้องจับผิดใครโจรทั้งหลายเหล่านั้นตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์เสื่อมประชาชนในถิ่นประเทศนั้นๆก็ไม่แสดงความเคารพไม่ยกย่องไม่นับถือ
สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เสื่อมเสียในยุคอดีตก็ตามในยุคไหนๆก็ตามสถาบันของฝ่ายปกครองมีโจรในเครื่องแบบมากมายจะในประเทศหรือต่างประเทศที่ใช้คราบของยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานเรียกว่าวิ่งกันฝุ่นตลบในฤดูการโยกย้ายผู้บังคับบัญชากินสินบาทค่าสินบนผู้ใต้บังคับบัญชาก็วิ่งกันข้ามรุ่นข้ามเรียกว่าช่องทางต่างๆในส่วนของข้าราชการหรือ หน่วยงานต่างๆเรียกว่าไม่เป็นไปตามทำนองครองธรรมว่ามีคำว่าอาวุโสมีผู้ที่เรียกว่าทำงานก่อนทำงานหลังอะไรอย่างนี้เรียกว่าไม่มีรุ่นถือรุ่นก็ถือกันผิดพากันไปแบบผิดจะอายุมากกว่าน้อยกว่าเสมอกันก็แล้วแต่นะครับคราบของโจรในเครื่องแบบก็ปรากฏให้เราเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็แล้วแต่การที่มีหน่วยงานปปช.ที่จะปราบปรามการทุจริตของชาติก็อาจจะหน่วยงานนั้นจะปราบได้จริงหรือไม่อย่างไรจับผิดปปช.ในระดับชาติในระดับลงมาระดับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือในท้องถิ่นปปช.ที่จะไปปราบคนโกงที่คอร์รัปชันกันนั้นก็เรียกว่าโจรในเครื่องแบบก็ไม่จางหายไปเรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเรียนแบบกันไม่ดีในช่วงฤดูการโยกย้ายของกระทรวงต่างๆของหน่วยงานต่างๆข้าราชการในกระทรวงต่างๆก็เรียกว่าวิ่งเต้นกันฝุ่นตลบใช้เงินตราเป็นตัววิ่งใช้หลักทรัพย์เป็นตัววิ่งใช้อิทธิพลในช่องทางต่างๆจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงระดับกลางระดับล่างต่างๆเรียกว่าโจรในเครื่องแบบก็เต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนโจรในผ้าเหลืองถ้าอุปชาอาจารย์ไม่อบรมไม่สั่งสอนเป็นอุปชาอาจารย์ที่ไม่พร่ำสอนลูกศิษย์ลูกหาไม่อบรมครับก็มีพระภิกษุสามเณรแม้จะมีในเมืองไทยหรือต่างประเทศเป็น10เป็น100เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนรูปก็จะไม่ได้คุณภาพนะครับผ้ากาสาวพัสที่เป็นธงชัยของผู้บริสุทธิ์คือพระอรหันต์ก็เรียกว่าเราดูจากต้นไม้นะครับท่านผู้ฟังต้นไม้นั้นมีทั้งกิ่งใบของต้นไม้เปลือกเรียกว่าเปลือกกระพี้แก่นของต้นไม้สาระของความเป็นมนุษย์ของคนของนักบวชหรือใครก็ตามนะครับท่านผู้ฟังในปัจจุบันนี้เราปล่อยให้เวลาที่ได้มา24ชั่วโมงเท่ากันไม่ได้สิ่งที่เป็นสาระเป็นแก่นสารเพลิดเพลินบันเทิงกันไปกับเรื่องราวต่างๆในกระแสโลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับก็ให้คุณก็มีให้โทษก็มีเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติอยู่แล้ววันนี้เราก็คงไม่ได้ตามกระแสหรือตามกระแสไปแต่ว่าใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์เหมือนดาบสองคมทางบวกก็มีทางลบก็มีอย่างนี้เป็นต้นก็ใช้กันไปเถอะจะเป็นโลกก้มหน้าเงยหน้าจะทำอะไรปัจจุบันที่มีสถานการณ์โควิดเข้ามาเราก็ใส่หน้ากากป้องกันระยะห่างหรือจะทำอะไรกันไปแต่สิ่งเหล่านี้ภาพเหล่านี้เราได้เห็นกันในปัจจุบันก็จะกลายเป็นอดีตจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นภาพประทับตาตึงใจว่าในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากไวรัสโคโรนาแล้วก็มีการเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยกันเป็นจำนวนมากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่อยู่ในความทรงจำวันนี้ถ้าเรามาศึกษาเรื่องของตัวเองที่ผู้ดำเนินรายการชวนท่านมาศึกษาตนเองยังไม่จบการศึกษาไม่ใช่จบการศึกษานอกตัวเองไม่ใช่จบการศึกษาที่ทางสถาบันการศึกษาระดับอนุบาลประถมมัธยมอุดมศึกษาหรือระดับมหาวิทยาลัยภายในประเทศหรือต่างประเทศการจบการศึกษาอย่างนั้นเป็นการจบการศึกษาเพื่อนำใบประกาศนียบัตรหรือ
ปริญญาบัตรจบการศึกษาเป็นเครื่องยืนยันว่าจบการศึกษาแล้วไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวหรือเป็นการพัฒนาคำว่าชาติพัฒนาด้วยการศึกษาแต่เปลือกภายนอกแต่การศึกษาภายในจริงๆก็คนที่ขาดศีลขาดธรรมไม่เอาศีลไม่เอาธรรมก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างของแม่ปูสอนลูกปูหรือว่าพ่อปูสอนลูกปูอะไรก็แล้วแต่เป็นต้นแบบที่แชร์ทางไม่ซื่อตรงไม่เรียกว่าคดในข้องอในกระดูกอย่างนี้เรียกว่าเป็นแบบไม่ดีผู้ที่จบการศึกษาผู้ที่ไม่จบการศึกษาเป็นข้อเปรียบเทียบกันว่าสูงว่าเสมอกันว่าต่ำกว่าอย่างนี้ดังนั้นการศึกษาภายนอกก็เป็นเรื่องของการสมมุติของชาวโลกเพื่อไปประกอบอาชีพเพื่อใช้ประกอบเป็นการที่เรียนรู้อ่านเรียกว่าสุจิปุรินะครับในส่วนของนักปราชญ์เป็นบัณฑิตกันวันนี้ใครบ้างที่เห็นว่าการศึกษาที่มีครูบาอาจารย์สอนชี้ทางบอกทางให้ว่าเราจะกลับมาดูตัวเองการศึกษาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางจิตใจอายตนะภายในทั้ง6ของมนุษย์ชายหญิงเรามิใช่เฉพาะคนไทยคนต่างประเทศที่มีตาหูจมูกลิ้นกายและก็จิตใจจะเป็นนักบวชหรือจะเป็นคฤหัสถ์หรือจะเป็นต่างศาสนาที่เป็นศาสนิกที่ยอมรับในศาสนาใดๆนั้นไม่สำคัญแต่ถ้าเขากลับมาศึกษาเรื่องของตนเองให้มากขึ้นกลับมามองตัวเองให้มากขึ้นศึกษาเรื่องของตนเองยังไม่จบคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เรามองทะลุปลุกโปร่งไปถึงการปฏิบัติธรรมตั้งแต่ขั้นต้นที่เป็นกัลยาณปุถุชนเจริญสมถกรรมฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐานจากพระอาจารย์จากอาจารย์ที่เป็นฝ่ายบรรพชิตแล้วก็อาจารย์ฝ่ายคฤหัสถ์ชี้ทางบอกทางสอนกรรมฐานกันพากันนั่งสมาธิพากันเดินจงกรมปฏิบัติธรรมกันทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเราก็มองไปที่สำนักปฏิบัติธรรมสถานธรรมสถานที่ปฏิบัติธรรมของพี่น้องชาวพุทธทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเราสงบทางร่างกายเรียกว่านั่งสมาธิก็สงบแล้วเดินจงกรมก็สงบแล้วทางกายทางจิตใจก็เป็นไปพร้อมๆกันวันนี้เรามาศึกษาเรื่องของตนเองไม่ต้องไปรู้เรื่องของคนอื่นมากนักไม่ต้องไปศึกษาเรื่องนอกตัวมากนักการที่เราจะไปช่วยชีวิตใครหมอพยาบาลหรือสาธารณสุขก็ช่วยไม่ได้ไม่ให้คนแก่ไม่ให้คนเจ็บไม่ให้คนตายเรามาศึกษาทำไมต้องเกิดเป็นทุกข์ทำไมต้องแก่เป็นทุกข์ทำไมต้องชราเป็นทุกข์ทำไมต้องเจ็บป่วยเป็นทุกข์ทำไมต้องตายแล้วก็เป็นทุกข์อย่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ไม่จบไม่สิ้นถือว่าการจบการศึกษาที่แท้จริงนั้นยังไม่ใช่เป็นเรื่องสมมุติในส่วนปัจจุบันสถานศึกษาในโลกปัจจุบันทั้งภายในประเทศและต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่สร้างความทุกข์ยากลำบากไม่ว่ารัฐบาลในประเทศไทยหรือต่างประเทศไม่ได้ส่งเสริมการศึกษาอย่างแท้จริงไม่ได้ใช้ภาษีของประชาชนที่เสียภาษีมาพัฒนาการให้เด็กมีการศึกษาอย่างแท้จริงก็ตกไปอย่างในประเทศไทยเปิดการศึกษาเรียกว่าเปิดเรียนเปิดภาคเรียนในภาคเรียนการศึกษาก็จะมีค่าใช้จ่ายของสถานศึกษาของครูบาอาจารย์รวมไปถึงการศึกษาพิเศษไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกวดวิชาอะไรต่างๆก็ล้วนแล้วที่ผลักภาระไปให้บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องที่ดูแลบุตรหลานลูกหลานยุคใหม่ไม่ได้รับการอุ้มชูจากรัฐบาลอย่างแท้จริงนะครับก็เรียกว่าผลักปัญหาทับถมให้กับผู้ปกครองผู้เป็นพ่อแม่ซึ่งมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองก็ทุกข์อกทุกข์ใจเมื่อมีการเปิดภาคเรียนในสถานศึกษาระดับ
อนุบาลประถมมัธยมก็เรียกใช้ว่าค่าเทอมค่าเรียนต่างๆค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆก็เรียกว่าประดังเข้ามาบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนก็เดือดร้อนนะครับต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อหวังว่าจะให้ลูกนั้นหลานนั้นญาตินั้นได้รับการศึกษาแต่ความจริงแล้วก็เป็นการผลักภาระให้นะครับทางรัฐบาลหรือผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้แบ่งเบาภาระให้คนในชาติมีการศึกษาอย่างแท้จริงอาจจะไม่ได้แต่ละประเทศอาจจะแตกต่างกันไปแต่วันนี้การศึกษาภาคบังคับการศึกษาไม่ใช่ภาคบังคับก็แล้วแต่ครับก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่ที่สิ่งหนึ่งเราชวนกันมาศึกษาเรื่องของตัวเองการปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้รับประโยชน์สำหรับคนที่บอกว่ามีเวลาว่างมากหรืออย่างไรต้องใช้เวลาไปนั่งสมาธิใช้เวลาไปเดินจงกรมถ้าเราเห็นเวลาของมนุษย์ชายหญิงเราที่จะนับถือพุทธศาสนาก็ดีไม่ได้นับถือพุทธศาสนาก็ดีเกิดมาบนโลกใบนี้ก็ได้เวลามาเท่ากัน24ชั่วโมงกลางวัน12ชั่วโมงกลางคืน12ชั่วโมงแต่เราเบียดบังเวลาที่มีอยู่เท่ากันนั้นไม่ได้ทำการศึกษาเรื่องของตนเองปล่อยให้ล่วงเลยเวลาไปกับเรื่องไร้สาระเรื่องไม่เป็นประโยชน์ก็หลายท่านที่เคยพูดในอดีตหรือพูดในปัจจุบันว่าทำงานแข่งกับเวลาอันนั้นเป็นเรื่องของการทำงานแต่การศึกษาเรื่องของตนเองการปฏิบัติทำเพื่อแข่งกับเวลา24ชั่วโมงความตายหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายเราจะจบการศึกษาด้วยความตายแบบไหนอย่างไรตายช้าตายเร็วตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนตายจากหมดอายุไขหมดกรรมหรือตายจากอุบัติเหตุปัญหาต่างๆของสังคมประดังเข้ามาเรื่องของปัญหายาเสพติดปัญหาของเศรษฐกิจรัดตัวไม่พอกินไม่พอใช้รายได้ไม่พอค่าครองชีพเกิดปัญหาความทุกข์ยากลำบากอดอยากลำบากนะครับในเรื่องของภาวะต่างๆผู้เกี่ยวข้องในระดับรัฐบาลภายในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็จะมีการบริหารบ้านเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาแต่การที่จะช่วยเหลือตนเองให้สุขสงบเรียกว่าได้เข้ามาสงบจากการใช้ตาหูจมูกลิ้นกายและใจในเวลา24ชั่วโมงเท่ากันแต่ก็เกิดปัญหาหรือหมดปัญหาเบาบางไปจากปัญหามากน้อยเพียงใดก็ฝากไว้ให้กับผู้มีสติปัญญาได้คิดได้พิจารณากันในเรื่องอย่าได้ตามกระแสโลกจนเกินไปเราควรจะกลับมาพิจารณาใช้ธรรมะมาศึกษาเรื่องภายในตัวเองกายยาว1 วากว้าง1 ศอกหนา1 คืบตั้งแต่หัวจดเท้าก็จะสุขกายถูกใจรู้แล้วก็จบการศึกษาได้อย่างแท้จริงวันนี้ผมเกษตรเพชรตำริวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆให้กับผู้มีปัญญาเข้าใจก็จะไม่ท้อแท้ใจก็มีกำลังใจที่จะศึกษาจนจบการศึกษาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวท่านเองโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับมารบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนเหมือนนี้กินเวลาเท่าไหร่แล้วได้เหรียญกล้าหาญไปกี่เหรียญแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ2 สัปดาห์อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาพี่เรียกว่ารบเลยนะนี่คือรบอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกมารบกับสตช.คืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์จะบานปลายไปขนาดนี้นะครับคือจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมามาออกรายการทุกวันเลยนะฮะแต่ว่าเส้นทางมันพามาคือเริ่มตั้งแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์พอมีการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เชิญผมไปสัมภาษณ์เยอะเพราะว่าเห็นว่าผมเคยทำงานเรื่องนี้เมื่อ
หลายๆปีที่ผ่านมานะครับนะผมก็ไปแค่อธิบายเฉยว่าเนี่ยปัญหาทุกวันนี้มันลุกลามจนถึงขยายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็คือเขาก็ถามว่านักการเมืองอะไรผมก็หลุดปากไปว่านักการเมืองชื่อย่อแล้วกันเอาชอช้างนะพอผมหลุดปากไปชอช้างเท่านั้นแหละแผ่นดินไหวเลย เลยทีนี้พอหลุดปากไปชอช้างปั๊บนักข่าวก็พยายามถามผมว่าชอช้างใครบอกได้ไหมผมก็บอกว่าบอกไปก็โดนฟ้องก็ดิถูกไหมบอกว่าถัดมาจากนั้นไม่กี่วันคุณอัจฉริยะไปเปิดเลยเต็มที่ใช่ไหมพอคุณอัจฉริยะเปิดปั้งปั๊บคุณอัจฉริยะก็ขยายต่อไปอีกว่ามันมีการกลับคำให้การของตำรวจชุดPCT4 นะครับพอขยายความไปอย่างนั้นนักข่าวก็ย้อนมาถามผมอีกว่าผมเนี่ยทราบไหมว่าเป็นคนนี้ตรงกันไหมผมก็บอกว่าก็ตรงกันก็ตามที่คุณอัจฉริยะพูดเพราะว่าผมเป็นรองผบ.ตร.ที่รับผิดชอบงานความมั่นคงแต่ว่าผมไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผบ.ตร.ต่อศักดิ์เขาห้ามผมไปยุ่งเรื่องการจับกุมสืบสวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากสงขลาเป็นบ้านเกิดผมเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยคนบ้านนอกนะครับเขาก็พูดกันหมดนะว่ารู้กันทั้งเมืองเกิดอะไรขึ้นนะเขาแล้วก็คนในย่านนั้นเขาก็บอกเล่าผมฟังว่าเรื่องนี้มีการจ่ายไป100 โลนะครับทีนี้จ่ายใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่นี่ผมก็ไม่อยากยุ่งผมก็รอว่าไม่เป็นไรผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นปีเดียวปีหน้าผมอาวุโส1ผมก็ต่อเขาผมค่อยกวาดล้างแล้วกันใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจว่าผมต้องกวาดให้เรียบเพราะสงขลามันบ้านเกิดผมนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไล่ไปนิดนึงฮะถ้าไปไล่ดูนะครับวันนี้นายกอบจ.จังหวัดสงขลาผมนะฮะไม่ได้ว่าท่านนะแต่นายกอบจ.จังหวัดสงขลา3 คนอดีตนะครับตอนนี้อยู่เรือนจำสงขลาหมดนะเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ต้องการให้บ้านผมดีถูกไหมครับถ้าเกิดมีสสแบบนี้มันเสียชื่อถูกไหมครับทีนี้ถามว่าคุณกฤษเนี่ยรู้จักกันไหมก็รู้จักกันหมดแหละนะแต่ว่าวันหนึ่งที่นักข่าวก็ถามผมว่าผมมีการสืบสวนเรื่องนี้ไหมผมก็บอกว่าผมมีการสืบสวนสมัยก่อนก็ไปพบว่ามีการไปเช่าตึกที่ปอยเปต3 ชั้นแล้วก็ไปทำเว็บพนันแล้วก็ไปทำสแกมนะครับผมก็ไล่ไปจนกระทั่งมีการจับกลุ่มแล้วผมก็ประสานกับพี่ห้วนนี่แหละเพราะว่าพี่ห้วนที่ต่อสายให้ยุอิงคุยกับนายกพี่ห้วนเพราะว่าอะไรครับผมไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องการเมืองแต่ว่าถ้าจะทำงานในกัมพูชาต้องบอกพี่ห้วนเพราะพี่ห้วนเนี่ยใหญ่กว่าผบ.ตร.อีกนะฮะทีนี้ผมก็ต้องผมหวังผลสำเร็จของงานนะสื่อก็ถามผมงี้ผมก็บอกว่าผมก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลต่อมาก็มีคำสั่งว่าให้ผมหยุดนะแล้วผมก็โดนออกจากราชการมาก็ไม่ได้ทำต่อนะครับทีนี้ยุคผบ.ตร.ศักดิ์ก็เปลี่ยนหน้างานผมว่าห้ามผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมทั้งสิ้นวันนี้ยังมีชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าอ้าวก็คุณเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยทำไมคุณไม่มีอำนาจเลยในการไปจับกุมอันนี้ผมก็ต้องกราบเรียนประชาชนนะครับว่าระบบราชการนะครับนะการไปรองเนี่ยถ้าผบ.ตร.ไม่มอบอำนาจให้เนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคือรู้ว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับกุมด้วยตัวเองทั่วราชอาณาจักรแต่ถามว่าเราจะไปจับกุมขบวนการใหญ่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าเดินไปจับคนเดียวได้เราต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วไปประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้เขาถ้าเราให้ข้อมูลได้ไหมเราให้ข้อมูลได้เราให้ข้อมูลได้แต่พี่เนี่ยว่าคำว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นมรรคเป็นผลเพราะว่าอะไรครับมันไปแล้วไม่มีใครทำเห็นไหมครับเหมือนผมยกตัวอย่างว่าเหมือนวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับพอผมพูดเยอะๆก็เห็นแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาเมื่อวานใช่ไหมครับชอบชื่อแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาใช่ไหมครับที่นายออกมาด่าผมเช่นเลยนะว่าเผาบ้านผมนี่เผาบ้านตัวเองผมนี่ทำลายบ้านตัวเองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็เคารพพี่วินัยนะครับแล้วผมถามว่าพี่วินัยเนี่ยไม่จะเกลียดผมไงก็ตามนะแต่ว่าจะเกลียดผมโกรธผมพี่เอกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่ต้องเห็นตรงกันคือเรื่องปราบปรามตำรวจทุจริตเรื่องปราบปรามตำรวจรับเงินเว็บพนันวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้ง200,000 กว่าเลวครับคำว่าแก๊งอาชญากรรมของผมหมายว่าตำรวจในไซเบอร์ส่วนเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนเดียวที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเดือนละ300-400 ล้านนะเพราะว่าข้อมูลคุณอัจฉริยะซึ่งใครก็มีข้อมูลเว็บพนันในแผ่นดินไทยมีประมาณ 50,000 กว่าเว็บนะครับมี
การเก็บเงินเว็บละ 30,000 ถึง 50,000 ต่อ1เว็บ ต่อหนึ่งเว็บต่อ1 เดือน ต่อ1 เดือนเดือนนึงประมาณ400 ล้านคูณเข้าไป4,800 ล้านต้องถามว่าผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าเราตั้งกองบัญชาการไซเบอร์เมื่อก่อนผมไม่เคยมีกองบัญชาการไซเบอร์ผมเป็นคนตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นคนแรกปี 60 แล้วผมก็จับปราบจนกระทั่งผมไปจับนอกประเทศได้ 9-10 ประเทศแล้วอาชญากรรมมันลดลงจริงนะครับเห็นผลได้ชัดไม่ใช่มาชมตัวเองแต่ว่าพอผมโดนเด้งไปสำนักนายกมันก็ไม่มีใครทำไอ้พวกนี้จีนดำจีนเทาคนผิวสีกลับมาใหม่ผมเปรียบเทียบเหมือนรัฐมนตรีขิงเห็นไหมครับท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ปราบโรงงานเหล็กจริงจังจีนดำจีนเทาเห็นไหมครับพอท่านไม่อยู่ผมไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่ไม่ทำแต่ว่ากลับมาใหม่นะเห็นไหมครับมันเหมือนกันเพราะนั้นพวกนี้ผมไล่ยึดทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นเคสตู้ห่าวเนี่ยผมกล้าท้านะครับว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแต่ตำรวจที่ยึดทรัพย์เงินผู้ต้องหามากที่สุดในแผ่นดินน่าจะเป็นผมเฉพาะตู้ห่าวผมยึดไป 6,000 กว่าล้านนะเฉพาะทัวร์ศูนย์เหรียญยึดไป 20,000 กว่าล้านนะครับนะแต่แน่นอนผลคดีตู้ห่าวยกนะซึ่งผมก็ได้ถูกผบ.ตร.จำนวนศักดิ์สั่งห้ามว่าผมห้ามไปยุ่งคดีนี้นะครับแต่ผมก็อธิบายท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีศาลท่านหนึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับคือบังเอิญว่าไปเจอท่านพอดีท่านก็ถามผมเลยว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยโจ๊กเป็นคนทำหรือเปล่าผมก็บอกว่าท่านผมไม่ได้ทำนะท่านก็บอกว่าสำนวนมันแย่มากนะจะให้ศาลมาฟอกขาวให้หรือไงผมก็เลยไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ว่าแต่เวลาผมไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ผมไม่ได้บอกว่าท่านบอกผมนะผมบอกที่เรื่องนี้ศาลจะยกมีโอกาสนะพี่ท่านก็ไม่ได้ฟังผมนะแต่ท่านสั่งห้ามผมยุ่งคดีนี้นะครับเดิมทีผมเป็นคนออกหมายจับตู้ห่าวจับกลุ่มตู้ห่าวและผมทำควบคุมกับสำนวนสอบสวนตอนหลังผมถูกบอกห้ามทำนะก็ไปให้ผู้จัดการตำรวจนครบาลทำนะก็สุดท้ายยกจริงอันนี้ผมว่านะแต่ว่าเงินของตู้ห่าว 6,000 กว่าล้านยังถูกยึดอยู่โดยผมร่วมยึดกับปปส.นะทีนี้เงินส่วนนี้ผมต้องเรียกว่าถ้านายกอนุทินนะเป็นมวยรู้งานนะครับไม่ต้องอะไรมากไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวเนี่ยครับคดียกก็ยกไปนะครับแต่เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวผมสืบเส้นเงินจนรู้เลยว่ามีเส้นเงินส่วนหนึ่งไปเชื่อมโยงกับคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมสืบไว้แล้วเพราะนั้นสมัยก่อนผมคุยกับเลขาธิการปปส.นะครับว่าพี่ไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านเนี่ยเราอย่าเอาตกเป็นของแผ่นดินได้ไหมเราเอาเงินเนี่ยมาเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเพราะที่เขาเดือดร้อนเลขาธิการปปส.ก็เห็นด้วยกับผมตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะสุดท้ายพอผมถูกออกก็สูญสนิทไม่มีใครทำเห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะการเอามาเฉลี่ยทรัพย์มันทำยากในแง่ไหนมันต้องไล่ความเชื่อมโยงเส้นเงินซึ่งผมไล่ไว้หมดแล้วนะครับแล้วมันต้องไปประสานอัยการเพื่อให้ศาลมีคำสั่งแล้วเอาไปเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเนี่ยถ้านายกอนุทินทำแบบนี้นะครับเนี่ยได้ใจประชาชนอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เห็นไหมครับกลับกลายเป็นว่าวันนี้ผมเห็นนะครับนายกอนุทินเรียกประชุมทุกหน่วยงานเลยทำอะไรครับเซ็น MOU มันหมดเวลาทำ MOU แล้วใช่ฉันยังงงเลยไปเซ็น MOU ทำไมผมก็ต้องบอกว่าเอางี้สมัยก่อนเรียนพี่นะฮะผมเนี่ยข้ามไปจับนอกประเทศแบบนะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเพราะคือพวกนี้ต้องเข้าใจว่าพอหัวหน้าแก๊งเบอร์ 1ถูกจับไอ้เบอร์ 2เบอร์ 3ขึ้นมาแทนอีกนะทีนี้ถามว่าอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เนี่ยเราไม่สามารถทำให้หมดไปจากโลกได้หรอกแต่เราทำได้คือทำไม่ให้หลอกลวงคนไทยในดินแดนไทยได้โดยการหลอกลวงคนในประเทศไหนต้องเอาคนประเทศนั้นมาหลอกเพราะพูดภาษาได้ในแผ่นดินไทยมีสแกมเมอร์ไหมในแผ่นดินไทยวันนี้หนักกว่ามีสแกมเมอร์แผ่นดินไทยเป็นศูนย์ฟอกเงินเลยเป็นศูนย์ฟอกเงินทีนี้ผมต้องกลับเรียนว่าวันนี้พี่หนูเนี่ยไปประชุมที่ต่างประเทศผมเคารพท่านนะฮะแล้วก็รู้จักกับท่านนะเคารพท่านด้วยแต่ผมเนี่ยงงมากว่าพี่หนูไปประชุมที่ล่าสุดไปเกาหลีไหมครับใช่ แทนที่พี่หนูจะเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นรัฐที่เป็นผู้นำในการปราบสแกมเมอร์กับการเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นผู้เป็นเจ้าภาพในการประชุมคือผมเนี่ยโอ้โหคือเอางี้สมัยก่อนผมทำเรื่อง
ทิปรีพอร์ต ครับ ผมเนี่ยทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเล้าก่าย ทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเมียนมานะครับแล้วผมทำงานกับหลิวจงอี้นะครับจนกระทั่งช่วยคนไทยกลับมาได้เยอะแยะและผมก็ไปแถลงผลการปฏิบัติงานที่อเมริกากับวุฒิสมาชิกของ US Congress นะเชื่อไหมครับว่าผมทำทิปรีพอร์ตจากเทียร์3ขยับมาเทียร์2.5และเป็นเทียร์2จนปัจจุบันด้วยไม่ใช่ผมเก่งคนเดียวนะด้วยการทำงานที่ผมเป็นผอ.ศูนย์นะครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้การปราบปรามสแกมเมอร์พี่หนูมีแต่การประชุม MOU นะครับทีนี้ถามว่า MOU วันนี้พี่หนูไม่ต้องเรียกมาประชุมที่ทำเนียบเพราะว่าการประชุม MOU สมัยก่อนเนี่ยผมนั่งหัวโต๊ะเองแล้วเอาพาร์ทเนอร์มาทำงานร่วมเช่นอะไรครับเครือข่ายโอเปอร์ DAS DTAC True Move นะ NT นะ2กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์กระทรวงแรงงานนะแล้วก็แบงค์ทุกแบงค์นะแบงค์ไทยพาณิชย์ทุกแบงค์เลยนะครับแล้วก็อะไรครับกสทชนะวิธีการนะครับไม่ยากวันนี้นะครับผมทำแบบนี้แล้วผมนั่งหัวโต๊ะนะครับแบงค์ทุกแบงค์เชื่อไหมครับว่าเขารู้หมดแหละว่าอันไหนเป็นบัญชีม้าอันไหนเป็นบัญชีผิดปกติแต่เขาไม่กล้าอายัดเพราะอะไรแบงค์กลัวถูกฟ้องทีนี้สมัยก่อนผมบอกว่าเอาทำยังไงจะอายัดเร็วได้เขาบอกเอางี้ก็ให้พี่โจ๊กเซ็นหนังสือมาเลยนะว่าบัญชีนี้สืบสวนแล้วให้อายัดเพราะเวลาฟ้องจะไปฟ้องพี่โจ๊กฟ้องพี่โจ๊กผมไม่กลัวนะผมเซ็นเองเลยแล้วผมส่งแฟกซ์สมัยก่อนผมทำ60มีแค่แฟกซ์ส่งแฟกซ์ปั้งแบงค์เลยมันก็จะเหลือเงินคืนประชาชนได้ทันทีเห็นไหมครับเพราะว่าการหลอกเนี่ยมันหลอกต้องภายใน24 ชั่วโมงนะต้องอายัดเงินให้ทันอันนี้คือเบื้องต้นครับทีนี้ต่อไปนะครับวันนี้ถามว่าพี่หนูเรียกประชุม MOU มันเกิดอะไรเพราะว่าพี่หนูยังไม่เข้าใจเลยแล้วผบตรก็ไม่เคยผ่านงานด้านนี้ต้องพูดตรงกันนะแล้วนั่งงงๆกันอยู่ใช่ไม่ได้ผบตรบอกว่าทั้งหมดเราต้องใช้ฮิริโอตปะทีนี้ผมถามต่อนะเอางี้วันนี้นะครับผมทำงานกับกสทชจนมันอยู่ในหัวหมดแล้วคือวิธีการง่ายๆการหลอกเห็นไหมครับวิธีการหลอกมันจะโทรผ่าน VoIP คือระบบการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่า VoIP เนี่ยคือระบบโทรศัพท์ทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตเลข10 กว่าตัวเลยซึ่งราคาถูกนะคนไทยคนต่างประเทศใช้เพราะมันคนไปเรียนเมืองนอกไปอยู่ต่างประเทศใช้อันนี้มันถูกเขาเรียกว่าโทรผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแต่ในเดียวกันเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวหน้าอาชญากรมันก็ใช้เทคโนโลยีคู่ขนานกันไปอาชญากรก็ไปใช้อันเนี้ยนะแล้วแปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์นี่ฟังชัดเจนนะฮะเรามาดูเลยว่าผมเนี่ยทำงานร่วมกับโอเปอร์5โอเปอร์6โอเปอร์เนี่ยนะกับสสชเรามากางดูแล้วว่าผมรวบรวมข้อมูลมาได้ไอ้เคิร์ฟที่มันโทรเนี่ยมันมี02อยู่พ่วงหนึ่งผมก็คุยกับโอเปอร์กับกสชว่าเอางี้กสชกับโอเปอร์โอเปอเรเตอร์ก็คือ AS2 DTAC EN นะเอางี้ไอ้เคิร์ฟระหว่างนี้ที่มันหลอกประชาชน 90% เนี่ยทำให้โชว์เบอร์ให้หมดมันก็จะโชว์เป็นเบอร์ทางไกลเลยถูกไหมครับมันไม่ใช่เบอร์02ใช่เพราะอย่างนี้ชาวบ้านก็จะไม่รับแล้วถูกไหมครับเบอร์มันแปลกถูกไหมครับเห็นไหมครับมันทำได้วันนี้นะครับคอลเซ็นเตอร์ผมทำเมื่อ60เนี่ยนะครับผมดีใจที่วันนี้ประชาชนสังคมเห็นผมทำ60เนี่ยชาวบ้านไม่รู้เลยว่านายไม่รู้เลยว่าไอคอนเซ็นเตอร์คืออะไรแต่ผมเนี่ยจับที่แหลกลานหมดแล้วนะครับประเด็นก็คือว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยตะลุยจับได้ยินว่าทั้งหมดเลยเนี่ยใครถูกห้ามอยู่2 ครั้งคือ1คุณดำรงศักดิ์ห้ามครั้งหนึ่งคุณเศรษฐาห้ามครั้งหนึ่งใช่อะไรเป็นสาเหตุที่เกิดการห้ามอย่างนี้นะครับคือที่ผบตรดำรงศักดิ์เนี่ยนะคือท่านก็ตำหนิผมอยู่2-3 เรื่องนะก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันคืออย่างนี้วันนี้ท่านเกษียณไปแล้วก็ต้องพูดเรื่องจริงกันคือเรื่องตู้ห่าวก่อนผับจิ้นหลิงพอผมเข้าไปจับกลุ่มนะครับตอนนั้นยังไม่ได้จับตู้ห่าวนะก็ไล่ไปก่อนก็พบว่ามีการปล่อยรถของกลางไปรับเงินจากคนจีนไปนะ6 ล้าน 7 ล้านนะผมก็ดำเนินคดีใครรับตำรวจรับผู้กับสน.ยานนาวาผู้กำกับสน.ยานนาวาผู้การนะที่มารักษาการผู้กับสน.ยานนาวานะมีหลักฐานชัดก็ดำเนินคดีแล้วก็ผู้จัดการนครบาลมีคำสั่งให้ออกราชการแต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วผม กลับมาแล้ว งงมากเลยทีนี้ต่อมาก็มีรองผู้กำกับจราจรท่านหนึ่งช่วยคนจีนหลบหนีนะช่วยคนจีนเพราะคนจีนเนี่ยเอาไปฝากขังที่ศาลไอ้รองผู้กำกับจราจรคนนี้ไม่ได้อยู่สอนอยานาวาครับข้ามมาจากอีกสอนอหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พาคนจีนหนีเลย จากศาล จากศาลฝากขังศาล มันสมควรจะเป็นอาชญากรรมศูนย์กลางแห่งอาชญากรรมจริงๆนะ ทีนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาดนตรี อำนวยความสะดวกพร้อมมาก ทีนี้อย่างนี้ ผมก็เอาหมด ผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจด้วยทีนี้บังเอิญว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยเคยเป็นหน้าห้องของผบ.ดำรงศักดิ์สมัยท่านเป็นรองผบ.ตร.ท่านก็คุยกับผม แล้วก็ส่งคนมาคุยกับผม ผมก็เรียนว่าพี่มันละเว้นไม่ได้เลยพี่มันชัด ถ้าผมละเว้นสักคนนะมันจะย้อนกลับมาหาผมก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้โกรธผมแต่ในใจผมไม่รู้ แต่ก็บอกว่าให้หยุดเดิมท่านก็ถามผมว่ามันเกี่ยวข้องไหมไม่ความหมายคือท่านส่งคนมาคุยกับผมว่าไม่จับได้ไหมเว้นสักคนได้ไหมตู้ห่าวเนี่ยนะคดีไอ้ร้องกับจราจรที่พาคดีตู้ห่าวเนี่ยแต่ผมคือเว้นตำรวจคนนี้สักคนได้ไหมท่านแต่ว่ามันพาตู้ห่าวหนีนะใช่มันไม่ได้พาตู้ห่าวมันพาคนจีนอีกคนเอายาเสพติดมาขายในผับจี้หลิงเข้าใจไหมฮะอันนี้ก็ผิดนะผิดอยู่แล้วแล้วคุณดำรงศักดิ์ก็ยังให้เราไม่ได้ดำรงศักดิ์คนมาคุยกับผมแต่เขาคือพี่เด่นเนี่ยเขาก็โทรกับผมแบบแอมแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นรองผู้จัดการเนี่ยมาคุยกับผมว่าโจ๊กมึงเว้นสักคนได้ไหมอย่าไปเว้นผมบอกว่ามันเว้นโอ้โหพี่ผมตายเลยแล้วสุดท้ายคือตู้ห่าวก็หลุดตู้ห่าวเนี่ยผมเป็นคนจับเองนะครับตู้ห่าวเนี่ยถามว่าเอางี้กับเรียนพี่นะครับผมกับตู้ห่าวกินข้าวกันประจำถามว่าทำไมกินข้าวประจำเพราะว่าตู้ห่าวเป็นญาติกับท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบ.ตร.แต่ไม่ได้หมายว่าพี่เฉลิมเกียรติจะทำผิดด้วยนะครับแต่พี่เฉลิมเกียรติเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักนะเพราะฉะนั้นผมอยู่หน่วยปราบใช่ไหมผมก็ไปจับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญก็ไปค้นผมก็ไปค้นบริษัทตู้ห่าวด้วยใช่ไหมทีนี้แต่เขาไม่ได้มีอะไรถามว่าผิดไหมผิดแต่เขาไม่ได้ผิดเยอะแยะนะทีนี้ผมก็กินข้าวกับเขาเวลากินข้าวก็จะมีท่านรองเฉลิมเกียรติอยู่นะก็เราก็ไม่เป็นไรแต่หลักการของผมคือถึงแม้ว่ากินข้าวโต๊ะเดียวกันแต่ถ้าทำผิดก็ต้องขออนุญาตจับแล้วห้ามโกรธกันแล้วตอนนี้ตู้ห่าวอยู่ไหนตอนนี้ตู้ห่าวก็คดีจบก็อยู่ข้างนอกแล้วฮะคดีจบไปแล้วคดีจบไปแล้วแต่เป็นแต่ว่าไอ้เงินที่ผมยึดไว้เนี่ยเงินนั้นยังอยู่ถูกไหมครับเงินเนี่ยตู้ห่าวเขาชี้แจงไม่ได้เงินต้องถูกยึดครับคือการชี้แจงเรื่องเงินมันชี้แจงยากอยู่แล้วแต่ตู้ห่าวไม่มีความผิดอะไรเลยไม่มีเลยก็เหมือนที่ทิพดีศาลก็บอกผมว่าโจ๊กสำนวนมันอ่อนโจ๊กทำหรือเปล่าให้ศาลแล้วสำนวนมันอ่อนผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำถูกไหมครับแต่ทีนี้ผมจะไปว่าใครก็คงจะไม่ได้เพราะว่าใครทำอะไรก็ต้องในวงการตำรวจเนี่ยตำรวจทั้งหมดเนี่ยมี 200,000ครับพี่โจ๊กวันดีคืนนี้พี่โจ๊กก็บอกว่าเนี่ยมองเข้าไปในสตชเนี่ยนี่คือศูนย์กลางของอาชญากรรมซึ่งวันนี้ตำรวจทุกคนเนี่ยคุณบิ๊กต่ายบอกว่าตำรวจทุกคนเจ็บปวดมากเสียใจมากที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเผาบ้านครับคืออย่างนี้คือวันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าผมก็ถึงฝากบอกแก๊งผู้เฒ่านะครับเมื่อวานฝากบอกผบ.ตร.ว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้วไม่ต้องไปยุ่งตำรวจมันเกลียดผมคือไม่มีผลนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตำรวจ200,000 กว่าเนี่ยผมไม่เคยไปว่าตำรวจ200,000 กว่านั้นเป็นโจรแต่ผมบอกว่าไอ้ตำรวจเว็บพนันไอ้ตำรวจปราบปรามเว็บพนันเนี่ยที่มันรับเงินเว็บพนันอยู่เนี่ยเว็บพนันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยมันมีไม่ถึง 1% มีแค่ 1-2%เพราะฉะนั้นตำรวจเหล่านี้แหละนะเป็นตำรวจที่น่ารังเกียจแล้วถือว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมเพราะอะไรครับผมต้องเรียนนะส่วนตำรวจอื่นเนี่ยเขาไม่รู้อิโนเนผู้กับโกลกผู้กับเชียงใหม่ผู้กับไอ้พวกนี้เขาไม่รู้เรื่องตำรวจพวกนี้คือตำรวจที่รับเงินจากธุรกิจสีเทาถูกแต่ตำรวจอื่นๆอีกเป็นหลายอีกเป็นแสนเขาไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องมาเสียชื่อกับพวกนี้ด้วยเข้าใจไหมครับวันนี้ถามว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำผมก็พูดเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนะว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำเนี่ยตกต่ำเพราะเพราะตำรวจเป็นโจรเพราะโจรกับตำรวจแยกกันไม่ออกและผู้บังคับบัญชาเนี่ยอ่อนแอเพราะผู้บัญชาอ่อนแอเพราะอะไรเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะผู้บังคับบัญชาไปรับด้วยมันไปบำรุงความสุขเป็นสวัสดิการของผู้บัญชา
ถูกไหมครับ สวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยเหรอ ใช่ สวัสดิการ ใช่ หมายถึงว่าบอลซ่องค้ามนุษย์สแกมเมอร์พนันออนไลน์ คืออย่างนี้ พวกนี้เป็นสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยเหรอ คืออย่างนี้ต้องเรียนพี่ตรงๆว่า เอางี้ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมขาวสะอาดนะพี่ อืม คือผมเป็นผู้กับโรงพักผมผ่านมาผมก็เจออะไรมาเยอะบ่อนวัดบ่อนงานวัดบ่อนผ้าถุงบ่อนพวกนี้ผับบาร์เปิดเกินเวลาบางทีเขาก็ขอบคุณ เก็บ ตำรวจ สวยเป็นรายเดือน นะ อืม แต่ถามว่า สวัสดิการ มันไม่ได้หนักขนาดทุกวันนี้ ทุกวันนี้คือ ทุ ส ก แก วัน ม นี้ เมอร์การพนันออนไลน์คาสิ พ โน นันเนี่ยเก็บเดือนหนึ่ง300-400 เดือน ตาย หนึ่ ไหม งต่อรายเหรอ ตายไหมครับ ถามว่า300-400 ล้านเนี่ยเหมือนคุณอัจฉริยะพูดนะครับ มันตายถูกไหมค ปัจ รั จุ บ บันมีเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่ มี 50,000 กว่าเว็บ 50,000 กว่าเว็บ ครับ แล้วเราเก็บเดือนเท่าไหร่ ให้ตำรวจเดือนเท่าไหร่ ข้อมูลคุณอัจฉริยะเก็บเดือนหนึ่ง30,000 ถึง 50,000 ต่อ ประเทศเดือนหนึ่งเนี่ย50,000 กว่าเว็บเนี่ยก็ประมาณ 4-500 ล้าน ใช่ ก็เป็นสวัสดิการของตำรว ข จ องผู้บัญชา ของผู้บังคับบัญชา ไอ้ลูกน้องไอ้ตำรวจแสนกว่าเนี่ยทุกวันนี้อยู่อย่างลำบากยากเย็น แต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยร่ำรวย ร่ำรวย ฟู่ ฟู่ เพราะฉะนั้นการบอกว่าที่สตชเนี่ยมันคือศูนย์กลางของอาชญากรรมเนี่ยก็คือว่าผู้บังคับบัญชา เป็นผู้บัญชาคนไหนที่รับเรื่องพวกนี้นะก็คือคนนั้นแหละ แล้วรับกันมากี่สิบปีแล้ว ก็ถามว่าเว็บพนันเนี่ยนะมันเพิ่งรับกันเมื่อไม่กี่ปี เมื่อไม่กี่ปี เพราะว่าอะไรครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้ถูกไหมครับเว็บพนันต้องเรียนตรงว่าสมัยก่อนอะไรครับ มันก็แค่อาบอบนวด ผมนวด ผับบาร์ ผับบาร์ซึ่งมันไม่มีอะไร บ่อน มาก การพนัน ถูกไหมครับบ่อนการพนันบ่อนงานวัด บ่ บ่ อ อน น ก็ บ้า ต้องเปิด นกระจอกมาก แต่เดี๋ยวนี้มันคือ แต่ แบ เดี๋ บ ยวนี้โอ้โหพี่ บ่อนออนไลน์ คือบ่อนผ้าถุงบ่อนงานวัดตายหมดถูกไหมครับเพราะเว็บพนันมันเข้ามา แล้วถามว่าเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ถ้าเราไปรับซื้อเองเนี่ยนะครับมันคืออะไรครับเงินที่เขาหลอกประชาชนมา แล้ววันนี้มันลามไปถึงผู้ที่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีผมถึงบอกลูกน้องตลอดเวลาว่าวันหนึ่งที่มึงไม่ปราบเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยนะมันจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชามึงนะมันจะขึ้นมาเป็นนโยบาย ตำรวจสสรัฐมนตรีมันจับมือกัน ถูกวันเนี้ยถ้ามึงไม่ปราบนะต่อไปเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยมันจะขึ้นมาเป็นเจ้านายมึงเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรี แล้วมันจะเหยียบหัวเรา ถูก ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยที่นายกเศรษฐาสั่งให้หยุดเนี่ยทำไมนายกเศรษฐาสั่งให้หยุดคือนายกเศรษฐาท่านไม่ได้สั่งให้ผมหยุดแต่ว่าอย่างนี้ฮะคืออย่างนี้นายกเศรษฐาท่านมีประเด็นกับผมนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์ร้องว่านายกเศรษฐาเนี่ยไม่จ่ายภาษีอะไรต่างๆสมัยนั้นนะก็ผบตรเขามอบผมตรวจสอบผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยนะก็สอบไปเยอะแล้วล่ะนะจนกระทั่งก็มีโทรศัพท์จากทางไกลจากผู้หญิง คุณยิ่งรักษณ์แหละ โทรมาหาผมบอกให้ผมหยุดนะผมก็เรียนแค่ว่าไม่มีปัญหาผมหยุดได้เลยท่านแต่ท่านสั่งผบแล้วกันว่าให้ผบเนี่ยถอนเรื่องจากผมไป แล้วคุณยิ่งรักษณ์ก็โทรหาผบก็ผมก็หลุดมือจากผมไปถูกไหมผมไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเป็นประเด็นเหล่านี้ที่ทำให้เป็นประเด็นที่ผมเข้าใจไปเองนะว่าในเรื่องนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจผมเมื่อท่านเป็นนายกแต่ประเด็นต่อมาคือว่าสิ่งที่ผมกับผู้จัดการตม.ค้านท่านก็คือว่าท่านเนี่ยเปิดฟรีวีซ่าผมก็บอกว่าคือผมก็ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการตม.ว่าเปิดฟรีวีซ่าเนี่ยมันคือการเอาโจรเข้าประเทศมันไม่ใช่เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศท่านก็ไม่ค่อยพอใจนะก็ตำหนิผ่านผบไปถึงฝากจูบไปถึงผู้จัดการตม.แล้วก็ผมนะสุดท้ายท่านก็เปิดโดยที่ผมเป็นอดีตผู้จัดการตม.เก่าผมก็สู้เรื่องการทุจริตไบโอเมตริกระบบไบโอเมตริกทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้เพราะมันมีการทุจริตนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆในปปชนะครับเมื่อระบบการคัดกรองมันใช้ไม่ได้นะครับคนร้ายเดินเข้ามาประเทศไทยมันเดินเข้าออกสบายนะครับคือถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดฟรีวีซ่าได้สิงคโปร์เปิดได้เพราะเขามีAI ไบโอเมตริกเขาตรวจสอบได้เขาเก็บข้อมูลภาพใบหน้าเขาเรียกว่าข้อมูลชีวภาพใบหน้าม่านตาต่างเขาเก็บได้เพราะฉะนั้นเขามีระบบคัดกรองที่ดีเราเนี่ยศูนย์ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดว่าวันนี้คนร้ายถึงมาอยู่ในประเทศเต็มไปหมดรัฐบาลสหรัฐถึงบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการฟ้องเงินเพราะว่าคนร้ายเต็มไปหมดเห็นไหมครับทีนี้บอกว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีระบบการเคลียร์ได้โดยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตั้งคนให้ไปตั้งสำนักงานที่เมืองนอก แล้วถ้าเกิดใครมีอะไรให้ไปเคลียร์กัน วันนั้นอัจฉริยะพูดบอกว่าไม่ใช่ทักษิณเป็นอดีตนายกเมื่อ2-3 ปีที่แล้ว อีกวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กมาบอกว่าก็ไม่ใช่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยเป็นคนปราบปรามสุดท้ายมันก็เหลือเศรษฐากับอุ้งอิง อย่างนี้คือปัดหมดเดี๋ยวนี้บุญเดี๋ยวนี้อย่างนี้คือเอางี้ถ้าเรื่องปราบปรามพวกนี้นะฮะผมก็ยังศรัทธาชื่นชมในตัวนายกประยุทธ์และในตัวของพี่ป้อมเพราะว่าท่านเป็นทหารอาชีพพวกนี้ไม่เอาแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าคนที่รับเรื่องประเภทนี้เนี่ยและไปตั้งฐานราชการอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชายอ๋อยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันเพราะยิ่งรักโทรทั้งวันแหละไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่าผมพูดให้ฟังแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่าก็ข้อมูลก็ตรงกับคุณอัจฉริยะแหละนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะก็คงจะเปิดนะเปิดชื่อมาอัจฉริยะบอก3-4 ปียิ่งรักไปตั้งหลายปีแล้วเขาพูดผิดครับคือจริงๆข้อมูลคุณอัจฉริยะคือข้อมูลพี่โจ๊กก็ไม่เราข้อมูลเดียวกันแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ออกคู่กันน่ะคืออย่างนี้ผมก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปออกแบบอย่างนี้ผมไม่ได้ไปสมคบร่วมคิดกับคุณอัจฉริยะนะไม่ได้สมคบกันแต่เพียงแต่ว่าสื่อก็เลยเอาเรียกมาทั้งคู่เลยถูกไหมเพื่อเอามาเช็คมารายการแรกก็มารายการของอะไรของคุณเมย์ใช่ไหมมาเช็คว่าข้อมูลตรงกันไหมก็เรียกมาทั้งคู่อะไรเงี้ยนะฮะก็คือข้อมูลตรงกันเพราะว่าตำรวจน่ะตำรวจบ้านเราเนี่ยหากินกับสิ่งสกปรกใช่ผู้บังคับบัญชาหากินสิ่งสกปรกทีนี้พอเราพุ่งเป้าที่ผู้บังคับบัญชาหากินกับสิ่งสกปรกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะเรื่องใหญ่ใช่เพราะว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาแต่วันนี้บิ๊กต่ายเนี่ยกลับนั่งนิ่งแล้วก็แกก็พูดถึงเรื่องธรรมะชาวพุทธนะธรรมะชาวพุทธเราต้องให้อภัยฮิริโอตปะฉันก็งงเหมือนกันถ้าบิ๊กต่ายมาแนวนี้แล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปแนวไหนอ่ะก็มาแนวชาวพุทธแล้วนะคือเจ้าวาดมาเองแล้วคืออย่างเงี้ยฮะคือวันนี้ผมต้องเรียนนิดนึงว่าคือผมกับบิ๊กต่ายอาจจะไม่ถูกกันอะไรต่างๆนะครับนี่ไปถูกเขาด้วยเหรอก็เขาเป็นคนไล่ผมออกไงแล้วผมก็ฟ้องเขาอยู่แล้วบิ๊กต่อกันด้วยนะนี่ไม่ถูกกับใครไม่เนี่ยบิ๊กต่ายไม่ถูกบิ๊กต่อบิ๊กต่อด้วยดำรงศักดิ์ด้วยคืออย่างนี้ผมก็อธิบายนิดหนึ่งว่าสาเหตุที่ผมโดนให้ออกราชการเนี่ยมีการดำเนินคดีผมเนี่ยเพราะผมไปทำคดีอยู่2 คดีก็คือคดีเรื่องเป้รักผู้การเท่าไหร่จ่าย140 ล้านแล้วก็เรื่องคดีเรื่องกำนันนกพอไล่เส้นเงินไปก็ปรากฏว่าเส้นเงินเนี่ยมันไปเข้าภรรยาของบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าบิ๊กภรรยาบิ๊กต่อเต่ากับพี่ชายพี่ชายของพี่สาวบิ๊กต่อเต่าพี่ชายบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าทั้งคู่ทั้งพี่ชายและพี่สาวแล้วก็เส้นเงินมันก็ไปเข้าสู่ลูกน้องรอบตัวบิ๊กต่อเต่าในเวรบิ๊กต่อเต่านะทีนี้ช่วงนั้นบิ๊กต่อเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ผมก็เป็นรองผบ.ตร.นะผมกำลังไล่เพื่อจะดำเนินคดีให้ครบบิ๊กต่อเลยเรียกผมไปพบที่ห้องไปคุยกันว่าที่โรงแรมเพรสิดเนต์นะป่ะไม่คุณตะคอนไม่ไปตอนแรกเรียกไปคุยที่ห้องงานท่านก่อนที่สตชว่าทำนองว่าให้ผมหยุดตรงนี้ได้ไหมเพราะมันกระทบลูกน้องท่านผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วต่อมาผมเป็นคนสงขลาก็มารู้คือคดีของส.กฤษเนี่ยนะเพราะพี่ธรรมนัสเอากฤษเนี่ยมาอยู่กับพี่ป้อมที่พรรคพลังประชารัฐต่อมาผบ.วงศักดิ์เขาก็สั่งพลตรีไตรรงค์ขนาดนั้นลงไปจับเลยนะครับจับส.กฤษออกข่าวใหญ่นะนะครับเสร็จแล้วก็พอออกข่าวใหญ่ตัวปั๊บส.กฤษก็มาวิ่งพี่ธรรมนัสก็พาไปขอพี่ป้อมก็โทรถามผมว่าโจ๊กมึงไปดูตรงนี้สินะพี่ป้อมแกก็เมตตาใครมาขอแกผมก็บอกพี่ป้อมว่านายห้ามไปยุ่งนะเรื่องนี้อันนี้มันเรื่องจริงนะก็หยุดพี่ป้อมก็ไม่ยุ่งนะพอไม่ยุ่งก็ไปทำมีท่าไหนไม่รู้จนกระทั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องยกหมดนะครับยกหมดก็ผมก็รู้แล้วว่าทำอะไรกันสำนวนอ่อนเพราะผมอยู่สงขลานี่นะผมก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันทำกันได้ยังไงขนาดนี้วะถูกไหมฮะแต่ว่าผมก็รู้เรื่องนี้นะครับพอรู้เรื่องนี้พอรู้3 เรื่องผบ.ต่อก็เลยคุยกับคนใกล้ชิดว่าไอ้โจ๊กเนี่ยปีหน้า
มันต้องเป็นผบ.ตร.ต่อกูไม่ได้ ถ้ามันเป็นต่อกูเนี่ยเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวไอ้สงขลาใครรับเว็บพนันใครสั่งไม่ฟ้องใครกลับคำให้การไอ้โจ๊ก ใครขายน้ำมันเถื่อนใครไอ้กำนันนกไอ้เป้นะใครยิงตำรวจอยู่ในนั้นไอ้โจ๊กเอาตายหมดนะเพราะฉะนั้นหลักการคือไอ้โจ๊กต้องเป็นผบ.ตร.ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็พลตำรวจโทไตรรงค์นะก็มาเป็นหัวหน้าชุดเลยในการให้คนไปขอหมายจับผมให้คนทั้งที่การขอหมายจับผมเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ทุกวันนะอยู่ๆไปขอหมายจับผมศาลก็ไม่ให้ศาลก็ถามว่าเฮ้ยเขาทำงานทุกวันคุณไปขอหมายจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ชาคุณก็เรียกเขาไปสิหรือคุณออกหมายเรียกเขาก่อนแล้วเขาก็เลยไปบุกที่บ้านเขาก็เลยไปออกหมายเรียกผมต่อมาก่อนจะบุกบ้านก็ไปออกหมายจับลูกน้องผมนะลูกน้องผมยศผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรผู้การกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บมินนี่ใช่แต่ไอเกี่ยวพันก็ว่าไปก่อนแต่สำคัญกว่านั้นก็คือไปอะไรครับไปโกหกศาลว่าขอมั่นออกหมายจับนายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพรับจ้างแทนที่จะระบุยศพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจถามว่าทำไมต้องไปเขียนแบบนี้เพราะว่าถ้าเขียนว่าพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจศาลจะไม่ออกหมายจับให้เพราะว่าเขายังทำงานอยู่รับราชการอยู่ก็เลยไปเขียนว่านายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพค้าขายไม่มีหลักแหล่งศาลก็ออกหมายจับสิพอศาลออกหมายจับก็ทำเป็นข่าวใหญ่โตว่าออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพอเข้าค้นบ้านผมนะก็ไปบอกศาลว่าตรวจสอบแล้วเป็นบ้านของนายกหลักการของศาลเนี่ยเขาต้องแสดงว่าผู้พักอาศัยในบ้านผู้ครอบครองบ้านคือใครแต่ก็รู้แล้วว่าผมอยู่พอถ้าบอกชื่อผมไปศาลก็ไม่อนุมัติหมายค้นถูกไหมครับก็ไปบอกว่าเป็นชื่อญาติผมนะก็ไม่เป็นไรก็ค้นก็ไม่เจอพยานหลักฐานอะไรนะแล้วก็สุดท้ายพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับก็เป็นคนไปขอหมายจับผมศาลไม่อนุมัติก็ไปออกหมายเรียกจนกระทั่งศาลอนุมัติทำเรื่องบิ๊กต่อหน่อยก่อนที่จะไปทะเลาะกันถึงขนาดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับบิ๊กต่อครับตอนนี้บิ๊กต่อก็เงียบไปเนาะทราบว่าตอนนี้ปปชก็คืออย่างนี้ผมเนี่ยเคยขึ้นไปคุยกับพี่ต่อเขาเพราะว่านายกทักษิณเรียกผมไปพบแล้วบอกผมว่าไอ้โจ๊กมึงไปคุยกับต่อศักดิ์ตอนที่อยู่ชั้น14ใช่ไหมใช่มึงไปคุยกับต่อดินะว่าหยุดรังแกหยุดกันแก้มึงได้แล้วเพราะว่านายกเศรษฐาเขาปวดหัวนะผมก็บอกนายบอกเองเลยนะมึงไปบอกมึงอ้างคำสั่งกูเนี่ยนะผมก็ไปบอกผมก็ไปบอกพี่ต่อว่าพี่ต่อนายกทักษิณให้มาบอกแบบนี้แล้วผมก็ดีพี่ต่อว่าพี่ต่ออย่าแกล้งผมเลยเพราะว่าคนรับเว็บพนันมันไม่ใช่ผมพี่ต่อรู้อยู่แล้วว่าใครรับเว็บพนันนะถ้าพี่ต่อแกล้งผมนะเรื่องมันจะย้อนไปหาพี่ต่อยผมพูดแบบนี้ก็หายไป2 วันหยุดตอนหลังไปฟังลูกน้องยุอีกนะกลับมาใหม่นายกทักษิณจนทั้งนายกทักษิณทนไม่ไหวก็โทรศัพท์บอกผมว่าโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยก็เลยนัดกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่ผมก็บอกว่านายแล้วผมจะไปเกี่ยวอะไรก็ผมไม่มีอำนาจก็เขามาแกล้งผมไม่รู้ว่าโจ๊กไปคุยแล้วกันนะผมก็นัดพี่ต่อเขามาคุยโรงแรมรามาการ์เด้น2บอกพี่ต่อท่านบอกแล้วนะว่าถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่นะพี่ต่อรู้เลยว่ากลัวมากนะกลัวออกอาการนะก็พอคุยจบคืนนั้นบอกโอเคจบรุ่งขึ้นผมก็โทรบอกให้โจ๊กสิเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนายกสิบอกว่าเฮ้ยไม่เอาโจ๊กพี่ตัดสินใจแล้วไอ้ต่อมันชอบอ้างเจ้าไอ้ต่อมันชอบอ้างต้องสั่งสอนมันนะเดี๋ยวให้ไปก่อนแล้วนายแล้วผมเกี่ยวอะไรก็โจ๊กก็ไปกับมันนั่นแหละนะไปพบนายกเศรษฐาท่านบอกให้ไปพบตอนเที่ยงผมก็ไปพบตอนเที่ยงพอนั่งจากนายกเศรษฐามีพี่วิจิตรชื่นบานนั่งนายกเศรษฐาก็รับออเดอร์มาแล้วก็ด่าต่อศักดิ์อยู่คนเดียวเลยไม่ด่าผมสักคำคุณเนี่ยรับปากผมแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องจบนะภายใน1 เดือนและไม่จบอีกแล้วผมจะตอบคำถามประชาชนได้ยังไงนะแล้วคุณเนี่ยหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ผมไม่พอนะผมก็ช่วยคุณแล้วตั้งคุณเป็นผบ.ข้างอาวุโสผมถูกท่านเสรีดำเนินคดีอยู่ที่ปปชนะผมยอมเจ็บตัวให้คุณนะด่าเอางี้ผมจะเอาคุณทั้งคู่มาช่วยสำนักนายกท่านต่อศักดิ์ก็บอกท่านเมื่อคืนผมคุยกันจบหมดแล้วกลัวมาก
เนี่ยเดี๋ยวผมกับโจ๊กจะกลับไปแถลงข่าวที่ตรเลย นะท่านต่อศักดิ์ก็ไม่อยากมาช่วยเพราะเหลือไม่กี่เดือนจะเกษียณ ค่ะ กลัวมากเลยนะเสร็จแล้วพอเดินออกมาทั้งคู่นะเดินมาท่านนายกก็เดินตามมาอีกบอกว่าไปคุยดีๆนะอย่าให้มีปัญหาแล้วอย่าให้ออกโซเชียลมีเดียนะอะไรเงี้ยนะแล้วก็หมายว่าอย่าให้ออกไปทางลบนะแล้วเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งแล้วผมบอกพี่ชายคุณแล้วนะท่านสถิตพงศ์ผมบอกพี่ชายคุณแล้วท่านต่อศักดิ์เนี่ยก็ยังนึกว่าคงไม่กล้าก็กลับมาแถลงข่าวคู่กับผมพอแถลงข่าวจบคำสั่งออกเลยก็ไปทั้งคู่ไปทั้งคู่เอาไม่เป็นไรพอไปทั้งคู่ก็เกิดกระบวนการลูกน้องยุพี่เหลือ6 เดือนเกษียณนะพี่เดี๋ยวเอาผมว่าตายขึ้นเลยถ้าไอ้โจ๊กมันขึ้นต่อพี่นะเพราะมันอาวุโส1พวกผมตายหมดแน่นอนนะเพราะนั้นแล้วทีนี้พรบตำรวจฉบับใหม่มันเขียนไว้เลยว่าจะต้องขึ้นจากอาวุโส1เท่านั้นผมอาวุโส1เพราะฉะนั้นหลักการคือทำยังไงให้ผมตายเป็นหลังเดียวมันเป็นอื่นไม่ได้ต้องเอาไอ้โจ๊กมันออกจากราชการว่าต้องหาคดีให้มันคดีผมมาเริ่มจากอะไรครั้งแรกผมเนี่ยการที่บอกนะผมเนี่ยเริ่มจากเมฆรามาผมเนี่ยรู้จักกับตุลาการศาลปกครองท่านหนึ่งนะดีกันเขาบอกโจ๊กพี่เนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมของเมฆรามาโจ๊กเป็นประธานงานแต่งให้ลูกบุญธรรมพี่หน่อยผมไม่รู้จักเมฆรามานะสาบานจริงผมก็บอกโอเคพี่ผมง่ายอยู่แล้วพี่ว่าเลยเดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆรามาก็พิมพ์การ์ดเลยลูกน้องท่านต่อศักดิ์กำลังหาความผิดผมพอดีต้องเอานี่เลยไปคือมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เมฆรามาทำเว็บพนันรายใหญ่นะก็ค้นบ้านเมฆรามานะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเมฆรามาโทรศัพท์ก็ยึดโทรศัพท์แล้วซักไอ้เมฆรามาว่ามึงเนี่ยจ่ายเงินในโจ๊กจ่ายเงินบิ๊กโจ๊กใช่ไหมมึงเคลียร์บิ๊กโจ๊กเดือนเท่าไหร่เอาโทรศัพท์มาดูดปั๊บไอ้เมฆรามาบอกไม่เคยรู้จักเลยแล้วไม่เคยโทรคุยก็จบรอดไปนะรอดไปอันแรกมาที่2ไอ้มินนี่ไอ้มินนี่เนี่ยผมน็อกไว้มินนี่ครับเพราะอะไรลูกน้องผมกินข้าวผมที่ลาวแล้วบอกว่าทำธุรกิจหนึ่งนะแล้วไอ้มินนี่มันก็เล่าระบายนะระบายว่าเนี่ยรั้วบ้านที่ปากช่องทุกรั้วเลยตั้งแต่รอบบ้านเลยนะคือจับมินนี่รอบแรกนะเห็นไหมรอบหลังมีจับอีกเห็นไหมจับมินนี่รอบหลังนะทิ้งช่วงมา 4-5 เดือนนะใช่แล้วจับอีกยึดโทรศัพท์ไล่เส้นเงินเพราะอะไรนึกว่าจะมีหลักฐานมาถึงไอ้โจ๊กนึกว่าเป็นช่วงที่ผมถูกออกผมไม่มีตังค์ใช้จะไปใช้ตายมินนี่ก็ไปไล่ปุ๊บก็ไม่เจออะไรก็ไม่ให้ประกันตัวไอ้มินนี่นะขังอยู่เรือนจำครับไม่ให้ประกันตัวแล้วไปบอกมินนี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ให้การยืนยันว่าไอ้โจ๊กรับเงินจะให้ประกันแต่ต้องชมนะเด็กคนนี้เจ๋งบอกว่าหนูไม่ให้เพราะหนูไม่ได้เคยให้ตังค์เขานะสุดท้ายทำไงก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันเข้าไปคุยกับมินนี่ในเรือนจำสมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์นะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้นะเอางี้หน่วยที่จับคือกองบัญชาการไซเบอร์นะแล้วจะช่วยเคลียร์ให้นะเสร็จแล้ววันนี้มินนี่ได้ออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ใช่ได้โดยการประกันตัวนะโดยพนักงานสอบสวนไซเบอร์ทำสำนวนไม่ทันเป็นเหตุให้ขาดฝากขังเป็นเหตุให้ศาลปล่อยตัวเข้าใจยังพี่ถ้าไม่อ่อนก็คือไม่ทันเข้าใจยังมันมีอะไรที่มีน้ำหนักทำให้อ่อนเข้าใจยังทำให้อ่อนได้ก็ต้องอ่อนทำให้ช้าได้ก็ต้องช้าไอ้มินนี่ลงหลุดแล้วมินนี่ก็เลยเป็นเหตุว่าศาลต้องปล่อยตัวเพราะว่าสอบสวนไม่ทันเป็นเหตุให้
ต้องศาลต้องปล่อยตัว ไอ้มินนี่เลยย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้ว ไอ้มินนี่เพ่นแนบแล้ว ไปแล้ว กูไปละเพราะว่าอะไร แต่ตอนเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยมินนี่ไปก็ไม่เห็นเส้นทางของต่อเต่าเหรอ ไม่เเห็นเหรอ เส้นทางของต่อเต่า มินนี่ถึงต่อเต่าเห็นแต่ก็ไม่มีอะไรออกมา เส้นทางเส้นเงินพี่โจ๊กไม่มี ก็ แต่ เส้น ต่อ อย่า เต่าง เห็ นี้ น เส้นเงินต่อเต่ามันเห็นทุกอันอยู่แล้ว ค่ะ แต่ก็จะเล่นในโจ๊กคนเดียวไง อ่า ก็มาเล่นต่อเต่าไง ต่อเต่ามีเว็บพนันมียาเสพติด ใช่แต่ถามว่า สแกมเมอร์มีค้ามนุษย์ ต่อเต่าน็อกเพราะใครน็อกเพราะทนายตั้มถูกไหมฮะเพราะทนายตั้มเป็นคนไปยื่นร้องที่กรตร แต่ว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าทนายตั้มทำเพราะโจ๊กสั่งไม่ใช่ โจ๊กส่งไป คืออย่างนี้ช่วงหลังก็ต้องเรียนตรงว่า ผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับทนายตั้มแล้ว เพราะว่าผมรู้ว่าเป็นอะไรอะนะทีนี้เมื่อก่อนผมเอ็นดูเขาเหมือนเขาเป็นเด็กที่ดีอะสร้างเนื้อสร้างตัว ค่ะ แต่ตอนหลังพอเขาเดินสไตล์เขาผมก็ไม่อยากยุ่งนะครับทีนี้ถามว่าตั้มไปทำเพราะอะไร เพราะตั้มอยากกู้เสียงคืนมา อ๋อ ตั้มอยากได้แสงคืนมา ก็เลยตั้มเดินแหลกเลยนะก็เลยไปยื่นคณะกรรมการร้องทุกข์ที่มีพี่เรวัตเนี่ยอยู่ ค่ะ กรรมการร้องทุกข์ก็สอบดึงกันไปเรื่อยนะอันนี้ต้องใช้ว่าดึงจริงนะ ดึงเสร็จแล้ว ผมก็ไลฟ์สดทีนี้นิดเดียวคดีผมกับคดีต่อสัตว์ก็เข้าไปที่ปปชทั้งคู่อนุปปชเนี่ยมีมติ 12-0 ผมพูดผิดว่า90 12-0 ยุติเรื่องผมว่าผมนี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมีมูลต่อสัตว์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะความจริงแล้วเรื่องนี้มันจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ผู้ใหญ่ในปปชกรรมการปปชบางท่านก็บอกว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเนี่ยมันยังจบไม่ได้นะถึงแม้ว่าไม่มีพยานหลักฐาน เพราะว่าต่อสัตว์เขาเส้นใหญ่ถ้าโจ๊กจบต่อสัตว์ไม่จบนะตายเลยผมก็บอกว่าเอาพี่ถ้าอย่างนี้ผมถูกเนี่ยจะเอาผมไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดมันยุติธรรมตรงไหนอ่ะแล้วผมจะได้กลับรับราชการเมื่อไหร่ถูกไหมกรรมการเขาบอกว่าไม่ได้โจ๊กเดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยต่อสัตว์ให้จบก่อนนะก็ไปหาวิธีการไปสั่งให้เจ้าที่ให้ไปสอบให้กลับคำให้การต่างๆอันนี้ที่ผมรู้ข้อมูลนะจากคนในไอ้เจ้าที่ก็ไม่กล้านะไม่กล้ากลัวกลัวก็ดึงกันไปเรื่อยนะดึงไปเรื่อยจนกระทั่งอะไรครับผมก็ไลฟ์สดนะผมบอกว่าผมก็เอาเส้นเงินขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดนะพี่บอกผมก็บอกว่าถ้ากรตรยังไม่ทำผมก็จะดำเนินคดีกับกรตรทุกคน157สักพักไม่เท่าไหร่ประมาณ2 อาทิตย์ก็มีมตินะเอกฉันท์ว่าชี้มูลผบ.ต่อสัตว์และตำรวจอีก200 กว่านายแต่อะไรครับไม่เหมือนอย่างของผมไงปกติถ้ากรตรชี้มูลเนี่ยจะต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและให้ออกแต่ว่าไม่มีผบ.ตายกูไม่ทำแต่ที่ของไอ้โจ๊กนะทำทันทีเลยขนาดไม่มีพยานหลักฐานเส้นเงินนะทำตั้งกรรมการให้ออกเลยแต่ของผบ.ศักดิ์ชี้มูลแล้วก็ให้ชี้แจงอีก3ตอนนี้คุณต่อสักดิ์ยังอยู่ในเมืองไทยไหมทราบว่าอยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่กูไก่ด้วยทราบว่าอย่างนั้นทั้งครอบครัวอยู่ต่างประเทศทราบว่าอยู่อังกฤษมึงแนวโน้มไม่กลับก็คงจะไม่กลับแล้วดูการแล้วเพราะว่าหุ้นหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องเรียกว่ามันก็ย้อนมาที่องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวันนี้มันเสียหายมากแล้วก็เสียหายรุนแรงอย่างหนักนะครับนะวันนี้ผู้กำกับต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งผู้เฒ่าหรือว่าผบ.ตรเนี่ยจะต้องทำความโปร่งใสเรื่องแรกคือเรื่องคดีสงขลาไม่ยากก็ไปเอาสำนวนมาดูลูกน้องมันกลับคำให้การจริงไหมถ้ากลับจริงก็ต้องดำเนินคดีไล่ออกปลดออกนะครับดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าไม่กลับคำก็ต้องแถลงข่าวให้ประชาชนข้อหาสงสัยนะเหมือนกันกรมการไซเบอร์คุณรับเงินจริงไหมจากเว็บพนันนะถ้ารับจริงนะก็ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าไม่รับจริงผบ.ตรต้องตั้งโต๊ะแถลงเลยไม่มีหรอกแต่วันนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรนะครับมีแต่มาด่าผมอย่างเดียวนะว่าผมทำลายองค์กรบ้างผมทำลายจำนวน200,000เผาบ้านคือถามว่าวันนี้พี่ปองผมเนี่ยรักองค์กรนี้วันนี้เห็นไหมตำรวจมันเสื่อมศรัทธาประชาชนเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งสภามีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ตำรวจเราเนี่ยโอนไปอยู่กับผู้ว่าเห็นไหมเห็นอย่างครับหน่วยงานต่างๆ
ตมไปอยู่กระทรวงมหาดไทยดีอะไรไซเบอร์ไปอยู่กับกระทรวงดีตำรวจโรงพักไปขึ้นกับผู้ว่าผมก็ถามโรงว่านะเมื่อกี้ว่าเอ๊ะท่านโรงแล้วผบ.ตร.จะไปทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้เขาบอกก็เปลี่ยนเป็นเลขาผมถามว่าผมรักองค์กรนี้แต่ผมอยากให้องค์กรนี้อยู่ยั่งยืนยงเพื่อไอ้ผมเหลือ5 ปีเกษียณรุ่นน้องๆจบจากโรงเรียนล้อมตำรวจมันจะได้มีที่ยืนแต่ถามว่าคุณทำแบบนี้มันจะเหลืออะไรไม่ให้รุ่นหลังล่ะมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพังถูกไหมครับเวลาผมพูดเนี่ยโอ้ไปเอาตำรวจ200,000มาเกลียดผมคือตำรวจ200,000มาเกลียดผมเฉยๆเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่ว่าผมพูดเนี่ยอยากให้องค์กรมันดีแต่ว่าวันนี้เห็นไหมพี่ปองพรบ.อุ้มหายอยู่ๆออกมาได้ยังไงไม่รู้เห็นไหมครับออกมาได้เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจมันถึงออกพรบ.อุ้มหายมาโดยเป็นมติเอกฉันท์วันนี้ก็อีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวก็เรียบร้อยหมดนะตำรวจไปอยู่ผู้ว่านะแล้วผบ.ตร.ไม่มีการเป็นเลขามันจะเหลืออะไรให้คนรักตำรวจผมถามว่าตำรวจที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียดายแล้ววันนี้แก๊งผู้เฒ่าเนี่ยทำไมไม่คิดแบบผมคือวันนี้แก๊งผู้เฒ่าจะเกลียดผมไม่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเห็นตรงกับผมบ้างนะครับนี่ผมเป็นข้อเท็จจริงพี่ปองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการนำเสนอสารธรรมดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ก้าวตามรอยพ่อสอนบุญแค่ไหนได้เกิดบนแผ่นดินนี้ลมหายใจที่เหลือจะทำดีโดยไม่ท้อบอกรักพ่อด้วยเดินตามและก็สานต่อไม่รั้งรออุทิศตนทดแทนคุณก็เป็นส่วนที่ได้นำเสนอกันไปหลายตอนแล้วก้าวตามรอยพ่อสอนก็มุ่งเน้นด้านความซื่อสัตย์สุจริตรวมความคิดก่อนพูดและทำรวมทั้งความรู้และศีลธรรมใช้จ่ายอย่างประหยัดการรักษาชาติต้องมีความอดทนต้องมีสัจจะวาจาการทำความดีพอในความต้องการหลากหลายเรื่องราวนะครับในส่วนที่จะได้ยกย่องเชิดชูก็ขอบคุณในส่วนของผู้รวบรวมเรียบเรียงในส่วนของคุณวิภะบุรพาเดชะและทีมงานก็ถือว่ารวบรวมสิ่งเหล่านี้ที่มีสาระมีคุณค่าให้กับลูกหลานไทยคนไทยและผู้ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยผมเกษตรเพชรฤทธิ์ก็เพียงนำตัวเอกสารตัวหนังสือออกมาเป็นเสียงถ่ายทอดให้ท่านได้รับรู้รับทราบเรื่องถัดไปโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าก็ผ่านพ้นไปแล้วไปถึงเรื่องของหุบกระพงก็ผ่านไปแล้วมาถึงหน่วยแพทย์พระราชทานก็ผ่านไปก็มาถึงเรื่องทรงกีฬาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มีพระราชกระแสรับสั่งต่อเรื่องการกีฬาอย่างน่าสนใจว่าการกีฬามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของแต่ละคนและชีวิตของบ้านเมืองและการชนะการแข่งขันความจริงคือการชนะตนเองนั่นแหละพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ให้ความสนใจกีฬาอย่างจริงจังทรงได้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่4ในปีพุทธศักราช 2510 และทรงชนะเลิศการแข่งขันเรือใบประเภทโอเคร่วมกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีที่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งเท่ากันนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการกีฬาโลกที่พระมหากษัตริย์ทรงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติและทรงได้รับเหรียญทอง
แต่เบื้องหลังการคว้าเหรียญทองมานั้นพระองค์ทรงศึกษาศาสตร์การเล่นกีฬาเรือใบอย่างจริงจังขณะที่ทรงต่อเรือด้วยพระองค์เองโดยศึกษาแบบแปลนและข้อบังคับของเรือแต่ละประเภทจากตำราทั่วโลกอย่างถี่ถ้วนเกิดเป็นเรือใบมดจากฝีพระหัตถ์และทรงพัฒนาแบบกลายเป็นเรือซูเปอร์มดและไมโครมดโดยเรือซูเปอร์มดเคยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่13เมื่อปีพุทธศักราช2541มาแล้วและยังคงเป็นประเภทเรือใบที่ใช้ในการแข่งขันอยู่เสมอนอกจากนี้ยังมีบันทึกที่ปรากฏอยู่บนแท่นหินประวัติศาสตร์ณอ่าวนาวิกโยธินภายในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือที่บอกเล่าว่าเมื่อวันที่19เมษายนพุทธศักราช2509พระองค์ทรงเรือใบขนาด13ฟุตเพียงลำพังจากหัวหินมาถึงสัตหีบโดยใช้เวลา17ชั่วโมงการเล่นเรือใบระยะไกลเช่นนี้มีทั้งความโดดเดี่ยวทั้งความเป็นอันตรายการทรงเรือมาถึงสัตหีบได้นั้นแปลความหมายได้ว่าพระองค์ทรงมีพระวรกายพระรานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมากและทรงชนะตนเองได้ตามพระราชดำรัสของพระองค์นอกจากเรือใบแล้วพระองค์ยังทรงกีฬาอีกหลายชนิดได้แก่สกีน้ำฮอกกี้น้ำแข็งเทนนิสและโดยเฉพาะแบดมินตันที่ทรงเล่นเป็นประจำก่อนที่จะหยุดทรงแบดมินตันในปีพุทธศักราช2515เนื่องจากทรงเจ็บพระศอกพระองค์เคยมีพระราชกระแสรับสั่งเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้ว่าแบดมินตันเป็นกีฬาหนึ่งในไม่กี่ประเภทที่คนไทยสามารถจะไต่เต้าไปสู่ระดับโลกได้เพราะไม่เสียเปรียบด้านพละกำลังมากจนเกินไปพระองค์ยังทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเป็นนักกีฬาสูงยิ่งครั้งหนึ่งในการแข่งขันเรือใบของพระองค์ออกสตาร์ทล้ำหน้าเส้นสตาร์ทก็ทรงยอมรับคำตัดสินของกรรมการโดยมิได้แสดงความขัดเคืองพระราชหฤทัยใดๆและอีกครั้งเมื่อพระองค์ทรงเรือใบผิดกติกาโดยไปชนทุ่นกลางทะเลแม้กรรมการจะมองไม่เห็นแต่พระองค์ก็ทรงแล่นเรือใบกลับเข้าฝั่งทันทีเหนืออื่นใดพระองค์ยังทรงให้การสนับสนุนวงการกีฬาไทยอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราคงเคยได้ยินการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานหรือคิงคัพในกีฬาหลายประเภทพระองค์ทรงรับสมาคมกีฬาสมัครเล่น11สมาคมไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และสำหรับนักกีฬาไทยแล้วพระองค์ยังทรงเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ในแทบทุกครั้งที่มีตัวแทนนักกีฬาไทยไปแข่งขันในต่างประเทศเมื่อมีนักกีฬาได้รับชัยชนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในกีฬาประเภทใดๆภาพติดตาที่เราพบเห็นได้ก็คือการที่นักกีฬาจะชูภาพพระบรมฉายาลักษณ์คู่กับธงชาติไทยและเหรียญรางวัลหรือถ้วยรางวัลอยู่เสมอนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นส่วนทรงกีฬาในเรื่องทรงกีฬาเรื่องถัดไปก็เป็นเรื่องโครงการหลวงกว่า47ปีแล้วที่มูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรชาวเขาตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากการเสด็จประพาสต้นเมื่อปีพุทธศักราช2512ที่ดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ในตอนนั้นชาวไทยภูเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกฝิ่นและก็ทำไร่เลื่อนรอยซึ่งพระองค์ทรงเห็นว่านอกจากคุณภาพชีวิตของราษฎรจะไม่ดีขึ้นแล้วฝิ่นยังเป็นสารเสพติดที่จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพและสังคม
ส่วนการทำไร่เลื่อนลอยก็เป็นผลเสียโดยเฉพาะกับป่าไม้บริเวณภาคเหนือให้ผลเขตหนาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หาพันธุ์ท้อลูกใหญ่ที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศเพื่อให้ชาวไทยภูเขาใช้เพาะปลูกแทนการเก็บลูกท้อพื้นเมืองตามป่าซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็ราคาถูกเพื่อชี้แนะแนวทางการหาเลี้ยงชีพจากการปลูกพืชชนิดอื่นซึ่งจะขายได้กำไรดีกว่าการปลูกฝิ่นในปีเดียวกันพระองค์ทรงจัดตั้งโครงการหลวงพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขาที่ดอยอ่างขางเป็นที่แรกเพื่อวิจัยการปลูกพืชในเขตอากาศหนาวแต่เดิมที่ชาวบ้านหันหน้าเข้าพึ่งพาฝิ่นเพราะไม่ทราบวิธีการปลูกพืชในเขตอากาศหนาวที่ถูกต้องด้วยการถ่ายทอดความรู้การเกษตรให้ชาวเขาชาวบ้านเหล่านี้จะสามารถพึ่งพาตนเองได้ตลอดไปโครงการและศูนย์วิจัยดำเนินงานโดยมีหม่อมเจ้าพิเสดชรัชนีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการภายใต้จุดประสงค์หลักคือช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรมลดการทำลายธรรมชาติกำจัดการปลูกฝิ่นและรักษาดินต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการหลวงกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2535 พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จดทะเบียนขึ้นเป็นนิติบุคคลในชื่อมูลนิธิโครงการหลวงจนวันนี้มูลนิธิโครงการหลวงทั้ง 38 โครงการยังคงเดินหน้าพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาให้ความรู้ด้านการทำการเกษตรไว้หาเลี้ยงชีพและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่องที่จะช่วยชาวเขาและโครงการของชาวเขานั้นมีประโยชน์โดยตรงกับชาวเขาเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถเพาะปลูกสิ่งที่มีประโยชน์และเป็นรายได้ให้กับเขาเองจุดประสงค์อย่างหนึ่งคือมนุษยธรรมหมายถึงผู้ให้ผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารสามารถมีความรู้และพยุงตัวมีความเจริญได้นะครับก็เป็นส่วนในส่วนโครงการหลวงนี้เป็นโครงการที่ได้ดูในข่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เรารู้เพียงแค่ว่าเป็นโครงการช่วยเหลือชาวเขาที่ปลูกฝิ่นให้หันมาทำอาชีพเกษตรกรรมด้วยความสนใจจึงหันกลับมาศึกษาใหม่อีกครั้งเพื่อให้เกิดภาพแผนที่ในใจของตนเองพอศึกษาจริงจังก็พบว่าโครงการมีความหลากหลายซับซ้อนกินพื้นที่เป็นจำนวนมากในเขตภาคเหนือเลยขอเล่าเรื่องผ่านแผนที่แบบคร่าวๆเพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดผ่านการผจญภัยของแมวเหมียวคุณดิโต้ที่พระองค์ทรงเลี้ยงไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์หลังจากทำงานโครงการนี้มีความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นโครงการหลวงเป็นพื้นที่สีเขียวที่กว้างใหญ่มากแต่เซิร์ชเข้าไปดู Google Map ก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์แล้วเลยฉุกคิดได้ว่าจริงๆแล้วพระองค์ไม่ได้จากไปไหนเลยในทุกสถานที่ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังคงมีลมหายใจของพระองค์อยู่ก็เป็นข้อกล่าวจากคุณกีรติเงินมีอายุ33ปีชาวสิงห์บุรีอาร์ตไดเรคเตอร์นิตยสารนะครับก็เป็นส่วนของผู้ร่วมที่เรียบเรียงในเอกสารฉบับนี้ก็เป็นการเพิ่มข้อมูลแยกต่างหากจากโครงการหลวงเรื่องถัดไปการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นฉบับภาษาไทยเหตุการณ์หนึ่งที่พิสูจน์ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็น
เอกอัครสาสนูปถัมภกแห่งผืนแผ่นดินไทยโดยไม่มีการแบ่งแยกศาสนาเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 ในปีนั้นท่านมีพระราชดำริว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์สำคัญของศาสนาอิสลามเป็นวรรณกรรมสำคัญของโลกซึ่งได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายแต่ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยอย่างจริงจังหากมีการแปลเป็นไทยก็จะช่วยให้ชาวไทยมุสลิมที่ไม่รู้ภาษาอาหรับและประชาชนทั่วไปที่สนใจก็สามารถศึกษาคำสอนของศาสนาอิสลามได้อย่างทั่วถึงยิ่งขึ้นพระองค์ยังเคยมีพระบรมราโชวาทถึงเหล่าอิสลามิกชนที่ท่านได้พบเจอเมื่อครั้งเสด็จไปเยี่ยมราษฎรทางภาคใต้ด้วยว่าอิสลามิกชนมีพระคัมภีร์อัลกุรอานอันประกอบด้วยบทบัญญัติทางศีลธรรมจริยธรรมนิติธรรมเป็นแม่บทศักดิ์สิทธิ์สำหรับการประพฤติปฏิบัติและดำเนินชีวิตส่วนใหญ่จึงมีชีวิตที่เจริญมั่นคงมีความฉลาดรู้ผิดชอบชั่วดีมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและนับเป็นบุคคลที่มีคุณค่าแต่ละคนจะพยายามศึกษาพระคัมภีร์ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้นพร้อมกับเอาใจใส่วิทยาการด้านอื่นๆให้กว้างขวางและก็ก้าวหน้าอยู่เสมอก็จะส่งเสริมให้เป็นผู้มีความดีมีความรู้ความสามารถครบถ้วนสมควรยิ่งที่จะเป็นหลักและเป็นกำลังในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดังนั้นจึงมีพระราชกระแสให้ต่วนสุวรรณศาสตร์จุฬาราชมนตรีในขณะนั้นดำเนินการแปลและขยายความพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจากภาษาอาหรับโดยตรงพร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนในการจัดพิมพ์นายต่วนใช้เวลาแปลขัดเกลาแล้วตรวจสอบอย่างตั้งใจและในระหว่างนั้นทุกครั้งที่เข้าเฝ้าพระองค์ก็จะตรัสถามถึงความคืบหน้าอยู่เสมอวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2513 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานพระมหาคัมภีร์ฉบับภาษาไทยซึ่งได้จัดทำเสร็จแล้วส่วนหนึ่งให้แก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นแห่งแรกที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสและหลังจากนั้นก็ได้มีการจัดพิมพ์อีกหลายครั้งเพื่อพระราชทานแก่ห้องสมุดมัสยิดโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามสมาคมและมูลนิธิต่างๆครับก็เป็นส่วนที่มีข้อความเพิ่มเติมก็คือคุณลุงนภาพานได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานประกอบด้วยอักษรภาษาอาหรับถูกเขียนจากขวาไปซ้ายร้อยเรียงกันต่อเนื่องทั้งเล่มในตัวอักษรเหล่านั้นถูกเปล่งเสียงใครที่ได้ฟังก็จะทราบถึงความไพเราะที่เข้าสู่หัวใจผู้ศรัทธาทุกคนและยิ่งได้ทราบถึงความหมายนั้นยิ่งงดงามผลงานภาพประกอบชิ้นนี้จึงตั้งใจไว้ใช้ตัวอักษรภาษาอาหรับในการสร้างสรรค์ที่มีความหมายว่ารัชกาลที่ 9เพื่อน้อมรำลึกถึงหนึ่งในความดีของพระองค์ที่ทรงมอบความเข้าใจในเนื้อหาของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ทำให้ชาวไทยมุสลิมได้เข้าถึงความดีในศาสนาของตนเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตรวมถึงความดีของพระองค์ที่ชาวไทยมุสลิมจะไม่มีวันลืมเลือนทุกครั้งที่ได้อ่านก็เป็นข้อความของคุณรุ่งนภาพานอายุ34ปีชาวกรุงเทพมหานครอาจารย์พิเศษครับฟิกในส่วนของไซเนอร์อิสระชาวไทยมุสลิมนะครับก็มีส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเรื่องถัดไปก็เป็นเรื่อง
ปลาทรงเลี้ยงในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่2ทำให้ประชาชนขณะนั้นอดอยากและก็ประสบปัญหาด้านสุขภาพซึ่งมีสาเหตุสำคัญมาจากการขาดสารอาหารด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้จัดตั้งโครงการจำนวนมากเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาของประชาชนโครงการแรกเริ่มต้นขึ้นเรียกว่าเริ่มในปีพุทธศักราช 2494 โครงการแรกที่เริ่มต้นนั้นเมื่อพระองค์ทรงได้รับพันธุ์ปลาหมอเทศมาจากนักชีววิทยาประมงท้องถิ่นที่ทำงานให้กับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติพระองค์ทรงเล็งเห็นว่าพันธุ์ปลาที่พระองค์ได้รับมานั้นจะสามารถกลายเป็นแหล่งโปรตีนให้กับประชาชนได้ดังนั้นพระองค์จึงมีพระราชดำริให้เจ้าหน้าที่จากกรมประมงดัดแปลงสระว่ายน้ำภายในพระที่นั่งอัมพรสถานให้กลายเป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลาทรงเห็นว่าปลาชนิดนี้เลี้ยงง่ายและสามารถขยายพันธุ์ได้เร็วถึงปีพุทธศักราช 2496 พระองค์จึงทรงพระราชทานลูกปลาที่ทรงเพาะเลี้ยงให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานต่างๆนำไปเพาะเลี้ยงและแจกจ่ายให้กับประชาชนเนื่องด้วยว่าขณะนั้นประชาชนชาวไทยยังคงนิยมที่จะจับปลาจากแม่น้ำและก็ไม่คุ้นกับการเลี้ยงปลาในบ่อการริเริ่มโครงการนี้ของพระองค์จึงเป็นกระแสแรกเริ่มของชาวไทยให้หันมาเลี้ยงปลาหมอไว้สำหรับรับประทานอีกทั้งยังนำมาประกอบเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ต่อมาในปีพุทธศักราช 2508 สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิอากิฮิโตน้อมเกล้าถวายรูปปลาพันธุ์ให้กับพระองค์มีเรื่องเล่ากันว่ามีลูกปลาที่เหลือรอดจากการเดินทางครั้งนั้นเพียง10 ตัวเท่านั้นพระองค์จึงได้นำมาเพาะเลี้ยงต่อในสวนจิตรดาและพระราชทานนามเรียกสายพันธุ์ปลาตัวนั้นตามแหล่งที่มาจากแม่น้ำนายว่าปลานิลปลาชนิดนี้สามารถเพาะเลี้ยงได้ง่ายกว่าปลาหมอเทศจนกลายเป็นที่นิยมเพาะเลี้ยงและบริโภคกันทั่วประเทศยกเว้นพระองค์ที่จะไม่เสวยปลานิลโดยเด็ดขาดซึ่งพระองค์ทรงเคยให้เหตุผลไว้ว่าก็เลี้ยงมันมาเหมือนลูกแล้วจะกินมันได้อย่างไรและแม้ว่าปัญหาด้านการขาดแคลนอาหารจะทุเลาลงพระองค์ก็ยังคงไม่หยุดที่จะพัฒนาสายพันธุ์ปลาอย่างต่อเนื่องโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมประมงพัฒนาสายพันธุ์ปลานิลใหม่ให้มีขนาดใหญ่และก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นจนได้พันธุ์ปลานิลแดงขึ้นมาจากการผสมระหว่างปลาหมอเทศกับปลานิลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำพันธุ์ปลานิลแดงไปปล่อยเพาะพันธุ์ต่อในสวนจิตรลดาขณะเดียวกันก็ทรงแจกจ่ายให้กับประชาชนได้นำไปเพาะเลี้ยงต่อจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2532 ทางภาคเอกชนก็ได้ผสมปลานิลสายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเด่นของสายพันธุ์อื่นๆผสมเข้าด้วยกันและนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระองค์พระราชทานนามให้กับปลาสายพันธุ์ใหม่นี้ว่าปลาทับทิมปลาทั้ง3 ชนิดนี้ได้รับความนิยมอย่างยิ่งจากประชาชนในประเทศอีกทั้งยังกลายเป็นพันธุ์ปลาสำคัญทางด้านเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เพาะเลี้ยงและกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศนอกจากนี้ยังมีปลาอีกหลายสายพันธุ์ที่พระองค์ทรงดูแลและพัฒนาแม้แต่ปลาที่เข้าข่ายจะสูญพันธุ์อย่างปลากระโห้ปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกพระองค์ทรง
พระกรุณาโปรดเกล้านำปลาชนิดนี้มาเพาะเลี้ยงไว้ในบ่อสวนจิตรลดาและมอบหมายให้กรมประมงนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปทำการผสมเทียมจนสำเร็จและสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ในธรรมชาติซึ่งปัจจุบันเป็นปลาสัญลักษณ์ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครของกรมประมงนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนหลายท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็มีข้อความเพิ่มเติมเรื่องของปลาซึ่งจากคุณวรรณประภาตุงคสมิทธิ์นะครับได้แสดงความคิดเห็นเป็นส่วนตัวว่านอกจากปลาทูแล้วเราก็โตมาด้วยปลานิลที่บ้านเราจะมีปลานิลตัวโตทอดตั้งโต๊ะอยู่บ่อยๆยามที่นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรกับจะกินอะไรเป็นอาหารแต่ละมื้อแต่ก่อนเราก็รู้แค่ว่ามันอร่อยไม่ได้รู้ที่มาที่ไปมากนักพอได้ทราบเรื่องราวของในหลวงกับปลานิลทีหลังก็รู้สึกทึ่งมากประทับใจที่ท่านตั้งใจให้คนไทยได้มีแหล่งโปรตีนดีไว้บริโภคแถมยังช่วยชาวบ้านให้มีรายได้กลายเป็นปลาที่มากด้วยมูลค่างานตัดกระดาษครั้งนี้เลยขอหยิบเอาภาพที่ท่านปล่อยปลานิลมาเป็นแบบหลังจากนี้ต่อให้ไม่ได้ตัดปลานิลทุกครั้งที่ตัดงานอะไรก็ตามก็จะรู้สึกว่าท่านยังอยู่กับเราเสมอเป็นกำลังใจให้สู้เหมือนที่ท่านสู้เพื่อให้เรามีปลานิลกินกันนะครับก็เป็นข้อเขียนเพิ่มเติมจากคุณวรรณประภาตุงคสมิทธิ์อายุ33ปีชาวกรุงเทพมหานครนักตัดกระดาษของนิตยสารแห่งนี้นะครับก็เป็นข้อความเพิ่มเติมวันนี้ผมเกษตรเพชรมิตรวิทยากรแบ่งปันเรื่องราวเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ก้าวตามรอยพ่อสอนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ยกย่องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติไทยเรามีสถาบันหลักคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักใหญ่หวังว่าประชาชนคนไทยและผู้ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันและจะสานต่อไปในอนาคตยึดมั่นในหลักทั้ง3สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็อยู่คู่กับประเทศไทยชั่วกาลนานตลอดไปสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารธรรมดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เป็นหลักธรรมชวนท่านทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติรวมไปถึงคนทั่วโลกได้เห็นความสำคัญว่าทุกคนทุกชีวิตนั้นรักตัวกลัวตายแม้ในสถานการณ์ที่ผ่านมาในอดีตก็มีการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดเหตุเพศภัยที่เกี่ยวกับแผ่นดินหรือธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศยังไม่พอในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ของสถานการณ์โควิดก็มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนจากเชื้อไวรัสก็เพราะเหตุเหล่านี้เองนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนนั้นเจ็บป่วยแล้วรักษาเยียวยาไม่ทันก็ถือว่าเป็นเรื่องของความตายถือว่าเป็นภัยร้ายแรงของชีวิตที่ทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานนั้นผวากลัวความตายใครๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จะเรียกว่าเกิดความสิ้นหวังท้อแท้ใจว่าความตายไม่อาจรักษาด้วยการเยียวยาใดๆไม่ให้เกิดความตายแต่ถ้าเรามองในเรื่องของความเป็นจริงผู้ปฏิบัติธรรมะแล้วความตายก็คือทิพยโอสถชนิดเลิศที่ธรรมชาติใช้รักษาโรคร้ายทุกชนิดของ
ร่างกายและจิตใจที่เราเรียกว่าธาตุขันธ์ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเพราะความตายเป็นยารักษาที่เป็นทิพย์โอสถของชีวิตดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พิจารณามรณานุสติระลึกนึกถึงความตายก็เพื่อจะได้บรรเทาความมัวเมาในชีวิตความมัวเมาในการเวลาวันเดือนปีว่ามีอายุเท่านั้นเท่านี้มีความไม่ประมาทถ้าเรายังมัวเมาในความประมาทอยู่ว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ยังแข็งแรงอยู่ถ้าคนเราคิดถึงความตายตื่นตัวก็รู้ว่าความตายมีอยู่แค่ปลายจมูกหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายเมื่อเรารู้วันเวลาเกิดได้แต่เวลาตายรู้ไม่ได้ไม่มีทางจะรู้หากไม่เจริญคำว่าระลึกนึกถึงความตายอยู่เป็นประจำแล้วก็จะประมาทผู้ที่นึกถึงความตายอยู่บ่อยๆจะสอนใจให้กล้าเผชิญความจริงได้ไม่ยากในขณะที่เราเศร้าโศกเสียใจนะครับท่านผู้ฟังเพราะการเศร้าโศกเสียใจเกิดจากการสูญเสียพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรคนที่รักเราไปจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานญาติมิตรที่จากเราไปก็เรียกว่าเมื่อสูญเสียเศร้าโศกอย่างนี้ความที่เราจะมามีรอยยิ้มเพราะความเสียใจนั้นก็เรียกว่ามีน้อยมากเราดูจากหน้าตาท่าทางอากัปกิริยาของคนรอบตัวเราคนใกล้ชิดเราวันหนึ่งหน้ายิ้มไม่ได้แย้มไม่ได้มีตาเรียกว่ามีแต่หน้าหม่นหมองเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาคนเราไม่รู้จักเปลี่ยนขั้วความรู้สึกที่สุดก็อยู่ในใจสนิมในใจคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีก็เศร้าหมองใจกำลังประสบเหตุการณ์ที่อยู่ในปัจจุบันก็เศร้าหมองใจนึกไปข้างหน้าก็เศร้าหมองใจอย่างนี้ก็จะหาอะไรที่สดชื่นสมหวังกันมนุษย์นั้นรู้ว่าคนเรานั้นคุ้นเคยชินกับเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมากเกินไปก็เลยไม่อาจเข้าใจสภาวะธรรมชาติสิ่งที่เราอยู่ใกล้ตัวในเวลานี้นะครับมือถือเครื่องหนึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง iPad เครื่องหนึ่งหรือคอมพิวเตอร์หรือสื่อสารที่เราสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายในขณะนี้ก็เรียกว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงที่เราเรียกว่าความตายนั้นซึ่งต้องการใจเป็นสื่อสัมผัสความคิดที่เราคิดว่าเราจะตายนี่ก็สะเทือนใจแล้วเป็นธรรมดาหลายคนมานึกได้ตอนหัวเลี้ยวหัวต่อตอนที่อยู่ห้อง ICU อยู่ในอาการโคม่าที่คุณหมอเยียวยารักษาอยู่ในขณะนั้นถ้าคนไม่เคยปฏิบัติธรรมกรรมฐานรู้ว่าตัวเองจะตายอย่างแน่นอนก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็แค่ถ้าเราดูจากคลื่นโทรศัพท์ไม่ดีรับสัญญาณไม่ได้ขาดหายอย่างนี้ก็เราจะเห็นว่าคนเรานั้นจิตใจวิตกกังวลก่อนที่เราจะทิ้งสังขารไปถ้าใจเศร้าหมองก็มีทุกขติเป็นที่หวังถ้าใจสดชื่นสมหวังก็มีสุขติเป็นที่หวังไม่เศร้าหมองดูคนทั่วๆไปที่ไม่เจ็บป่วยนะครับท่านผู้ฟังก็จะไม่ค่อยทรมานในเรื่องของการเพลิดเพลินในสังขารตั้งแต่หัวจดเท้าทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งหนุ่มสาวก็เพลิดเพลินกับเรื่องของสังขารร่างกายตนเองคนที่มีสุขภาพแข็งแรงดีบางครั้งจิตใจก็เจ็บป่วยได้ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บไม่ป่วย
สลัดให้พ้นจากอารมณ์ที่เรียกว่าเจ็บป่วยจากอารมณ์ที่ขุ่นมัวบางอย่างทำให้ใจเจ็บระบมสำหรับคนที่เจ็บไข้ก็คือมีข้อบกพร่องเป็นข้อบกพร่องทางร่างกายเมื่อร่างกายทรุดโทรมเต็มไปด้วยความแก่ชราตั้งแต่หัวจดเท้าคนเราพอพูดว่าหน้าตาหนังผิวพรรณเหี่ยวย่นก็เจ็บเหลือเกินแล้วจะเป็นหนุ่มชายหนุ่มหญิงสาวก็ตามถ้าพูดถึงเรื่องของผิวพรรณวันนะไม่สดสวยสำหรับหญิงสาวไม่หล่อสำหรับชายก็หลงความหล่อหลงความสวยกันก็เรียกว่าไปแสวงหาสิ่งเหล่านั้นคนหล่อคนสวยเมื่อเขาจิตใจที่ไม่หล่อไม่สวยเรียกว่าร่างกายที่สดสวยเรียกว่าสำหรับหญิงสาวมีรูปร่างหล่อสมาร์ทสำหรับชายคนเราก็ไปหลงแค่นั้นแต่ความจริงแล้วต้องไปศึกษาใช้เวลาด้านจิตใจว่าเขาสวยเขาเป็นหนุ่มรูปหล่อแต่จิตใจเขาดีตามร่างกายหรือไม่ถ้าเรามองเข้าไปภายในก็ดูพฤติกรรมการแสดงออกที่เขาแสดงออกด้วยคำพูดกิริยามารยาทวันนี้เราอาจจะลืมคำโบราณที่สอนลูกหลานในยุคเก่าๆไม่ใช่ยุควิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็คนโบราณก็ไม่ได้บานบุรีนะครับที่สอนว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลก็เราดูคนหนุ่มหญิงสาวที่เข้าไปสู่สถาบันครอบครัวใดเขาก็มีการแมวมองแววมองที่จะมองดูแววว่าสำเนียงที่เขาพูดนั้นเป็นคนชนชาติใดที่เราเรียกว่าสำเนียงส่อภาษาจะเป็นคนไทยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้หรือสำเนียงคนต่างชาติสำเนียงนั้นก็เป็นการแสดงออกว่าส่อถึงภาษาว่าเป็นคนชนชาติใดอยู่บนดอยเป็นชนเผ่าหรือว่าชนพื้นราบเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติส่วนกิริยาของหญิงชายนั้นก็ส่อสกุลว่าสกุลอยู่ในสกุลไหนได้รับการอบรมเรื่องของกิริยามารยาทการแสดงความนับถือแสดงความเคารพการรู้จักกราบจักไหว้แบบคนไทยก็มีทั้งรอยยิ้มแล้วก็ยกมือไหว้แสดงความเคารพแบบผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้จึงบ่งบอกว่าผ่านการอบรมมาหรือไม่บางคนเป็นเด็กรุ่นเก่ารุ่นใหม่เจอผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่หรือญาติหรือควรที่จะแสดงความเคารพก็ไม่แสดงความเคารพไม่เรียกว่ามือไม้แข็งการเดินเข้าหาผู้ใหญ่การแสดงความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ก็หายไปกลายเป็นเรียกว่ากิริยามารยาทหยาบคายกระด้างกระเดื่องอะไรอย่างนั้นเป็นต้นดังนั้นวันนี้ถ้าเรานึกถึงคนโบราณพูดแล้วว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลจะเป็นหญิงเป็นชายที่เรียกว่าเป็นหญิงที่สวยสดงดงามขนาดไหนถ้ากิริยามารยาทไม่เรียบร้อยก็หมดความเรียกว่าสกุลนั้นอาจจะไม่ได้มาจากสกุลที่สูงหรือมาจากสกุลใดๆชายก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไม่ได้คำนึงที่เราจะคบค้าสมาคมกับหญิงกับชายกับใครเรื่องของกิริยามารยาทก็ถือว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลจริงๆถ้าผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้หรือในครอบครัวในประเทศนี้ไม่ได้รับการอบรมไม่ได้รับการสั่งสอนไม่ได้ฝึกขัดดัดนิสัยที่ไม่เรียบร้อยบางคนเนี่ยมีนิสัย
ไม่เรียบร้อยกระโดกกระเดกมาตั้งแต่วัยเยาว์อยู่กับคนในสลัมก็นิสัยแบบคนสลัมอยู่ในชนบทก็มีนิสัยแบบคนในชนบทมีนิสัยที่อยู่กับคนในเมืองอยู่ในถิ่นที่เจริญการแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดูได้ตั้งแต่หัวจดเท้าทีเดียววันนี้สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลนั้นยังใช้ได้กับคนที่ยังต้องคบค้าสมาคมบางคนนี่ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวของหญิงของชายว่าเรียบร้อยมีความนิยมในแฟชั่นอย่างไรการทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างไรอย่างนี้ก็ฝากไว้ในคำโบราณว่าสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลยังใช้ได้อยู่ซึ่งถ้าเรามองแค่ร่างกายของหญิงและชายเขาอาจพอใจสละร่างกายมากกว่าที่จะทนอยู่เพราะว่าเขาพึงพอใจในร่างกายหัวจดเท้าของหญิงและชายนั้นก็จะมีความรู้สึกดีๆว่าเขาหล่อเขาสวยงามเหลือเกินแต่ถ้าเราใช้หลักการด้านกรรมฐานด้านการกำหนดรู้ว่าหญิงชายจะหล่อขนาดไหนจะสวยสดงดงามขนาดไหนถ้าไม่ชำระชะล้างไม่อาบน้ำขัดสีฉวีวันไม่ชโลมด้วยเครื่องสำอางการแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยน้ำอบน้ำหอมทำความสะอาดด้วยสบู่และเครื่องสำอางที่ทำความสะอาดในเรือนร่างแค่มีความสกปรกในหญิงชายที่สวยงามชายที่รอหญิงที่สวยงามแค่นั้นความสกปรกมาเยือนของร่างกายก็เช่นเดียวกันจะสวยขนาดไหนรอขนาดไหนก็เรียกว่าหมดค่าหมดราคาดังนั้นวันนี้เมื่อเรามาพูดถึงความตายเราก็จะเห็นว่าหมดสวยหมดหล่อกันไปคนเราก็แค่ตายเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำเนี่ยก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องจมน้ำการช่วยเหลือตนเองไม่ได้วันนี้ก็เช่นเดียวกันที่เราจะรู้เอาตัวรอดรักษาตัวรอดเป็นยอดดีที่เราใช้ศัพท์ว่ารู้รักษาชีวิตก็คือคำนึงให้ความสำคัญมองเข้าไปข้างในของคนที่คบค้าสมาคมกันว่าคนคนนี้มีความรู้สึกมีความประพฤติมีจิตใจอย่างไรเขาคิดอย่างไรเขาแสดงออกอย่างไรใช้การได้ใช้การไม่ได้ไม่ใช่กิริยามารยาทเสแสร้งแบบชายหนุ่มหญิงสาวเรียกว่าใช้ร่างกายหลอกล่อกันแล้วก็ทำให้มีความเข้าใจผิดกันเป็นมิติที่เกิดขึ้นเรียกว่าหลงรักหลงชอบแล้วก็จะเกิดความเกลียดโกรธตามมาดังนั้นวันนี้ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นอย่าไปฝืนธรรมชาติเราจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่จะเป็นหญิงเป็นชายก็ขอให้เราอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบคนชนบทอยู่แบบคนในเมืองอยู่แบบคนในประเทศไทยอยู่แบบคนต่างชาติก็เรียกว่าธรรมชาตินั้นเขารู้หน้าที่ของเขาในความเป็นธรรมชาติความสมดุลของธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศเนี่ยเขาจะปรับตัวเป็นความสมดุลคนหนึ่งอยู่กับคนคบกับคนไม่ได้เข้ากับคนไม่ได้อะไรก็เกลียดชังไม่ถูกใจเรียกว่าเห็นแต่ข้อผิดพลาดของคนที่อยู่ใกล้ชิดกันเราดูได้จากธรรมชาติคนเรานั้นท่านถ้าจะมองว่ามนุษย์เกิดมาเราก็พูดว่าชาติพันธุ์ชายหญิงผสมพันธุ์กันเป็นชาติพันธุ์เราก็ดูได้จากคนและสัตว์คำว่าสิ่งที่ผสมพันธุ์กันนั้นเกิดมาจากน้ำที่ไม่สะอาดก็คือที่ผสมพันธุ์กันระหว่างชายหญิงบางคนก็มองว่าเรานี่ประเสริฐเลอเลิศเหลือเกินจริงๆก็เกิดมาจากชาติพันธุ์ที่ผสมพันธุ์กัน
มีทั้งกลิ่นที่ไม่สะอาดน้ำที่ไม่สะอาดที่ผสมพันธุ์กันระหว่างชายหญิงที่มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองแต่การที่จะได้จิตใจที่ใสสะอาดก็ต้องมาแก้ไขที่เรียกว่ากิริยามารยาทการอบรมสั่งสอนธรรมชาตินั้นเขาก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเราเห็นได้จากแม่น้ำลำคลองเคยมีน้ำไหลหมุนเวียนไม่ขาดสายธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปคนที่ตัดไม้ทำลายป่าก็ไม่มีต้นไม้รักษาอุ้มน้ำไว้ในยอดดอยต้นน้ำลำธารก็แห้งฉันใดด้วยข้อเปรียบเทียบนี้เราจะมีที่อยู่อาศัยจะเป็นวัดวาอารามจะเป็นอาคารบ้านเรือนเราอยู่กับแท่งปูนสูงไม่มีต้นไม้ใบหญ้าไม่มีสิ่งที่อยู่โดยรอบเป็นธรรมชาติเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับท่านผู้ฟังไม่ว่าจะท่านอยู่บนแท่งปูนบนตึกบนโรงแรมบนคอนโดบนอาคารที่เราเรียกว่าอยู่กันในส่วนของคนในตัวเมืองในกรุงในที่เจริญส่วนคนที่อยู่ตามชานเมืองตามริมแม่น้ำลำคลองหรืออยู่บนยอดดอยแบบธรรมชาติเราจะเห็นกฎแห่งธรรมชาติที่สอนเราโดยธรรมชาติตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกเป็นเวลากลางวันค่ำมืดจนเป็นเวลากลางคืนหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ธรรมชาติก็สอนคนเราจะไปมีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนแค่เราเข้าใจสัจจะสองอย่างในความเป็นมนุษย์หรือความเป็นสัจธรรมของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายที่เขายกย่องเชิดชูกันในเรื่องวรรณะว่าเป็นวรรณะกษัตริย์ก็เป็นเรื่องของการสมมุติว่าเป็นวรรณะกษัตริย์ในยุคใดในสมัยใดกษัตริย์ประพฤติตัวประพฤติตนไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นที่เลื่อมใสวรรณะกษัตริย์ก็ถูกเหยียบย่ำเพราะว่ามีความประพฤติไม่ดีดังนั้นฐานะการสมมุติว่าเป็นกษัตริย์ก็ไร้ค่าไร้ราคาไม่มีความหมายไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ชาติใดนี่เป็นวรรณะใน4วรรณะจากอินเดียถ้าเรามองเห็นเขายกย่องวรรณะกษัตริย์ก็การวางตัววางตนในสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลของวรรณะสูงแล้วทำไมเขายกย่องวรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าพราหมณ์นั้นปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเป็นแบบเป็นอย่างเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าพระคุณเจ้าตามวัดวารามต่างๆปฏิบัติตามในเสขียวัตรปฏิบัติตามหลักพระธรรมพระวินัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ศรัทธาประชาชนพี่น้องชาวพุทธก็ศรัทธาเริ่มใสเข้าไปวัดไหนเข้าไปกราบพระพุทธปฏิมากรประจำวัดเข้าไปในบริเวณวัดเจอพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมก็มีข้อวัดปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่น่าเริ่มใสวันนี้สมมุติสัจจะเขาสมมุติให้เป็นพระภิกษุสามเณรจะต้องทำหน้าที่อย่างไรในศรีราชารวัตรที่ตนเองเป็นวัดปฏิบัติความงามของพระภิกษุสามเณรก็อยู่ที่ศีลวัตรคือมีศีลชาวบ้านก็เช่นเดียวกันแค่มีศีลห้ารักษาตัวรักษาตนเข้มงวดตัวเองด้วยการมีศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์เป็นอาจินไม่ลักทรัพย์เป็นอาจินไม่เสพกามผิดเป็นอาจินไม่กล่าวคำเท็จเป็นอาจินไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เสพยาเสพติดเป็นอาจินเช่นนี้ศีลห้าข้อ5ประการก็เราดูจากธรรมชาติเขาก็หมุนเวียนไปต้นไม้นั้นมีทั้งใบอ่อนใบแก่ใบเหลืองใบที่หมดอายุต้นไม้ที่เกิดจากต้นเล็กๆใหญ่โตเป็นต้นไม้ใหญ่มีรากแก้วมีความมั่นคงก็เหมือนกันกับคนเรานะที่มีชีวิตเติบโตในท่ามกลางของความที่เป็นเรื่องที่เราไปยึดมั่นกันมากเกินไปสมมุติสัจจะสมมุติว่าเป็นพระราชาเราก็
ถ้าใครไม่ยกย่องไม่เทิดทูนก็มองคนที่ไม่ยกย่องไม่เทิดทูนว่าเป็นคนวรรณะต่ำคงเป็นไปไม่ได้เพราะเรื่องสมมุติว่าเป็นวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตรจะเป็นคนจนคนรวยก็เป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่จีรังยั่งยืนวันนี้สิ่งที่เป็นปรมัตถสัจจะความจริงก็คือสิ่งที่เรายอมรับในส่วนที่เราไปศึกษาในอนัตตลักษณสูตรก็คืออนัตตลักษณสูตรนั้นสอนความเป็นพระไตรลักษณ์รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นของไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ดังนั้นความเป็นอนัตตานั้นจะไม่มีตัวตนปรากฏคือทั้งรูปทั้งนามก็ไม่ใช่ตัวตนจะเป็นสมมุติสัจจะสมมุติว่าเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็เป็นเรื่องสมมุติตายแล้วก็แล้วไปเหมือนกันในปัจจุบันสถาบันพระศาสนาก็ยกย่องว่าเป็นสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระราชาคณะชั้นนั้นชั้นนี้เป็นพระครูเป็นมหาปรริญญาเป็นอะไรต่ออะไรตำแหน่งหน้าที่การงานก็สมมุติกันไว้อย่างนี้บางประเทศก็ไม่มีเรื่องราวเหล่านี้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่มีสมณศักดิ์ไม่มีสมณศักดิ์แต่เราได้เข้าใจความจริงเรื่องของสัจจะ2 ข้อ 2 ประการว่าเราได้นึกถึงความตายเราก็จะเข้าถึงปรมัตถสัจจะได้แต่ถ้าอย่างเราสมมุติว่าเราตายถ้าไม่ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพก็ไม่สมเกียรติกับผู้ตายและญาติผู้ตายอย่างนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติกันทั้งนั้นนะครับศพคือคนตายก็สมมุติว่าสิ้นลมหายใจจะเอาไปเผาไปฝังไปฌาปนกิจหรือจะไปทำอย่างใดก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่มีวิญญาณคือผู้ที่ทิ้งร่างไว้ไปปราศจากแล้วในโลกใหม่ในยุคใหม่ของทางได้มีผู้เสียสละร่างให้ในขณะที่ตายลงไปเรียกว่าบริจาคอุทิศร่างกายให้เป็นอาจารย์ใหญ่กับนักศึกษาแพทย์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักศึกษาแพทย์จะใช้ชีวิตคนตายนั้นเป็นอาจารย์ใหญ่สอนในเรื่องของการที่จะศึกษาจะทำอะไรต่ออะไรมากมายดังนั้นวันนี้หลายคนจะต้องมาปรับต้องเข้าใจเรื่องของดินน้ำลมไฟและวิญญาณธาตุที่มีอยู่ในตัวตนของเราว่าเราก็กลายเป็นทุกข์จิตใจเป็นทุกข์จะอยู่อย่างไรอย่าทำตัวให้อยู่ยากลำบากมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาคนเราก็คบค้าสมาคมกันก็เจอเห็นหน้าค่าตากันก็จะต้องใส่ใจร่างกายตนเองและคนที่อยู่รอบข้างด้วยเลือดก้อนเล็กๆที่เกิดขึ้นในท้องของแม่วันหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นลูกหญิงลูกชายเจริญเติบโตมาเป็นตัวเป็นตนโตมากก็คลอดออกมาจากท้องแม่ก็สมมุติกันว่าเกิดคลอดตั้งครรภ์แล้วก็คลอดแท้จริงการเกิดก็คือการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะที่ทนได้ยากไปสู่ความเป็นจริงก็เมื่อคลอดออกมาแล้วเลือดก้อนเล็กๆที่เติบโตมาเป็นเด็กนอนแบเบาะหัดกินหัดพูดหัดคลานหัดนั่งหัดนอนหัดรับสัมผัสจากโลกใบใหญ่นอกครรภ์ของแม่พึ่งพาตนเองมีมากขึ้นตามลำดับเขาก็ต้องกินเองดื่มเองหัดเดินเองและก็ได้คิดเองทำเองอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เป็นเรื่องของการที่โตขึ้นมาอีกหน่อยก็หัดเดินเองวิ่งเองวินาทีแรกที่เขาเดินเองได้โดยที่ไม่มีคุณแม่หรือคุณพ่อหรือใครประคองเป็นวินาทีแห่งความสุขของเด็กที่ช่วยเหลือตนเองได้วันนี้ทุกท่านอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 จะต้องช่วยเหลือตนเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเจลล้างมือวัดอุณหภูมิกินของร้อนช้อนกลางแล้วก็คำว่าห่างทางสังคมนั้นก็อยู่ร่วมกันได้แต่ไม่ได้คลุกคลีกันแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคที่จะติดต่อกันทางสถานการณ์โควิด -19 วันนี้เรา
กำลังเดือดร้อนจากโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนก็ต้องแก้ไขเหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นทุกคนทุกรูปทุกนามก็จะดับทุกข์ได้จากสถานการณ์โควิด -19 ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือจะทำการใดๆตามหลักการอนามัยโลกหลักการสาธารณสุขของแต่ละประเทศช่วยเหลือกันพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทุกรูปทุกนามสวัสดีครับ มารบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนเหมือนนี้กินเวลาเท่าไหร่แล้ว ได้เหรียญกล้าหาญไป เลย กี่ ก็ เหรียญแล้ว หา ครับ กี่เดือนแล้วตอนนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ ครับ 2 สัปดาห์ ครับ อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมา พี่เรียกว่ารบเลยนะ ครับ นี่คือรบ ครับ อะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ออกมารบกับสตช คืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์จะบานปลายไปขนาดนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องมามาออกรายการทุกวันเลยนะฮะ ค่ะ แต่ว่าเส้นทางมันพามาคือเริ่มตั้งแต่เรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์ ค่ะ พอมีการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เชิญผมไปสัมภาษณ์เยอะเพราะว่า ค่ะ เห็นว่าผมเคยทำงานเรื่องนี้เมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ อืม นะผมก็ไปแค่อธิบายเฉยว่าเนี่ยปัญหาทุกวันนี้มันลุกลามจนถึงขยายไปถึงนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็คือเขาก็ถามว่านักการเมืองอะไรผมก็หลุดปากไปว่านักการเมืองชื่อย่อแล้วกันเอาชอช้าง อ่า นะพอผมหลุดปากไปชอช้างเท่านั้นแหละ แผ่นดินไหวเลย เละ ครับ เลยทีนี้ ค่ะ พอหลุดปากไปชอช้างปั๊บนักข่าวก็พยายามถามผมว่าชอช้างใครบอกได้ไหมผมก็บอกว่าบอกไปก็โดนฟ้องก็ดิ อืม ถูกไหมบอกว่าถัดมาจากนั้นไม่กี่วันคุณอัจฉริยะไปเปิดเลยเต็มที่ ครับ ใช่ไหม ค่ะ พอคุณอัจฉริยะเปิดปั้งปั๊บคุณอัจฉริยะก็ขยายต่อไปอีกว่า มันมีการกลับคำให้การ ค่ะ ของตำรวจชุดPCT4 ค่ะ นะครับพอขยายความไปอย่างนั้น นักข่าวก็ย้อนมาถามผมอีกว่า ผมเนี่ยทราบไหมว่าเป็นคนนี้ตรงกันไหมผมก็บอกว่าก็ตรงกันก็ตามที่คุณอัจฉริยะพูด ครับ เพราะว่าผมเป็นรองผบตรที่รับผิดชอบงานความมั่นคงแต่ว่าผมไปทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าผบตรต่อศักดิ์ก็ห้ามผมไปยุ่งเรื่องการจับกุมสืบสวน ค่ะ นะครับแต่ว่าเนื่องจากสงขลาเป็นบ้านเกิดผมเนี่ยผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยคนบ้านนอกนะครับ ครับ เขาก็พูดกันหมดนะ ก็ ว่า จะรู้กันทั้งเมือง เขา ว่า รู้ เกิ กั ด น อะไร ทั้งเมือง ขึ้น นะเขาแล้วก็คนในย่านนั้นเขาก็บอกเล่าให้ผมฟังว่าเรื่องเนี้ยมีการจ่ายไป100 โล ค่ะ นะครับทีนี้จ่ายใครก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่นี่ผมก็ไม่อยากยุ่ง ผมก็รอว่าไม่เป็นไรผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นปีเดียวปีหน้าผมอาวุโส1ผมก็ต่อเขาผมค่อยกวาดล้างแล้วกันใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจว่าผมต้องกวาดให้เรียบเพราะสงขลามันบ้านเกิดผมนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตไล่ไปนิดนึงฮะถ้าไปไล่ดูนะครับ วันนี้นายกอบจจังหวัดสงขลาผมนะฮะไม่ได้ว่าท่านนะครับแต่นายกอบจจังหวัดสงขลา3 คนอดีตนะครับ ตอนนี้อยู่เรือนจำสงขลาหมด นะเห็นไหมครับทีนี้ผมก็ต้องการให้บ้านผมดี ครับ ถูกไหมครับถ้าเกิดมีสสแบบนี้มันเสียชื่อถูกไหมครับทีนี้ถามว่าคุณกฤษเนี่ยรู้จักกันไหมก็รู้จักกันหมดแต่แหละนะแต่ว่าวันหนึ่งที่นักข่าวก็ถามผมว่าผมมีการสืบสวนเรื่องนี้ไหมผมก็บอกว่าผมมีการสืบสวนสมัยก่อนก็ไปพบว่ามีการไปเช่าตึกที่ปอยเปต ค่ะ 3 ชั้น แล้วก็ไปทำเว็บพนันแล้วก็ไปทำสแกมนะครับ ค่ะ ผมก็ไล่ไปจนกระทั่งมีการจับกลุ่มแล้ว ผมก็ประสานกับพี่ห้วนนี่แหละเพราะว่าพี่ห้วนที่ต่อสายให้นายกอิงคุยกับนายก ค่ะ พี่ห้วนเพราะว่าอะไรครับ ผมไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องการเมือง แต่ว่าถ้าจะทำงานในกัมพูชาต้องบอกพี่ห้วนเพราะพี่ห้วนเนี่ยใหญ่กว่าผบตรอีก ค่ะ นะฮะทีนี้ผมก็ต้องผมหวังผลสำเร็จของงานนะสื่อก็ถามผมงี้ผมก็บอกว่าผมก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลต่อมาก็มีคำสั่งว่าให้ผมหยุดนะแล้วผมก็โดนออกจากราชการมาก็ไม่ได้ทำต่อนะครับทีนี้ยุคผบ.ต่อศักดิ์ก็เปลี่ยนหน้างานผมว่าห้ามผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการจับกลุ่มทั้งสิ้นวันนี้ยังมีชาวบ้านหลายคนไม่เข้าใจนะฮะว่าอ้าวก็คุณเป็นรองผบ.ตรเนี่ยทำไมคุณไม่มีอำนาจเลยในการไปจับกุมอันนี้ผมก็ต้องกราบเรียนประชาชนนะครับว่าระบบราชการนะครับนะการไปรองเนี่ยถ้าผบ.ตรไม่มอบอำนาจให้เนี่ยคุณไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคือรู้ว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจจับกุมด้วยตัวเองทั่วราชอาณาจักรแต่ถามว่าเราจะไปจับกุมขบวนการใหญ่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าเดินไปจับคนเดียวได้เราต้องตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วไปประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้เขาถ้าเราให้ข้อมูลได้ไหม เราให้ข้อมูลได้ ให้ข้อมูลได้ เราให้ข้อมูลได้แต่เพียงแต่ว่าคำว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นมรรคเป็นผลเพราะว่าอะไรครับมัน ให้ไปแล้วไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำเห็นไหมครับเหมือนผมยกตัวอย่างว่า
เหมือนวันเนี้ยนะครับสุดท้ายนะครับพอผมพูดเยอะๆก็เห็นแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาเมื่อวานใช่ไหมใช่ไหมครับชอบแก๊งผู้เฒ่าก็ออกมาใช่ไหมครับที่นายออกมาด่าผมเช่นเลยนะว่าเผาบ้านผมนี่เผาบ้านตัวเองผมนี่ทำลายบ้านตัวเองเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมก็เรียนตรงๆว่าผมก็เคารพพี่วินัยนะครับแล้วผมถามว่าพี่วินัยเนี่ยแม้จะเกลียดผมไงก็ตามนะแต่ว่าจะเกลียดผมโกรธผมพี่เอกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องที่ต้องเห็นตรงกันคือเรื่องปราบปรามตำรวจทุจริตเรื่องปราบปรามตำรวจรับเงินเว็บพนันวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตำรวจทั้ง 200,000 กว่าเลวครับคำว่าแก๊งอาชญากรรมของผมหมายว่าตำรวจในไซเบอร์ส่วนเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนเดียวที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเดือนละ300-400 ล้านนะเพราะว่าข้อมูลคุณอัจฉริยะซึ่งใครก็มีข้อมูลเว็บพนันในแผ่นดินไทยมีประมาณ 50,000 กว่าเว็บนะครับมีการเก็บเงินเว็บละ 30,000 ถึง 50,000 ต่อ1เว็บต่อ1เว็บต่อ1เดือนต่อ1เดือนเดือนนึงประมาณ400 ล้านคุณก็ไป4,800 ล้านต้องถามว่าผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าเราตั้งกองบัญชาการไซเบอร์เมื่อก่อนผมไม่เคยมีกองบัญชาการไซเบอร์ผมเป็นคนตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นคนแรกปี 60แล้วผมก็จับปราบจนกระทั่งผมไปจับนอกประเทศได้ 9-10 ประเทศแล้วอาชญากรรมมันลดลงจริงนะครับเห็นผลได้ชัดไม่ใช่มาชมตัวเองแต่ว่าพอผมโดนเด้งไปสำนักนายกมันก็ไม่มีใครทำไอ้พวกนี้จีนดำจีนเทาคนผิวสีกลับมาใหม่ผมเปรียบเทียบเหมือนรัฐมนตรีขิงเห็นไหมครับท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ปราบโรงงานเหล็กจริงจังจีนดำจีนเทาเห็นไหมครับพอท่านไม่อยู่ผมไม่ได้บอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนใหม่ไม่ทำแต่ว่ากลับมาใหม่นะเห็นไหมครับมันเหมือนกันเพราะนั้นพวกนี้ผมไล่ยึดทรัพย์ยกตัวอย่างเช่นเคสตู้ห่าวเนี่ยผมกล้าท้านะครับว่าผมไม่ได้บอกผมเก่งแต่ตำรวจที่ยึดทรัพย์เงินผู้ต้องหามากที่สุดในแผ่นดินน่าจะเป็นผมเฉพาะตู้ห่าวผมยึดไป 6,000 กว่าล้านนะเฉพาะทัวร์ศูนย์เหรียญยึดไป 20,000 กว่าล้านนะครับนะแต่แน่นอนผลคดีตู้ห่าวยกนะซึ่งผมก็ได้ถูกผบ.ตร.จำนวนศักดิ์สั่งห้ามว่าผมห้ามไปยุ่งคดีนี้นะครับแต่ผมก็อธิบายท่านไปแล้วว่าผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีศาลท่านหนึ่งตอนนี้ท่านเกษียณแล้วครับคือบังเอิญว่าไปเจอท่านพอดีท่านก็ถามผมเลยว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยโจ๊กเป็นคนทำหรือเปล่าผมก็บอกว่าท่านผมไม่ได้ทำนะท่านก็บอกว่าสำนวนมันแย่มากนะจะให้ศาลมาฟอกขาวให้หรือไงผมก็เลยไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ว่าแต่เวลาผมไปบอกผบ.จำนวนศักดิ์ผมไม่ได้บอกว่าท่านบอกผมนะผมบอกพี่เรื่องนี้ศาลจะยกมันมีโอกาสนะพี่ท่านก็ไม่ได้ฟังผมนะแต่ท่านสั่งห้ามผมยุ่งคดีนี้นะเดิมทีผมเป็นคนออกหมายจับตู้ห่าวจับกลุ่มตู้ห่าวและผมทำควบคุมกับสำนวนสอบสวนตอนหลังผมถูกบอกห้ามทำนะก็ไปให้ผู้จัดการตำรวจนครบาลทำนะก็สุดท้ายยกจริงอันนี้ผมว่านะแต่ว่าเงินของตู้ห่าว 6,000 กว่าล้านยังถูกยึดอยู่โดยผมร่วมยึดกับปปส.ทีนี้เงินส่วนนี้ผมต้องเรียนว่าถ้านายกอนุทินนะเป็นมวยรู้งานนะครับไม่ต้องอะไรมากไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวเนี่ยครับคดียกก็ยกไปนะครับแต่เงิน 6,000 กว่าล้านของตู้ห่าวผมสืบเส้นเงินจนรู้เลยว่ามีเส้นเงินส่วนหนึ่งไปเชื่อมโยงกับคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมสืบไว้แล้วเพราะนั้นสมัยก่อนผมคุยกับเลขาธิการปปส.นะครับว่าพี่ไอ้เงิน 6,000 กว่าล้านเนี่ยเราอย่าเอาตกเป็นของแผ่นดินได้ไหมเราเอาเงินเนี่ยมาเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเพราะที่เขาเดือดร้อนเลขาธิการปปส.ก็เห็นด้วยกับผมตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะสุดท้ายพอผมถูกออกก็สูญสนิทไม่มีใครทำเห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะการเอามาเฉลี่ยทรัพย์มันทำยากในแง่ไหนมันต้องไล่ความเชื่อมโยงเส้นเงินซึ่งผมไล่ไว้หมดแล้วนะครับแล้วมันต้องไปประสานอัยการเพื่อให้ศาลมีคำสั่งแล้วเอาไปเฉลี่ยทรัพย์คือประชาชนเนี่ยถ้านายกอนุทินทำแบบนี้นะครับเนี่ยได้ใจประชาชนอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เห็นไหมครับกลับกลายเป็นว่าวันนี้ผมเห็นนะครับนายกอนุทินเรียกประชุมทุกหน่วยงานเลยทำอะไรครับเซ็น MOU มันหมดเวลาทำ MOU แล้วใช่ฉันก็ยังงงเลยไปเซ็น MOU ทำไมผมก็ต้องบอกว่าเอางี้สมัยก่อนเรียนพี่นะฮะผมเนี่ยข้ามไปจับนอกประเทศแบบนะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเพราะคือพวกนี้ต้องเข้าใจว่า
พอหัวหน้าแก๊งเบอร์ 1ถูกจับไอ้เบอร์ 2เบอร์ 3ขึ้นมาแทนอีกนะทีนี้ถามว่าอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เนี่ยเราไม่สามารถทำให้หมดไปจากโลกได้หรอกแต่เราทำได้คือทำไม่ให้หลอกลวงคนไทยในดินแดนไทยได้ ค่ะ โดยการหลอกลวงคนในประเทศไหนต้องเอาคนประเทศนั้นมาหลอกเพราะพูดภาษาได้ ในแผ่นดินไทยมีสแกมเมอร์ไหม ในแผ่นดินไทยวันนี้หนักกว่ามีสแกมเมอร์ มี แผ่นดินไทยเป็นศูนย์ฟอกเงิน ศูนย์ฟอกเงินเลย เป็นศูนย์ฟอกเงิน ทีนี้ผมต้องกลับเรียนว่า วันนี้พี่หนูเนี่ยไปประชุมที่ต่างประเทศผมเคารพท่านนะฮะแล้วก็รู้จักกับท่านนะเคารพท่านด้วย แต่ผมเนี่ยงงมากว่าพี่หนูไปประชุมที่ล่าสุดไปเกาหลีไหม ครับใช่ใช่ แทนที่พี่หนูจะเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นรัฐที่เป็นผู้นำในการปราบสแกมเมอร์กลับกลายเสนอว่าให้รัฐไทยเนี่ยเป็นผู้เป็นเจ้าภาพในการประชุม คือผมเนี่ยโอ้โหคือเอางี้สมัยก่อนผมทำเรื่องทิปรีพอร์ต ครับ ผมเนี่ยทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเล้าก่ายทั้งช่วยคนไทยกลับมาจากเมียนมานะครับแล้วผมทำงานกับหลิวจงอี้นะครับจนกระทั่งช่วยคนไทยกลับมาได้เยอะแยะแล้วผมก็ไปแถลงผลการปฏิบัติงานที่อเมริกากับวุฒิสมาชิกของ US Congress นะเชื่อไหมครับว่าผมทำทิปรีพอร์ตจากเทียร์3ขยับมาเทียร์ 2.5 และเป็นเทียร์ 2จนปัจจุบันด้วยไม่ใช่ผมเก่งคนเดียวนะด้วยการทำงานที่ผมเป็นผอ.ศูนย์นะครับทีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้การปราบปรามสแกมเมอร์พี่หนูมีแต่การประชุม MOU นะครับทีนี้ถามว่า MOU วันนี้พี่หนูไม่ต้องเรียกมาประชุมที่ทำเนียบเพราะว่าการประชุม MOU สมัยก่อนเนี่ยผมนั่งหัวโต๊ะเองแล้วเอาพาร์ทเนอร์มาทำงานร่วมเช่นอะไรครับเครือข่ายโอเปอร์ DAS DTAC True Move นะ NT นะ2กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงแรงงานนะแล้วก็แบงค์ทุกแบงค์นะแบงค์ไทยพาณิชย์ทุกแบงค์เลยนะครับแล้วก็อะไรครับกสทชนะวิธีการนะครับไม่ยากวันนี้นะครับผมทำแบบนี้แล้วผมนั่งหัวโต๊ะนะครับแบงค์ทุกแบงค์เชื่อไหมครับว่าเขารู้หมดแหละว่าอันไหนเป็นบัญชีม้าอันไหนเป็นบัญชีผิดปกติแต่เขาไม่กล้าอายัดเพราะอะไรแบงค์กลัวถูกฟ้องทีนี้สมัยก่อนผมบอกว่าเอาทำยังไงจะอายัดเร็วได้เขาบอกเอางี้ก็ให้พี่โจ๊กเซ็นหนังสือมาเลยนะว่าบัญชีนี้สืบสวนแล้วให้อายัดเพราะเวลาฟ้องจะไปฟ้องพี่โจ๊กฟ้องพี่โจ๊กผมไม่กลัวนะผมเซ็นเองเลยแล้วผมส่งแฟกซ์สมัยก่อนผมทำ60มีแค่แฟกซ์ส่งแฟกซ์ปั้งอายัดเลย มันก็จะเหลือเงินคืนประชาชนได้ทันทีเห็นไหมครับเพราะว่าการหลอกเนี่ยมันหลอกต้องภายใน24 ชั่วโมงนะต้องอายัดเงินให้ทันอันนี้คือเบื้องต้นครับทีนี้ต่อไปนะครับวันนี้ถามว่าพี่หนูเรียกประชุม MOU มันเกิดอะไรเพราะว่าพี่หนูยังไม่เข้าใจเลยแล้วผบ.ตร.ก็ไม่เคยผ่านงานด้านนี้ต้องพูดตรงกันนะแล้วนั่งงงๆกันอยู่ใช่ไม่ได้ผบ.ตร.บอกว่าทั้งหมดเราต้องใช้ฮิริโอตปะทีนี้ผมถามต่อนะเอางี้วันนี้นะครับผมทำงานกับกสทช.จนมันอยู่ในหัวหมดแล้วคือวิธีการง่ายๆการหลอกเห็นไหมครับวิธีการหลอกมันจะโทรผ่าน VoIP ก็คือระบบการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่า VoIP เนี่ยคือระบบโทรศัพท์ทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตเลข10 กว่าตัวเลยซึ่งราคาถูกนะคนไทยคนต่างประเทศใช้เพราะมันคนไปเรียนเมืองนอกไปอยู่ต่างประเทศใช้อันนี้มันถูกเขาเรียกว่าโทรผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแต่ในเดียวกันเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวหน้าอาชญากรมันก็ใช้เทคโนโลยีคู่ขนานกันไปอาชญากรก็ไปใช้อันเนี้ยนะแล้วแปลงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์นี่ฟังชัดเจนนะฮะเรามาดูแล้วว่าผมเนี่ยทำงานร่วมกับโอเปอร์5โอเปอร์6โอเปอร์เนี่ยนะกับสสช.เรามากางดูแล้วว่าผมรวบรวมข้อมูลมาได้ไอ้เคิร์ฟที่มันโทรเนี่ยมันมี02อยู่พ่วงหนึ่งผมก็คุยกับโอเปอร์กับกสช.ว่าเอางี้กสช.กับโอเปอร์โอเปอเรเตอร์ก็คือ AS 2 DTAC EM นะเอางี้ไอ้เคิร์ฟระหว่างนี้ที่มันหลอกประชาชน 90% เนี่ยทำให้โชว์เบอร์ให้หมดมันก็จะโชว์เป็นเบอร์ทางไกลเลยถูกไหมครับมันไม่ใช่เบอร์02ใช่เพราะอย่างนี้ชาวบ้านก็จะไม่รับแล้วถูกไหมครับเบอร์มันแปลกถูกไหมครับเห็นไหมครับมันทำได้วันนี้นะครับคอลเซ็นเตอร์ผมทำเมื่อ60เนี่ยนะครับผมดีใจที่วันนี้ประชาชนสังคมเห็นผมทำ60เนี่ยชาวบ้านไม่รู้เลยว่า
นายไม่รู้เลยว่าไอคอนเซนเตอร์คืออะไร ค่ะ แต่ผมเนี่ยจับที่แหลกลานหมดแล้วนะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยตะลุยจับได้ยินว่าทั้งหมดเลยเนี่ยใครถูกห้ามอยู่2 ครั้งคือ1คุณดำรงศักดิ์ห้ามครั้งหนึ่งคุณเศรษฐาห้ามครั้งหนึ่ง ใช่ อะไรเป็นสาเหตุที่เกิดการห้าม อย่างนี้นะครับ คือที่ผบ.ตร.ดำรงศักดิ์เนี่ยนะคือท่านก็ตำหนิผมอยู่สองสามเรื่องนะก็ขออนุญาตด้วยแล้วกัน คืออย่างนี้วันนี้ท่านเกษียณไปแล้วก็ต้องพูดเรื่องจริงกัน คือเรื่องตู้ห่าวก่อนผับจิ้นหลิงพอผมเข้าไปจับกลุ่มนะครับตอนนั้นยังไม่ได้จับตู้ห่าวนะก็ไล่ไปก่อน ก็พบว่ามีการปล่อยรถของกลางไปรับเงินจากคนจีนไปนะ6 ล้าน 7 ล้านนะผมก็ดำเนินคดี ใครรับตำรวจรับ ผู้กับสน.ยานนาวา ผู้กำกับสน.ยานนาวา ผู้การนะที่มารักษาการผู้กับสน.ยานนาวานะมีหลักฐานชัดก็ดำเนินคดีแล้วก็ผู้จัดการนครบาลมีคำสั่งให้ออกราชการแต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วงงมากเลยทีนี้ต่อมาก็มีรองผู้กับจราจรท่านหนึ่งช่วยคนจีนหลบหนีนะช่วยคนจีนเพราะคนจีนเนี่ยเอาไปฝากขังที่ศาลไอ้รองผู้กับจราจรคนนี้ไม่ได้อยู่สน.ยานนาวาครับข้ามมาจากอีกสน.หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์พาคนจีนหนีเลยจากศาลฝากขังศาลมันสมควรจะเป็นอาชญากรรมศูนย์กลางแห่งอาชญากรรมจริงนะทีนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาดนตรีพร้อมมากทีนี้อย่างนี้ผมก็เอาหมดผมก็ดำเนินคดีกับตำรวจด้วยทีนี้บังเอิญว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยเคยเป็นหน้าห้องของผบ.ดำรงศักดิ์สมัยท่านเป็นรองผบ.ตร.ท่านก็คุยกับผมแล้วก็ส่งคนมาคุยกับผมก็เรียนว่าพี่มันละเว้นไม่ได้เลยพี่มันชัดถ้าผมละเว้นสักคนนะมันจะย้อนกลับมาหาผมก็ไม่เป็นไรท่านก็ไม่ได้โกรธผมแต่ในใจผมไม่รู้แต่ก็บอกว่าให้หยุดเดิมท่านก็ถามผมว่ามันเกี่ยวข้องไหมไม่ความหมายคือท่านส่งคนมาคุยกับผมว่าไม่จับได้ไหมเว้นสักคนได้ไหมตู้ห่าวเนี่ยนะคดีไอ้ร้องกับจราจรที่พาคดีตู้ห่าวเนี่ยแต่ผมคือเว้นตำรวจคนนี้สักคนได้ไหมแต่ว่ามันพาตู้ห่าวหนีนะใช่มันไม่ได้พาตู้ห่าวมันพาคนจีนอีกคนเอายาเสพติดมาขายในผับจี้หลิงเข้าใจไหมฮะอันนี้ก็ผิดนะผิดอยู่แล้วแล้วคุณดำรงศักดิ์ก็ยังให้เราไม่ได้โดนสายคนมาคุยกับผมแต่เขาคือพี่เด่นเนี่ยเขาก็โทรกับผมแบบแอมแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นรองผู้จัดการเนี่ยมาคุยกับผมว่าโจ๊กมึงเว้นสักคนได้ไหมอย่าไปเว้นผมบอกว่ามันเว้นโอ้โหพี่ผมตายเลยแล้วสุดท้ายคือตู้ห่าวก็หลุดตู้ห่าวเนี่ยผมเป็นคนจับเองนะครับตู้ห่าวเนี่ยถามว่าเอางี้กับเรียนพี่นะครับผมกับตู้ห่าวกินข้าวกันประจำถามว่าทำไมกินข้าวประจำเพราะว่าตู้ห่าวเป็นญาติกับท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบ.ตร.ครับแต่ไม่ได้หมายว่าพี่เฉลิมเกียรติจะทำผิดด้วยนะครับแต่พี่เฉลิมเกียรติเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักนะเพราะฉะนั้นผมอยู่หน่วยปราบใช่ไหมผมก็ไปจับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญก็ไปค้นผมก็ไปค้นบริษัทตู้ห่าวด้วยใช่ไหมทีนี้แต่เขาไม่ได้มีอะไรถามว่าผิดไหมผิดแต่เขาไม่ได้ผิดเยอะแยะนะทีนี้ผมก็กินข้าวกับเขาเวลากินข้าวก็จะมีท่านรองเฉลิมเกียรติอยู่นะก็เราก็ไม่เป็นไรแต่หลักการของผมคือถึงแม้ว่ากินข้าวโต๊ะเดียวกันแต่ถ้าทำผิดก็ต้องขออนุญาตจับและห้ามโกรธกันและตอนนี้ตู้ห่าวอยู่ไหนตอนนี้ตู้ห่าวก็คดีจบก็อยู่ข้างนอกแล้วฮะคดีจบไปแล้วคดีจบไปแล้วแต่เป็นแต่ว่าไอ้เงินที่ผมยึดไว้เนี่ยเงินนั้นยังอยู่ถูกไหมครับเงินเนี่ยตู้ห่าวเขาชี้แจงไม่ได้เงินต้องถูกยึดครับคือการชี้แจงเรื่องเงินมันชี้แจงยากอยู่แล้วแต่ตู้ห่าวไม่มีความผิดอะไรเลยไม่มีเลยก็เหมือนที่ทิพดีศาลเขาบอกผมว่าสำนวนมันอ่อนทำหรือเปล่าให้ศาลไม่ให้ออกสำนวนมันอ่อนผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ทำถูกไหมครับแต่ทีนี้ผมจะไปว่าใครก็คงจะไม่ได้เพราะว่าใครทำอะไรก็ต้องในวงการตำรวจเนี่ยตำรวจทั้งหมดเนี่ยมี200,000ครับพี่โจ๊กวันดีคืนนี้พี่โจ๊กก็บอกว่าเนี่ยมองเข้าไปในสตชเนี่ยนี่คือศูนย์กลางของอาชญากรรมซึ่งวันนี้ตำรวจทุกคนเนี่ยคุณบิ๊กต่ายบอกว่าตำรวจทุกคนเจ็บปวดมากเสียใจมากที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเผาบ้านครับคืออย่างนี้คือวันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าผมก็ถึงฝากบอกแก๊งผู้เฒ่านะครับเมื่อวานฝากบอกผบ.ตร.ว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้วไม่ต้องไปยุ่งตำรวจมันเกลียดผมคือไม่มีผลนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตำรวจ200,000 กว่าเนี่ยผมไม่เคยไปว่าตำรวจ200,000 กว่านั้นเป็นโจรแต่ผมบอกว่าไอ้ตำรวจเว็บพนันไอ้ตำรวจปราบปรามเว็บพนันเนี่ยที่มันรับ
เงินเว็บพนันอยู่เนี่ยเว็บพนันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยมันมีไม่ถึง 1%มีแค่1 ถึง 2%เพราะฉะนั้นตำรวจเหล่านี้แหละนะเป็นตำรวจที่น่ารังเกียจแล้วถือว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมเพราะว่าอะไรครับผมต้องเรียนนะส่วนตำรวจอื่นเนี่ยเขาไม่รู้อิโนเนผู้กับโกลกผู้กับเชียงใหม่ผู้กับไอ้พวกนี้เขาไม่รู้เรื่องตำรวจพวกนี้คือตำรวจที่รับเงินจากธุรกิจสีเทาถูกแต่ตำรวจอื่นๆอีกเป็นหลายอีกเป็นแสนเขาไม่รู้เรื่องแต่เขาต้องมาเสียชื่อกับพวกนี้ด้วยเข้าใจไหมครับวันนี้ถามว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำผมก็พูดเพื่อจะเป็นการกระตุ้นนะว่าองค์กรตำรวจมันตกต่ำเนี่ยตกต่ำเพราะอะไรเพราะตำรวจไปเป็นโจรเพราะโจรกับตำรวจแยกกันไม่ออกและผู้บังคับบัญชาเนี่ยอ่อนแอเพราะผู้บัญชาอ่อนแอเพราะอะไรเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะผู้บังคับบัญชาไปรับด้วยมันไปบำรุงความสุขเป็นสวัสดิการของผู้บัญชาถูกไหมครับสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยใช่หมายถึงว่าบอนซ่องค้ามนุษย์จัดการเมื่อพนันออนไลน์พวกนี้เป็นสวัสดิการของผู้บังคับบัญชาเลยเหรอคืออย่างนี้ต้องเรียนพี่ตรงๆว่าเอางี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมขาวสะอาดนะพี่คือผมเป็นผู้กับโรงพักผมผ่านมาผมก็เจออะไรมาเยอะบ่อนวัดบ่อนงานวัดบ่อนผ้าถุงบ่อนพวกนี้ผับบาร์เปิดเกินเวลาบางทีเขาก็ขอบคุณเก็บสวยเป็นรายเดือนนะแต่ถามว่ามันไม่ได้หนักขนาดทุกวันนี้ทุกวันนี้คือสการเมอร์การพนันออนไลน์คาสิโนเก็บเดือนหนึ่ง300-400เดือนไหมต่อรายเหรอตายไหมครับถามว่า300-400 ล้านเนี่ยเหมือนคุณอัจฉริยะพูดนะครับมันตายถูกไหมครับปัจจุบันมีเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทยประมาณเท่าไหร่มี 50,000 กว่าเว็บ50,000 กว่าเว็บครับแล้วเราเก็บเดือนเท่าไหร่ให้ตำรวจเดือนเท่าไหร่คุณอัจฉริยะเก็บเดือนหนึ่ง30,000 ถึง 50,000 ต่อประเทศเดือนหนึ่งเนี่ย50,000 กว่าเว็บเนี่ยก็ประมาณ 4-500 ล้านก็เป็นสวัสดิการของตำรวจของผู้บัญชาของผู้บังคับบัญชาไอ้ลูกน้องไอ้ตำรวจแสนกว่าเนี่ยทุกวันนี้อยู่อย่างลำบากยากเย็นแต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่เพราะฉะนั้นการบอกว่าที่สตชเนี่ยมันคือศูนย์กลางของอาชญากรรมเนี่ยก็คือว่าผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บัญชาคนไหนที่รับเรื่องพวกนี้นะก็คือคนนั้นแหละแล้วรับกันมากี่สิบปีแล้วก็ถามว่าเว็บพนันเนี่ยนะมันเพิ่งรับกันเมื่อไม่กี่ปีเพราะว่าอะไรครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้ถูกไหมครับเว็บพนันต้องเรียนตรงว่าสมัยก่อนอะไรครับมันก็แค่อาบอบนวดผับบาร์มันไม่มีอะไรมากบ่อนการพนันถูกไหมครับบ่อนการพนันบ่อนงานวัดบ่อนบ้านกระจอกมากแต่เดี๋ยวนี้มันคือแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหพี่บ่อนออนไลน์คือบ่อนผ้าถุงบ่อนงานวัดตายหมดถูกไหมครับเพราะเว็บพนันมันเข้ามาแล้วถามว่าเราเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายถ้าเราไปรับใช้เองเนี่ยนะครับมันคืออะไรครับเงินที่เขาหลอกประชาชนมาแล้ววันนี้มันลามไปถึงผู้ที่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีผมยังบอกลูกน้องตลอดเวลาว่าวันหนึ่งที่มึงไม่ปราบเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยนะมันจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชามึงนะมันจะขึ้นมาเป็นนโยบายตำรวจสสรัฐมนตรีมันจับมือกันถูกวันนี้ถ้ามึงไม่ปราบนะต่อไปเนี่ยนะไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมาเป็นเจ้านายมึงเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะเหยียบหัวเราทีนี้วันหนึ่งเนี่ยที่นายกเศรษฐาสั่งให้หยุดเนี่ยทำไมนายกเศรษฐาสั่งให้หยุดคือนายกเศรษฐาท่านไม่ได้สั่งให้ผมหยุดแต่ว่าอย่างนี้ฮะคืออย่างนี้นายกเศรษฐาท่านมีประเด็นกับผมนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์ร้องว่านายกเศรษฐาเนี่ยไม่จ่ายภาษีอะไรต่างๆสมัยนั้นนะก็ผบ.ตร.เขามอบผมตรวจสอบผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยนะฮะก็สอบไปเยอะแล้วล่ะนะจนกระทั่งก็มีโทรศัพท์จากทางไกลจากผู้หญิงคุณยิ่งรักแหละโทรหาผมบอกให้ผมหยุดนะผมก็เรียนว่าไม่มีปัญหาผมหยุดได้เลยท่านแต่ท่านสั่งผบ.แล้วกันว่าให้ผบ.เนี่ยถอนเรื่องจากผมไปแล้วคุณยิ่งรักก็โทรหาผบ.ก็ผมก็หลุดมือจากผมไปถูกไหมผมไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเป็นประเด็นเหล่านี้ที่ทำให้เป็นประเด็นที่ผมเข้าใจไปเองนะว่าในเรื่องนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยพอใจผมเมื่อท่านเป็นนายกแต่ประเด็นต่อมาคือว่าสิ่งที่ผมกับผู้จัดการตม.ค้านท่านก็คือว่าท่านเนี่ยเปิดฟรีวีซ่าผมก็บอกว่าคือผมก็ไม่เห็นด้วยกับผู้จัดการตม.ว่าเปิดฟรีวีซ่าเนี่ยมันคือการเอาโจรเข้าประเทศมันไม่ใช่เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศท่านก็ไม่ค่อยพอใจนะก็ตำหนิผ่านผบ.ไปถึงฝากจูบไปถึงผู้จัดการตม.แล้วก็ผมนะสุดท้ายท่านก็เปิดโดยที่ผมเป็นอดีตผู้จัดการตม.เก่าผมก็สู้เรื่องการทุจริตไบโอเมตริกระบบไบโอเมตริกทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้
เพราะมันมีการทุจริตนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆในปปชนะครับเมื่อระบบการคัดกรองมันใช้ไม่ได้นะครับคนร้ายเดินเข้ามาประเทศไทยมันเดินเข้าออกสบายนะครับคือถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดฟรีวีซ่าได้สิงคโปร์เปิดได้เพราะเขามีAI Biometric เขาตรวจสอบได้เขาเก็บข้อมูลภาพใบหน้าเขาเรียกว่าข้อมูลชีวภาพใบหน้าม่านตาต่างเขาเก็บได้เพราะฉะนั้นเขามีระบบคัดกรองที่ดีเราเนี่ยศูนย์ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดว่าวันนี้คนร้ายถึงมาอยู่ในประเทศเต็มไปหมดรัฐบาลสหรัฐถึงบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการฟ้องเงินเพราะว่าคนร้ายเต็มไปหมดเห็นไหมครับทีนี้บอกว่านอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีระบบการเคลียร์ได้โดยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคนให้ไปตั้งสำนักงานที่เมืองนอกแล้วถ้าเกิดใครมีอะไรให้ไปเคลียร์กันวันนั้นอัจฉริยะพูดบอกว่าไม่ใช่ทักษิณเป็นอดีตนายกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอีกวันหนึ่งบิ๊กโจ๊กมาบอกว่าก็ไม่ใช่บิ๊กตู่เพราะบิ๊กตู่เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ยเป็นคนปราบปรามสุดท้ายมันก็เหลือเศรษฐากับอุ้งอิงอย่างนี้คือปัดหมดเดี๋ยวนี้บุญเดี๋ยวนี้อย่างนี้คือเอางี้ถ้าเรื่องปราบปรามพวกนี้นะผมก็ยังศรัทธาชื่นชมในตัวนายกประยุทธ์และในตัวของพี่ป้อมเพราะว่าท่านเป็นทหารอาชีพพวกนี้ไม่เอาแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าคนที่รับเรื่องประเภทนี้เนี่ยและไปตั้งฐานบัญชาการอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่ผู้ชายยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันยิ่งรักแหละไม่รู้เหมือนกันไม่ยิ่งรักโทรทั้งวันแหละไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่าผมพูดให้ฟังแบบนี้นะครับทีนี้ถามว่าก็ข้อมูลก็ตรงกับคุณอัจฉริยะแหละนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวคุณอัจฉริยะก็คงจะเปิดนะเปิดชื่อมาอัจฉริยะบอก 3-4 ปียิ่งรักไปตั้งหลายปีแล้วเขาพูดผิดครับคือจริงๆข้อมูลคุณอัจฉริยะคือข้อมูลพี่โจ๊กก็ไม่เราข้อมูลตรงกันแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ออกคู่กันน่ะคืออย่างนี้ผมก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปออกแบบอย่างนี้ผมไม่ได้ไปสมคบร่วมคิดกับคุณอัจฉริยะนะไม่ได้สมคบกันแต่เพียงแต่ว่าสื่อก็เลยเอาเรียกมาทั้งคู่เลยถูกไหมเพื่อเอามาเช็คมารายการแรกก็มารายการของอะไรของคุณเมย์ใช่ไหมมันเช็คว่าข้อมูลตรงกันไหมก็เรียกมาทั้งคู่อะไรเงี้ยนะฮะก็คือข้อมูลตรงกันเพราะอะไรครับตำรวจน่ะตำรวจบ้านเราเนี่ยหากินกับสิ่งสกปรกใช่ผู้บังคับบัญชาหากินสิ่งสกปรกทีนี้พอเราพุ่งเป้าที่ผู้บังคับบัญชาหากินกับสิ่งสกปรกอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะเรื่องใหญ่ใช่เพราะว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาแต่วันนี้บิ๊กต่ายเนี่ยกลับนั่งนิ่งแล้วก็แกก็พูดถึงเรื่องธรรมะชาวพุทธนะธรรมะชาวพุทธเราต้องให้อภัยฮิริโอตปะฉันก็งงเหมือนกันถ้าบิ๊กต่ายมาแนวนี้แล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปแนวไหนอ่ะก็มาแนวชาวพุทธแล้วนะคือเจ้าวาดมาเองแล้วคืออย่างเงี้ยฮะคือวันนี้ผมต้องเรียนนิดหนึ่งว่าคือผมกับบิ๊กต่ายอาจจะไม่ถูกกันอะไรต่างๆนะครับนี่ไปถูกเขาด้วยเหรอก็เขาเป็นคนไล่ผมออกไงแล้วผมก็ฟ้องเขาอยู่แล้วบิ๊กต่อกันด้วยนะนี่ไม่ถูกกับใครไม่เนี่ยบิ๊กต่ายไม่ถูกบิ๊กต่อบิ๊กต่อด้วยดำรงศักดิ์ด้วยคืออย่างนี้ผมก็อธิบายนิดหนึ่งว่าสาเหตุที่ผมโดนให้ออกราชการเนี่ยมีการเป็นคดีผมเนี่ยเพราะผมไปทำคดีอยู่2คดีก็คือคดีเรื่องเป้รักผู้การเท่าไหร่จ่าย140 ล้านแล้วก็เรื่องคดีเรื่องกำนันนกพอไล่เส้นเงินไปก็ปรากฏว่าเส้นเงินเนี่ยมันไปเข้าภรรยาของบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าบิ๊กภรรยาบิ๊กต่อเต่ากับพี่ชายพี่ชายของพี่สาวบิ๊กต่อเต่าพี่ชายบิ๊กต่อเต่าและพี่สาวบิ๊กต่อเต่าทั้งคู่ทั้งพี่ชายและพี่สาวแล้วก็เส้นเงินมันก็ไปเข้าสู่ลูกน้องรอบตัวบิ๊กต่อเต่าในเวรบิ๊กต่อเต่านะทีนี้ช่วงนั้นบิ๊กต่อเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.ผมก็เป็นรองผบ.ตร.นะผมกำลังไล่เพื่อจะดำเนินคดีให้ครบบิ๊กต่อเลยเรียกผมไปพบที่ห้องไปคุยกันว่าที่โรงแรมเพรสิดเนนต์หรือเปล่าไม่คุณจะคอนไม่ไปตอนแรกเรียกไปคุยที่ห้องทำงานท่านก่อนที่สตชว่าทำนองว่าให้ผมหยุดตรงนี้ได้ไหมเพราะมันกระทบลูกน้องท่านผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปดูแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วต่อมาผมเป็นคนสงขลาก็มารู้คือคดีของส.กฤษเนี่ยนะเพราะพี่ธรรมนัสเอากฤษเนี่ยมาอยู่กับพี่ป้อมที่พรรคพลังประชารัฐต่อมาผบ.พงศักดิ์เขาก็สั่งพลตรีไตรรงค์ขนาดนั้นลงไปจับเลยนะครับจับส.กฤษออกข่าวใหญ่นะ
เห็นอยู่ นะครับ เสร็จแล้วก็พอออกไก่ตัวปั๊บสสกิจก็มาวิ่งพี่ธรรมนัสก็พาไปขอพี่ป้อมก็โทรถามผมว่าเฮ้ยโจ๊กมึงไปดูตรงนี้ทีนะพี่ป้อมแกก็เมตตาใครมาขอแกผมก็บอกพี่ป้อมว่านายห้ามไปยุ่งนะเรื่องนี้อันนี้มันเรื่องจริงนะก็หยุดพี่ป้อมก็ไม่ยุ่งละพอไม่ยุ่งก็ไปทำมีท่าไหนไม่รู้จนกระทั่งอัยการสั่งไม่ฟ้องยกหมดนะครับยกหมดก็ผมก็รู้แล้วว่าทำอะไรกันสำนวนอ่อนเพราะผมอยู่สงขลานี่นะผมก็รู้แล้วว่าโอ้โหมึงทำกันได้ยังไงขนาดนี้วะถูกไหมฮะแต่ว่าผมก็รู้เรื่องนี้นะครับพอรู้เรื่องนี้พอรู้3เรื่องผบ.ต่อก็เลยคุยกับคนใกล้ชิดว่าไอ้โจ๊กเนี่ยปีหน้ามันต้องเป็นผบ.ตร.ต่อกูไม่ได้ถ้ามันเป็นต่อกูเนี่ยเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวไอ้สงขลาใครรับเว็บพนันใครสั่งไม่ฟ้องใครกลับคำให้การไอ้โจ๊กใครขายน้ำมันเถื่อนใครไอ้กำมันนกไอ้เป้นะใครยิงตำรวจอยู่ในนั้นไอ้โจ๊กเอาตายหมดนะเพราะฉะนั้นหลักการคือไอ้โจ๊กต้องเป็นผบ.ตร.ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็พลตำรวจโทไตรรงค์นะก็มาเป็นหัวหน้าชุดเลยในการให้คนไปขอหมายจับผมให้คนทั้งที่การขอหมายจับผมเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ทุกวันนะอยู่ๆไปขอหมายจับผมศาลก็ไม่ให้ศาลก็ถามว่าเฮ้ยเขาทำงานทุกวันคุณไปขอหมายจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ชาคุณก็เรียกเขาไปสิหรือคุณออกหมายเรียกเขาก่อนแล้วเขาก็เลยไปบุกที่บ้านเขาก็เลยไปออกหมายเรียกผมต่อมาก่อนจะบุกบ้านก็ไปออกหมายจับลูกน้องผมนะลูกน้องผมยศผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรผู้การกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บมินนี่ใช่แต่ไอเกี่ยวพันก็ว่าไปก่อนแต่สำคัญกว่านั้นก็คือไปอะไรครับไปโกหกศาลว่าขอมั่นออกหมายจับนายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพรับจ้างแทนที่จะระบุยศพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจถามว่าทำไมต้องไปเขียนแบบนี้เพราะว่าถ้าเขียนว่าพันตำรวจเอกอาชีพตำรวจศาลจะไม่ออกหมายจับให้เพราะว่าเขายังทำงานอยู่รับราชการอยู่ก็เลยไปเขียนว่านายกอาชีพรับจ้างนายขออาชีพค้าขายไม่มีหลักแหล่งศาลก็ออกหมายจับสิพอศาลออกหมายจับก็ทำเป็นข่าวใหญ่โตว่าออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กเข้าค้นบ้านบิ๊กโจ๊กพอเข้าค้นบ้านผมนะก็ไปบอกศาลว่าตรวจสอบแล้วเป็นบ้านของนายกหลักการของศาลเนี่ยเขาต้องแสดงว่าผู้พักอาศัยในบ้านผู้ครอบครองบ้านคือใครแต่ก็รู้แล้วว่าผมอยู่เพราะถ้าบอกชื่อผมไปศาลก็ไม่อนุมัติหมายค้นถูกไหมครับก็ไปบอกว่าเป็นชื่อญาติผมนะก็ไม่เป็นไรก็ค้นก็ไม่เจอพยานหลักฐานอะไรนะแล้วก็สุดท้ายพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะครับก็เป็นคนไปขอหมายจับผมศาลไม่อนุมัติก็ไปออกหมายเรียกจนกระทั่งศาลอนุมัติทำเรื่องบิ๊กต่อหน่อยก่อนที่จะไปทะเลาะกันถึงขนาดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับบิ๊กต่อครับตอนนี้บิ๊กต่อก็เงียบไปเนาะทราบว่าตอนนี้ปปชก็คืออย่างนี้ผมเนี่ยเคยขึ้นไปคุยกับพี่ต่อเขาเพราะว่านายกทักษิณเรียกผมไปพบแล้วบอกผมว่าไอ้โจ๊กมึงไปคุยกับต่อศักดิ์ตอนที่อยู่ชั้น14ใช่ไหมใช่มึงไปคุยกับต่อดินะว่าหยุดรังแกหยุดกันแก้มึงได้แล้วเพราะว่านายกเศรษฐาเขาปวดหัวนะผมก็บอกนายบอกเองเลยนะมึงไปบอกมึงอ้างคำสั่งกูเนี่ยนะผมก็ไปบอกผมก็ไปบอกพี่ต่อว่าพี่ต่อนายกทักษิณให้มาบอกแบบนี้แล้วผมก็ดีพี่ต่อว่าพี่ต่ออย่าแกล้งผมเลยเพราะว่าคนรับเว็บพนันมันไม่ใช่ผมพี่ต่อรู้อยู่แล้วว่าใครรับเว็บพนันนะถ้าพี่ต่อแกล้งผมนะเรื่องมันจะย้อนไปหาพี่ต่อผมพูดแบบนี้ก็หายไป2 วันหยุดตอนหลังไปฟังคุณน้องยุอีกนะกลับมาใหม่นายกทักษิณจนทั้งนายกทักษิณทนไม่ไหวก็โทรศัพท์บอกผมว่าโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยก็เลยนัดกันที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะโจ๊กไปเรียกต่อมาคุยถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่ผมก็บอกว่านายแล้วผมจะไปเกี่ยวอะไรก็ผมไม่มีอำนาจก็เขามาแกล้งผมไม่รู้ว่าโจ๊กไปคุยแล้วกันนะผมก็นัดพี่ต่อเขามาคุยโรงแรมรามาการ์เด้น2บอกพี่ต่อท่านบอกแล้วนะว่าถ้าคุยไม่จบไปทั้งคู่นะพี่ต่อรู้เลยว่ากลัวมากนะกลัวออกอาการก็พอคุยจบคืนนั้นบอกโอเคจบรุ่งขึ้นผมก็โทรบอกให้วสิทธิ์เปลี่ยนใหม่อีกแล้วนายวสิทธิ์บอกว่าเอ้ยไม่เอาโจ๊กพี่ตัดสินใจแล้วไอ้ต่อมันชอบอ้าง
อ้าง อ้างเจ้า อ้างไอ้ต่อว่าเจ้าอ้างต้องสั่งสอนมันนะเดี๋ยวให้ไปก่อนเอ้าแล้วนายแล้วผมเกี่ยวอะไรก็โจ๊กก็ไปกับมันนั่นแหละนะไปพบนายกเศรษฐาท่านบอกให้ไปพบตอนเที่ยงผมก็ไปพบตอนเที่ยงพอนั่งจากนายกเศรษฐามีพี่วิชิตชื่นบานนั่งนายกเศรษฐาก็รับออเดอร์มาแล้วก็ด่าต่อศักดิ์อยู่คนเดียวเลยไม่ด่าผมสักคำคุณเนี่ยรับปากผมแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องจบนะภายใน1 เดือนและไม่จบอีกแล้วผมจะตอบคำถามประชาชนได้ยังไงนะแล้วคุณเนี่ยหาเรื่องเดือดร้อนไหมผมไม่พอนะผมก็ช่วยคุณแล้วตั้งคุณเป็นผบ.ข้างอาวุโสผมถูกท่านเสรีดำเนินคดีอยู่ที่ปปชนะผมยอมเก็บตัวให้คุณนะด่าเอางี้ผมจะเอาคุณทั้งคู่มาช่วยสำนักนายกนะท่านต่อศักดิ์ก็บอกท่านเมื่อคืนผมคุยกันจบหมดแล้วกลัวมากเนี่ยเดี๋ยวผมกับโจ๊กจะกลับไปแถลงข่าวที่ตร.เลยนะท่านต่อศักดิ์ก็ไม่อยากมาช่วยเพราะเหลือไม่กี่เดือนจะเกษียณกลัวมากเลยนะเสร็จแล้วพอเดินออกมาทั้งคู่นะเดินมาท่านนายกก็เดินตามมาอีกบอกว่าไปคุยดีๆนะอย่าให้มีปัญหาแล้วอย่าให้ออกโซเชียลมีเดียนะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็หมายว่าอย่าให้ออกไปทางลบนะแล้วเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งแล้วผมบอกพี่ชายคุณแล้วนะท่านสถิตพงศ์ผมบอกพี่ชายคุณแล้วท่านต่อศักดิ์เนี่ยก็ยังนึกว่าคงไม่กล้าก็กลับมาแถลงข่าวคู่กับผมพอแถลงข่าวจบคำสั่งออกเลยก็ไปทั้งคู่ไปทั้งคู่เอาไม่เป็นไรพอไปทั้งคู่ก็เกิดขบวนการลูกน้องยุพี่เหลือ6 เดือนเกษียณนะพี่เดี๋ยวเอาผมว่าตายขึ้นเลยถ้าไอ้โจ๊กมันขึ้นต่อพี่นะเพราะมันอาวุโส1พวกผมตายหมดแน่นอนนะเพราะนั้นแล้วทีนี้พรบ.ตำรวจฉบับใหม่มันเขียนไว้เลยว่าจะต้องขึ้นจากอาวุโส1เท่านั้นผมอาวุโส1เพราะฉะนั้นหลักการคือทำยังไงให้ผบ.ตายเป็นหลังเดียวมันเป็นอื่นไม่ได้ต้องเอาไอ้โจ๊กมันออกจากราชการว่าต้องหาคดีให้มันคดีผมมาเริ่มจากอะไรครั้งแรกผมเนี่ยการที่บอกนะผมเนี่ยเริ่มจากเมฆลามาผมเนี่ยรู้จักกับตุลาการศาลปกครองท่านหนึ่งนะดีกันเขาบอกโจ๊กพี่เนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมของเมฆลามาโจ๊กเป็นประธานงานแต่งให้ลูกบุญธรรมพี่หน่อยผมไม่รู้จักเมฆลามานะสาบานจริงผมก็บอกโอเคพี่ผมง่ายอยู่แล้วพี่ว่าเลยเดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆลามาก็พิมพ์การ์ดเลยลูกน้องท่านต่อศักดิ์กำลังหาความผิดผมพอดีต้องเอานี่เลยไปคือมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เมฆลามาทำเว็บพนันรายใหญ่นะก็ค้นบ้านเมฆลามานะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเมฆลามาโทรศัพท์ก็ยึดโทรศัพท์แล้วซักไอ้เมฆลามาว่ามึงเนี่ยจ่ายเงินในโจ๊กจ่ายเงินบิ๊กโจ๊กใช่ไหมมึงเคลียร์บิ๊กโจ๊กเดือนเท่าไหร่เอาโทรศัพท์มาดูดปั๊บไอ้เมฆลามาบอกไม่เคยรู้จักเลยแล้วไม่เคยโทรคุยก็จบรอดไปนะรอดไปอันแรกมาที่2ไอ้มินนี่ไอ้มินนี่เนี่ยผมน็อกไว้มินนี่ครับเพราะอะไรลูกน้องผมกินข้าวผมที่ลาวแล้วบอกว่าทำธุรกิจหนึ่งนะแล้วไอ้มินนี่มันก็เล่าระบายนะระบายว่าเนี่ยรั้วบ้านที่บ่ายช่องทุกรั้วเลยตั้งแต่รอบบ้านเลยนะคือจับมินนี่รอบแรกนะเห็นไหมรอบหลังมีจับอีกเห็นไหมจับมินนี่รอบหลังนะทิ้งช่วงมา 4-5 เดือนนะใช่แล้วจับอีกยึดโทรศัพท์ไล่เส้นเงินเพราะอะไรนึกว่าจะมีหลักฐานมาถึงไอ้โจ๊กนึกว่าเป็นช่วงที่ผมถูกออกผมไม่มีตังค์ใช้จะไปใช้ตายมินนี่ก็ไปไล่ปุ๊บก็ไม่เจออะไรก็ไม่ให้ประกันตัวไอ้มินนี่นะขังอยู่เรือนจำครับไม่ให้ประกันตัวแล้วไปบอกมินนี่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ให้การยืนยันว่าไอ้โจ๊กรับเงินจะให้ประกันแต่ต้องชมนะเด็กคนนี้เจ๋งบอกว่าหนูไม่ให้เพราะหนูไม่ได้เคยให้ตังค์เขานะสุดท้ายทำไงก็มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันเข้าไปคุยกับมินนี่ในเรือนจำสมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์นะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ให้นะเอางี้
หน่วยที่จับคือกองบัญชาการไซเบอร์ อ่า นะแล้วจะช่วยเคลียร์ให้นะเสร็จแล้ว วันนี้มินนี่ได้ออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ใช่ได้โดยการประกันตัวนะโดยพนักงานสอบสวนไซเบอร์ทำสำนวนไม่ทันเป็นเหตุให้ขาดฝากขังเป็นเหตุให้ศาลปล่อยตัวเข้าใจยังพี่ถ้าไม่อ่อนก็คือไม่ทันเข้าใจยังมันมีอะไรที่มีน้ำหนักทำให้อ่อนเข้าใจยังทำให้อ่อนได้ก็ต้องอ่อนทำให้ช้าได้ก็ต้องช้าไอ้มินนี่ลงหลุดแล้วมินนี่ก็เลยเป็นเหตุว่าศาลต้องปล่อยตัวเพราะว่าสอบสวนไม่ทันเป็นเหตุให้ต้องศาลต้องปล่อยตัวไอ้มินนี่เลยย้ายไปอยู่เมืองนอกแล้วไอ้มินนี่เพ่นแนบแล้วไปแล้วกูไปแล้วเพราะว่าอะไรแต่ตอนเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยมินนี่ไปก็ไม่เห็นเส้นทางของต่อเต่าเหรอไม่เห็นเหรอเส้นทางของต่อเต่าเห็นต่อเต่าเห็นแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเส้นเงินพี่โจ๊กไม่มีก็อย่างนี้เส้นเงินต่อเต่ามันเห็นทุกอันอยู่แล้วแต่ก็จะเล่นในโจ๊กคนเดียวไงก็มาเล่นต่อเต่าไงต่อเต่ามีเว็บพนันมียาเสพติดใช่แต่ถามว่าสแกมเมอร์มีค้ามนุษย์ต่อเต่าน็อกเพราะใครน็อกเพราะทนายตั้มถูกไหมฮะเพราะทนายตั้มเป็นคนไปยื่นร้องที่กรตรแต่ว่าอย่าไปเข้าใจผิดว่าทนายตั้มทำเพราะโจ๊กสั่งไม่ใช่คืออย่างนี้ช่วงหลังก็ต้องเรียนตรงว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับทนายตั้มแล้วเพราะว่าผมรู้ว่าเป็นอะไรนะทีนี้เมื่อก่อนผมเอ็นดูเขาเหมือนเขาเป็นเด็กที่ดีสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ตอนหลังพอเขาเดินสไตล์เขาผมก็ไม่อยากยุ่งนะครับทีนี้ถามว่าตั้มไปทำเพราะอะไรเพราะตั้มอยากกู้เสียงคืนมาตั้มอยากได้แสงคืนมาก็เลยตั้มเดินแหลกเลยนะก็เลยไปยื่นคณะกรรมการร้องทุกข์ที่มีพี่เรวัตเนี่ยอยู่คณะกรรมการร้องทุกข์ก็สอบดึงกันไปเรื่อยนะอันนี้ต้องใช้ว่าดึงจริงนะดึงเสร็จแล้วผมก็ไลฟ์สดทีนี้นิดเดียวคดีผมกับคดีต่อศักดิ์ก็เข้าไปที่ปปชทั้งคู่อนุปปชเนี่ยมีมติ 12-0 ผมพูดผิดว่า90 12-0 ยุติเรื่องผมว่าผมนี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเว็บพนันมีมูลต่อศักดิ์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะความจริงแล้วเรื่องนี้มันจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ผู้ใหญ่ในปปชกรรมการปปชบางท่านก็บอกว่าโจ๊กเรื่องโจ๊กเนี่ยมันยังจบไม่ได้นะถึงแม้ว่าไม่มีพยานหลักฐานเพราะว่าต่อศักดิ์เขาเส้นใหญ่ถ้าโจ๊กจบต่อศักดิ์ไม่จบนะตายเลยผมก็บอกว่าเอาพี่แล้วอย่างนี้ผมถูกเนี่ยจะเอาผมไปรอจะเอาคนถูกไปรอคนผิดมันยุติธรรมตรงไหนอ่ะแล้วผมจะได้กลับรับราชการเมื่อไหร่ถูกไหมกรรมการเขาบอกว่าไม่ได้โจ๊กเดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยต่อศักดิ์ให้จบก่อนนะก็ไปหาวิธีการไปสั่งให้เจ้าที่ให้ไปสอบให้กลับคำให้การต่างๆอันนี้ที่ผมรู้ข้อมูลนะจากคนในไอ้เจ้าที่ก็ไม่กล้านะไม่กล้ากลัวกลัวก็ดึงกันไปเรื่อยนะดึงไปเรื่อยจนกระทั่งอะไรครับผมก็ไลฟ์สดนะผมบอกว่าผมก็เอาเส้นเงินขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นนักข่าวได้หมดนะพี่ปอผมก็บอกว่าถ้ากรตรยังไม่ทำผมก็จะดำเนินคดีกับกรตรทุกคน157สักพักไม่เท่าไหร่ประมาณ2 อาทิตย์ก็มีมตินะเอกฉันท์ว่าชี้มูลผบ.ต่อศักดิ์และตำรวจอีก200 กว่านายแต่อะไรครับไม่เหมือนอย่างของผมไงปกติถ้ากรตรชี้มูลเนี่ยจะต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงและให้ออกแต่ว่าไม่มีผบ.ตายกูไม่ทำแต่ที่ของไอ้โจ๊กนะทำทันทีเลยขนาดไม่มีพยานหลักฐานเส้นเงินนะทำตั้งกรรมการให้ออกเลยแต่ของผบ.ศักดิ์ชี้มูลแล้วก็ให้ชี้แจงอีก3ตอนนี้คุณต่อศักดิ์ยังอยู่ในเมืองไทยไหมทราบว่าอยู่ต่างประเทศรวมทั้งพี่กูไก่ด้วยทราบว่าอย่างนั้นทั้งครอบครัวครับอยู่ต่างประเทศทราบว่าอยู่อังกฤษมึงแนวโน้มไม่กลับก็คงจะไม่กลับแล้วดูกันแล้วเพราะว่าผมวุ่นหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมทีนี้เนี่ยก็คือเป็นสาเหตุแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ต้องเรียนว่ามันก็ย้อนมาที่องค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวันนี้มันเสียหายมากแล้วก็เสียหายรุนแรงอย่างหนักนะครับนะวันนี้ผู้กำกับต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งผู้เฒ่าหรือว่าผบ.ตรเนี่ยจะต้องทำความโปร่งใสเรื่องแรกคือเรื่อง
คดีสงขลาไม่ยากก็ไปเอาสำนวนมาดูลูกน้องมันกลับคำให้การจริงไหมถ้ากลับจริงก็ต้องดำเนินคดีไล่ออกปลดออกนะครับดำเนินคดีอาญาติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าไม่กลับคำก็ต้องแถลงข่าวให้ประชาชนข้อหาสงสัยนะเหมือนกันกรมการไซเบอร์คุณรับเงินจริงไหมจากเว็บพนันนะถ้ารับจริงนะก็ต้องดำเนินคดีแต่ถ้าไม่รับจริงผบ.ตรต้องตั้งโต๊ะแถลงเลยไม่มีรับแต่วันนี้ไม่มีใครมาพูดอะไรนะครับมีแต่มาด่าผมอย่างเดียวนะว่าผมทำลายองค์กรบ้างผมทำลายตำรวจ200,000 เผาบ้านคือถามว่าวันนี้พี่ปองผมเนี่ยรักองค์กรนี้วันนี้เห็นไหมตำรวจมันเสื่อมศรัทธาประชาชนเสื่อมศรัทธาจนกระทั่งสภามีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ว่าให้ตำรวจเราเนี่ยโอนไปอยู่กับผู้ว่าเห็นไหมเห็นอย่างครับหน่วยงานต่างๆตม.ไปอยู่กระทรวงมหาดไทยดีอะไรไซเบอร์ไปอยู่กับกระทรวงดีตำรวจโรงพักไปขึ้นกับผู้ว่าผมก็ถามโรงว่านะเมื่อกี้ว่าท่านโรงแล้วผบ.ตร.จะไปทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้เขาบอกก็เปลี่ยนเป็นเลขาผมถามว่าผมรักองค์กรนี้แต่ผมอยากให้องค์กรนี้อยู่ยั่งยืนยงเพื่อผมเหลือ5 ปีเกษียณรุ่นน้องๆจบจากโรงเรียนล้อมหลวดมันจะได้มีที่ยืนแต่ถามว่าคุณทำแบบนี้มันจะเหลืออะไรไม่ให้รุ่นหลังล่ะมันก็เหลือแค่ซากปรักหักพังถูกไหมครับเวลาผมพูดเนี่ยโอ้ไปเอาตำรวจ200,000 มาเกลียดผมคือตำรวจ200,000 มาเกลียดผมเฉยๆเพราะผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วแต่ว่าผมพูดเนี่ยอยากให้องค์กรมันดีแต่ว่าวันนี้เห็นไหมพี่ปองพรบ.อุ้มหายอยู่ๆออกมาได้ยังไงไม่รู้เห็นไหมครับออกมาได้เพราะอะไรเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจมันถึงออกพรบ.อุ้มหายมาโดยเป็นมติเอกฉันท์วันนี้ก็อีกไม่เกิน2 ปีเดี๋ยวก็เรียบร้อยหมดนะตำรวจไปอยู่ผู้ว่านะแล้วผบ.ตร.ไม่มีการเป็นเลขามันจะเหลืออะไรให้คนรักตำรวจผมถามว่าตำรวจที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียดายแล้ววันนี้แก๊งผู้เฒ่าเนี่ยทำไมไม่คิดแบบผมคือวันนี้แก๊งผู้เฒ่าจะเกลียดผมไม่ว่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องเห็นตรงกับผมบ้างนะครับนี่ผมเป็นข้อที่จริงพี่ปองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นแขกของเรานะคะค่ะเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังผู้มีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วนะครับก็ร่วมกันสร้างเรียกว่าสหปุญญาการีสร้างบุญร่วมกันหลายคนหลายท่านนะครับก็มีส่วนร่วมไม้ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายที่เราได้รับฟังกันทั้งภาคปกติวิทยุกระจายเสียงท่านที่รับชมรับฟังผ่านเว็บไซต์ www.9news.com หรือในช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ตามวันนี้ต่างมีน้ำใจแบ่งปันให้ซึ่งกันและกันสถาบันทั้ง3ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวเมื่อสถาบันทั้ง3เป็นที่เคารพเป็นที่เชื่อถือเป็นที่นับถือของประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยหรือในสถาบันของต่างชาติก็ตามอย่างไรก็ตามสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวเรียกว่าสรณังเป็นสรณะนั้นสำหรับพี่น้องชาวพุทธนั้นยึดหลักที่เป็นพุทธมามกะยึดหลักในพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธรรมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่พึ่งที่ระลึกเช่นนี้ครับก็เราก็เห็นว่าสำหรับพี่น้องชาวพุทธนั้นยึดหลักในสรณะทั้ง3เรียกว่าไตรสรณคมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นแก้วทั้ง3ประการไม่มีสิ่งอื่นใดที่หลังจากเรายอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งทางจิตใจแล้วส่วนศาสนาที่เรานับถือนั้นจะเป็นศาสนาประจำชาติไทยหรือไม่ก็คงไม่ได้มีความหมายสำหรับพี่น้องคนไทยถ้าเราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วไม่มีบัตร
แสดงตนเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาไม่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเราก็เข้าถึงได้ถ้าจิตใจของเราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็หลายท่านก็ออกมาแสดงกันว่าถ้าจะเป็นชาวพุทธจะต้องมีบัตรมีส่วนแสดงออกสำหรับในประเทศไทยเราก็ยึดถือแค่บัตรประจำตัวประชาชนแค่ใบเดียวก็เพียงพอแล้วเลข13หลักสำหรับพี่น้องประชาชนในส่วนของบัตรประชาชนนั้นจะบ่งบอกว่านับถือศาสนาอะไรหรือไม่อย่างไรจะแสดงออกกันอย่างไรหรือไม่ก็ถือว่าเราได้รับคุณงามความดีจากบรรพชนที่มีมาในยุคอดีตนะครับที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองสร้างวัดวาอารามโดยเฉพาะบุรพกษัตริย์ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นเจ้าชีวิตอยู่ในหัวใจในดวงใจมีพระมหากษัตริย์ที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาอย่างยุคสุโขทัยนี่พระมหากษัตริย์ทรงจบเตภูมิเรียกว่าเตภูมินั้นก็คือพระไตรปิฎกภูมิทั้ง3ไตรปิฎกทั้ง3พระวินัยปิฎกพระสูตรพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกก็เรียกว่าพระราชาสอนธรรมะได้เข้าถึงธรรมมากกว่าทศพิธราชธรรมแตกฉานในคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกานุฎีกาต่างๆที่เราได้เห็นมีการจารึกไว้ในยุคต้นยุคสมัยนั้นนะครับมีจารึกของสุโขทัยเป็นภาษาประจำถิ่นของสุโขทัยแม้ในล้านนาก็มีภาษาล้านนาภาษาสุโขทัยก็มีภาษาสุโขทัยภาษาขอมเขมรก็มีภาษาไทยพม่าก็มีภาษาของพม่าภาษาลาวก็มีภาษาของลาวภาษาจีนภาษาแต่ละชนชาตินั้นก็มีภาษาประจำชาติไทยดังนั้นภาษาไทยภาคกลางก็มีภาษาอยู่ก็จะใช้ภาษาอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สถาบันที่เรายกย่องเชิดชูกันจากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เหตุผลว่าพระมหากษัตริย์นั้นเป็นพุทธมามกะยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาไม่มีประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยก่อนๆที่นับถือในต่างศาสนาไม่ปรากฏแม้จะขอเข้ารีดในยุคพระนารายณ์กรุงศรีอยุธยาก็ไม่สำเร็จเพราะว่าพระองค์ก็ยังเป็นผู้เข้าถึงไตรสรณคมในต่างศาสนาไม่ว่าจะเราไม่พูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลามซิกฮินดูหรือศาสนาอื่นๆดังนั้นพุทธกับพราหมณ์นั้นจึงมาจากอินเดียมาด้วยกันพิธีพุทธพิธีพราหมณ์จึงปรากฏอยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้เรื่องของการนับถือนั้นก็เป็นปัจเจกบุคคลแต่ผู้นำในสมัยอดีตนั้นพระมหากษัตริย์ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นใหญ่ดังนั้นก็ถือว่าบรรพชนของชนชาติไทยในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นสมัยโยนกเชียงแสนมาล้านนาสุโขทัยไปอยุธยาอู่ทองกรุงธนรัตนโกสินทร์รวมไปถึงยุคเก่าๆระโวรบบุรีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็เป็นยุคที่เราเห็นซากปรักหักพังโบราณสถานพุทธสถานที่ปรากฏหลงเหลืออยู่นั่นเป็นเครื่องบ่งบอกถึงว่าคนในยุคอดีตนั้นยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ก็ถือว่าบวรวัดบ้านโรงเรียนหรือบวรวัดบ้านก็แล้วแต่เราจะบวรวัดบ้านโรงเรียนเนี่ยเป็นของคู่กันทำไมในสมัยอดีตโรงเรียนทำไมอยู่ในวัดไม่ได้ออกไปนอกวัดนะครับการบอกธรรมสอนธรรมทั้งพระคุณเจ้าก็ไปสอนธรรมในรั้วในวังในสมัยอดีตในรั้วในวังพระราชาเป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาเป็นผู้ทรงธรรมสอนธรรมได้บอกกล่าวธรรมได้ดังนั้นบวรวัดบ้านโรงเรียนจึงไม่ได้ห่างกันโดยเฉพาะโรงเรียนตั้งอยู่ในวัด
เพราะเหตุว่าพระคุณเจ้าเป็นครูบาอาจารย์สอนธรรมบอกธรรมแล้วก็ยังสอนให้ลูกหลานของคนที่อยู่รอบวัดอยู่ใกล้วัดได้ศึกษาเล่าเรียนก็เลยติดปากติดใจกันคำว่าบวรวัดบ้านโรงเรียนมาจนถึงทุกวันนี้แต่ในปัจจุบันนี้โรงเรียนอาจจะย้ายออกจากวัดไปโรงเรียนอาจจะมีที่ตั้งเป็นส่วนตัวนอกจากวัดฉะนั้นคำว่าโรงเรียนวัดนั้นวัดนี้ก็ค่อยๆหายไปนอกจากมีอยู่เดิมอย่างไรก็ตามจะมีอยู่ในวัดหรือไม่ได้มีอยู่ในวัดนั้นก็ถือว่าที่มีอยู่แล้วก็รักษาธรรมเนียมนี้ต่อไปที่มีอยู่นอกวัดก็รักษาสถานศึกษาของที่ทางรัฐบาลได้ดูแลกันอยู่คำว่าบวรจึงเป็นเรื่องที่มีความหมายที่ส่งเสริมการศึกษาทั้งวัดก็ส่งเสริมการศึกษาโรงเรียนก็ส่งเสริมการศึกษาบ้านก็ส่งเสริมการศึกษาเรียกว่าการศึกษานั้นเป็นปัจจัยในเบื้องต้นที่คนทุกยุคทุกสมัยจะต้องศึกษาเล่าเรียนตามยุคตามสมัยตามเวลาที่เรารู้กันอยู่นะครับว่าการที่เราเห็นพระราชาผู้ทรงธรรมอยู่ในทศพิธราชธรรมก็เป็นที่พึ่งของพระสงฆ์นิกรโดยเฉพาะชาวไทยทุกยุคทุกสมัยจากอดีตจนถึงปัจจุบันดังนั้นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะของพระราชาผู้มีทศพิธราชธรรมนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันมาว่าเป็นผู้ศึกษาธรรมเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เราอยู่ด้วยกันบวรวัดบ้านโรงเรียนถึงแม้ในยุคปัจจุบันจะมีศาสนิกในต่างศาสนาที่มาอยู่จะเป็นคนไทยเชื้อชาติไทยหรือคนจากต่างชาติมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแม้จะเป็นศาสนิกในต่างศาสนาคนไทยเราก็อยู่ อยู่ร่วมกันฉันมิตรได้ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจกันว่าเป็นคนไทยพุทธเป็นคนไทยคริสเตียนคนไทยมุสลิมคนไทยซิกฮินดูอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไปแยกแล้วก็ไม่ได้โหมโรงประชาสัมพันธ์ว่าพระพุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาประจำชาติไทยแต่พฤติกรรมการยอมรับนับถือของคนไทยและลูกหลานไทยต่อไปจะพิสูจน์ได้ในปัจจุบันต่อไปในการภายภาคหน้าอดีตนั้นมีมาดีแล้วปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วอนาคตจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรในยุคโลกาภิวัตน์ในยุคโซเชียลมีเดียที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันทั่วโลกทั่วโลกกลมๆใบนี้ก็ไปมาหาสู่กันได้ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ได้เห็นหน้าตาได้รู้ได้เข้าใจกันวันนี้หลายท่านที่เคยเข้าใจว่าความสำคัญของการศึกษานั้นยังไม่เพียงพอยังคงต้องพึ่งการวัดผลด้วยการปฏิบัติพูดถึงทานเราลงมือให้ทานแล้วหรือยังพูดถึงศีลเรารักษาศีลแล้วหรือยังพูดถึงการเจริญสมถกรรมฐานเราเจริญสมถกรรมฐานแล้วหรือยังพูดถึงวิปัสสนากรรมฐานเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้วหรือยังนี่คือข้อที่จะต้องลงมือปฏิบัติศึกษานั้นเหมือนแผนที่เรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วแต่วันนี้ทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์ได้ลงมือปฏิบัติทำเป็นแบบเป็นอย่างวัดวาอารามต่างๆก็พาศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายจะเป็นวันศีลวันพระวันธรรมสวนาก็พากันปฏิบัติธรรมในช่วงปี2 ปีมีสถานการณ์โควิด -19 ก็อาจจะห่างกันแยกกันถึงจะมารวมกันก็อยู่ห่างๆเพื่อป้องกันสถานการณ์การติดเชื้อของโควิด -19 อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นเชื้อโรคร้ายก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการขวางกั้นการทำคุณงามความดีในการปฏิบัติธรรมก็เมื่อเราออกเดินทางออกจากบ้านในช่วงเช้าก็ยังมีพระคุณเจ้าหลายวัดเดินทางออกไปรับอาหารบิณฑบาตตามกำลังศรัทธาของทายกทายิกาที่อยู่ก็ใส่บาตรพระคุณเจ้าก็สวมแมสป้องกันมีใส่หน้ากากอนามัยสวมแมสคนใส่บาตรก็สวมแมสป้องกัน
แล้วก็ระมัดระวังตามหลักสาธารณสุขนโยบายแต่ละจังหวัดก็ยังมีภาพพระคุณเจ้าออกรับอาหารบิณฑบาตเพื่อยังชีพเลี้ยงตัวเลี้ยงตนของท่านด้วยอาหารบิณฑบาตหรือทายกทายิกาบางท่านพอจะสะดวกก็เดินทางไปถวายทำบุญถวายสังฆทานทำทานถวายภัตตาหารข้าวหวานที่วัดก็ไปแบบในยุคโควิดก็ไปแบบสบายๆป้องกันตนเองพระคุณเจ้าก็ป้องกันตนเองก็เรียกว่าบุญก็ไม่ขาดบุญก็ไม่ห่างไกลแม้มีโรคร้ายก็ป้องกันการติดเชื้อกันติดเชื้อแล้วก็เยียวยารักษากันโดยคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท่านก็เหน็ดเหนื่อยกันในช่วงปี2 ปีที่ผ่านมาอุทิศแรงกายอุทิศวิชาการเรียกว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ท่านเล่าเรียนศึกษาและปฏิบัติมามีสิ่งที่ท่านทุ่มเทด้วยจรรยาบรรณแพทย์จรรยาบรรณของคุณหมอคุณพยาบาลล้วนแล้วแต่มีจรรยาบรรณที่จะช่วยดูแลคนเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บป่วยไม่สบายไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นชนชาติใดศาสนาใดที่เจ็บป่วยเยียวยากันไม่มีเรียกว่าไม่มีเลือกที่รักที่ชังวันนี้พูดถึงการปฏิบัติธรรมก็เป็นเครื่องวัดผลว่าต่อไปปฏิศาสนาจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ใช่เฉพาะอยู่รอดปลอดภัยในประเทศไทยพุทธศาสนาจะเผยแผ่ไปยังต่างแดนต่างประเทศโดยมีพระธรรมทูตสายต่างประเทศก็ดีหรือพี่น้องชาวฝรั่งที่เข้ามาศึกษามาปฏิบัติธรรมมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรหรือมาเป็นอุบาสกบัติกาปฏิบัติธรรมในประเทศไทยแล้วก็กลับไปเผยแผ่หลักการปฏิบัติธรรมการเดินจงกรมการนั่งสมาธิก็มีทั้งพระคุณเจ้าที่เคยมาอยู่มาปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็กลับไปยังภูมิลำเนาประเทศของตนไปเผยแผ่บางท่านก็เป็นกลับไปในเพศสมณะบางท่านก็กลับไปมีชมรมมีสมาคมมีมูลนิธิที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการเจริญสมาธิภาวนากรรมฐานก็เป็นเรื่องราวที่ปฏิศาสนาจะเจริญในต่างแดนประเทศใดที่ยังไม่มีการนั่งสมาธิยังมีการวัดผลว่ายังไม่มีก็ยังจะขยายออกไปได้ก็กำลังสำคัญนั้นไม่ใช่เฉพาะพระธรรมทูตสายต่างประเทศเฉพาะในประเทศไทยมีพม่าลังกามีหลายประเทศนะครับที่สายเป็นบรรพชิตที่สายปฏิบัติก็ยังมีออกไปเผยแผ่ไปสร้างวัดในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยพม่าลังกาอินเดียกัมพูชาเวียดนามลาวจีนก็แล้วแต่ที่มีธรรมทูตสายต่างประเทศจะเป็นสายเถรวาทสายมหายานก็ตามวันนี้เรายังมีความมั่นใจว่าการปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทมหายานยังมีอยู่ตราบใดที่ยังมีการปฏิบัติในมรรคในสมาธิในศีลในสมาธิในปัญญาอยู่เป็นทางของมรรคเรียกว่าเอกายนมรรคทางสายเอกสายเดียวตราบนั้นก็ยังไม่โลกนี้ก็จะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์คือการปฏิบัติธรรมที่เป็นตัวชี้วัดผลว่าถ้าตราบใดยังมีการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิมีการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมกรรมฐานกันอยู่เราตราบนั้นการปฏิบัติธรรมยังไม่สูญสิ้นยังไม่หมดไปจากพื้นที่ใดๆไม่ว่าจะประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราควรมั่นใจว่าทางที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ต้นศรีมหาโพธิ์ในวันวิสาขบูชาและประกาศพระพุทธศาสนาก็สืบทอดจนครบพุทธชยันตี 2,600 ปีที่ผ่านมาและก็จะมีต่อไปจนครบ 5,000 พวรรษานั้นก็ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ที่เป็นเทวบุตรเทวดาทั้งหลายก็จะช่วยกันรักษาจันโรงพระพุทธศาสนาทั้งโดยเฉพาะการให้ทานการรักษาศีลการเจริญพระกรรมฐานเหล่านี้ถือว่าเป็นทางบุญที่จะมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมทั้งหลายหมดจากกิเลสก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดด้วย
การปฏิบัติวิปัสสนามรรคทั้งสี่ประหารกิเลสหมดสิ้นไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งสร้างความมั่นใจเรียกว่าการปฏิบัติธรรมวัดผลว่าเราจะต้องพ้นทุกข์จริงๆที่เรายังอยู่ในกองทุกข์ทุกข์เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทุกข์เพราะหลายเรื่องหลายราวที่ประดังเข้ามาที่เป็นทุกข์กายทุกข์ใจแต่ทุกข์ของสภาวธรรมนั้นชี้ให้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วในพระไตรลักษณ์ทุกขังทนอยู่ไม่ได้อนิจจังตั้งอยู่ไม่ได้อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ดับไปสิ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ที่เป็นโยคีผู้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงสภาวธรรมลงมือปฏิบัติธรรมท่านพ้นทุกข์แน่ๆหลุดพ้นแน่ๆการให้ทานอย่างเดียวก็ยังไม่หลุดพ้นเพราะว่าเป็นการกำจัดมัจฉริยะความตระหนี่ทีเหนียวความโลภความตระหนี่ทีเหนียวอาจจะเบาบางไปการให้คนให้กับคนไม่ให้เรามาเปรียบเทียบกันคนหวงของกินของใช้กับคนที่ไม่หวงของกินของใช้ก็แตกต่างกันจิตใจก็แตกต่างกันเรายึดไว้ถือไว้หวงไว้จะมีเงินฝากเต็มธนาคารเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านเป็น1,000 ล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นมหาเศรษฐีลำดับที่เท่าไหร่ตายไปก็เอาไปไม่ได้เป็นแต่เพียงทรัพย์ภายนอกถ้าผู้ที่ฉลาดก็แปลงสภาพเป็นทรัพย์ภายในก็คือการบริจาคทานให้ทานไปสร้างวัดวาอารามสร้างพระธาตุพระเจดีย์สร้างถาวรวัตถุให้เป็นศาสนสถานของแต่ละศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาก็เป็นพุทธสถานมีโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์วิหารคตมีพระธาตุพระเจดีย์อะไรต่างๆเป็นที่รวมพลของพี่น้องชาวพุทธทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์แม้ว่าปัจจุบันนั้นก็รวมพลได้แต่ต้องเว้นระยะห่างอยู่กันห่างๆสวมหน้ากากอนามัยกาดไม่ตกอะไรอย่างนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ระบาดอยู่ปี2 ปีนี้เราก็คงเห็นความจริงที่ปรากฏอยู่ก็ไม่นานเกินรอก็คงจะหายไปวิทยาศาสตร์การแพทย์องค์การอนามัยโลกและองค์การระดับยูเนสโกที่มีความสำคัญของโลกทั้งนั้นอนามัยโลกก็มีความสำคัญที่จะดูแลด้านสุขภาพอนามัยของประชากรโลกวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ทันสมัยผลิตวัคซีนออกมาฉีดเพื่อป้องกันเชื้อทั้งที่กลายพันธุ์และยังไม่กลายพันธุ์แล้วจะมีวิธีแก้อย่างไรฉีดวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปในส่วนของการป้องกันในส่วนของวิทยาศาสตร์การแพทย์เราเชื่อว่าท่านเป็นผู้มีความรู้และก็มีความสามารถเยียวยารักษาได้ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลกนั้นเรียกว่ามีความรู้คู่กับความสามารถก็สร้างความมั่นใจข้อแรกของประชากรโลกเรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีๆที่เขาจะช่วยเหลือยามเจ็บไข้ได้ป่วยเราคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ช่วยเหลือกันถือว่ามองคนไข้ที่มีความทุกข์ยากลำบากช่วยเยียวยารักษากันในช่องทางต่างๆทั้งที่เป็นคนไทยและชาวต่างชาติก็ตามสิ่งที่เรามั่นใจในทางพระพุทธศาสนาสำหรับพี่น้องชาวพุทธเนี่ยโพธิศรัทธาเรามีความเชื่อมั่นในศรัทธามีความเชื่อมั่นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจธรรมทั้ง4ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั้นจะมีหนทางดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงเชื่อในคำสอนเมื่อเราเชื่อในคำสอนเราก็ลงมือปฏิบัติตามคำสอนเราก็จะพ้นทุกข์ได้เป็นศักยภาพของตนเองต้องพัฒนาตนเองก่อนจะไปพัฒนาวัตถุหรือพัฒนาบุคคลอื่นวันนี้เราไปพัฒนาตั้งงบประมาณกันพัฒนาชาติบ้านเมืองเสียงบเสียประมาณมากแต่ไม่ได้พัฒนาบุคลากรก็เคยดีใจว่าส่วนราชการรัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรให้วันที่เป็นการอนุญาตไม่เสียวันลางานราชการก็ถือว่าลาบวชก็ดีลาไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวสำหรับฆราวาสชายหญิงที่รับราชการก็เป็นการให้โอกาสข้าราชการเราก็จะมีคุณภาพทางด้านจิตใจรัฐวิสาหกิจก็เช่นเดียวกันรวมไปถึงภาคเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆ
ก็ให้ลูกจ้างพนักงานได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมแล้วก็จะทำให้ได้คุณภาพมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงอยู่ในศีลไม่คดไม่โกงทั้งผู้เป็นนายจ้างลูกจ้างทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็เห็นว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ต้องพัฒนาบุคคลก่อนที่จะไปพัฒนาชาติบ้านเมืองถ้าบุคคลนั้นยังไม่เอาศีลไม่เอาธรรมไม่เคารพต่อศีลฝ่ายธรรมะในศาสนาแล้วไม่เคารพต่อกฎหมายของบ้านเมืองแล้วชาติบ้านเมืองจะอยู่อย่างไรจะออกไปในทิศทางไหนมีอะไรชี้วัดกฎหมายแก้แล้วแก้อีกที่เป็นรัฐธรรมนูญแก้แล้วแก้อีกก็ไม่ถูกใจคนมีกิเลสคนมีความเศร้าหมองใจโลภโกรธหลงมีอยู่กันทุกคนแต่ในคันรองตามระบอบประชาธิปไตยประชาชนยังมีความคิดแตกแยกกันทางความคิดแบ่งพรรคแบ่งสีแบ่งฝ่ายเช่นนี้ก็คงจะรวมกลุ่มกันได้โดยยากไม่ได้มีการให้ทานเสมอกันไม่มีการรักษาศีลเสมอกันไม่มีการเจริญภาวนากรรมฐานเสมอกันอย่างนี้แล้วเมื่อไม่ได้พัฒนาตนเองไม่ได้สัมมนาตนเองไปสัมมนาให้นักวิชาการเรียนตามตัวหนังสือมาโปรยมากรอกหูด้านวิชาการเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ได้เพราะเหตุผลว่าวิชาการบางอย่างที่นักวิชาการเรียนจบปริญญาตรีโทเอกหรือดุษฎีบัณฑิตก็แล้วแต่นะครับยังสู้การพัฒนาตนเองไม่ได้จบปริญญาใจก็คือพัฒนาตนเองเรียกว่าความประพฤติของตนดีจิตใจของตนดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาจิตใจดีจิตใจงามเรียกว่ามีศีลเป็นอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นสมาธิหรือจิตใจที่มีสมาธิเป็นมัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางแล้วก็สติปัญญาเป็นปริโยสานกัลยาณังเป็นงามทั้งสามศีลสมาธิปัญญาเป็นของงามทั้งร่างกายและจิตใจพัฒนาตนเองสำเร็จถึงจะพัฒนาชาติบ้านเมืองได้กฎหมายอย่างเดียวปกครองชาติบ้านเมืองไม่ได้เพราะคนเรามีนานาทัศนะต่างจิตต่างใจนานาจิตต่างนานาทัศนะต่างจิตต่างใจฟังกันไม่ฟังกันยอมรับกันไม่ยอมรับกันทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดก็ฝากไว้ว่าวันนี้เราจะมีการปฏิบัติธรรมเป็นตัววัดผลได้อย่างไรสำหรับพี่น้องคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ตามการถ้ายังไม่ได้พัฒนาจิตใจของตนเองก่อนแล้วเราจะพัฒนาสถาบันครอบครัวได้อย่างไรทุกคนในครอบครัวยังไม่ได้พัฒนาทางด้านจิตใจความประพฤติก็ไม่ดีไม่เคารพต่อกฎหมายและศีลธรรมแล้วเราจะอยู่รอดปลอดภัยกันอย่างไรวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆเรื่องของการปฏิบัติธรรมจะเป็นตัววัดผลความประพฤติของคนทุกคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติรอดปลอดภัยจากการพัฒนาตนเองเสียก่อนสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์จากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะคนไทยจากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของชาติศาสนาที่ปกครองแผ่นดินในยุคการปกครองในอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้มีการนำเล่าสืบต่อจากคราวครั้งที่ผ่านมาอัครศิลปินตั้งแต่ทรงพระเยาว์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีความสนพระราชหฤทัยในงานศิลปะและงานออกแบบต่างๆหลายแขนงตั้งแต่การถ่ายภาพดนตรีวรรณศิลป์จิตรกรรมประติมากรรมรวมไปถึงงานช่างต่างๆในด้านจิตรกรรมและประติมากรรมพระองค์ทรงฝึกฝน
และเรียนรู้ด้วยตัวของพระองค์เองจากการศึกษาผ่านตำราต่างๆรวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรและศึกษาวิธีการทำงานของศิลปินที่พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยถึงที่พักและบ่อยครั้งพระองค์ก็ทรงเชิญศิลปินชื่อดังของไทยให้มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดเพื่อถวายคำปรึกษาทางด้านศิลปะแด่พระองค์ทรงเคยรับสั่งเกี่ยวกับการเขียนภาพของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นนักวาดภาพสมัครเล่นทรงวาดตามพระราชหฤทัยโดยมิได้คำนึงถึงทฤษฎีใดๆด้วยเหตุนี้ผลงานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์ของพระองค์จึงมีเอกลักษณ์มาจากจินตนาการของพระองค์โดยผลงานส่วนใหญ่จะทรงเขียนภาพเหมือนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์เป็นหลักก่อนที่ระยะหลังจะทรงโปรดการวาดภาพแบบนามธรรมด้านงานประติมากรรมพระองค์ทรงปั้นประติมากรรมแบบรอยตัวเป็นรูปปั้นผู้หญิงเปลือยคุกเข่า ขออภัยและรูปปั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและถูกเก็บรักษาไว้ในตู้บนพระตำหนักจิตรดาโลโหฐานพระราชวังดุสิตต่อมาเมื่อพระองค์เริ่มประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประสบนิกรชาวไทยมากขึ้นงานศิลปะต่างๆที่พระองค์ทรงทำในระยะแรกที่มุ่งเน้นในที่ความงามและความเพลิดเพลินพระราชหฤทัยก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นทักษะที่พระองค์ทรงนำมาประยุกต์ใช้กับพระราชกรณียกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรงถ่ายรูปเพื่องานด้านการออกแบบหรือกระทั่งงานช่างที่พระองค์ทรงเคยประดิษฐ์เป็นเรือใบส่วนพระองค์ก็แปลเปลี่ยนมาเป็นทักษะการสร้างเครื่องกลต่างๆที่สามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเช่นตัวอย่างกังหันน้ำชัยพัฒนางานศิลปะของพระองค์จึงกลายเป็นทักษะที่ถูกนำมาประยุกต์เพื่อให้ทรงงานเพื่อความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรเป็นหลักด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้น้อมเกล้าถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปินแด่พระองค์อันมีความหมายว่าผู้มีศิลปะเป็นเลิศเป็นศิลปะผู้ยิ่งใหญ่ในวาระนั้นพระองค์ทรงพระราชทานพระบรมราโชวาทความตอนหนึ่งดังนี้คนที่ทำงานศิลปะก็ต้องรู้เรื่องวิชาการและรู้หลักทางวิทยาศาสตร์เพื่อจะได้เป็นแบบแผนต่างๆต่อไปงานวิชาการก็ทำนองเดียวกันจะต้องรู้หลักวิทยาศาสตร์ในขณะเดียวกันก็จะต้องมีใจทางศิลปะจึงจะสามารถพัฒนางานนั้นให้ดีไปได้และในทางวิทยาศาสตร์ก็ทำนองเดียวกันต้องมีความรู้ด้านวิชาการและต้องมีใจรักตั้งใจทำอะไรให้ดีขึ้นสรุปว่าทั้ง3ส่วนเป็นความสำคัญซึ่งต้องเกี่ยวเนื่องกันงานศิลปะมีความสำคัญต่องานทั้งปวงศิลปินเป็นบุคคลที่มีความสำคัญสมควรจะยกย่องเชิดชูเกียรติต่อไปนอกจากนี้เรื่องหนึ่งที่คนในแวดวงศิลปะของบ้านเรารู้กันดีก็คืออัครศิลปินพระองค์นี้ยังทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินไทยจำนวนมหาศาลทั้งรุ่นใหญ่จนถึงรุ่นใหม่ได้ลงมือวาดพระบรมสารีริลักษณ์ของพระองค์ด้วยจิตน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณภาพแล้วภาพเล่าน้ำดีไร่น้ำเสียก็เป็นอีกตอนหนึ่งเรื่องของปัญหาน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นนับเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นตามคลองต่างๆของกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงตระหนัก
และทรงเก็บไว้ในพระราชหฤทัยตลอดกระทั่งพระองค์ทรงพบว่ามีพลังอย่างหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้นั่นก็คือพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์หรือพูดอีกอย่างก็คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนั่นเองเรามีกำลังที่ได้มาโดยเปล่าฟรีไม่ต้องใช้ไบโอโลจิคอลซิสเต็มมีพลังของแสงอาทิตย์พลังของพระอาทิตย์กับพระจันทร์ร่วมกันน้ำขึ้นลงเวลานี้ขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำเจ้าพระยาจะขึ้นจนเลยนนทบุรีเลยปทุมธานีไปเกือบถึงอยุธยาเวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นไปถึงโน่นเวลาน้ำลงก็ลงไปในทะเลพระองค์ทรงนำหลักการนี้น้ำดีสามารถเจือจางน้ำเสียมาผนวกเข้ากับหลักการทางแรงโน้มถ่วงที่สามารถทำให้น้ำดีผลักน้ำเสียที่มักจะอยู่ตามลำคลองให้ออกไปสู่พื้นที่น้ำใหญ่เพื่อเจือจางและไหลลงสู่ทะเลได้การจัดระบบควบคุมระดับน้ำในคลองสายต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดระบบระบายน้ำในกรุงเทพมหานครนั้นสมควรวางระบบให้ถูกต้องตามสภาพการและลักษณะของภูมิประเทศซึ่งควรแบ่งออกเป็น2แผนด้วยกันคือแผนสำหรับใช้ในฤดูฝนหรือในฤดูน้ำมากนี้ก็เพื่อประโยชน์การป้องกันน้ำท่วมและเพื่อบรรเทาอุทกภัยเป็นสำคัญแต่แผนระบายน้ำในฤดูแล้งนั้นก็ต้องจัดอีกแบบหนึ่งต่างกันไปเพื่อการกำจัดหรือไล่น้ำเน่าเสียออกจากคลองดังกล่าวเป็นหลักซึ่งทั้ง2ระบบนี้ควรจะพิจารณาถึงวิธีการระบายน้ำโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกให้มากที่สุดทั้งนี้เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการควบคุมระดับน้ำตามลำคลองเหล่านี้ในจินตนาการพื้นที่ของประเทศไทยนั้นลาดเอียงโดยทางตอนเหนือคือพื้นที่สูงปากน้ำและลาดลงมาเรื่อยๆสู่ทะเลปลายน้ำหลักการน้ำดีไล่น้ำเสียนี้ก็คือการเปิดประตูตอนช่วงน้ำขึ้นเต็มที่ให้น้ำดีจากแหล่งน้ำใหญ่ๆที่อยู่ในพื้นที่สูงกว่าปากน้ำไหลเข้าไปในลำคลองเพื่อทำให้น้ำเน่าเจือจางและผลักน้ำเน่าให้ไปอยู่ตรงปลายน้ำพอน้ำลงก็ปิดประตูทางปากน้ำและมาเปิดประตูปลายน้ำแทนน้ำเน่าที่เจือจางแล้วก็จะไหลลงสู่แหล่งน้ำใหญ่ที่กำลังไหลสู่ท้องทะเลในที่สุดโดยวิธีการสอดคล้องกับวิธีธรรมชาติซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ที่ทรงรอบรู้และสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองตอนต่อไปเป็นเรื่องของการบำบัดน้ำเสียด้วยพืชน้ำปัญหาน้ำเสียนับเป็นปัญหาที่ส่งผลร้ายต่อคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกิดขึ้นในชุมชนเมืองหรือในพื้นที่อุตสาหกรรมแล้วย่อมต้องการแก้ไขอย่างทันท่วงทีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงห่วงใยเรื่องนี้มาโดยตลอดจึงพระราชทานพระราชดำริและทรงดำเนินพระราชกรณียกิจตามแนวทางวิทยาศาสตร์ชีวภาพเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ไว้หลายวิธีแต่หนึ่งในวิธีการแก้ปัญหาที่ได้รับการพูดถึงอย่างแพร่หลายนั่นก็คือการบำบัดน้ำเสียด้วยพืชน้ำโครงการบำบัดน้ำเสียบึงมักกะสันอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพที่เป็นแหล่งระบายน้ำเสียและรองรับน้ำเสียจากน้ำมันเครื่องจากโรงงานรถไฟมักกะสันชีวปฏิกูลและขยะมูลฝอยจากชุมชนแออัดเป็นสถานที่แรกในประเทศไทยที่ใช้การบำบัดน้ำด้วยวิธีนี้ได้สำเร็จโดยใช้ผักตบชวาวัชพืชน้ำ
ที่ผู้คนมักจะกำจัดทิ้งอยู่แล้วให้ทำหน้าที่ดูดซับความโสโครกสารพิษจากน้ำเน่าเสียและใช้สายลมแสงแดดสาหร่ายเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้จุลินทรีย์ย่อยสลายอินทรียสารนับว่าเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าวิธีการก็คือสูบน้ำจากคลองสามเสนเข้าบึงทางหนึ่งและสูบน้ำจากคลองสามเสนอีกทางหนึ่งระยะห่างกัน100 ถึง 200 เมตรฝังท่อระบายน้ำออกทางระบายน้ำอโศกดินแดงโดยให้คงมีผักตบชวาอยู่ในปริมาณกลางบึงเพื่อกรองน้ำเสียโดยใช้หลักการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียแบบธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นระบบสายลมและแสงแดดก็จะมีบ่อดินที่มีความลึก 0.5 ถึง 2 เมตรสามารถให้แสงส่องลงไปได้มีการใส่ผักตบชวาเพื่อเป็นตัวดูดซับสารอาหารและโลหะหนักในน้ำเสียจากคลองสามเสนซึ่งสามารถบำบัดน้ำเสียได้ถึงวันละ 30,000 ถึง 100,000 ลูกบาศก์เมตรพระองค์ทรงเรียกการบำบัดน้ำวิธีนี้ว่าเครื่องกรองน้ำธรรมชาติและยังพระราชทานพระราชาธิบายเกี่ยวกับผักตบชวาเป็นการเฉพาะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันปรับปรุงบึงมักกะสันเมื่อเดือนเมษายนพุทธศักราช 2528 ว่าผักตบชวานี้ใช้ได้หลายทางใช้มาหมักเป็นปุ๋ยได้ข้อหนึ่งถ้าจะทำเป็นก๊าซชีวภาพก็ได้ข้อหนึ่งถ้าจะนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ก็ได้แม้ต่อไปจะใช้เป็นอาหารสำหรับมนุษย์ก็ได้เพราะว่าค่าโปรตีนในผักตบชวามีสูงพอสมควรจะใช้มาทำประกอบกับแกบมาอัดเป็นฟืนหรือที่เรียกว่าถ่านแทนถ่านที่เขาใช้เผากันทำให้ป่าไม้เสียหายซึ่งก็ทดลองแล้วได้ผลดีการจำกัดน้ำเน่าเสียด้วยผักตบชวาในบึงมักกะสันนี้สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้วิธีนี้นำไปใช้เป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียที่แหล่งน้ำหรือคลองแห่งอื่นได้ต่อไปนับได้ว่าเป็นอัจฉริยภาพเชิงวิชาการด้านนิเวศวิทยาและการแก้ไขปัญหาภาวะมลพิษทางน้ำของพระองค์ในการใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเรียบง่ายประหยัดและไม่กระทบความเป็นอยู่ของชาวบ้านริมบึงตอนต่อไปก็เป็นเรื่องเขาชะงุ่มหากไม่มีโอกาสได้เห็นภาพถ่ายเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วของพื้นที่เขาชะอุ่มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมาก่อนก็คงยากที่จะจินตนาการภาพได้ว่าพื้นที่ตั้งของศูนย์การศึกษาแห่งนี้จะเคยแห้งแล้งปลูกพืชผลและไม่ขึ้นพืชผลไม่ขึ้นนะครับถูกปล่อยให้รกร้างจนเกือบจะกลายเป็นพื้นที่ทะเลทรายเดิมพื้นที่เขาชะงุ่มเป็นที่ทำฟาร์มปศุสัตว์และปลูกพืชไร่ที่มีการใช้ดินอย่างผิดวิธีจนหน้าดินเสียหายขาดความอุดมสมบูรณ์แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินมายังพื้นที่แห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2529 พระองค์ทอดพระเนตรเห็นความเสื่อมโทรมบนพื้นที่แห่งนี้จึงได้มีพระราชดำริและมีพระราชดำรัสจัดตั้งโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ่มขึ้นมาโดยดำเนินการดังสาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายของอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมที่พระองค์ทรงเคยเข้าไปช่วยแก้ไขฟื้นฟูมาก่อนหลังจากพระสงฆ์นิกรผู้ถือครองที่ดินบริเวณเขาชะงุ่ม
ได้น้อมเกล้าถวายที่ดินส่วนต่างๆให้กับโครงการงานฟื้นฟูพื้นที่เขาชะงุ่มก็เริ่มดำเนินขึ้นตามแนวคิดการฟื้นฟูอย่างเป็นระบบและผสมผสานไม่ว่าจะเป็นการใช้หญ้าแฝกสำหรับอนุรักษ์ดินกับน้ำการขุดอ่างเก็บน้ำเพื่อกระจายความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่การปรับสภาพดินด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆกับการปลูกพืชคลุมดินค่อยๆฟื้นฟูสภาพแวดล้อมไปเรื่อยๆจนสามารถปล่อยให้ป่าฟื้นฟูได้ด้วยตนเองตามหลักพระราชดำริปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกจนพื้นที่ป่า 3,633 ไร่ฟื้นคืนสภาพในที่สุดพื้นที่โดยรวมของเขาชะงุ่มก็กลับมาเขียวชุ่มอีกครั้งมีการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศจากป่าเต็งรังเป็นป่าเบญจพรรณซึ่งกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า200 กว่าชนิดปัจจุบันภารกิจของโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ่มก็เป็นการตั้งเป็นศูนย์ศึกษาด้านฟื้นฟูทรัพยากรและการพัฒนาด้านการเกษตรต่างๆอีกทั้งยังแบ่งแต่ละพื้นที่ในโครงการเป็นแปลงสาธิตโครงการตามแนวพระราชดำริต่างๆของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์น้ำและดินด้วยหญ้าแฝกการสาธิตวิธีจัดสรรพื้นที่ตามแบบเกษตรทฤษฎีที่สำคัญในพื้นที่ซึ่งเคยแห้งแล้งแห่งนี้ก็ยังได้ฟื้นกลับกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีประเด็นที่น่าประทับใจที่สุดเรื่องเขาชะงุ่มก็คือไม่น่าเชื่อว่านี่คือโครงการที่พระองค์ได้ทรงริเริ่มไว้ในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุ60 พรรษาวัยที่คนส่วนใหญ่คิดจะเกษียณและวางมือจากการงานอันลำบากแต่ไม่ใช่สำหรับพระองค์กษัตริย์ผู้ซึ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีของประสบนิกรชาวไทยเป็นภารกิจสำคัญในพระราชหฤทัยเสมอมาตอนสคสพระราชทานความสุขจะผลิบานเมื่อถูกแบ่งปันยิ่งหากผู้ส่งความสุขเป็นที่รักด้วยแล้วความสุขจะยิ่งแผ่อานุภาพได้มหาศาลนับตั้งแต่วันสิ้นพุทธศักราช 2529 เป็นต้นมาประสบนิกรชาวไทยต่างปราบปลื้มวันขึ้นปีใหม่เนื่องจากเป็นวันที่พวกเขาได้รับพรในการดำเนินชีวิตจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผ่านสคสที่พระองค์ทรงทำขึ้นมาเองและเผยแพร่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงและสถานีโทรทัศน์ทุกสถานีเพื่ออวยพรปวงชนชาวไทยประจำทุกปีในปีแรกนั้นพระองค์ทรงปลีกเวลาจากพระราชกรณียกิจมาปลูกแถบโทพิมพ์เทเล็กพระราชทานพรปีใหม่สำหรับปีพุทธศักราช 2530 แก่เจ้าหน้าที่ผู้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทซึ่งเราจะเห็นข้อความตามท้ายสคสว่ากส9ปลูกซึ่งเป็นรหัสเรียกขานวิทยุแทนพระองค์เป็นผู้ปลูกขึ้นต่อมาในปีพุทธศักราช 2531 ท่านก็ทรงนำสมัยด้วยการสร้างสคสด้วยคอมพิวเตอร์ปรากฏเป็นลวดลายและตัวพิมพ์ซึ่งเป็นตัวอักษรหรือฟอนต์ที่ท่านทรงประดิษฐ์ขึ้นเองข้อความด้านท้ายจึงเปลี่ยนเป็นกส9ปรุงเพื่อแทนการปรุงจากคอมพิวเตอร์ในฉบับต่อมาท่านทรงเพิ่มลูกเล่นมากขึ้นด้วยการวาดรูปและลวดลายต่างๆประกอบเนื้อความที่ทรงสื่อสารต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นรูปใบหน้าคนเครื่องดนตรีกระทั่งสัตว์ก็ล้วนแล้วจะเกิดจากฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ถ่ายทอดผ่านคอมพิวเตอร์ได้อย่างชำนาญแล้วทั้งสิ้นนอกจากพระบิดาสามารถในเรื่องการวาดรูปและการออกแบบฟอนต์ด้วย
ตัวพระองค์เองแล้วพระปิชาสามารถเรื่องการนิพนธ์ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันกล่าวคือท่านมักจะใช้เพียงถ้อยคำสั้นๆภาษาสบายๆเข้าใจง่ายทว่าสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจนเปี่ยมไปด้วยความคมคายเพื่อสะท้อนให้เห็นปัญหาและอุปสรรคที่ประเทศชาติได้ประสบผ่านมาใน1 รอบปีเพื่อกระตุ้นให้ชาวไทยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อสู้อุปสรรคที่จะเกิดขึ้นต่อไปดังเช่นสคส.ประจำปีพุทธศักราช 2538 ที่ว่าพูดมากคนฟังยากพูดเร็วฟังไม่ทันพูดดีฟังสบายอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของสคส.ฝีพระหัตถ์ทุกปีก็คือในช่วงปีแรกๆนั้นทุกฉบับก็ล้วนเป็นสีขาวดำซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดการตีความไปได้หลายความหมายทางด้านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาแสดงทัศนะว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการสะท้อนให้ลูกหลานไทยได้เห็นถึงตัวอย่างของความประหยัดมัธยัสถ์สิ่งของหลายๆสิ่งแม้จะไม่มีสีสันดึงดูดตาแต่ก็มากด้วยความหมายพระองค์พยายามทำทุกสิ่งให้เกิดประโยชน์ตลอดเวลาทรงรักความเรียบง่ายยึดมั่นในความหมายและคุณค่าของสรรพสิ่งเป็นที่ตั้งมากกว่าจะมองกันที่ความสวยงามฟุ้งเฟ้อทำดีให้เป็นธรรมดาอะไรและใจสลายทั่วฟ้าเมืองมนุษย์หรือสวรรค์คิดพักคิดหยุดนึกคิดน้ำตามิอาจหยุดตกแสงแห่งมงคลนั้นไม่หายไปจากข้าพระบาทท้อแท้หมดพลังเพียงลำลึกถึงแรงใจจะกลับมาเศร้าก็เศร้าไปเรื่องธรรมดาของคนชีวิตต้องไม่ล้าต่อทำดีธรรมดาคือทำดีให้เป็นธรรมดาก็เป็นบันทึกของโลดสยา20 ตุลาคม 2559 ก็เป็นข้อความส่วนตัวที่พูดถึงทำดีให้เป็นธรรมดาครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้มีทรงงานและผลงานในโครงการพระราชดำริต่างๆรวมถึงผลงานมากมายก็ถ่ายทอดจากเอกสารตัวหนังสือเป็นเสียงเพื่อให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของทุกท่านได้นำพระบรมราโชวาทข้อวัดปฏิบัติของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชน้อมสู่จิตใจของปวงชนชาวไทยประสบนิกรชาวไทยก็ได้ถือแนวทางปฏิบัติเดินเรียกว่าเจริญรอยตามพระยุคลบาทของพระองค์ท่านสุขกายสุขใจวันนี้และวันหน้าโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เป็นธรรมะมาแบ่งปันให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันเป็นประจำก็มีเรื่องราวที่เราหลายคนหลายท่านที่เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นฝ่ายบรรพชิตรวมไปถึงฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาประชาชนทั่วไปได้เข้าใจกันดีอยู่แล้วก็มีหลายท่านกำลังศึกษากำลังปฏิบัติทำความเข้าใจหลายท่านยังไม่เคยรู้ยังไม่เข้าใจก็ถือว่าการฟังมากชื่อว่าพหูสูตรหรือพหูสุตตะนั้นก็เป็นส่วนที่ทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้สติได้ปัญญาเพิ่มเติมกันเข้ามาสิ่งที่เรารู้เราเข้าใจอยู่แล้วเราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นสิ่งใดที่ยังไม่เข้าใจที่ยังไม่ชัดเจนนะครับก็อาจจะเพิ่มเติมทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นวันนี้หลายท่านอาจจะมองมีแต่เรื่องราวอดีตมากเกินไปเพราะว่ามีวันเวลาที่ผ่านมามีอายุมากขึ้นก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอดีต
มาเล่าสู่ลูกสู่หลานสู่ญาติพี่น้องสู่คนใกล้ชิดรวมไปถึงผู้ร่วมงานว่าตนเองเคยมีประสบการณ์เคยเรียนเคยจบการศึกษามีงานมีการทำมีประสบการณ์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตของท่านในหลายท่านก็อาจจะมีอายุหลังจากเกษียณอายุราชการหลังจากผ่านวัยที่มีมายาวนานหลายท่านก็มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็แล้วแต่แม้แต่ผู้ที่มีอายุน้อยก็ผ่านวันเวลาที่เป็นระยะสั้นๆอย่างเช่นปฐมวัย1-25 ปีก็มีประสบการณ์มีมหาวิทยาลัยชีวิตอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองหรืออยู่กับญาติมิตรพ่อแม่ไม่มีแล้วก็อาจจะอยู่กับญาติมิตรหรือคนที่รู้จักมักคุ้นกันอย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเรื่องของเรียกว่ามหาวิทยาลัยชีวิตนั้นก็เป็นเรื่องที่ประสบการณ์ที่ไม่มีในตำราไม่มีในแบบเรียนไม่มีในชั้นเรียนไม่มีในระดับอนุบาลประถมมัธยมและในมหาวิทยาลัยแม้แต่จะเป็นมหาวิทยาลัยทั้งภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามตำรับตำราของมหาวิทยาลัยชีวิตนั้นจึงถือว่าเป็นส่วนปัจเจกะเฉพาะของใครของมันหรือว่าของแต่ละคนแต่ละท่านไม่สามารถจะโยงใยและก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันได้แม้เป็นลูกพ่อแม่เดียวกันพี่น้องท้องเดียวกันหรือญาติเครือญาติตระกูลเดียวกันมหาวิทยาลัยชีวิตก็คือประสบการณ์นั่นแหละครับที่เกิดขึ้นจริงมาแล้วในอดีตและสามารถนำมาถอดบทเรียนอะไรที่ดีๆก็นำมาถอดบทเรียนบอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายได้สิ่งที่เรามีประสบการณ์ทั้งฝ่ายดีและก็ฝ่ายตรงกันข้ามที่ฝ่ายไม่ดีก็มีอยู่บางคนเคยติดคุกติดตารางเคยผ่านมหาวิทยาลัยชีวิตในเรือนจำในการเป็นผู้ต้องขังเป็นผู้ต้องรับโทษในเรือนจำในทันทสถานหญิงหรือในส่วนของผู้ต้องขังของเยาวชนก็ตามก็เรียกว่ามีอะไรที่มีประสบการณ์เมื่อเราไปอยู่คลุกคลีกับกลุ่มคนดังนั้นวันนี้สังคมพระคุณเจ้าก็มีประสบการณ์ในส่วนของสังคมพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุสามเณรตามวัดวารามต่างๆทั้งพระคุณเจ้าที่มีอยู่ในประเทศไทยหรือเป็นพระธรรมทูตที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ตามสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราจะได้ถอดบทเรียนนำเล่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้นเป็นผู้ผ่านวัยผ่านงานผ่านประสบการณ์มาก็นำมาเล่ามากล่าวมาบอกกล่าวถ่ายทอดเรียกว่าเล่าเรื่องราวเหมือนเราเป็นคนที่มีอายุผ่านโรคผ่านวัยก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันว่าเป็นผู้สูงอายุเป็นคนแก่ที่ชอบพูดเรื่องอดีตนั้นก็เป็นธรรมชาติเพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาในยุคอดีตวันเวลาเดือนปีที่ผ่านมานั้นก็โชคโชนด้วยมรสุมชีวิตบ้างมรสุมชีวิตหายไปราบรื่นในชีวิตในการทำงานในการอยู่ร่วมกับคนสังคมในโลกนี้หรือในประเทศนี้อย่างไรก็ตามการที่เราได้เห็นอกเห็นใจและทำความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์ที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายที่เป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่มิใช่เฉพาะคนไทยก็รวมไปถึงชาวต่างชาติต่างประเทศที่เป็นฝรั่งมังค่าหรือในโซนต่างๆ100 กว่าประเทศทั่วโลกดังนั้นวันนี้จึงไม่แปลกอะไรที่คนไทยทั้งหญิงและชายอาจจะย้ายครอบครัวไปอยู่กับชาวต่างประเทศหรือชาวต่างประเทศย้ายมาอยู่กับครอบครัวคนไทยก็เป็นเรื่องราวที่เราเห็นเราเข้าใจกันเพราะว่าวิถีชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเลือกไม่ได้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่เป็นการจัดสรรจากกรรมการกระทำในยุคอดีตต่อเนื่องมาเป็นยุคปัจจุบันและก็จะต่อเนื่องไปในการภายภาคหน้า
ก็คนที่เป็นปราชญ์เป็นผู้รู้จึงกล่าวกันอยู่เสมอว่าไม่มีเหตุบังเอิญก็เป็นเรื่องที่อาจจะสะท้อนดวงใจที่เราชาวพุทธได้เคยฟังว่าคนที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เรามาในยุคอดีตนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารข้อผูกพันความผูกพันในการไม่นานคำว่าอดีตชาติก็คือชาติที่นับถอยหลังไปจากชาตินี้จะไปเท่าไหร่เป็น10เป็น100เป็นพันหลาย10ชาติหลายร้อยชาติหลายพันชาติก็ได้ถ้าเราสามารถได้ฌานที่เป็นการระลึกชาติหนหลังได้ส่วนการภายภาคหน้าที่เราจะมีอนาคตังทญาณนั้นก็เป็นส่วนปัจเจกบุคคลเหมือนกันแต่ก็มารวมลงอยู่ที่ปัจจุบันนี้นะครับเราได้เห็นได้รู้ได้เข้าใจได้คบค้าสมาคมกับคนมากหน้าหลายตาดังนั้นสังคมนิยมในปัจจุบันนั้นรวมกลุ่มกันได้โดยยากในยุคที่เคยผ่านมานั้นเรียกว่ารวมกลุ่มกันประชุมสัมมนากันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็มีแต่ปัจจุบันนั้นรวมกลุ่มกันมากๆก็เป็นส่วนที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019โควิด19จากปี2ปีที่ผ่านมาและจะมีต่อไปอย่างไรวันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจที่เราน่าจะได้คิดกันว่าข้อปฏิบัติที่ดีที่เราจะถือตัวถือตนไปทำไมจะเป็นบรรพชิตหรือเป็นฆราวาสยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นหัวโขนความเป็นพ่อก็สมมุติว่าเป็นพ่อสมมุติว่าเป็นแม่ลุงป้าน้าอาเครือญาติทั้งหลายลูกหลาน7ชั่วโคตรก็ถือว่าเป็นเรื่องสมมติที่มีขึ้นในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งสิ่งที่เป็นเรื่องภาษาพระที่พูดว่าเราจะดำเนินศัพท์ที่บาลีกล่าวไว้ว่าภาเวตพธรรมก็คือสิ่งที่ต้องทำให้มีขึ้นเจริญขึ้นงอกงามขึ้นก็คือการลงมือปฏิบัติวันนี้เรารู้กฎหมายแต่เราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเรารู้ธรรมะศึกษาธรรมะแต่เราไม่ปฏิบัติตามกรรมฐานทั้งสมถะและวิปัสสนาเราไม่ได้ลงมือปฏิบัติตัวอย่างที่เราพูดกันติดปากอยู่เสมอว่าเมตตาไมตรีมิตรภาพกรุณาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การเสียสละความขยันหมั่นเพียรการมีกำลังใจฉันทะความพอใจศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยสติปัญญาสมาธิปัญญาเหล่านี้สัมปชัญญะรวมไปถึงมรรคผลนิพพานไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาสมถะวิปัสสนาก็ทำอื่นๆในทำนองนี้ได้การจัดหรือศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมนั้นต้องเป็นของคู่กันเราจะชิมรสของพระธรรมต้องลงมือปฏิบัติถ้าเราแค่อ่านตำรับตำราของการศึกษาในพระไตรปิฎกอรรถกถาดีกานุดีกาหรือฟังเป็นผู้ฟังมากทางคลื่นวิทยุกระจายเสียงทางทีวีหรือทางสื่อสิ่งพิมพ์หรือทางออนไลน์ก็แล้วแต่ฟังมากศึกษามากแต่เราไม่ได้ลงมือประพฤติปฏิบัติคำว่าเมตตาก็ไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเองไมตรีก็ไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติมิตรภาพก็ไม่เกิดขึ้นดังนั้นวันนี้เราเห็นผู้ใหญ่ใจดีก็คือผู้ใหญ่ที่เป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ที่เป็นผู้ให้ผู้เสียสละแบ่งปันของกินของใช้ที่อยู่อาศัยข้าวน้ำโภชนาอาหารนี่เป็นเรื่องของการให้วัตถุทานแต่การให้ธรรมะเป็นทานให้วิทยาเป็นทานเรียกว่าวิทยาทานให้ความรู้เป็นทานแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตก็เด็กวันนี้อาจจะมองข้ามเรื่องของโลกออนไลน์เป็นตัวเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเขาจะถูกจะผิดนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเขาได้อยู่กับวันเวลาในแต่ละรอบวันเขาอยู่กับโลกออนไลน์ที่เป็นโซเชียลมีเดียทั้งหลายมีทั้งทางถูกทางผิดไม่มีใครชี้แนะว่าอะไรเดินทางถูกอะไรเดินทางผิด
อย่างไรก็ตามคำสอนในทางพระพุทธศาสนาจึงบอกชี้ชัดว่าสิ่งที่ควรกำหนดรู้ให้กำหนดรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ต้องรู้จักสิ่งที่ควรแก้ไขคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็ควรกำจัดออกไปแก้ไขออกไปสิ่งที่ควรประจักษ์แจ้งก็คือเราจะต้องรู้เข้าใจว่าทางถูกทางผิดอะไรดีอะไรชั่วสิ่งที่ควรปฏิบัติก็ดังคำสอนในโอวาทปาติโมกข์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงกับพระอรหันต์ 1,250 รูปที่วัดเวรุวันป่าไผ่อินเดียในสมัยโบราณเป็นสังฆสันนิบาตครั้งเดียวในศาสนาของโคตมะสักยมุนีว่าสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำความชั่วทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำความดีทั้งหลายถึงพร้อมสัจจิตะปริโยทปนังการทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นี่แหละสิ่งทั้งหลายที่เราในฐานะเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานภาวนาก็กำหนดตามดูตามรู้ตามเห็นชื่อว่าวิปัสสนาสำนักวิปัสสนาสำนักกรรมฐานนั้นเป็นชื่อของป้ายแต่ว่าถ้าภายในสำนักภายในวัดที่ชื่อว่าวัดกรรมฐานไม่มีผู้ปฏิบัติกรรมฐานก็ไม่มีความหมายเหมือนป้ายโฆษณาที่คนไม่สนใจอย่างธุรกิจโฆษณาในยุคที่วัตถุเจริญไปตามทางแยกทางร่วมที่ไหนตามตึกรามบ้านช่องใหญ่โตที่สูงก็จะมีป้ายโฆษณาป้ายไวนิลป้ายโฆษณาทั้งป้ายใหญ่คัทเอาท์ใหญ่คัทเอาท์เล็กโฆษณาสิ่งที่เร้าใจคนก็สนใจสิ่งที่ไม่เร้าใจแต่ในยุคที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 เราไปที่ไหนตามมุมตามทางถนนหนทางป้ายเล็กป้ายใหญ่ว่างเปล่าเพราะว่าโฆษณาไปก็ไม่มีคนออกไปเพราะว่าในโลกปัจจุบันเขาระแวดระวังในเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ซึ่งก็ยังไม่หมดไปจากโลกใบนี้2 ปี 3 ปีหรือจะไปกี่ปีก็แล้วแต่อาจจะมีเชื้อที่เป็นเชื้อโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นมาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นไวรัสชนิดใดก็ตามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ป้ายยังว่างจากการโฆษณาเพราะว่าโฆษณาไปก็ไม่ได้ผลเพราะไม่มีคนออกไปรู้ไปเห็นไปมองก็เลยใช้เสียงและภาพโฆษณาทางออนไลน์ทั้งทีวีที่มีภาพมีเสียงทั้งทางออนไลน์ที่แทรกโฆษณามือถือเราทุกวันที่ใช้อยู่นะครับกดไปเดี๋ยวก็มีโฆษณามาขั้นโฆษณามาแทรกก็เป็นการขัดจังหวะทำให้คนที่สนใจในเรื่องราวที่กำลังติดตามเรื่องราวอยู่ในคลิปหรือในเรื่องราวต่างๆที่เป็นโลกออนไลน์นั้นแฝงมาด้วยโฆษณาซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์สำหรับผู้บริโภคข้อมูลข่าวสารปัจจุบันบางครั้งก็มีข้อมูลเด้งเข้ามาสอดแทรกเข้ามาไม่พึงประสงค์ทั้งที่สิ่งที่เป็นสิ่งดีก็ดีไม่ดีก็มีอย่างนี้ก็เราต้องกำหนดรู้แล้วก็ต้องเลือกเฟ้นกันนะครับท่านผู้ฟังวันนี้เรามีมือถือกี่เครื่องก็ตามเครื่องเดียวก็ตามให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษต้องเสียทั้งค่าอินเทอร์เน็ตในส่วนของการใช้ซิมที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตบางครั้งเราเห็นคุณเห็นโทษเห็นจากสิ่งที่แอบแฝงมาในเรื่องของโฆษณาทางโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นโฆษณาทางวิทยุกระจายเสียงก็ลดน้อยไปโฆษณาทางทีวีมีทั้งเสียงและภาพก็ยังคงมีอยู่เราไปดูทีวีภาพปกติหรือดิจิตอลก็ตามที่ออนแอร์ออกอากาศกำลังติดตามดูเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวก็มีขั้นโฆษณาชวนให้เบื่อหน่ายไม่สามารถจะดูได้อย่างติดต่อแล้วก็ให้ติดตามตอนต่อไปในวันต่อไปก็มีเรื่องโฆษณาและโฆษณาในโลกทีวีดิจิตอลหรือทีวีสื่อที่มีเสียงมีภาพกสทช.ก็ไม่ได้กำหนดโฆษณากันเรียกว่าโฆษณาบ้าเลือดทีเดียวดีเดือดทีเดียวจนคนรอดู
ที่ขั้นโฆษณาจะดูเรื่องราวจะดูภาพยนตร์จะดูละครหรือจะดูอะไรต่างๆตามสื่อที่เขาติดตามสนใจอยู่เขาก็เลยทิ้งเลยเลิกติดตามเพราะว่าโฆษณาขั้นบ่อยเหลือเกินยาวเหลือเกินก็เป็นเรื่องที่มีแอบแฝงโฆษณามากเกินไปกสทช.ก็ไม่ได้กำหนดเพราะว่าถือว่าได้รับการต่อสัญญาในส่วนของการอนุญาตแล้วแต่ว่าการโฆษณาในเชิงธุรกิจอาจจะมากเกินไปเช่นเดียวกันทางวิทยุกระจายเสียงเมื่อมีโฆษณาธุรกิจมากเกินไปเรียกว่าบ้าเลือดมากเกินไปก็คนก็เบื่อหน่ายก็ไม่อยากฟังรายการวิทยุจะเป็นรายการอะไรที่ดีๆก็ไม่อยากฟังดังนั้นวันนี้เรากลับมาดูว่าเราไม่พึงประสงค์คนอื่นเขาก็ไม่พึงประสงค์อะไรที่มีมากเกินไปหรือบ่อยเกินไปก็เรียกว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้บางคนก็รอจะดูละครกว่าจะจบตอนจบเรื่องติดตามกันเป็นแรมวันแรมเดือนเป็นแรมปีก็แล้วแต่ก็มีสอดแทรกโฆษณาดังนั้นวันนี้แม้แต่สื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ก็ต้องล้มตัวลงเพราะว่าโฆษณาน้อยลงไม่พอกับธุรกิจของการพิมพ์ที่เรียกว่าโฆษณาไม่เพียงพอค่ากระดาษค่าบริหารจัดการภายในโรงพิมพ์แต่ถ้านับตัวโฆษณาว่าฉบับหนึ่งรายวันมีโฆษณามากน้อยเท่าไหร่ถ้ามีมากก็ยังพอเป็นน้ำมันหล่อลื่นอยู่ต่อไปได้ดังนั้นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศก็จะโค่นล้มลงเพราะคนเขาเลิกสนใจเลิกอ่านหนังสือพิมพ์ที่เป็นเปเปอร์เป็นกระดาษที่วางจำหน่ายตามแผงตลาดหรือส่งตามบ้านแล้วเพราะทุกวันนี้เขาเปลี่ยนอารมณ์ไปใช้ในโลกออนไลน์แต่โลกออนไลน์ที่เราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารก็มีสินค้าออนไลน์หลอกลวงกันมากครับก็เดือดร้อนไปถึงตำรวจไซเบอร์ที่จะต้องติดตามในเรื่องของการหลอกลวงกันการโฆษณาสินค้าที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงก็เช่นเดียวกันวันนี้เรากลับมาดูสภาพจิตใจของผู้ประกอบการสภาพจิตใจของผู้บริโภคข้อมูลข่าวสารกันก็จะเห็นว่าการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเราจะต้องมีตัวเองเป็นใหญ่เป็นบรรทัดฐานอย่าไปตามโลกจนเกินไปหรือจะเอาแต่ใจตนเองมากเกินไปก็เรียกว่าเดินสายกลางการศึกษาความก้าวหน้าไปเรื่อยๆสังเกตดูสภาพจิตใจของตัวเองไปเรื่อยๆว่าเป็นอย่างไรเราไปคล้องแวะบางคนก็ไปติดซีรีส์หนังญี่ปุ่นหนังเกาหลีหนังต่างประเทศบางคนก็ติดซีรีส์หนังไทยอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ถ้าเราติดแบบงอมแงมมากเกินไปก็คงไม่ก่อเกิดประโยชน์ดังนั้นเราจะเจริญในชีวิตในความก้าวหน้าของตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจเป็นไปพร้อมๆกันการลักษณะที่ชี้บ่งบอกว่าเดินถูกทางนั้นมีข้อชี้ชัดอยู่5ข้อ5ประการนะครับท่านผู้ฟังที่ท่านเคยมีประสบการณ์ก็คือข้อแรกความปราโมทย์ความแช่มชื่นความร่าเริงเบิกบานใจเราจะทำอะไรจะพูดจะติดตามเรื่องราวใดๆถ้าเราไม่แช่มชื่นไม่ร่าเริงไม่เบิกบานใจก็ไม่ประสบความสำเร็จข้อที่2ปีติความอิ่มใจถ้าเราอิ่มใจปราบปลื้มใจก็โฟขึ้นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีทำให้เราใจสุขใจสงบมาเป็นข้อที่3ปัสสัทธิความรู้สึกผ่อนคลายใจทั้งกายและใจเรียกว่าเราเหมือนมีการพักผ่อนไปในตัวมีความสุขความสงบเป็นข้อที่4ความสุขนั้นก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเราสุขเพราะเรื่องอะไรไม่มีเรื่องติดขัดไม่มีเรื่องบีบคั้นไม่มีปัญหาค่าครองชีพปัจจุบันทางรัฐบาลของประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของโครงการต่างๆเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดมาปี2 ปีนี้และจะช่วยเหลือกันต่อไป
แม้ดูเหมือนว่าจะเป็นเงินทองที่ช่วยเหลือกันในโครงการต่างๆเล็กน้อยก็เกิดความสุขนะครับสุขเล็กน้อยสำหรับคนมีเงินนั้นอาจจะมองเข้าว่าเป็นเงินเล็กน้อยไม่ควรนำมาจ่ายไม่ควรนำงบประมาณคงคลังมาจ่ายให้กับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนเขาก็ชื่นใจปีติน้ำตาไหลแล้วได้สิ่งที่โครงการทางรัฐบาลมองว่าไม่มากแต่ได้ช่วยเหลือประชากรของคนไทยหรือชาวต่างชาติเขาก็ให้ความสำคัญกันก็มาถึงข้อสุดท้ายคือข้อที่5เนี่ยก็จะมีใจที่ตั้งมั่นมีความสุขมีความสงบแล้วยังไม่พอก็อยู่กับเรื่องราวที่ไม่ฟุ้งซ่านก็คือจิตใจไม่วอกแวกนั่นแหละครับท่านผู้ฟังจากการที่เราตรวจสอบสภาพความประพฤติของเรา5ข้อ5ประการนี้ว่าเราเดินมาถูกทางแล้วเราข้อแรกปราโมทย์ความแช่มชื่นร่าเริงเบิกบานใจข้อที่2ปีติมีความอิ่มใจปราบปลื้มใจใจก็โฟขึ้นข้อที่3ปัสสัทธิความรู้สึกผ่อนคลายใจเรียบรื่นสงบเย็นลงอย่างนี้ข้อที่4สุขทั้งร่างกายและสุขทั้งจิตใจปลอดโปร่งไม่มีอะไรติดขัดไม่มีอะไรบีบคั้นข้อที่5สมาธิใจเราก็ตั้งมั่นสงบมีสติปัญญาไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านเหล่านี้ก็เป็นเครื่องตรวจสอบชีวิตของคนเราที่เกิดมาแล้วชาติหนึ่งที่ไม่เสียชาติเกิดถ้าเราปล่อยตัวเองมากเกินไปดูแลอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสะอาดสะอ้านรวมไปถึงทางด้านจิตใจอะไรที่ไปคล้องแวะไปติดอะไรอยู่มากแค่ข้อแรกความปราโมทย์ไม่เกิดไม่แช่มไม่ชื่นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หนี้ในระบบหนี้นอกระบบก็มารุมเร้าอย่างนี้แล้วจะหาความสุขอะไรได้ดังนั้นขอให้เราได้แสวงหาความปราโมทย์ความแช่มชื่นในเบื้องต้นเราก็จะได้จนถึงข้อสุดท้ายข้อที่5ข้อสมาธิเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราจะต้องไปทำความเข้าใจไม่ใช่แต่ฟังอย่างเดียวไม่ใช่พูดอย่างเดียวหรือไม่ใช่ศึกษาอย่างเดียวได้ปริญญาบัตรหรือได้อะไรก็ตามวุฒิบัตรประกาศนียบัตรแต่ที่เราจะต้องไปอย่างพี่น้องชาวพุทธจะต้องเมื่อไปศึกษาคำสอนทางพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่เพียงแค่ศึกษาเราจะต้องลงมือประพฤติปฏิบัติเราจะปฏิบัติได้มากได้น้อยนั่นเป็นส่วนตัวส่วนบุคคลของแต่ละคนแต่ละท่านบุญภาวาสนาส่งบุญบารมีส่งเสริมก็แต่ละคนแต่ละท่านนั้นก็สร้างบุญบารมีมาไม่เท่ากันอย่าไปแข่งบุญอย่าไปแข่งวาสนาอย่าไปแข่งบารมีซึ่งกันและกันแต่เราช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันกับผู้มีบุญผู้ให้ทานเราก็ส่งเสริมคนให้ทานคนรักษาศีลเราก็ส่งเสริมคนรักษาศีลคนที่เจริญภาวนากรรมฐานสมาธิปัญญาทั้งสมถะและวิปัสสนาเราก็ส่งเสริมเขาสุขกายสุขใจเขาก็นำความชุ่มเย็นชุ่มใจมาสู่คนใกล้ชิดในครอบครัวในหน่วยงานของท่านวันนี้เรากลับมาสนใจเรื่องของตนเองบ้างช่วยคนอื่นก็เข้าข่ายในข้อที่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดบางครั้งเรายามทุกข์ยามยากยามลำบากก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือดูแลหมอก็พึ่งไม่ได้พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็พึ่งไม่ได้นั่นเป็นการพึ่งเยียวยารักษาภายนอกแต่ทางด้านจิตใจเราจะต้องพึ่งพาตนเองดูแลตนเองรักษาสภาพจิตใจสภาพความเป็นอยู่ของเราในสถานการณ์โควิดจะจางหายไปจะหมดไปจากโลกใบนี้ด้วยการวิธีใดๆขององค์การอนามัยโรคหรือสาธารณสุขระดับโลกระดับประเทศระดับท้องถิ่นอย่างไรก็อยู่ที่เราจะต้องช่วยเหลือตนเองเป็นหลักสำคัญวันนี้เราสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมป้องกันวัดอุณหภูมิดูแลตนเองและคนในครอบครัวในหน่วยงานของเราให้รอดปลอดภัยจากเชื้อโรคที่เป็นไวรัสที่ติดจากคนสู่คนเราสบายกายสบายใจอยู่ที่ไหนก็มีความสุขกายสุขใจวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆว่าหวังว่าเราจะรู้เรื่องของตัวเองก่อนที่จะไปรู้เรื่องของคนอื่นบางครั้งเราไปศึกษานอกตัวมากว่า
มากกว่าการศึกษาในตัวทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจวันนี้เราศึกษาตนเองให้มากเราก็จะสุขกายสุขใจจากเรื่องราวตนเองโดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆสู่ท่านผู้ฟังก็หลากหลายเรื่องราวที่จะได้นำฝากนำเสนอกันในช่วงวันนี้ก็ถือว่าสารธรรมต่างๆที่เราได้รับรู้รับทราบกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเรื่องของราบยศสรรเสริญสุขทั้งหลายที่เราหลายคนหลายท่านอาจจะมองข้ามในเรื่องของธรรมะที่เป็นสาระการพิจารณาโลกธรรม8ก็มีส่วนที่เราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในพระไตรลักษณ์โดยเป็นทุกขังทนอยู่ไม่ได้อนิจจังตั้งอยู่ไม่ได้อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้โลกธรรม8นั้นมีอยู่คู่โลกมาทุกยุคทุกสมัยไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงได้เช่นเราพูดว่าฝ่ายดีพอใจฝ่ายไม่ดีไม่พอใจเรียกว่าฝ่ายดีก็มีสุขมียศมีลาภมีสรรเสริญฝ่ายทุกข์ไม่พึงพอใจก็เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาแล้วก็ทุกข์ทั้งหลายใครบ้างที่ไม่เคยถูกนินทาหรือถูกกล่าวถึงดังนั้นสรรเสริญกับนินทาจนเราพูดติดปากกันว่าแม้แต่คนชอบตินี่พระพุทธรูปก็ยังโดนตินินทาก็ไปสรุปว่าพระพุทธรูปไม่ดีเพราะว่าพูดไม่ได้อะไรอย่างนี้คงเกินไปเป็นตัวแทนพุทธปฏิมากรเป็นตัวแทนพระพุทธรูปเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเมืองไทยก็หน้าเหมือนคนไทยพระพุทธรูปญี่ปุ่นก็หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นพระพุทธรูปเมืองจีนก็หน้าเหมือนคนจีนก็อยู่ที่ช่างปั้นแต่สิ่งที่เป็นพุทธธรรมก็คือคำสอนจะเป็นเถรวาทหรือมหายานก็ตามก็เป็นธรรมดาดังนั้นตัวแทนที่เป็นพุทธรูปจะเป็นปางนั่งสมาธิปางยืนปางลีลาก็แล้วแต่ที่เราจะหล่อจะปั้นขึ้นมาเรื่องของพระพุทธรูปแต่สิ่งที่เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิขัดสมาธิในปางต่างๆซึ่งผู้ที่เคยศึกษาพระพุทธรูปในปางต่างๆก็มีความหมายนะครับท่านผู้ฟังว่าเราเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยคุณงามความดีเรียกว่าแก้วทั้ง3รัตนะทั้ง3พุทธรัตนะแก้วคือพระพุทธเจ้าธรรมรัตนะแก้วคือพระธรรมคำสอนสังฆรัตนะแก้วคือพระสงฆ์เหล่านี้วันนี้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยทั้ง3พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเรียกว่าสรณังคัจฉามิเป็นที่พึ่งที่ระลึกเข้าถึงเรียกว่าแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็ด้วยการเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แม้การบรรพชาเป็นสามเณรก็เพียงกล่าวเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รัตนะทั้ง3ก็ชื่อว่าเป็นสามเณรแล้วก็สมาทานเอาศีล10ข้อ10ประการเป็นข้อวัดปฏิบัติแต่การเข้าถึงไตรสรณคมนี่แหละเรียกว่าการแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็เพียง3รัตนะนี้แต่ในส่วนของการที่เราได้บูชาคุณของบรรพชิตหรือคฤหัสถ์เราโดยทั่วไปก็ยังมีผู้มีพระคุณเพิ่มเข้ามาอีกจากเรียกว่าแก้ว5โคถากที่เราได้ขึ้นกรรมฐานเราจะต้องมีสิ่งที่เราจะยึดถือยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งในการปฏิบัติพ
ระธรรมกรรมฐาน ก็คือการเข้าถึงมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมีพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งมีพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งก็ยังมีบิดามารดาผู้ให้กำเนิดแล้วก็ในส่วนของครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาที่สอนวิชาวิปัสสนากรรมฐานจะในข้อใดข้อหนึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะยึดเหนี่ยวในการที่พระโยคีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้ถ้าเราอาจจะมองข้ามไปไม่ใช่มีแค่เพียงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนั่นเป็นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะแต่วันนี้ลูกที่ไม่ได้แสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณคือพ่อแม่เราจะไปเหนือไปใต้จะอยู่ในแห่งหนตำบลใดลูกหญิงลูกชายของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนมีลูกหญิงลูกชายลูกสาวลูกชายอะไรนั่นแหละครับถ้าไม่นึกถึงพ่อไม่นึกถึงแม่ดีกว่าพ่อแม่เหยียดหยามพ่อแม่หรือรังแกต่อว่าพ่อแม่ผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดผู้ให้เลือดให้เนื้อที่เป็น DNA ผู้มีพระคุณเหล่านี้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบจะเอาท้องฟ้ามาเขียนคุณของพ่อแม่เอาท้องมหาสมุทรมาเขียนเป็นสาธยายคุณของพ่อแม่จะด้วยข้อเปรียบเทียบอะไรก็แล้วแต่ท้องฟ้ามหาสมุทรล้วนแล้วแต่เปรียบเทียบคุณของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้วันนี้พ่อแม่จะมีชีวิตอยู่ลูกหลานโดยเฉพาะลูกสาวลูกชายหายไปไหนเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อแม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่ดูแลพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่จะไปรอรัฐบาลไทยในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันจะเลี้ยงผู้สูงอายุที่แก่เฒ่าชรา60 ปีขึ้นไปเรียกว่าเบี้ยผู้สูงอายุก็ไม่พอกินไม่พอใช้เพราะการบริหารบ้านเมืองนั้นเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นภาระของลูกสาวลูกชายโดยตรงจะต้องดูแลพ่อแม่อาจจะไม่ได้ไปเรียนแบบจากฝรั่งมังค่าที่มีเบี้ยที่ดูแลผู้สูงอายุพอกินพอใช้ยามบั้นปลายชีวิตจะเป็นใครก็ตามนะครับเคยรับใช้ชาติบ้านเมืองก็คงเรียกว่าสะท้อนดวงใจเรียกว่าเป็นคนแก่แล้วที่น่าอเนจอนาถอดสูใจก็คือลูกที่เอาพ่อแม่ยามแก่ชราไปฝากเลี้ยงไว้ที่สถานสงเคราะห์คนชรานั่นแหละครับเป็นภาพที่สะเทือนใจลูกจะได้ดิบได้ดีไม่ได้ดิบได้ดีไม่มีกำลังที่จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พ่อแม่มีลูกหลายคนก็เกี่ยงกันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นส่วนที่เราจะเห็นว่าผู้มีพระคุณนั้นเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเพศพ่อก็ดีเพศแม่ก็ตามล้วนมีพระคุณถ้าไม่มีคนสองคนนี้เราก็เกิดไม่ได้เมื่อเกิดมาแล้วเป็นลูกสาวลูกชายเติบโตใหญ่จบการศึกษามีงานมีการทำก็ยังไม่สามารถจะมีเบี้ยเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่เฒ่าชราในบั้นปลายชีวิตเราคงไม่ต้องไปหวังพึ่งรัฐบาลที่มีเบี้ยผู้สูงอายุไม่พอกินไม่พอใช้ถ้าพูดแบบชาวบ้านโดยทั่วๆไปไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้คำพูดที่เขาพูดเย้ยหยันกันว่าเบี้ยผู้สูงอายุไม่พอเลี้ยงก็คือไม่พอยาไส้ไม่พอกินพอใช้นั่นแหละครับท่านผู้ฟังไม่ใช่คำหยาบแต่จะไปพออะไร60 ปีได้670 ปีได้780 ปีขึ้นไปได้เท่านั้นเท่านี้จะไปพออะไรกับค่าครองชีพสมมุติว่าไม่มีลูกหลานที่เลี้ยงแล้วจะอยู่อย่างไงผู้เป็นพ่อเป็นแม่สองผู้เฒ่าทั้งหลายคือพ่อแม่แก่ตัวมาก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่เป็นคู่ชีวิตกันอยู่ตลอดบางครั้งพ่อที่แก่แล้วก็ตายจากไปแม่ที่แก่แล้วก็ตายจากไปปล่อยให้
เราได้เห็นภาพอเนจอนาถลูกเต้าลูกสาวลูกชายได้ดิบได้ดีจะไปเป็นเขยเป็นสะใภ้ใครที่อาจจะมีเงินเดือนเงินดาวเงินอะไรที่มีค่าตอบแทนของการทำงานของตนเองอยู่แล้วแต่วันนี้ลืมแลหลังไปถึงพ่อแม่ที่นั่งคอยรอคอยสำหรับพ่อแม่ที่อาจจะมีฐานะยากจนหรือช่วยตัวเองไม่ได้สำร้ายพ่อแม่ที่เจ็บป่วยไม่สบายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเป็นโรคติดเตียงก็ไม่มีลูกหลานญาติมิตรดูแลอย่างนี้และสะท้อนดวงใจเพราะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการผู้เจ็บป่วยไม่เพียงพอเป็นส่วนที่เราเห็นว่าภาษีของประชาชนคนไทยเรานั้นนำไปใช้ฟุ่มเฟือยกับเรื่องของข้าราชการทั้งส่วนต่างๆงบประมาณต่างๆถูกผลาญไปแต่ไม่เห็นคุณค่าวันนี้ยังได้ยินเสียงสะท้อนไม่ว่าคนที่เคยเป็นทหารตำรวจเคยเป็นข้าราชการฝ่ายปกครองเคยรับใช้ชาติบ้านเมืองแก่เฒ่าชรามาตกอับลำบากไม่มีลูกหลานดูแลแล้วบำเหน็จบำนาญก็อาจจะไม่พอกินพอใช้เพราะว่าการใช้พลังของร่างกายมันสมองหรือสติปัญญาในช่วงที่ก่อนจะ60 ปีเนี่ยใช้มาเรียกว่าใช้มาอย่างสมบุกสมบันมากทีเดียวเมื่อใช้มามากก็ทำให้ปัญหาที่เกิดจากการซ่อมแซมบำรุงสุขภาพร่างกายดีไม่เพียงพออาหารของร่างกายก็ไม่สมบูรณ์แล้วอาหารทางจิตใจก็ขาดความอบอุ่นจากลูกหลานญาติมิตรไม่มีใครดูแลถูกทอดทิ้งอย่างนี้เป็นต้นก็คงไม่ใช่คนไทยเป็นคนอนาถาเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นคนยากไร้ลำบากที่ผู้ดำเนินรายการเคยพูดเตือนสติพวกเราอยู่เสมอว่ารัฐบาลในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันก็มีการทำบัตรประชารัฐบัตรคนจนสำรวจได้ว่ามียอดเท่าไหร่แต่สอบตกไปไม่ได้ทำบัตรคนรวยทำบัตรเศรษฐีที่ทำคุณประโยชน์เรียกว่าบนหัวคนหลังคนนะครับที่รวยแล้วก็ลืมนึกถึงผู้ยากไร้ยากร่าเรียกว่ารากแก้วที่เป็นระดับล่างนะครับที่เป็นประชากรวันนี้รัฐบาลไม่ได้สำรวจใครที่จะต้องทำบัตรเป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจัดเพียงอันดับแต่ลำดับของประชารัฐบัตรคนจนที่เราสมมุติกันในยุคนี้หรือจะสานต่อไปในอนาคตก็ขอให้พอกินพอใช้ไม่พอกินไม่พอใช้ก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์ก็อย่าได้เอาภาคประชาชนคนยากคนจนไปทำมาหากินทางด้านการบ้านการเมืองเพราะว่าคนไทยจะรวยจะยากจนหรือจะลำบากอย่างไรก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันเช้ากลางวันเย็นเรียกว่าต้องมีอาหารต้องมีค่าครองชีพน้ำไฟสาธารณูปโภคต่างๆที่นามพูดถึงในตอนต้นว่าโรคธรรม8นั้นเราประสบเจอกันจะมีบัตรประชารัฐคนจนหรือจะทำบัตรคนรวยเป็นบัตรเศรษฐีมหาเศรษฐีอย่างไรก็ไม่พ้นโลกธรรม8คนที่สรรเสริญก็มีคนที่นินทาก็มีทั้งคนจนคนรวยสุขทุกข์ก็มีทั้งคนจนคนรวยลาภยศเสื่อมลาภเสื่อมยศก็มีทั้งคนจนคนรวยแม้แต่สิ่งที่เราเห็นเรื่องของโลกธรรม8ฝ่ายดีสุขคู่กับส่วนของความสุขแล้วก็ต้องมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็มีสรรเสริญเยินยอในคำพูดที่ว่าสรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญอย่าไปสรรเสริญคนทำความชั่วว่าเป็นคนดีคนทำดี
อย่าไปนินทาว่าเขาทำชั่วเพราะฉะนั้นวันนี้สวนทางกันยกย่องคนเลวว่าเป็นคนดียกย่องคนดีว่าเป็นคนเลวอย่างนี้เรียกว่าผิดจากทำนองครองธรรมคนเขาจะมีความสุขความทุกข์นั้นก็เป็นเรื่องของโลกธรรมแต่สุขกายก็มีสุขใจก็มีทุกข์กายก็มีทุกข์ใจก็มีก็แล้วแต่ดังนั้นวันนี้เราควรจะต้องเข้าใจเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานได้ตำแหน่งมาดีๆก็ถูกถอดยศหรือหมดวาระที่จะไขว่คว้าวันนี้เรื่องของการซื้อขายตำแหน่งกันมีตั๋วไม่มีตั๋วใช้เส้นใช้สายใช้บารมีอะไรก็แล้วแต่สมัครพรรคพวกมีความลำเอียงเพราะรักเพราะชังเพราะหลงเพราะกลัวกันก็ทำให้ความยุติธรรมไม่เกิดขึ้นในสังคมทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่เพราะเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานก็เหมือนหัวโขนที่คนโบราณอาจารย์บัณฑิตพูดอยู่เสมอว่าหมดเวลาก็ลาลงเหมือนลิเกละครโขนหนังที่จบแล้วก็เป็นส่วนที่จะต้องพักไปตามกาลเวลาเรียกว่าเมื่อเล่นละครนั้นจบลงก็ชีวิตเหมือนละครชีวิตจากเคยนอนแบเบาะจากเด็กที่นั่งได้เดินได้พูดได้เป็นวัยเด็กเป็นวัยเยาวชนเป็นวัยหนุ่มสาวเป็นวัยทำงานเป็นวัยล่วงโรยที่เกษียณอายุการทำงานหมดวันหมดเวลาเมื่อหมดวันหมดเวลาเป็นวัยชราบางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับไปเยียวยาหาหมอก็ช่วงที่ผ่านมาแม้จะเป็นประชานิยมว่ามีบัตรทองบัตรของส่วนราชการส่วนฝ่ายรัฐบาลมีนโยบายที่ดูแลสุขภาพก็ถือว่าโชคดีก็ยังมีเกรดการแบ่งของเรื่องของการเข้าเยียวยารักษาในสถานพยาบาลซึ่งการเรียกว่าเรื่องแบ่งการรักษาด้วยยาด้วยโรคค่าพยาบาลค่าหมอค่าพยาบาลค่าเวชภัณฑ์ก็แบ่งชั้นวรรณะกันไปด้วยนะครับมีหลายเกรดคนไข้ก็มีหลายเกรดก็งบประมาณที่จัดสรรมาก็ทำให้แม้แต่เวชภัณฑ์หรือค่าตอบแทนที่ดูแลวันนี้เราสามารถที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดบัตรทองบัตรเกี่ยวกับเสถียรภาพการดูแลเยียวยาของประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยรับราชการมีเบี้ยหวัดเบี้ยบำนาญหรือประชาชนตาดำๆก็มีสิทธิ์แล้วยิ่งช่วงนี้ก็มียาหอมโปรยออกมามากไม่ว่าจะเป็นยุคสถานการณ์โควิด -19 จะเป็นรอบ1รอบ2ก็ใช้ภาษีของประชาชนได้ช่วยเหลือเยียวยากันตามอัตภาพทั่วถึงไม่ทั่วถึงนั้นก็อยู่ที่ผู้บริหารบ้านเมืองโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นเสาหลักช่วยกันพิจารณาว่าควรจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกันวันนี้ใครจะได้รับมากรับน้อยจะได้รับประโยชน์มากรับประโยชน์น้อยหรือไม่ได้รับเลยก็อยู่ที่การสอดส่องดูแลในระดับตั้งแต่ท้องถิ่นขึ้นมาก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันขึ้นมาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้นมาระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับภูมิภาคระดับส่วนกลางอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนจะทั่วถึงไม่ทั่วถึงในสาธารณูปโภคการเอารัดเอาเปรียบระหว่างศักดินาหรือนายทุนอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากไว้ว่าวันนี้โลกธรรม8เกิดขึ้นกับเราทุกคนจะมากจะน้อยจะทั่วถึงกันหรือไม่บางคนมีสุขมีทุกข์มีสุขเพราะเรื่องอะไรมีทุกข์เพราะเรื่องอะไรมีลาภก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทา
หรือถูกสรรเสริญเยินยอวันนี้ถ้าเรายังติดอยู่ในโลกธรรมทั้งฝ่ายพึงพอใจและไม่พึงพอใจจะไปไหนมาไหนจะใช้ชีวิตใช้เวลาที่ผ่านไปแต่ละวันเรามีปีเท่ากัน365วันเรามีเดือนเท่ากัน12เดือนเรามีวันเท่ากันคือแต่ละเดือนนั้นก็มี30วันบ้าง31วันบ้าง28วันในเดือนกุมภาหรือ29วันในเดือนกุมภาบางปีก็แล้วแต่รวมๆแล้วก็ได้365วันทุกๆคนนั้นใช้ชีวิตตามวันตามเวลาที่มีอยู่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังที่ซึ่งเราได้เข้าใจว่าวันเวลานั้นเหมือนมัจจุราชเป็นการนำความตายมาให้เราผ่านเวลาไปเท่าไหร่อายุมากเท่าไหร่ก็ถือว่าการเตือนเป็นมัจจุราชคือเวลากลืนกินชีวิตเราไปเรียกว่าเป็นโมฆะธรรมที่ว่างเปล่าถ้าเราทำอะไรที่เป็นสาระเป็นแก่นสารในชีวิตจะคนยากจนปานกลางหรือร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีวรรณะสูงเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นยาจกวณิพกหรืออะไรก็แล้วแต่เศรษฐีมหาเศรษฐีก็ทุกคนนั้นล้วนมุ่งหน้าไปสู่ความตายกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะไม่อยากตายอาจจะลืมนึกถึงความตายแต่ว่าอยู่ใกล้ตัวเป็นภัยใกล้ตัวที่มองไม่เห็นนะครับที่เราหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายเพราะฉะนั้นคนที่ติดในราบยศสรรเสริญสุขหรือว่าถูกนินทาถูกถอดยศถูกความทุกข์รุมเร้าในส่วนต่างๆประดังเข้ามานักธุรกิจก็มีคำว่ากำไรขาดทุนในส่วนของข้าราชการก็เรื่องของยศตำแหน่งหน้าที่การงานรุ่นน้องข้ามหัวรุ่นเพื่อนรุ่นพี่ไปรุ่นพี่อาจจะไม่ได้รับการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ก็อาจจะถูกแป๊กไปหรือถูกถอดถอนไปก็เรื่องของการเสื่อมยศก็เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างวิถีชีวิตของพวกเราทั้งหลายนะครับวันเวลาเราได้มาเท่ากันแต่ความเป็นอยู่ในสังคมนั้นอาจจะไม่เท่ากันคือมีความสุขความทุกข์ก็ไม่เท่ากันมีลาภไม่มีลาภก็ไม่เท่ากันก็คือขาดทุนได้กำไรอย่างนี้หรือมียศถาบรรดาศักดิ์มียศเสื่อมยศก็เช่นเดียวกันโลกธรรมทั้งหลายเหล่านี้เราไม่สามารถจะไปกำหนดหรือวางแผนไว้ได้ล่วงหน้าว่าเราจะหลีกหนีจากโลกธรรมทั้ง8ทั้งฝ่ายทุกฝ่ายสุขได้ก็ต้องเผชิญกับการมีสุขคู่กับทุกข์มีลาภคู่กับเสื่อมลาภมียศคู่กับถูกถอดยศมีสรรเสริญคู่กับนินทาอยู่อย่างนี้ชีวิตของทุกๆคนจะมีโลกธรรม8ไม่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมมุ่งหน้าเรียกว่ามุ่งหน้าไปสู่ความตายเป็นที่สุดก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าตายแล้วเสียชีวิตแล้วถ้าเป็นพระคุณเจ้าก็มรณภาพแล้วทิ้งสรีระไว้เบื้องหลังจะถูกชาปนกิจเผาบ้างฝังบ้างหรือด้วยการกระทำใดๆหลังจากเราล้มหายตายจากไปแล้วในวิธีการใดๆตามความเชื่อของแต่ละศาสนิกในแต่ละศาสนาก็จะทำกันไปฝังบ้างเผาบ้างก็เรียกว่าทำห่วงจุ้ยหรือการแสดงออกในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วถ้าเป็นพระคุณเจ้าก็เรียกว่าชาปนกิจบ้างพระราชทานเพลิงศพบ้างอะไรอย่างนี้แล้วแต่งานราชงานหลวงในฝ่ายคฤหัสถ์ก็เช่นเดียวกันยศถาบรรดาศักดิ์เหล่านั้นตำแหน่งเหล่านั้นไม่สามารถจีรังยั่งยืนเป็นหัวโขนจริงๆหลอกลวงตัวเองได้ว่าเรามียศอะไรเรามีลาภเราได้อะไรเป็นเศรษฐีลำดับที่เท่าไหร่ของประเทศลำดับที่เท่าไหร่ของโลกแต่
ก็ไม่สามารถจะไปต่อกรอนกับมัจจุราชคือความตายวันนี้ใครจะอยู่ในฐานะการงานการเงินใดๆตำแหน่งหน้าที่ใดๆก็คงไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าในยุคปัจจุบันก็มีอายุไขเพียง75ปีเป็นอายุไขเกินจาก75ปีไปอาจจะถึง100ไม่ถึง100ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของคนคนนั้นทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติวันนี้เรามาพิจารณาเรื่องของโลกธรรม8เป็นธรรมะที่เตือนใจพวกเราว่าเรามีราภเสื่อมราภเรามีสุขก็มีทุกข์คู่กันมียศมีตำแหน่งก็ถูกถอดถอนได้มีลาภก็เสื่อมลาภได้สำหรับนักธุรกิจทั้งหลายเรียกว่าขาดทุนได้กำไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างดังนั้นเราจะเป็นนักอะไรเป็นนักบุญก็สร้างบุญเป็นนักธุรกิจก็ทำธุรกิจเป็นข้าราชการทั้งส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชนก็แล้วแต่วันนี้โรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนเราส่งสัญญาณเตือนว่าเราจะอยู่ได้สักกี่ปีโรคภัยไข้เจ็บที่หมอเยียวยาได้ก็มีรักษาเยียวยาไม่ได้ก็มีวันนี้ถือว่าเป็นการเตือนพวกเราทั้งหลายเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆในเรื่องของโลกธรรมขอให้ท่านยอมรับเห็นโลกธรรมเป็นทุกขังทนอยู่ไม่ได้อนิจจังตั้งอยู่ไม่ได้หน้าตาบังคับบัญชาไม่ได้ทั้งฝ่ายดีและไม่ดีเราก็จะทำใจแล้วก็สามารถรักษาสถานภาพของเราอยู่กับสังคมในประเทศไทยหรือสังคมโลกอย่างสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอสาระดีๆผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องของพลังแห่งสัจจะความจริงแล้วก็สัจจะอธิษฐานหรือว่าสัจจะอธิษฐานเป็นสัจจะบารมีเป็นอธิษฐานบารมีที่สำคัญหลายคนหลายท่านมองข้ามเรื่องของความจริงโลกใบนี้100 กว่าประเทศทั่วโลกขาดความจริงที่เรียกว่าจริงทั้งร่างกายที่แสดงออกหลอกลวงทั้งร่างกายหลอกลวงทั้งคำพูดและหลอกลวงทั้งด้านความคิดนะครับที่เป็นส่วนที่ขาดความจริงที่แท้จริงสัจจะบารมีเป็นพลังที่สำคัญก็คือพูดก็เป็นความจริงการกระทำก็เป็นความจริงแล้วก็นึกคิดทางจิตใจก็เป็นความจริงสัจจะบารมีที่เป็นบุญบารมีนั้นก็ทำทางกายที่เป็นสุจริตไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดก็เป็นความจริงทางกายส่วนวจีสัจจะก็คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อก็เป็นบุญเป็นบารมีส่วนมโนสุจริตนั้นไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เป็นมโนปณิธานตั้งใจเป็นความจริงแล้วก็เป็นสัจจะด้วยเป็นอธิษฐานบารมีด้วยผสมกันอยู่ใน2 บารมีพร้อมกันก็ยอมรับความจริงเสียเถิดว่าคนดีย่อมมีความคิดดีๆพูดดีๆทำดีๆออกมาเป็นของตัวเองวันนี้เราหลายคนหลายท่านมีความไม่เรียกว่ามีความไม่พอใจมีความโกรธรังเกียจเพราะความไม่ชอบการที่เราพึงรังเกียจโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในโรคปัจจุบันหรือจะผ่านพ้นไปแล้วเรื่องของสถานการณ์โคโรนา2019หรือว่าโควิด19ก็เรียกว่าโรคพยาสนะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนก็กลายเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจคนที่
รักกันชอบพอกันเคารพกันนับถือกันวันนี้ต้องระมัดระวังเรียกว่าระมัดระวังยังไม่พอยังหวาดระแวงในการที่จะจับต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดกันก็กลัวว่าบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดหรือบุคคลที่จับต้องนั้นมีเชื้อติดมือติดภาชนะติดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งจะไอจะจามจะขากเสลดน้ำลายในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบันถ้ายังไม่มีโรคนี้เข้ามาก็ไม่มีใครรังเกียจแต่ณวันนี้คนที่นั่งอยู่ใกล้กันเคยใกล้ชิดติดกันก็ถูกรังเกียจใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างออกไปก็เป็นความรังเกียจโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าไม่ไว้วางใจคนที่อยู่ใกล้ชิดนั้นว่ามีเชื้อโรคติดเชื้อหรือไม่อย่างไรแต่ความจริงเชื้อที่ร้ายแรงที่สุดนะครับกว่าที่เชื้อโรคนี้จะมาระบาดทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศที่ระบาดมาแล้วในต่างประเทศหรือในประเทศไทยในขณะนี้เดิมทีคนเหล่านั้นไม่เคยรังเกียจไม่ว่าจะเป็นคนชาวต่างชาติติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือคนไทยทั้งที่เป็นคนไทยโดยชาติกำเนิดสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยโดยกำเนิดหรือมาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยเมื่อไม่มีโรคนี้เข้ามาก็ไม่มีใครตั้งข้อรังเกียจเรื่องของการอยู่ใกล้ชิดติดกันก็ยังสมาคมกันยังรวมกลุ่มกันได้ทั้งคนไทยและผู้ที่มีสัญชาติในไทยหรือเดินทางมาจากต่างประเทศเป็นนักท่องเที่ยวก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวไปในจุดไหนแห่งใดโรงแรมที่พักรีสอร์ทรวมไปถึงสถานบันเทิงร้านอาหารก็ไม่มีใครรังเกียจเพราะวันนี้การรังเกียจเชื้อโรคร้ายนี้กลายเป็นว่าสังคมจะต้องอยู่ห่างกันแม้สามีภรรยาออกไปทำงานนอกบ้านต้องใส่หน้ากากกลับเข้ามาแล้วต้องล้างมือต้องทำความสะอาดเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆเรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพิ่มภาระมีทั้งการป้องกันสวมหน้ากากอนามัยในเวลานี้เราจะมีการผลิตวัคซีนรับวัคซีนเข้ามาฉีดเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ทั้งในปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตามจะหายจะมีผลข้างเคียงหรือไม่อย่างไรวันนี้แบ่งปันให้ท่านคิดถึงเรื่องของสัจจะบารมีอธิฐานบารมีว่าเรามาแก้โรคทางใจเราเสียก่อนอย่าได้ตั้งข้อรังเกียจคนที่เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นญาติไม่ใช่ญาติเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายเป็นเพื่อนร่วมงานกันในเวลานี้ก็สวมหน้ากากอนามัยแล้วยังไม่พอต้องเว้นระยะห่างการที่จะยื่นสิ่งใดให้ก็ไม่กล้ารับระหว่างมือต่อมือหรือระหว่างภาชนะต่อภาชนะการใช้รถโดยสารสาธารณะก็ดีเครื่องบินก็ดีเรือยนต์ต่างๆที่มีผู้โดยสารข้ามฟากอะไรก็แล้วแต่วันนี้กลายเป็นว่าโรคภัยไข้เจ็บเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 ทำให้เรามีโรคใหม่เข้ามาทางใจคือความไม่พอใจเป็นโรครังเกียจซึ่งกันและกันคำว่ารังเกียจก็ไม่กล้าเข้าใกล้กันไม่สามารถจะคิดสนิทกันเพราะระวังไม่ไว้วางใจว่าคนใดคนหนึ่งติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ยิ่งในการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขของรัฐบาลของผู้หน่วยงานที่ทางรัฐบาลมีนโยบายคุมเข้มหลายแห่งส่งผลกระทบทั้งด้านการงานอาชีพการงานการเงินทั้งหลายถล่มทลายล้มละลายยิ่งกว่าการรังเกียจซึ่งกันและกันเสียอีกเพราะว่าทั้งนายทุนนักธุรกิจทั้งยาจกวณิพกคนยากจนก็ลำบากกรรมกรเศรษฐีก็จะลำบากเพราะว่าไม่มีใครอุดหนุนธุรกิจที่ท่าน
เราเห็นได้จากตัวอย่างโรงงานในจังหวัดสมุทรสาครมีเป็นหมื่นโรงงานเมื่อติดเชื้อก็ทำให้กรรมกรแรงงานที่ได้ใช้ทำงานกันในโรงงานทั้งคนไทยและต่างด้าวก็ตามตั้งข้อรังเกียจกันแล้วก็แยกบุคคลเพื่อเยียวยารักษาด้านสาธารณสุขด้านอนามัยวันนี้หลายพื้นที่ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่สีเขียวสีส้มสีเหลืองก็ว่ากันไปเมื่อดูผ่านโทรศัพท์แล้วหลายพื้นที่หลายจังหวัดก็ประสบความล้มเหลวเรื่องของการที่ว่าติดเชื้อกันขยายมากขึ้นฟังข่าวติดตามข่าวโซเชียลไปทางต่างประเทศก็ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 กลายพันธุ์อีกนะครับก็ระดมฉีดวัคซีนกันไม่ทราบว่านายทุนที่เป็นผู้ผลิตวัคซีนออกจำหน่ายจะร่ำรวยหรือจะมีความสุขมากน้อยแค่ไหนที่จะได้ช่วยคนอื่นให้หายจากโรคนี้วันนี้เราพูดถึงการตั้งข้อในสังคมเรียกว่าสังคมรังเกียจซึ่งกันและกันรังเกียจเชื้อโรคที่มีอยู่อาจจะติดอยู่ในมืออาจจะติดอยู่ในร่างกายอาจจะติดอยู่ในภาชนะใดภาชนะหนึ่งการเข้าห้องน้ำห้องสุขาการรับประทานช้อนอาหารร้อนๆช้อนกลางจะพลาดจะผิดพลาดจะพลาดได้หรือไม่เมื่อมีบุคคลที่ติดโควิดเข้ามาใช้สถานที่นั้นๆจะเป็นคนในครอบครัวก็ดีที่ไปใช้ในสถานบริการก็ตามวันนี้เรียกว่าสร้างสังคมปวดเสียนเวียนก้าวกันมากก็เป็นการมองว่าถ้าเรามองว่าเพิ่มความทุกข์ให้กับผู้ที่เป็นแม่บ้านโดยเฉพาะเจ้าบ้านคือพ่อบ้านที่เป็นชายแม่บ้านภรรยาที่เป็นหญิงก็เรียกว่าต่างระมัดระวังเสื้อผ้าทุกชิ้นภาชนะของลูกหลานที่อยู่ในสถาบันครอบครัวเรียกว่าระมัดระวังกันมากแทบจะเรียกว่าเครียดเป็นโรคเครียดกันทีเดียวแม้จะมีความหวังดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนได้ช่วยกันป้องกันประกาศเตือนภัยกันทั้งที่รัฐบาลแล้วก็ในระดับนานาชาติทั่วโลกที่ตายไปก็เป็นจำนวนร้อยนับพันนับหมื่นนับแสนนับล้านหลายล้านในต่างประเทศสำหรับประเทศไทยยังนับอยู่ในยอดหลักสิบอยู่อย่างไรก็ตามการติดเชื้อและตรวจหาก็ยังไม่จบไม่สิ้นเพราะวันนี้ถ้าเราตั้งสังคมรังเกียจกันระมัดระวังกันป้องกันกันแม้การประชุมในการประชุมสภาก็ต้องระมัดระวังต้องเว้นระยะห่างใกล้ชิดกันไม่ได้หรือในส่วนของการสมาคมจัดงานต่างๆงานอีเวนต์งานของออร์แกไนซ์ต่างๆงานของรัฐของรัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชนที่จัดงานกันก็ล้มละลายยกเลิกกันระเนระนาดกันรวมไปถึงวัดวาศาสนาที่เกี่ยวกับบุคคลที่จะจัดงานมารวมกลุ่มกันแล้วประกาศเป็นส่วนของพรก.เป็นกฎหมายมีภาคบังคับถ้าล็อกดาวน์ข้ามจังหวัดข้ามเมืองข้ามประเทศก็คงจะเป็นปัญหามากขึ้นเป็นสังคมรังเกียจมากขึ้นวันนี้เรากลับมาดูพลังจิตพลังใจของตัวท่านเองแต่ละคนนะครับอธิษฐานเป็นบารมีนอกจากศีลนอกจากบุญบารมีที่เราได้สร้างสิ่งเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันติผู้มีศีลจะมีความสุขสีเลนะโภคสัมปทาศีลนั้นทำให้มีโภคทรัพย์ไม่ต้องไปว่าทรัพย์จะละลายจะขาดทุนจะได้กำไรจะเสมอตัวสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีรังวิโสทะเยเป็นบทสรุปของพระคุณเจ้าที่ให้ศีลแต่วันนี้เราไม่ต้องรอพระคุณเจ้าสรุปเรื่องสั่งสอนเรื่องศีลเห็นว่าเจตนาวิรัติเรารักษาศีลเป็นการทำบุญให้กับตนเองเป็นการตั้งสัจจะบารมีให้กับตนเองเป็นการ
อธิษฐานบุญบารมีให้กับตนเองอโรคยาปรมาราภาเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็ต้องอยู่ในกลุ่มของสังคมรังเกียจคำว่ารังเกียจกันหมายถึงว่าเว้นระยะห่างทางสังคมมีการป้องกันทุกคนทุกฝ่ายที่จะต้องกินของช้อนร้อนกลางแล้วก็ยังเว้นระยะห่างแล้วก็ในการสมาคมก็เรื่องราวเหล่านี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเรามีความจริงใจของเราแล้วว่าเราจะรักษาสุขภาพของเราป้องกันตนเองแล้วคนที่อยู่ใกล้ชิดเราก็ต้องระมัดระวังต้องป้องกันด้วยมิใช่เฉพาะป้องกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวันนี้เราพูดคำว่าสังคมรังเกียจเพราะโรคภัยไข้เจ็บนั้นไม่พึงประสงค์ใครเป็นก็ถูกรังเกียจเหมือนโรคร้ายในสมัยอดีตโรคเอดส์โรคซาร์โรคต่างๆที่เป็นวัณโรคอหิวาตกโรคก็ดีหรือโรคต่างๆที่กำลังละลายหายไปความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้านสาธารณสุขด้านอนามัยก็มีองค์กรมีหน่วยงานที่ขยายระดับโรคระดับประเทศระดับท้องถิ่นก็ถือว่าการเยียวยารักษาวันนี้แม้แต่หมอก็ติดเชื้อเป็นที่สังคมรังเกียจได้ถ้าหมอติดเชื้อโรคคนไข้ก็รังเกียจก็จะไม่มีใครไปเยียวยารักษาพยาบาลกับหมอกับพยาบาลกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขวันนี้สถานพยาบาลโรงพยาบาลคลินิกหรือสถานที่ต่างๆก็เรียกว่าระมัดระวังกันก็เกิดความเศร้าหมองใจกันเพราะสังคมรังเกียจด้วยโรคภัยที่มองไม่เห็นตัวก็ความหวังดีของแต่ละคนที่เราช่วยกันป้องกันให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศจะเข้ามาแล้วติดเชื้อก็ปฏิบัติตามที่วางไว้คนจะเข้าจะออกเข้าในประเทศออกไปต่างประเทศถ้ามีการป้องกันแล้วก็ปฏิบัติตามก็ปัญหาต่างๆโรคร้ายก็จะเข้าเบียดเบียนไม่ได้จะกลายพันธุ์จะเป็นเชื้อที่เข้าสู่เรียกว่าคนสู่คนโดยตรงหรือจะเข้าในช่องทางใดก็ตามก็เราต้องสำนึกขอบคุณในการที่เรามาตั้งสติปัญญาก็คือเรามารักษาศีลก็จะเกิดความสงบคือสมาธิจะมีปัญญาว่าวันนี้ตนเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละดีที่สุดเราอย่าไปรังเกียจคนอื่นเราป้องกันตนเองคนที่เรารักเราเคารพเรานับถือจะเป็นใครก็ตามเราก็ห่างกันสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งอยู่กันคนละมุมก็เลยกลายเป็นว่าเขาดาวสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์หรือส่งความสุขกันทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตอะไรไปส่งข้อมูลข่าวสารแม้โลกไซเบอร์ทั้งหลายก็ยังมีเรื่องของไวรัสก็เป็นที่สังคมรังเกียจเรียกว่าขยะจากการใช้อินเทอร์เน็ตขยะจากโซเชียลมีเดียทั้งหลายสังคมที่เข้ามาสอดแทรกโดยเฉพาะสื่อสารต่างๆช่วงนี้ก็เราก็ต้องป้องกันตนเองที่จะต้องรับสื่อทั้งที่อยู่ในทำนองครองธรรมเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องบุญเป็นเรื่องคุณงามความดีวันนี้เราทำไมต้องพูดเรื่องของสัจจะความจริงวันนี้เราทำไมต้องอธิษฐานจิตให้เราแน่วแน่ตั้งมั่นที่จะรักษาตัวตนด้วยการรักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดไม่กล่าวคำเท็จพูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็ยาเสพติดวันนี้สังคมรังเกียจก็เดิมนั้นก็สังคมรังเกียจผู้ผลิตยาเสพติดผู้จำหน่ายยาเสพติดผู้เสพยาเสพติดนั้นยังไม่พอสังคมก็เริ่มรังเกียจเชื้อโรคจะเป็นใครจะเดินทางข้ามจังหวัดหรืออยู่ในจังหวัดมีโอกาสติดเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ได้ก็เรียกว่า24ชั่วโมงคนทำงานเพื่อการป้องกันเชื้อโรคที่มองไม่เห็นตัวก็เป็นเรื่องที่ลำบากก็ต้องให้กำลังใจนายแพทย์
ก็ดีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆทั้งฝ่ายปกครองทั้งรัฐบาลทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมผนึกกำลังกันร่วมด้วยช่วยกันแม้แต่ผู้บริหารลงไปคลุกคลีกับผู้ติดเชื้อก็ติดเชื้อไม่เว้นว่าจะเป็นใครระดับไหนใหญ่โตขนาดไหนถ้าป้องกันไม่ดีก็ติดเชื้อโรคได้วันนี้เชื้อโรคคือไวรัสนั้นเป็นการส่งนิมิตเครื่องหมายมาเตือนว่าเรามีความสกปรกรกรุงรังทางด้านจิตใจมากน้อยแค่ไหนเราคิดอะไรที่ไม่ดีที่คิดจะทำผิดต่อศีลทำผิดต่อทำนองครองธรรมกันหรือไม่คนทุกระดับนั้นมีสิทธิ์จะคิดถูกก็ได้คิดผิดก็ได้แต่คิดถูกแล้วก็จะได้ความสมดุลคือความสุขกายสบายใจครอบครัวก็จะอยู่ดีมีสุขอโรคยาปรมาราภาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนก็มีความสุขแล้วเป็นลาภอันประเสริฐแล้วในทางตรงกันข้ามวันนี้เราต้องทุกข์ทรมานใจเพราะสิ่งที่เราได้ทุกข์ก่อเหตุมีความโลภเป็นไฟราคะคิเป็นไฟเป็นของสกปรกโทสักคิเป็นไฟเป็นของสกปรกโมหะคิไฟคือโมหะความหลงเป็นของสกปรกเรียกว่ามีอคติกันเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกใบนี้ทำให้เชื้อโรคที่รักษาหายก็มีรักษาไม่หายก็มีจะเข้ามาเป็นตัวสร้างความสมดุลในเรื่องของความสุขก็สมดุลให้เกิดความสุขความเจริญมีศีลมีธรรมก็มีความสุขความเจริญมีศีลห้าก็มีอายุมั่นยืนยาวในทางตรงกันข้ามเราเป็นคนขี้โลภขี้โกรธขี้หลงมีมักใหญ่ไฟสูงเรียกว่าคอร์รัปชันกันเต็มบ้านเต็มเมืองก็เป็นความสกปรกก็ทำให้กลายพันธุ์เป็นเชื้อโรคคือกิเลสความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในใจของทุกๆคนนั่นแหละเป็นส่วนสำคัญก็ในส่วนที่เราอาจจะมองว่ามีสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติวันนี้โรงงานอุตสาหกรรมผลิตสินค้าหรือการทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรหรือใครก็ตามที่เรากลับมามองว่าทำไมเราไปทำลายธรรมชาติก็หมดพลังของธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นพลังความสมดุลทางธรรมชาติก็หายไปสิ่งที่เป็นอยู่เหนือธรรมชาติก็คือความโลภความโกรธความหลงของผู้ทำลายธรรมชาติไม่ว่าจะทำลายดินน้ำลมไฟอากาศต้นไม้ใบหญ้านายทุนหรือใครก็ตามที่ไม่รักความสะอาดก็ทำให้บ้านเมืองสกปรกไม่ว่าจะเป็นภาชนะพลาสติกหรือในส่วนสิ่งของที่ไม่ย่อยสลายวันนี้พลังที่อยู่เหนือธรรมชาติออกมาเตือนเราแล้วน้ำมันที่ราดเข้าไปในเชื้อเพลิงน้ำมันที่ราดใส่เป็นเชื้อเพลิงนั้นเมื่อราดไปแล้วก็ทำให้มอดไหม้เหมือนความโกรธที่เกิดขึ้นกับใครก็โกรธก็แค้นก็ฆ่าก็สาปแช่งความจริงเราไม่ต้องไปฆ่าไม่ต้องไปโกรธแค้นไปสาปแช่งเขาก็ตายแม้ว่าเราจะฆ่าจะสาปแช่งก็ไม่เป็นไปดังที่เราหวังบางครั้งเราจะทำลายเขาคิดร้ายต่อเขาก็ยังไม่ล่มสลายยังไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายแต่ว่าเชื้อโรคคือกิเลสเชื้อโรคที่อยู่ภายนอกเข้ามาทำลายมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายวันนี้นี่แหละสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติจริงๆเราทำลายคนก็ทำลายคนทำลายสัตว์ก็ทำลายคนหรือต้นไม้ใบหญ้าที่หายไปอากาศที่ดีที่บริสุทธิ์ก็หายไปความจริงการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการรักษา
เราไม่ต้องไปพูดถึงพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นตัว แต่พลังที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในตัวเราเวลานี้ก็คือความไม่โกรธการมีเมตตาต่อคนและสัตว์การให้อภัยซึ่งกันและกันนั้นถือว่าเป็นพลังคำว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังที่เรียกว่ามหัศจรรย์วันนี้เราจะต้องกลับมาศึกษาเรื่องตนเองให้มากเราศึกษาไขว่คว้าภายนอกตัวเองจบศาสตร์ต่างๆตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆเรียกว่าเป็นภาพลวงตาเป็นมารยาลวงโลกอะไรทำนองนั้นวันนี้เราพูดถึงพลังที่เกี่ยวกับสัจจะความจริงที่ปรากฏกับตัวเราก่อนอย่าไปอ้อนวอนอย่าไปขอพลังจากสิ่งที่ไม่เห็นตัวไม่เห็นตนว่าเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพหุเทวนิยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเข้าเจ้าเข้าทรงหรืออ้อนวอนต่างๆในศาสนิกแต่ละศาสนาเวลาโรคภัยไข้เจ็บนี้เกิดขึ้นมาในปัจจุบันหรือจะเกิดขึ้นในอนาคตอ้อนวอนเท่าไหร่พหุเทวนิยมพระเจ้าหรือผู้ที่เรานับถือก็ไม่สามารถจะเข้ามาช่วยเหลือได้แต่ในทางพระพุทธศาสนาเราไม่ได้ไปเป็นศาสนาที่อ้อนวอนเป็นศาสนาที่พึ่งพาตนเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนพึ่งทั้งสิ่งที่เป็นรูปคือร่างกายสิ่งที่เป็นนามคือความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดพึ่งพาตนเองไม่ได้หลายคนรอพึ่งพากับคนอื่นวันนี้ผู้ที่ใช้ภาษีของประชาชนกินเงินเดือนกินภาษีของประชาชนที่ใช้จ่ายไปเป็นคลังคงคลังของประเทศก็หวังว่าจะได้ความคิดว่าเราหวังพึ่งวันนี้แม้แต่วันที่เราเกษียณไปแล้วหรือเราเจ็บป่วยระหว่างทำงานเราเห็นสิ่งที่เราพึ่งพาเราจะไปพึ่งพาหมอพยาบาลสาธารณสุขหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ต้องพึ่งตนเองตายโรคโควิดภัยจากโควิดเชื้อจากโควิดเข้ามาระบาดหรือโรคอื่นๆที่จะแฝงมาในโอกาสภาคหน้านั้นมีอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้หลักพึ่งพาตนเองช่วยเหลือตนเองเรียกว่ามีกินมีใช้เพราะเราแสวงหาแล้วเราก็เก็บออมรักษาไว้ใช้คบคนที่เป็นคนดีพาลชนคนชั่วก็ถึงแม้ว่าจะเต็มบ้านเต็มเมืองเราก็หลีกเว้นแม้จะอยู่ในประเทศเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันเราไม่คบกันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาความเดือดร้อนคนดีก็จะสมาคมพูดแต่เรื่องดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสมฤทธิ์วิทยากรแบ่งปันเรื่องของพลังคือสัจจะพลังคืออธิษฐานซึ่งเป็นบารมีทั้งสองข้อเราจะสร้างพลังกำลังกายกำลังใจด้วยการตั้งสัจจะและด้วยการอธิษฐานจิตเป็นสิ่งที่เราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงรักษาศีลเจริญสมาธิเจริญภาวนาสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนำเรื่องราวดีๆมาบอกผ่านให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันเป็นประจำสารธรรมดีๆที่พี่น้องชาวพุทธเราได้ยืนหยัดในคำสอนทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าตัวศาสนานั้นมี3ข้อ3ประการที่เรารู้เราเข้าใจกันอยู่ว่าเราจะจรรโรงพระพุทธศาสนาได้อย่างไร 2,500 กว่าปีถ้านับพุทธชยันตีก็ 2,600 ปีในการก่อกำเนิดของพระพุทธศาสนา 2,600 กว่าปีมาแล้วเราจะรักษาต่อไปอย่างไรให้ครบถ้วน 5,000 พรรษาวันนี้พุทธศาสนาเราอยู่ในส่วนของที่เราจะต้องช่วยกันจรรโรงทั้งมนุษย์อมนุษย์ทั้งที่เป็นมนุษย์และก็เทวบุตรเทวดาอินพรหมยมยักษ์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลายเราก็คงจะต้องร่วมด้วยช่วยกันแก่นศาสนาตัวศาสนาที่แท้จริงก็คือ
ปริยัติศาสนาคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ปฏิศาสนาในส่วนของการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน และปฏิเวทศาสนาคือผลของการศึกษาผลของการปฏิบัติธรรมครับชาวพุทธเราทั้งคนไทยและชาวต่างชาติดังนั้นพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นของชนชาติใดชนชาติหนึ่งแม้แต่มนุษย์ที่เป็นเทวบุตรเทวดาที่ไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิยอมรับปฏิบัติตามก็สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้วันนี้เรายังเข้าใจคำว่าศาสนาที่แท้จริงโบสถ์ไม่ใช่ตัวศาสนาวัดไม่ใช่ตัวศาสนาหรือสิ่งอื่นๆที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุทั้งที่เป็นวัดเก่าที่ลกล้างไปเป็นวัดร้างยกฐานะมาเป็นวัดมีพระสงฆ์อยู่วัดนั้นเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่อยู่จำพรรษาของพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมแต่เราก็ต้องมีการสร้างใหม่แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์กันตามวัดวาอารามต่างๆก็ถือว่าเป็นวัดในประเทศไทย 30,000 กว่าวัดทั้งพระอารามหลวงแล้วก็วัดราชและสำนักสงฆ์อย่างไรก็ตามนั้นเป็นส่วนที่มีความจำเป็นจะต้องอาศัยไม่ว่าจะเป็นศาลาโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์พระธาตุพระธรรมทั้งหลายเราก็สร้างเพื่อเป็นที่บูชาในบูชาสองอย่างอามิสบูชาบูชาด้วยอามิสปฏิบูชาบูชาด้วยการปฏิบัติตามดังนั้นวันนี้เราหลายคนหลายท่านยังให้ความสำคัญกับเรื่องของศาสนา3อย่างปริยัติศาสนาพระภิกษุสามเณรบรรพชิตและก็คฤหัสถ์อุบาสกบัติกาเราก็ยังศึกษาพระปริยัติธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ประเทศไทยในยุคปัจจุบันก็มีแม่กองธรรมแม่กองบาลีมีมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่จะได้พร่ำสอนกันงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ได้มีธรรมเมตตาจากพระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุสามเณรฝ่ายบรรพชิตร่วมกับอุบาสกบัติการ่วมด้วยช่วยกันที่จะรักษาจันโรงปริยัติศาสนาปฏิศาสนาส่วนปฏิเวทศาสนานั้นถ้ายังมีการศึกษายังมีการปฏิบัติพระธรรมกรรมฐานอยู่ก็ยังไม่ต้องห่วงนะครับผลของการศึกษาก็ปรากฏผลของการปฏิบัติก็ปรากฏวันนี้พุทธศาสนาเริ่มจากจิตใจของพี่น้องชาวพุทธทั้งที่เป็นฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ก็เป็นที่น่ายินดีปรีดาว่าเรามีพระธรรมทูตสายต่างประเทศที่ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนก็ไปสอนที่เรียกว่าเผยแผ่ธรรมะเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศสอนทั้งพระธรรมคำสอนแล้วก็มีการสอนในส่วนของกรรมฐานที่เป็นปฏิศาสนาแม้ว่าจะไปอยู่ในต่างแดนไม่ได้มุ่งเน้นที่จะไปสร้างวัดวาอารามเป็นลักษณะของวัดในแบบเมืองไทยก็ไปเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องที่จรถาภิกขเวการส่งพระสาวกไปประกาศพระศาสนาในยุคต้นๆพุทธกาลนั้นก็เป็นยุคของพระอรหันต์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่งพระสาวกไปประกาศพระศาสนาในยุคต่อมาจนถึงปัจจุบันก็ถือว่าบรรพชิตและคฤหัสถ์เราก็ร่วมด้วยช่วยกันฝ่ายคฤหัสถ์เราก็อุปถัมภ์ย่อยกพระพุทธศาสนาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในช่องทางต่างๆไม่เหยียบย่ำยีพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีตัวศาสนาก็เริ่มที่จิตใจของท่านเองก่อนดังนั้นวันนี้เราได้ฟังธรรมะจากพระคุณเจ้าหรือฝ่ายคฤหัสถ์ที่ทรงธรรมก็ได้บรรยายธรรมออกอากาศกันทางวิทยุกระจายเสียงทางทีวีทางสื่อออนไลน์ก็ถือว่าเป็นงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามยุคตามสมัยที่ทันสมัยในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายแต่สิ่งหนึ่งธงชัยของพระอรหันต์นะครับก็คือผ้ากาสาวพัสของพระคุณเจ้าที่หุ้มสรีระคือพระภิกษุและก็สามเณรแม้ว่าในปัจจุบันจะมีเรื่องราวของผู้เพศแม่ที่เป็นเพศหญิงนุ่งห่มกาสาวพัสนั้นจะได้รับการรับรอง
ในส่วนประเทศไทยหรือไม่แต่ต่างประเทศก็ยังยกย่องเชิดชูอยู่ก็เป็นเรื่องของบุญเป็นปัจจัยให้เกิดบุญสร้างบุญบารมีอย่างไรก็ตามตัวศาสนาวันนี้เราจะคงรักษากันไว้ได้หรือไม่วันนี้สมมุติว่าเราไปอยู่ในถิ่นที่ไม่มีวัดวาอารามในต่างประเทศแต่เราได้ยอมรับนับถือเคยได้ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะไปแล้วเราก็ไปสถาบันครอบครัวจะเป็นหญิงเป็นชายเดินทางไปอยู่ต่างประเทศก็ดีหรือชาวต่างประเทศสนใจการปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่มาปฏิบัติในประเทศไทยจะเป็นสายพระป่าพระบ้านก็แล้วแต่ในยุคอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็ยังเผยแผ่รักษาพระศาสนาทั้งสามไว้ได้ดังนั้นถ้าเรามามองในจุดของการเผยแผ่ธรรมในต่างแดนอาจจะมีศาสนิกในต่างศาสนาที่หันกลับมาสนใจการเจริญสมาธิภาวนากรรมฐานก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับพระธรรมทูตที่เดินทางไปต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศจะสอนเพียงปริยัติศาสนาเพียงอย่างเดียวไม่ได้คงจะต้องสอนการเจริญกรรมฐานได้สมาธิภาวนาได้ดังนั้นการเดินทางไปเผยแผ่ศาสนาในต่างแดนนั้นก็หวังว่าจะปลูกศรัทธาเริ่มต้นดึงพี่น้องชาวต่างชาติที่อยู่ในต่างแดนเข้าสู่พุทธศาสนาซึ่งในแต่ละประเทศนั้นมีศาสนาประจำประเทศประจำถิ่นเขาอยู่แล้วแต่การที่จะยอมรับในการปฏิบัติกรรมฐานในเรื่องของสมาธิก็มีพระวิปัสสนาจารย์หรือพระธรรมทูตสายต่างประเทศที่เดินทางไปอยู่ก็ยังคงเน้นทั้งปริยัติปฏิบัติโดยเฉพาะการนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมทั้งพระคุณเจ้าที่เป็นชาวต่างชาติที่เดินทางมาปฏิบัติทำกรรมฐานมาศึกษาพระธรรมในประเทศไทยแล้วก็กลับไปยังประเทศของตนนานาประเทศแม้ในการส่งเสริมวัดไทยในต่างประเทศของบริษัทในประเทศไทยคือพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ฝ่ายบรรพชิตสายต่างประเทศก็สนับสนุนส่งเสริมกันเรียกว่าส่งเสริมพระธรรมทูตไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศให้ได้ทำงานเผยแผ่ทั้งปริยัติปฏิบัติกันวันนี้ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราได้ไปเผยแผ่ทั้งในประเทศคนไทยเราก็ต้องเดินทางจากตัวเมืองหรือส่วนกลางกรุงเทพมาอย่างส่วนภูมิภาคในแต่ละจังหวัดส่วนจังหวัดก็ออกไปเผยแผ่ในระดับอำเภอตำบลในพื้นที่ต่างๆภาพของงานเผยแผ่นั้นในช่องทางต่างๆมีมากมายคือ